ได้เดินทางมาเนื่องจากว่าเปิ้นต้องเลี้ยงดูแลหลานสาวหลานน้อยเปิ้นนะเปิ้นมีหลานน้อยกำลังยังบ่ถึงขวบกำเทื่อก็อีพ่ออีแม่ทั้งหลายกำลังน่าฮักน่าหลงนะได้ข่าวว่ากลับมานี่ให้หลายรอบแล้วอีนะน้องน้อยก็บ่เป็นอันกินอันยังง่อมบ่เคยเล่นบ่เคยหัวทางลูกโทรมาหาโอ้แทนที่คนหลานจะให้เป็นแม่ยายให้ ให้หาหลาน วันนี้ก็ได้จะให้ประเด็นนี้อู้ถึงอิ่มร่างเงี้ยแม่ให้แหมกันเนาะอันนี้เป็นความผูกพันโยมแม่นี่เลี้ยงหลานน้อยมา3-4 คนแล้วเนื้อศรัทธาญาติโยมเวลามีหลานน้อยก็สั่วงานหมดนะงานที่เมืองฝางนี่งานค้าขายยังบ่เอาแล้วแม่สดไปเลี้ยงหลานอยู่ที่ภูเก็ตเนาะอยู่ที่ภูเก็ตพุ่นนะแต่ว่างานของครูบาอาจารย์เนาะตีจัดกันตีวัดเหล่ามณฑาเดินทางจากภูเก็ตมาแล้วก็จะเดินทางเข้ามาในงานนี้ก็ประมาณสัก8-9 โมงก็คงจะมาถึงแล้วเนาะโยมแม่จงดีเชื้อกันทาท่านอื่นๆแหมเนอะบัจจัยข้าแม่เนาะพี่น้องตังแม่แจมวันนี้ก็ได้รับทราบข่าวว่าจะเดินทางมากันแม่แจมแม่สาบเสมิงเนาะตังหอดตังอย่างโมนี้ก็จะมากันอยู่พี่น้องตังเวียงป่าเป่าทักตายไปหาเนอขอบคุณตังเจ้าของสถานีทุกสถานีที่ได้นำคลื่นสัญญาณไปส่งให้พี่น้องตังเวียงป่าเป่าได้รับฟังด้วยกันอยู่ในขณะนี้พี่น้องตังเวียงป่าเป่าพี่น้องตังวังเหนือพี่น้องตังแม่สวยท่าก้อเนาะโยมน้องสมพินได้ข่าวว่าจะมาเหมือนกันบอกว่าจะติดภารกิจอย่างก่อวันนี้ถ้ามาก็พี่น้องตังท่าก้อแม่สวยท่าก้อนี่1 คันรถพี่น้องตังเวียงป่าเป่านี้จะหลายน้อยเนาะโยมแม่จิรพันธ์โมป้อนี้ก็เป็นโยมแม่อุปถามของท่านพระครูตยนะแล้วก็เมตตาดูแลอาตมามีงานที่ไหนปาศรัทธาญาติโยมพี่น้องจากเวียงป่าเป่าไปหาไปช่วยเหลือเตือเติมตลอดโยมแม่เทียมจันทร์นะโยมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงโยมปอปัญญาวันนี้ก็คงจะได้ปะกันโยมแม่เสาสุดาจันทร์อีนะโยมแม่วิไลพรมณีวรหลายตั้นเนาะไปแล้วก็ยาวไปนะชื่อคนนิสถาญาติโยมถึงจำได้ก็มีจำบ่ได้ก็มีอันที่บ่โทรมาที่บ่ได้จำกันเลยเป็นน้ำแล้วนี่ก่อนนักเนอะพี่น้องตีเปิดฟังรายการโยมได้บ่มฟังอย่างเดียวนี่นะนั่งไขหัวกิ้งินั่งยิ้มกิ้งิอยู่บ้านเนี่ยบ่มฟังอีแม่ฟังอยู่ประจำเนอะท่านอีนะตะวานี่มาเตียนงานวัดเหล่ามณฑาเนี่ยเปิ่นมาบางคนเปิ่นวันนี้เปิ่นมาบ่ได้แต่วันนี้ลักมาเหี่ยก่อน ลักมาเหี่ยก่อนหลายคณะสถาอีแม่อีแม่วันผูกบ่มาก็อีแม่บ่ได้มาแล้ววันผูกที่บ้านแม่มีกฐินว่าโอ้ยมาตะวายเหี่ยอีแม่ไข่ตอกลักเนี่ยนะไข่ปูจาลักไปตอกวันนี้ได้ก็เลยอนุโลมว่าเฉพาะอีแม่ตะอันเนอได้เนาะก็คือเปิ่นได้ตอกได้นี่กันตะวาบางพ่องก็มีอันนี้ก็เรียบร้อยไปเปิ่นมาก็ได้ทำบุญได้มาพบปะกับครูบาอาจารย์ได้มาฮื้อกำลังใจกัน อีแม่ฟังถึงวันนะอีแม่ชื่ออย่างโทรไปหาเฮาก็แม่อีแม่บ่ได้โทรท่านมาหายายแม่บ่ได้โทรนะเก่งใจคนอื่นแล้วบ่ฮู้จะจะได้นะอีแม่กลัวว่าเวลาไปแล้วบ่ทุกบ่ทิ่มเปิ้นจะไข้หัวใช่อีแม่ได้ยินที่เปิ้นโทรไปหาครูบาอาจารย์ไว้ใช่นะม่วนใจได้นะท่านบางคนนี่เปิ้นหลำไว้กับท่านอีนะเจริญพรพระคุณเจ้าตุเจ้าเจริญพรโยมก็เจริญพรเปิ้นก็กลัวตกขะเบิ่งขะเจิงเป็นอย่างอันเลยบ่กล้าโทรมาศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเนาะอีแม่มาเจ้าฮะเตือนลูกบ่าวว่าตื่นแล้วกาโยมแม่บัวคำเทพศิริเจ้าแม่เจ้าแม่ตื่นแล้วลูกดีแล้วตื่นเจ้าเหียอีแม่ตื่นแล้วเจ้าเราแม่คิดถึงขอบคุณอีแม่หลายๆเนาะกัดอกเลยดูฟังเสียงอีแม่กัดอกเลยเนี่ยคิดถึงกันนี่คิดถึงลูกบัดนี้เป็นยังอนุโมทนาบุญเอากันเนอะแม่เนอะเฮาก็คือเติงหานะมาได้บิณฑบาตหลายวันเนาะดูแลตัวเองนะแม่นะ
เจ้า เจ้าสาธุอีแม่ก็หอมมาแล้วเน ลู อะ กก็ดูแลตัวเองเนอะ เจ้าเจ้าโอ้อีแม่ เจ้า หอมมา บุญรักษานะลูกเนอะ สาธุสาธุสาธุบุญรักษาแม่เนอะอ่ะ เจ้า สาธุเจ้าโอ้กัดอกเหมือนกันเนอะโอ้โยมแม่บัวคำเทพศิริอาตมาไปบิณฑบาตวันจันทร์ครับวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะบ้านอีแม่หันนะแล้วบ่ได้ใส่บาตรหลายวันแล้วกัดอกว่ะคึดเติงหาลูกเบาคนเฮามันมีความผูกพันกันซะท้าเฮยเป็นแม่เป็นป่อเป็นลูกกันเอกเฮาบ่ฮู้ว่าจัดก่อนไผเป็นไผบ่ฮู้ว่าเกิดมาจัดนี้มันลืมไปละจัดก่อนเพิ่นบอกว่าเวลาเฮาตายไปแล้วเพิ่นจำเมียไอ้อย่างที่จำอยู่เก่ามันลืมไปนะมีบางคนที่เปิ่นระลึกจัดได้เปิ่นก็จะจำได้ แต่กรรมของพระพุทธเจ้ากรรมของพระอรหันต์เปิ่นว่าคนเฮานี้เกิดแล้วตายแล้วเกิดบางทีเกิดมาเป็นคนนั้นบางทีเกิดมาเป็นคนนี้บางทีเกิดในครอบครัวนั้นบางครั้งเกิดในครอบครัวนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันศรัทธาญาติโยมอย่างที่มีเรื่องเล่าว่าพระองค์ทรงไปบิณฑบาตที่เมืองบางหนึ่งไปปะพราหมณ์และพรามณีครอบครัวหนึ่งท่านพราหมณ์ออกไปใส่บาตรหันทุเจ้าเดินมาเลี้ยเป็นภาพที่งดงามตาเกิดความปิติเลื่อมใสออกไปจะใส่บาตรพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์สาวกก่อนบ่ยากออกไปยืนรอใส่บาตรพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินมาไกลแล้วหันหน้าปุ๊บลูกไปที่ไหนมาฮัมโมสั่งโคจะได้บาหาป่อหาแม่ตายละแม่มันนี่วะลูกเขามานี่ขจายโวยวะพระมณีก็ตกอกตกใจลูกที่ไหนมาล่นออกมาชะตาออกจากบ้านมายักษัตตาหันพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับท่านพราหมณ์ลูกอีแม่มาแล้วไปไหนมายังมาหาแม่ลูกเคยลูกจะได้ไปมาวะดีอกดีใจให้กิ้งเกียกว่าสถาตึงงานสามีตึงภรรยากิ้งเกียกของอันภาษาเฮานี่กับอินเดียบ่เหมือนกันเนอะ ว่าใจว่ากิ้งอรุณนะให้ซบลงตีเท้าตีพระบาทของพระพุทธเจ้าแล้วก็พร่ำรำพันว่าลูกจะได้ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปบ่อะไรใจคล้องอย่างกำแล้วจะได้อย่างอีกับพ่อกับแม่แต่ว่าลูกเคยให้ซบพระบาทของพระพุทธเจ้าพระองค์หูเหตุการณ์ที่อดีตที่ผ่านมาหูเหตุการณ์อนาคตจะทาอย่างเกิดขึ้นแล้วอย่างจะเกิดขึ้นเนาะพระองค์มีญาณที่ยังคงลงไปในอดีตบ่ฮู้กี่ทุกคนถ้าไปอยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์เพิ่นจะฮู้หมดคนนี้อดีตเป็นจะได้ปัจจุบันเป็นจะได้อนาคตจะเป็นจะได้ปุ้นหลายกับหลายกันสามารถพยากรณ์ได้เลยว่าคนนี้จะเป็นจะได้ไปสถานี่คือญาณบารมีของพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธองค์ทรงหันสองสามีภรรยาปฏิบัติต่อพระองค์อย่างอันก็ปล่อยให้เขาให้ปล่อยให้เปิ้นให้ปล่อยให้เปิ้นพร่ำรำพันไปบ่มีกรรมออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์สักอย่างที่จะเป็นกรรมตำหนิติเตียนหลายคนก็อาจจะคิดว่าพราหมณ์นี้เนาะอย่างหันพระพุทธเจ้ามาก็ท่านมาบอกว่าเป็นลูกของตัวเก่าพราหมณ์นี้บ่ได้เรื่องแล้วเป็นคนที่เปิ้นเรียกว่าอย่างเกาะกระแสคนดัง ผู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่คนทั้งหลายเคารพนับถือแม้กระทั่งพระราชามหากษัตริย์ก็ก้มหัวฮือค้อมหัวฮือไหว้สาถวายข้าวน้ำโภชนะอาหารอุปถัมภ์ก็พอหันคนทั้งหลายก็กันเนาะซุบซิบนินทาว่ากันไปแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ที่ปัจจัยพระอรหันต์ที่เป็นพระอรหันต์ประกอบโดยปฏิสัมภิทาบรรลุญาณสมาบัติบางผ่องตาทิพย์บางผ่องหูทิพย์บางผ่องหูในวาระจิตโดยวาระจิตวาระใจของเปิ้นก็ได้ทราบหูว่าต้องมีเหตุมีผลก็คงจะเป็นอย่างอันนี้ก็หูตันแต่พระที่เป็นปุถุชนคนบัดได้นี้ยังมีโลภโกรธหลงยังบัดตัดนิวรณ์กำเตือนยังบัดตัดกิเลสตัณหาบัดได้กำเตือนนั้นพอได้หันภาพยังอันก็ชุบชีพกันไออย่างพามนี้บ่หูกา
พามณีนี้บ่ฮู้กะว่าพระพุทธองค์หรือว่าอันพระพุทธองค์ของเฮาเนี่ยเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางสิริมหามายาแล้วจะได้มาว่าโอ้ตัวเป็นพ่อเป็นแม่เอี่ยว่าเอาไปจะได้บ่ฮักบ่กึดเติงหาพ่อหาแม่ไปตีนอื่นที่ไก่แต่ว่าเหมือนก็ว่าเป็นลูกของตัวเก้าได้กอมเกี้ยงเลี้ยงดูมากบปานนั้นโอ้พามนี้เป็นแหมลายละผีบ้าไก่เนาะถ้าบ้านเฮาเนาะพามนี้เป็นผีบ้าเสร็จแล้วก้าอีปออีแม่ทั้งหลายพระพุทธเจ้าก็บ่ทรงเอื้อนเอ่ยพระโอษฐ์อะไรอย่างพราหมณ์และพราหมณีอยากให้เรียบร้อยแล้วน้ำตามันเห็ดแห้งแล้วโอ้ปิติอกปิติใจสั่นทึดๆสะทาเหยป่ะลูกเข้าไปบ้านเฮาไปเข้าไปในบ้านลูกเหยวะประคองอันขอบาทพระพุทธเจ้าประคองพระองค์ให้ลูกเข้าไปในบ้านนี่สะทาเข้าไปในบ้านก็ให้คนบริวารคนใจตั้งหลายช่วยกันเตรียมข้าวน้ำโภชนาอาหารสำหรับพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายติดเสด็จไปติดตามเสด็จของพระพุทธเจ้าไปนั้นพอขึ้นไปบ้านไปจองเรียบแล้วก็ยังนั่งอู้พร่ำเพ้อพรรณนาถึงเรื่องมูนี้อยู่ศรัทธาทั้งหลายก็ทำให้คนทั้งหลายก็ช้ำนินทาไปแหมว่าโอ้หมูนี้ยะไออย่างนะสองสามีภรรยานี้ยะไออย่างการวะโยมไพบุญนมัสการครับแม่น้อยบานเย็นกดตักเข้ามาเนอะโอเคเดี๋ยวสักกรรมก่อนเนอะสักประมาณ3:45 นาทีจะแบ่งปันให้ศรัทธาอีปอยอีแม่โทรมาเนาะโทรมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้เนาะหลังจากนั้นก็สนทนาพอเข้าน้ำโภชนาอาหารเรียบร้อยพระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาให้ท่านพราหมณ์ทั้งสองก็ได้บอกว่าโอ้ต่อไปนี้ลูกมาที่นี่ก็มาแวะบ้านป่อบ้านแม่เนอะจะไปทิ้งป่อแม่นะป่อแม่นี่คิดถึงฮักลูกอะไรหาลูกตลอดเวลาว่าพระพุทธองค์ก็บ่ทรงห้ามปรามหรือว่ากล่าวตักเตือนพราหมณ์และพราหมณีนั้นสักกรรมเนาะก็เสด็จกลับไปยังพระวิหารที่พักของพระองค์พร้อมกับหมู่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเดินไปเลี้ยเป็นภาพที่งดงามศรัทธาญาติโยมบอกกองไปถึงงานที่วัดที่พักเรียบร้อยพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นปุถุชนทั้งหลายนั้นหรือว่าพระอรหันต์ที่บ่ได้ประกอบไปโดยปฏิสัมภิทาบ่ได้ญาณทั้งหลายนั้นก็มีข้อสงสัยเกิดขึ้นในใจปุถุชนสงสัยก็กึดนักเล่าขวัญ เล่าขวัญพราหมณ์และพราหมณีนั้นนะเล่าขวัญว่าอย่างที่ว่าตะกี้นั้นไอ้อย่างเพื่อนมีพ่อมีแม่แต่ตัวไปว่าหาว่าตัวเป็นพ่อเป็นแม่โอ้บ่อายบ้านไอ้เมืองเปิ่นหู้กันถึงบ้านถึงเมืองพราหมณ์และพราหมณีนี้หน้าด้านได้อีวะพระพุทธองค์ทรงหูละโดยญาณของพระองค์แล้วก็หู้ว่าหมู่นี้มีข้อสงสัยอย่างนี้พระองค์ก็เสด็จดำเนินมาศรัทธาญาติโยมเสด็จดำเนินมาในธรรมสภาที่พระภิกษุทั้งหลายมานั่งพักผ่อนแล้วก็เล่าเศร้าอยู่หันนะนินทาพราหมณ์และพราหมณีอยู่หันอยากพระองค์พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ไหนศรัทธาถ้าพระภิกษุสงฆ์หันก็เหมือนกับหนูหันตราดชัดสีดับปิ้งพระพุทธองค์อยู่ระยะไปเนี่ยเสด็จดำเนินไปเนี่ยโอ้มันมีฉับพันนรังสีสง่างามเลยภิกษุเป็นร้อยเป็นพันหน้าตาก็เหมือนกันแต่ว่าพระพุทธองค์เสด็จไปที่ไหนนี่จะมีฉับพันนรังสีรัศมีเนาะที่แผ่ออกความจริงพระองค์ก็ปกคลุมรัศมีไว้นะบ่ให้มันแผ่ออกตลอดเวลาเพราะอย่างเพราะมันจะทำให้คนทั้งหลายเนี่ยมันจะดุ้งตื่นเต้นตื่นตัวตื่นมันเป็นปกติอีกแล้วนะเนาะถ้าชับพลันสีถ้าเปล่งออกไปถ้าอย่างคือคนหันเนี่ยคนก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรอย่างสักอย่างนะพระองค์เสด็จไปภิกษุทั้งหลายอยากหันพระพุทธองค์เสด็จยุรยาตไปก็ได้เงียบปากกันดับปิ้งเหมือนกับมีคนสักคนทั้งที่คนเป็นลักปันลักหมื่นอยู่ที่ในบริเวณนั้น
มื่อพระพุทธองค์เสด็จดำเนินไปจนถึงที่ประทับอาสนะสำหรับพระองค์ก็ทรงประทับนิ่งอยู่หั่นภิกษุทั้งหลายหมู่นั้นก็นิ่งเงียบเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยพระองค์ก็เปิดพระโอษฐ์ถามภิกษุทั้งหลายตะกี้ก่อนที่เขาจะเดินมารู้สึกว่าเธอกำลังสนทนากันอยู่บัดเดี๋ยวนี้เฮามาถึงแล้วดับปิดับปิงบัลลังก์เล่าขวัญเฮาเหี่ยก้าย เล่าขวัญเฮาเหี่ยก้ายอีหนอคนเฮานะสันทาเวลาเฮาไปการไปงานเนี่ยเป็นกันเศร้าอีหนออยากเขาไปถึงดับปิงนี่เหลียวพอกันล็อกแรกเฮาก็เกิดเนาะอันนี้มันนินทาเฮาเหี่ยก้าเนี่ยอยากเข้ามาก็เงียบหรือว่านินทาขอดคว้าของเฮานินทาคนที่เฮาฮักคนที่เฮาฮู้จักตะกี้กันเช้าน่ะอยากเข้ามานี่ดับปิ้งเนี่ยมุดมิดมันต้องนินทาเขาเนี่ยเนาะแม่นก็พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เข้าไปก่อนตัดถามนี่ตะกี้ยังกันเช้าบัดเดี๋ยวเข้ามาอย่างดับปิ้งนินทาเขาไก่ โมภิกษุทั้งหลายผู้ฉลาดองค์อาจนะที่อยู่ใกล้ๆพระองค์หันก็ได้ประนมมือกราบสาแล้วก็บอกนะบอกเพิ่นว่าอย่างไรดีกราบทูลข้อความว่าพระพุทธเจ้าข้าบัจใจนินทาเนอะ บัจใจนินทาพระองค์เนอะพระเจ้าข้าตะกี้นั้นจาสนทนากันถึงเรื่องอันติสงสัยเนี่ยอันว่าพราหมณ์ท่านพราหมณ์กับพรามณีเนี่ย จริงๆแล้วน่าจะหู้ดีเนาะว่าพระองค์นี่เป็นราชบุตรเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางสิริมหามายาแต่จะได้ว่ามาอยากหันพระองค์พบให้หุยหาว่าตัวเก่าเป็นป่อเป็นแม่ตำนิติเตียนพระองค์ว่าทอดทิ้งป่อแม่ไปบ่มาหาอย่างนี้ก็เลยสงสัยเลยกันว่าพราหมณ์หมู่นี้มันเป็นได้เป็นผีบ้าถึง2 คนผัวเมียก็ว่าได้อีวะพระพุทธองค์ว่าภิกษุทั้งหลายเธอจะไปว่าจะอันนาพราหมณ์และพราหมณีนั้นเป็นบิดามารดาเป็นป่อเป็นแม่ของเฮาเนี่ยมาหลายจาติเนอะ500 จาติเป็นหมอกเป็นไม้นะพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางมหาสิริมหามายานี้เป็นป่อเป็นแม่เฮาในอัตภาพต่างๆยังบัดเต้าท่านพราหมณ์และพราหมณีเนอะแต่ท่านพราหมณ์และพราหมณีนี้บ่ได้สร้างบุญเพื่อจะเป็นบิดามารดาเป็นป่อเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าก็เลยบ่ได้เป็นป่อแม่เฮาในอัตภาพนี้ในชาติที่เฮาเป็ดตัดสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี้เพราะปุญญาบารมีของพระเจ้าสุโธทนะและพระนางสิริมหามายามีนักกว่าเพิ่นปรารถนาจะเป็นป่อเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าเปิ้นก็เลยได้เป็นป่อเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าคือตนตัวของเฮานี้ในอัตภาพในชาตินี้ว่าอันแล้วก็ตรัสเล่าบุพกรรมตั้งหลังที่ผ่านมาว่าพราหมณ์และพราหมณีกะเฮานี่นะเป็นป่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกากันมานี้นับชาติบ่ถ้วนสถาขนาดเป็นป่อเป็นแม่500 ชาติขึ้นเป็นพี่เป็นน้องแหมเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นลุงเป็นป้าแหมจัดนักสถาเฮยหลายชาติหลายกับเป็นกันเนี่ยเป็นกับเป็นโกดกับศรัทธาเฮยอันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่หมู่เฮาฟังแล้วก็ต้องตระหนักหูแล้วก็เข้าใจว่าจะได้บางครั้งบางทีเฮาปะคนนี้อันนี้เหมือนกับคนเคยหันเหลวพอด้วยก้นด้วยทางหลังไปอันนี้เฮาคุ้นหน้าเป็นไผ่บางครั้งความจำของคนเฮานี่มันเหมือนจะจำได้แต่ว่ามันลางเลือนศรัทธามันบอกแน่ว่าจัดก่อนนี้คนนี้เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นป่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานของเฮาเป็นลุงป้าน้าอาของเฮาเปิ้นว่าบางครั้งแม้กระทั่งศัตรูของเฮานั้นจัดก่อนก็อาจจะเป็นป่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกับเฮาซะท่าเกิดมาในชาตินี้ภพนี้อัตภาพนี้บ่ฮู้ไผเป็นไผมันลืมไปเห็นแล้วนะกลับกลายเป็นคนที่มาเป็นศัตรูต่อกันทำลายประหารกันก็ได้
เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าเฮาบอกควรถือควรตือบอกควรทำร้ายซึ่งกันและกันอาจจะเป็นบุพกรรมชาติก่อนอาจจะเป็นเครือญาติเป็นคนใกล้ชิดกับเฮาก็ได้เป็นสามีภรรยาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงป้านะจะถ่ายญาติโยมลองกึดก่อยเตอะถ้าเฮากึดได้อย่างอีเนี่ยเฮาจะไปเกียดไผลงจะไปโคดไผลงจะไปจังไผได้เนาะอย่างอาตมากับอีแม่ทั้งหลายเนี่ยอีป่ออีแม่ทั้งหลายเนี่ยมันมีความรู้สึกหันอย่างว่าโอ้เวลาเฮาพบเฮาปะกันมันมีความรู้สึกอบอุ่นมีความรู้สึกผูกพันมีความรู้สึกเหมือนญาติมิตรเหมือนป่อเหมือนแม่แท้มันบัดแน่ซะท่าอย่างพี่น้องเมืองฝางเนี่ยอาตมาไปบัดใดมันมีความรู้สึกอยากอยู่นะอยากพักอยู่ที่เมืองฝางไปตั้งเวียงป่าเป้าก็เหมือนกันคนเฮาถ้ามันบ่มีวาสนาต่อกันมันตึกบ่ได้พบกันซะท่าเฮ้ยแล้วศรัทธาบางท่านบางคนเนี่ยบ่เคยหันหน้าอาตมากำเตือฟังรายการในวิทยุเนี่ยฟังรายการในวิทยุเนี่ยอีป่ออีแม่โอ้ลูกเฮามาแล้วเอล่ะ ลูกมันแล้วนะใจนี่คิดว่าเป็นลูกตุอาตมาก็ถึงบอกอีป่ออีแม่ทั้งหลายแล้วว่าคิดว่าเฮาเนี่ยเป็นลูกเป็นเต้าเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นญาติของท่านเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานท่านเวลาเฮาเนี่ยอย่างนี้อีป่ออีแม่ก็อนุโมทนาบุญโอ้ตุลูกไปปุ่นโลอนุโมทนาไปป่นนะอันนี้ก็จะได้บุญด้วยกันเนอะอีป่ออีแม่ทั้งหลายบุญกุศลมันเกิดได้ง่ายแค่เฮาภูมิใจภาคภูมิใจโอ้อันนี้ลูกเฮานะอันนี้คนที่เฮาฮู้จักนะอันนี้ครูบาอาจารย์เฮานะเปิ้นไปสร้างบุญที่ห้านที่นี่โอ้ยกมือท่วมหัวสาธุได้บุญเอาบุญโดยเปิ้นเด้อเนี่ยก็จะได้บุญด้วยกันไปเนี่ยศรัทธาบุญเกิดขึ้นโดยเหตุหลายประการบุญเกิดขึ้นโดยเหตุหลายประการด้วยกันจากการฮื้อตานนี่ก็เป็นบุญเนาะการฮื้อตานก่อนจะฮื้อตานจิตใจยินดีปรีดาปราโมทย์ขวนขวายหาตานอันนี้ก่อนจะฮื้อบุญก็มีความสุขนะมีความปิติใจมีความสุขใจขวนขวายในตานมีความสุขเพราะได้ฮื้อตานคณะติกรรมกำลังฮื้อตานนี้จิตใจเกิดความสุขแห่มเกิดความปรีดาปราโมทย์เกิดขึ้นในคณะติฮื้อตานหลังจากฮื้อตานไปแล้วโอ้มานั่งนึกถึงตานที่ตัวเก่าได้ฮื้อไปโอ้เฮาได้มีบุญเนาะตะวานี้ได้ตักบาตรเทโวโลหณะกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็น100 ตนลงมาจากบันไดนาคที่วัดพระธาตุดอยน้อยเลี้ยโอ้อย่างพระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์ทั้งหลายที่เสด็จลงมาพระพุทธเจ้าพร้อมกับเทวดาที่ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงเลี้ยลงมาอย่างกอบปานศรัทธาญาติโยมเกิดความปิตินึกย้อนไปก็ดีอกดีใจปิติเกิดขึ้นในจิตในใจนี่หลังจากฮื้อพรไปแล้วฮื้อทำบุญไปแล้วมันนึกถึงบัดได้ก็ดีใจภูมิใจตัวเก่าว่าโอ้เฮาได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าลำลึกถึงพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์วันเทโวโลหณะนะเทโวกับเทวดาโลหณะลงมาจากสวรรค์พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงพร้อมกับเทวดาทั้งหลายที่เมืองสังคสนครเฮาระลึกถึงอย่างเฮามาสืบทอดสิหีบหอยประเพณีกับครูบาอาจารย์เฮาได้ตักบาตรกับพระสงฆ์หลายร้อยรูปเนาะโดยที่แต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาหน้าไว้หน้าสาได้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระสงฆ์องค์เนรเป็นร้อยรูปวันเดียวบุญเฮาใหญ่นึกถึงภาพน้ำติดตาติดใจติดตะวาเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นบุญหลังจากนี้ก่อนทำมีบุญคณะทำได้บุญปิติใจหลังทำแล้วระลึกถึงกรรมใดเวลาใดวันใดก็รู้สึกปิติใจอยู่หั่นอันเนี้ยผลของบุญสถาส่วนถ้าทำกรรมมาดีแต่ว่านี้ออกว่าสาปัดเล่ากันตีหัวกันเนี่ยสถาแค่กึดไปกินเหล้าก็เป็นสิ่งที่ว่า
จิตใจบ่มีความสุขแล้วต้องลักหนีเมียไปกินเหล้า ลักหนีผัวไปกินเหล้านัดกันกินเหล้าโอ้กินเหล้าเมายาไปพิษไปเถียงไปตีหัวกันไปเสี่ยงเงินเสี่ยงทองบัดตีหัวกันก็จ้างเสี่ยงเงินเสี่ยงทองไอ้อย่างต่างๆไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คณะธรรมหันก็มีความสุขสถา การทำบุญกับทำบาปมันต่างกันทำบาปนี่ถ้าคืดบดีนี่นะจิตใจมันเศร้าหมองจิตใจมันหม่นหมองโอ้วันนี้คืดจะไปฆ่าคนนั้นคืดจะไปฟันคนนี้คืดจะไปโกงคนนั้นคืดจะไปโกงคนนี้ศรัทธาญาติโยมว่าจิตใจที่คืดจะอ่านมันจะมีความสุขกะมันคืดพอตอนคืดมันก็เครียดแล้วนะมันก็จะยะหาวิธีจะใดหาวิธีติยะเขาจะได้หาวิธีอันนั้นอันนี้จะได้โอ้ตำรวจจะจับก็จับบ่จับก็จะกว่าไปวดนะจิตใจบ่ปกติจิตใจบ่ปกติจิตใจบ่มีความสุขแต่เวลาเนี้ยคณะเวลาเนี้ยนั่นศรัทธาญาติโยมลองคืดพอจิตใจเขาจะมีความสุขก่อนจิตใจที่เอากับเข้าไปถวายเอาข้าวน้ำโภชนาอาหารไปถวายพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้ากับจิตใจที่ไปเพื่อจะลักของเปิ่นไปเพื่อจะทำร้ายเปิ่นเพื่อไปเพื่อจะลู่เอาของเปิ่นจะไปเม็ดของเปิ่นจิตใจจะใดที่มันมีความสุขจิตใจที่เป็นลักมันกังวลกว่าเปิ่นหู้คณะคิดนะก็บ่สบายใจคณะทำก็บ่สบายใจหลังจากทำไปแล้วกว่าเปิ่นมายับมาจับตะกี้มันหู้ก็จะหรือว่าเขาไปแจ้งตำรวจก็จะเขาจะโดนจับก็จะคืดไปอย่างอันทุกอกทุกใจสถาถ้าสมมุติว่าตายไปกรรมนั้นกรรมติกึดนั้นก็ดีกรรมติลักอยู่ก็ดีกรรมติลักแล้วก็ดีถ้าชีวิตของคนคนนั้นตายไปในขณะนั้นสถาว่าคติติไปเขาจะไปไหนเนาะก็ไปตังนรกมกไหมอย่างเดียวนั้นเนาะพิษศีลพิษธรรมจิตใจบ่มีความสุขแต่ตรงข้ามกับคนที่จิตใจดีงามคิดสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดีคนจะนี้คนแบบนี้เพื่อนก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์อย่างเดียวอย่างที่ศรัทธาอีป่ออีแม่เนี่ยโอ้กึดอย่างเป็นบุญกึดอย่างเป็นกุศลทำสิ่งที่เป็นบุญทำสิ่งที่เป็นกุศลตลอดมาตลอดเวลาทำให้คติจิตใจของท่านทั้งหลายอยู่กับบุญกับกุศลบางพ่องบางคนเนี่ยโอ้หนังตื่นเจ้ามาได้ฟังน้ำฟังธรรมตุลูกมาแล้วโอ้ดีใจอาจจะมีความผูกพันกันแต่อดีตชาติปางก่อนมาเฮาถึงได้มาพบมาปะกันตั้งเสียง บ่หันหน้ากันกับเตือได้ฟังกันตั้งเสียงเขาก็ฮักกันแล้วเนาะอาตมาจริงๆแล้วโอ้นี่นึกนะคนที่เปิ่นบอกอาตมานี่บัดเดียวถ้าเปรียบเทียบไปแล้วอีแม่ก็ฟังทุกวันไหนนะบางที่เปิ่นอยู่ในตีไก่ตีเลิกตีเลิกบ้านอยู่ในห่อมห้วยห่อมเขาบนป่าบนเขาบนดอยมีโยมแม่ท่านหนึ่งอยู่แถวเมืองเงาเนี่ยเปิ่นเคยโทรมาหาอาตมาเปิ่นว่าเปิ่นมีสวนส้มสวนหยางอยู่เนี่ยแถวตั้งบ่อสี่เหลี่ยมตรงข้ามตั้งบ่อสี่เหลี่ยมเปิ่นว่าเยื่องมาตั้งวังเหนือตั้งพะเยาตั้งเพชรอยู่ในป่าออกจากป่าออกจากสวนมาก็มาบ้านวัน2 วันก็ปิกเข้าไปอยู่ในสวนก็มีอาศัยวิทยุฟังเมื่อก่อนเปิ่นโทรมาอยู่แต่ช่วงหลังๆนี้เปิ่นหายไปก็กึดเติงหาเปิ่นเนาะแล้วก็จำมาได้แล้วเปิ่นชื่ออย่างแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็มีอยู่แต่จำชื่อเปิ่นมาได้ถ้าจำได้จะโทรไปหาเปิ่นแล้วบอกว่าโอ้ยแม่เขาก็กึดเติงหาเนอะอยากจะไปแอวหาอยากจะไปหันที่เปิ่นอยู่เปิ่นกินเปิ่นว่าถ้าออกมาก็ต้องซื้อกับข้าวกับป่าเข้าไปโดยถึงข้าวถึงน้ำอย่างต้องซื้อเข้าไปกักตุนไว้อยู่ได้ประมาณ15 วันเดือนก็ออกมาบอกว่าเปิ้นอยู่แถวใดใช่ไหมอันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นก็อาศัยเนี่ยบันเทิงใจโดยการฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์รูปต่างๆแล้วก็เวลาอาตมาได้มีโอกาสจัดรายการเปิ้นก็ได้ฟังแต่อาตมาเองนั้นเวลาช่วงที่เปิ้นออกอากาศไปแบบนั้นเนี่ยคืออาจจะเป็นช่วงกลางคืน20 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยอาตมาบอกค่อยได้ออกรายการเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ที่เปิ้นออกรายการเต็มอยู่แล้วอีปอยอีแม่ทั้งหลายก็เลยบ่ได้ค่อยได้ออกรายการไปให้ครูบาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังได้นั้นได้รับฟังอย่างตะคืนนี้โทรมาจากพะเยาอีแม่ก็ฟังอยู่เนาะเมินเนาะท่านเนาะบ่ได้ปะกันป้อนานอย่างนามสกุลชมพูแหม
อ้เมินนักแกเนาะท่านบ่ได้ฟังเสียงท่านก็เมินแต่เพราะบ่ได้จัดในช่วงนั้นมาเมินรายการก็ปกติจะออกไป26สถานีบางช่วงบางอย่างช่วงเช้านี่ก็อาจจะบ่ครบถึง26สถานีได้ประมาณ10กว่าสถานีเป็นประมาณเนาะในช่วงเช้าวันนี้ก็ต้องขอบคุณเนอะเจ้าของสถานีติดตื่นเช้าเหมือนกัน ตื่นเช้าก็สัญญาณลิงก์สัญญาณไปเปิดไฟเปิดการเครื่องเปิดไออย่างครับสัญญาณจากทางวัดปากทางเจริญถึงมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ดูแลสถานีอยู่ท่านพระครูอภิวัฒน์นี้ตะคืนศรัทธาญาติโยมพิธียังบ่เสร็จกำแจกควักมือเย็บท่านมหามณีกรรมก็เข้าไปกราบสาท่านอาจารย์ก็บอกว่าตอนเช้าเนอะมหาเข้ารายการตี 3 ถึงตี 5แล้วก็จากนั้นทุลุงจะเข้าก็เลยถวายความเคารพเปิ้นว่าโอ้ท่านอาจารย์ครับทุลุงขอบอกว่าตอนเช้าคือมหาเข้าแล้วก็ตี 5 ถึง 7 โมงนี้คือท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเข้าท่านอาจารย์จะว่าจะได้เอาท่านอาจารย์ว่าโอ้ก็ดีโลเนาะก็กลับเปิ้นก็กลับไปงานยังบ่เสร็จแต่คือเนื่องจากว่าโอ้โหเปิ้นอยู่มาตั้งแต่ตอนเช้าตากแดดตากแดงมาด้วยกันนะไปตักบาตรเทโวโลหะนะเรียบร้อยก็ปีกมาตีนี่มาดูแลอันนั้นอันนี้ตะวานี้ทำในเรื่องของการปรับปรุงสถานที่จัดสถานที่ หลายอย่างจนแล้วจนเสร็จท่านอาจารย์ก็ดูแลควบคุมอยู่ก็เด็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงเนื้อถึงตัวบ่ได้พักกันนะศรัทธาบ่ได้พักชักหงีบอาตมาก็เหมือนกันตื่นตั้งแต่ตอนเช้ายัดรายการแล้วก็เนี่ยเตามาไปตักบาตรเทโวปีกมาก็มาช่วยครูบาอาจารย์กันถึงค่ำถึงแรงเหมือนกันอาจารย์รู้สึกว่าปวดเนื้อปวดตัวบ่ไหวครับไปเนาะโอ้บ่เจ้านี้ตี 3ตะกี้ตื่นมาตี 2ประมาณตี 2กึ่งนะหรือว่าตี 2เนี่ยท่านอาจารย์พระครูแล้วก็มามอนิเตอร์ตะเกียจะมาเปิดเพลงออกไปโอ้เสียงมันเบาไปนะพอแล้วจัดการแล้วมันมีอย่างผิดปกติก็บ่เหมือนปกติกูเตือนเสียงมันผิดปกติไปแสดงว่าเปิ่นตื่นตัวตื่นรอเฮาอยู่ครูบาอาจารย์เนี่ยการนักกว่าเฮาศรัทธาอาตมานี่มันมีความคืออยู่ใกล้ชิดแล้วเฮาหันปฏิปทาแล้วบางครั้งหันเปิ่นเนี่ยการเนี่ยงานตั้งนอกยิ้มกังงี้นะแต่ความจริงแล้วภาระรับผิดชอบที่เปิ่นทำหน้าที่ให้นักหนาศรัทธาตื่นแต่เจ้าศรัทธาว่าอีแม่ตื่นตั้งแต่ตี 3มาแล้วท่านอาจารย์ตื่นตั้งแต่ตี 2มานั่งเฝ้าคอมพิวเตอร์มอนิเตอร์ฟังเสียงบัดเดี๋ยวนี้จะนั่งหงิบอยู่หันก็ว่าได้บ่ว่าเนาะอันนี้คือความหน้าที่อันนี้คือความรับผิดชอบที่ครูบาอาจารย์ได้ทำพัฒนาเครือข่ายคลื่นสีขาวจนทำให้อีปออีแมททั้งหลายมีโอกาสได้ฟังน้ำฟังธรรมกันทุกช่วงเวลาก็ว่าได้ตั้งแต่ตี 3ไปจนถึงบักค่ำบักคืน2-4 ทุ่มดูสถาอีปออีแมททั้งหลายทำให้รายการตั้งวิทยุในเครือข่ายนี้ได้มีโอกาสนำสัญญาณครูบาอาจารย์เปิ่นจัดรายการดีๆไปออกอากาศตั้งเมืองฝางตั้งแม่อายชัยปราการถาดตอนแม่แจ่มถ้าก็แม่สวยตั้งปุ่นเจียงไฮ้ตั้งเจียงไฮ้เกือบจะทุกอำเภอนะสถาแต่อย่างที่อาตมาบอกไปที่เปิ่นโทรมาก็ส่วนหนึ่งที่บัดโทรมาก็เยอะเลยนักหนาปะปานพี่น้องต่างเมืองน่านโทรมาก็อันเจ้าเก่านั่นเนาะอีปอจากนาน้อยเมืองน่านโทรมาแต่ว่าคนที่เปิ่นฟังมีหลายอยู่เปิ่นบอกกล้าโทรแต่คืนก็ยังตีพื้นที่ของอาตมาอยู่อำเภอเมืองปานนี้เปิ่นก็ได้ฟังเป็นบางช่วงต่ออันอย่างตอนเจ้านี่ก็คงจะได้ฟังอยู่เนาะสถานีเปิ่นออกอากาศไปอยู่ตังแจ่ซ้อนเมืองปานตังแจ่ห่มแม่ตาในนี่วันนี้ลงโทรมาเนอะหายไปเมินนะแม่ตาในแม่ตาบ้านแม่ตาในเนี่ยแม่จันแม่ตาแม่อย่างโมนี้นะอาตมาก็ตึ้งบ่ได้ไปแอวหาเปิ่นก็บ่ใจไกลกันนะบัดเดี๋ยวนี้แม่ตาในเนอะจะได้ฟังท่านอาจารย์เสน่ห์การลงเป็นคนบ้านกิ่วนะกะเดียวตี 5 ถึง 7 โมงเนอะคนบ้านเฮาถ้าบัดโทรมาหาอาตมานี่กะเดียวท่านอาจารย์เสน่ห์การลงเข้ารายการอีแม่ก็ทักทายเนอะทักทายอูจากกับเปิ่นฮื้อกำลังใจกันต้องขอบคุณนักละพี่น้องศรัทธาที่ฟังรายการตึงโทรก็ดีบาทโทรก็ดีฮื้อกำลังใจกันมาที่สำคัญนะศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลาย
ท่านทั้งหลายเวลาครูบาอาจารย์มีการมีงานที่ไหนเนี่ยก็ช่วยเหลือเตือเติมกันตลอดส่งปัจจัยมาถวายร่วมทำบุญตัวนี่ก็คือสิ่งที่มันลืมกันบ่ได้เนาะอาตมาเองครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ได้กล่าวถึงศรัทธาญาติโยมในเครือข่ายคลื่นสีขาวนี่ว่าอันนี้คือครอบครัวของเฮาเนอะท่านมหาอันนี้เป็นครอบครัวใหญ่เวลาเฮาเนี่ยอย่างเนี้ยก็เหมือนกับว่าเฮาตัดสินใจร่วมกับศรัทธาญาติโยมเครือข่ายคลื่นสีขาวนะตัดสินใจแตนอีปออีแม่สร้างหั่นแปลงนี่เนี่ยบ่ใจตัดสินใจว่าโอ้เฮาเนี่ยถึงมีคนช่วยอีน่ะเฮาคนบ่มีถ้าบ่มีเครือข่ายหรือว่าครอบครัวของเฮาครอบครัวคลื่นสีขาวอยู่นี้ครูบาอาจารย์ก็บ่กล้าตัดสินใจอย่างอีปออีแม่ยังตัดสินใจมาก่อร่างสร้างแปลงที่ วัดเหล่ามนทาที่นี้ก็ต้องย้อนอาศัยอีปออีแม่ทั้งหลายเป็นกำลังหลักเป็นกำลังสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเนาะเบื้องหลังของครูบาอาจารย์ก็คืออีปออีแม่ทั้งหลายนั่นนะถ้าบ่มีอีปออีแม่ทั้งหลายนะโอ้คืดอย่างมันไปลดพดไปผิวไปหลอดจะได้ศรัทธาเนาะเอาละในช่วงนี้อาตมาขอพักเสียงกินน้ำกินท่าชะกรรมกันเนอะดื่มน้ำดื่มท่าเพิ่งไม่เหลือบไปดูนาฬิกาโอ้เป็นว่าตี3:59 แล้วเอาเป็นว่าชั่วโมงแรกนี้บัดโทรเลยเนาะเดี๋ยวชั่วโมงหลังจะฮื้อโทรตั้งแต่4:30 นาที30ป่ายนี้จะฮื้ออีปออีแม่โทรมาเนาะเดี๋ยวอาตมาขอศรัทธาอีปออีแม่ได้ฟังอันธรรมคีตาสักเพลง2เพลงธรรมคีตาก็คือเพลงธรรมะศรัทธาญาติโยมดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงรักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็น
ตแสงทองชีวิตได้มาจากแสงพระธรรมให้โลกหลุดพ้นให้สาธุชนพ้นกรรมใต้แสงแห่งธรรมน้อมนำสุขแท้แก่ใจแสงเทียนเล่มน้อยและควันธูปลอยสู่ฟ้าสงบกายานั่งภาวนามุ่งหมายด้วยบริสุทธิ์สัมพุทธสัมมากลางใจเกิดแก่เจ็บตายเห็นในวัฏสงสารไม่คิดเศร้าใจเสียใจเรื่องในทางโลกไม่คิดเศร้าโศกวิตกหรือทรมานไม่คิดแย่งใครเมื่อใจเราไม่ต้องการเนื้อหนังผิวพรรณสังขารที่ไม่เที่ยงธรรมสัจจะอธิษฐานมุ่งมั่นด้วยแรงศรัทธาสั่งสมบุญญาพุทธบูชาเลิศล้ำพร้อมนำชีวิตสู่ทิศเส้นทางสร้างธรรมอยู่ปลดหมดกรรมเมื่อมีแสงธรรมนำทางไม่คิดเศร้าใจเสียใจเรื่องในทางโลกไม่คิดเศร้าโศกวิตกหรือทรมานไม่คิดแย่งใครเมื่อใจเราไม่ต้องการเนื้อหนังผิวพรรณสังขารที่ไม่เที่ยงธรรมสัจจะอธิษฐานมุ่งมั่นด้วยแรงศรัทธาสั่งสมบุญญาพุทธบูชาเลิศล้ำพร้อมนำชีวิตสู่ทิศเส้นทางสร้างธรรมอยู่ปลดหมดกรรมเมื่อมีแสงธรรมนำทางโยหัตถาวันตาน้อมไว้สามดวงแก้วไทยห่วงแก้วตังสามพระรัตนะในห้องขีดคำพระพุทธธรรมพระสังฆาเจ้าศรัทธารวมใจหนึ่งเดียวน้อมเกล้าสาธุยินดีผูกมัดได้รวมทำบุญคือสร้างเป่งวัดสืบศาสนาต่อไป
เจิญปีเจิญน้องศรัทธาไกลกายบอกว่ายิ่งใจรวมใจเกิดสร้างวัดเหล่ามนทาเปิ้นใดก่อนล่างสำนักสงฆ์ตังเริ่มทำอารามแห่งนี้จากอยู่ประจำผู้คนน้อมนำมาสากับไว้เป็นหมู่ที่3เชียงใหม่สายใต้อำเภอดอยหลอที่นี่เริ่มสร้างกันมาบาทาบอกจี17 เดือนมิถุนา2565ปีนี้แหละนะขอเชิญศรัทธาบริจาคสร้างศาลาปาริญเป็นที่อ้างวางศิลาฤกษ์ในชัด12 ตุลาก็ได้มาตัดวันพุธว่าอันดีงามศรัทธาพี่น้องติดต่อติดตามพระสงฆ์ออกนามร่วมทำบุญได้ขอกราบวันตาท่านตนที่ไว้พระครูอาภิวัตรธานาวิกรมท่านอาสารับประธานขึ้นสร้างไปเหงาท่านเป็นพอยังชื่นสีขาวธรรมะเรื่องราวชื่อเสียงดังกองสถานีวิทยุจากห้องเทศบรรยายธรรมมวลนักแห่มตนนั้นนาติดตามล้อมพักผู้อยู่ดูแลลามพระครูกัลยาปราโมทติดตามศีลางดงามได้ร่วมเกิดสร้างขอประกาศบุญในการก่อล่างมักขาต่างจ่วยกามเฮือใดเจริญตั้งไฟและน้ำไปยังญาติโยมศรัทธาเผยแผ่ธรรมะไปทั่วที่สาตามกำลังมาจากหาร่วมใดสาราปาริญคนที่มาไว้มีห่มบังเงาที่วัดเฮาตานทำบุญได้หันเนชัดกองบุญกุศลน้อมนำวางศิลาฤกษ์เหมือนเฮามัดจำว่าจะต้องทำให้เสร็จล่วงปนขอบุญกินตานที่ได้บอกเอิญสาธุชนพี่น้องให้ได้สุขใจโหยไฟเตะต้องอย่ามาต้องมาปานขอชั่วร้ายหายกับหันเป็นโจกตันขวัญและบุญแก่ข้าอยู่สุขใจพ่อลุงแม่ป้าตั้นที่ได้มาที่นี้และฝากบุญมาจะตาบอกจีมีอายุมันยืนยาวมีความสุขฟังคืนสีขาวดังนึกไว้เอาบุญมาห่อหุ้มมีเงินมีทองไหลมาเติมตุ่มสมดังกำผาธานาพี่น้องโชคไหลมางานหวังศิลามากันที่นี่มากันที่นี่อรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีสวัสดีตอนเจ้ากับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะตี4 ถึงตี 5ได้พบปะกันอีกรอบหนึ่งช่วงชั่วโมงแรกตะกี้ก็ได้ได้จ่าไปเรื่อย
เปื่อย อูยาวไปหน่อยก็เลยบ่ได้แบ่งเวลาให้อีปออีแม่โทรมาหันมีคนพยายามติดต่อเข้ามา 2-3 สายก็ต้องขอบคุณเนอะมีโยมแม่ดวงดีนารัตะเนาะตะกี้โทรมาแล้วก็บ่ได้รับแต่ช่วงนี้ก็เดียวสักตีสี่เกิงตีสี่ประมาณ40 นาทีเดี๋ยวก็โทรมาเนาะช่วงนี้จะมีข่าวสารแจ้งประกาศให้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ได้รับทราบไปเพราะว่ามีคนที่เปิ่นแจ้งมาตั้งไลน์ตั้งไอ้หยังว่าโอ้ท่านอาจารย์ขอฝากหอมจิ้มเนาะตอนนี้ก็ได้จดไปละแล้วก็จะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมเป็นลำดับไปเอาส่วนเหตุการณ์ตะคืนเนอะค่ำคืนที่ผ่านมามีการทำทักษิณานุปทานกิจอุทิศให้กับหลวงปู่ทองสุมังคโลหลวงปู่พระพรหมพรหมมงคลเนาะซึ่งเป็นหลวงปู่เป็นครูบาอาจารย์ที่ตั้งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าและศรัทธาญาติโยมมีความศรัทธาเรื่อมใสในปฏิปทาถือว่าเป็นป่อถือว่าเป็นครูถือว่าเป็นอาจารย์เป็นบุคคลที่ลูกหลานบ่มีวันลืมบัดต่างกับในหลวงรัชกาลที่9ศรัทธาญาติโยมพี่น้องเชียงใหม่สายใต้จอมตองน้ำรัดจอมตองพี่น้องไล่มาเลยตึงทั้งหมดอีกนะจะเนี่ยอย่างต่างๆงานมงคลเนาะต้องอาศัยหลวงปู่เนี่ยเป็นเก้าเป็นก๊กตลอดมาซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นั่นเองที่ได้มาเนี่ยมาสร้างมาทำมาช่วยศรัทธาที่วัดเหล่ามนทาที่นี่ก็ได้เอาปฏิปทาของหลวงปู่มาคือทำสร้างคิดดีทำดีพูดดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำศรัทธาญาติโยมสร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาสร้างวัดแปลงวาสร้างศาสนสถานศาสนวัตถุร่วมกันมาบักก่อนหลวงปู่อยู่ก็ให้หลวงปู่ไปดูไปพอไปเหยียบพื้นที่เหี่ยก่อนจะสำเร็จเร็วทุกงานที่ทำกันมาแต่ว่าปัจจุบันนี้แม้กระทั่งแม้ว่าหลวงปู่จะบ่อยู่กับเฮาแล้วแต่มีรูปของหลวงปู่ไปเหมือนกับตัวหลวงปู่ไปอยู่ในงานหั่นไปทำให้ที่นั่นเป็นที่ประสบความสำเร็จได้นำรูปของหลวงปู่มาตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการปรับพื้นที่แล้วศรัทธาจนมาฮอดวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ปรากฏว่าด้วยการที่ทำอย่างอันเนี้ยทำให้ศิษย์เอกของหลวงปู่โยมแม่พรทิพย์โปรดตรการพร้อมกับครอบครัวเปิ้นติดตามหลามโดยมาซื้อที่ดินบริจาคศรัทธาที่ดินราคา2 ล้านซื้อบริจาคแล้วก็อาคารศาลาการประเรียนเนาะศาลาการประเรียนที่จะใช้ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปในอนาคตนั้นเป็นเงินอยู่ 2-3 ล้านโยมแม่ก็จะเป็นเจ้าภาพทั้งหมดที่จะสร้างกันในพื้นที่ที่วัดเหล่ามนทาวัดมนทาทิพย์ที่นี่โยมแม่เปิ้นก็รับผิดชอบตะวันนี้มาเซ็นมอบหลักฐานต่างๆเซ็นโอนที่ดินเรียบร้อยแล้วก็มาเซ็นรับทราบนะการก่อสร้างเป็นจ่ายเป็นงวดจนจะแล้วเสร็จโยมแม่ได้มาดำเนินการด้วยตัวเองอายุจะ90แล้วศรัทธาญาติโยมปกติบ่เคยเดินทางไปที่ไหนแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าเดินทางมาที่วัดเหล่ามนทามาดูสถานที่ด้วยตัวเองมาบอกมากล่าวมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ด้วยตัวของโยมแม่เองอันนี้ก็ถือว่าโอ้เป็นบุญของพี่น้องวัดเหล่ามนทาของเฮาเนาะที่มีคหบดีที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลมาพ่อมากอยมาเป็นเจ้าภาพทำให้งานที่เขาจะสร้างเบาบางไปแต่จะได้ก็ตามส่วนปลีกย่อยต่างๆก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมได้ช่วยกันเนาะในการที่จะสร้างกันต่อไปหน้าอันนี้ก็บอกกันไว้สำหรับเจ้าวันนี้ถ้าคืนนี้มีคนที่ร่วมสวดมนต์เนาะธรรมจักรปวัตตนสูตรก็ดีสวดอิติปิโสก็ดีเนี่ยมีโยมเปิดส่งภาพมาจากต่างเมืองฝางเนาะเป็นคนคุ้นเคย เวลาทำบุญที่ไหนเปิ่นช่วยศรัทธาแล้วก็บ่ชอบเพื่อประกาศชื่อเสียงเรียงนามจะคืนนี้เปิ่นนั้นสวดมนต์โดยสวดธรรมจักรโดยสวดอิติปิโสโดยอันนี้เปิ่นเป็นนักปฏิบัติศิษย์เอกของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เด้ออำเภอฝางพี่น้องบ้านห้วยงูในเนาะ
ตะกี้มีคนแจ้งมาตั้งหลายว่าฟังอยู่เนอะท่านอาจารย์นี่นะคุณโยมไพบุญเนาะสมัสการครับฟังอยู่เนอะครับอีหล่ะขอบคุณเนอะคุณโยมไพบุญฟังด้วยกันไปเนาะโยมแม่บรรเย็นฝากปัจจัยมาให้หอม300 บาทเนอะได้รับแล้วโยมแม่ฝากปัจจัยมาให้หอม300 บาทก็เพื่อนจะหอมขอร่วมบุญกฐินวัดเหล่ามูลทา100ท่านอาจารย์สาธิต100วัดของวัดทุ่งโป่งแหม100เนาะอันนี้รับทราบหรือจะดำเนินการให้อีแม่เนาะวันนี้ก็จะได้ใส่ซองแล้วหอมเปิ้นก็ประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งกลุ่มนี้ก็ท่านอาจารย์อันนี้เปิ้นไปไหนกันตักบาตรเทโวโลหันนะโลอันนี้คุณโยมท่านอาจารย์อนุวัตรศรีนวลเนาะอนุโมทนาบุญเนอะท่านอาจารย์อนุวัตรโยมแม่นวลนี่ส่งไอ้อย่างมาพออ่านส่งภาพครูบาศรีวิจัยมาให้พอโยมแม่อรพินโยมอรพินท่านอาจารย์ร่วมบุญจิมเจ้าขอเลขบัญชีท่านอาจารย์จิมเจ้าจะให้ลูกสาวโอนให้เอาอันนี้กันเดียวก่อนเนอะสายเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าเบอร์โทรของเลขที่บัญชีของอาตมานั้นเป็นเลขที่บัญชีอันยังจะโอนมาก็จะได้เอามาหอมฮื้อนะหอมฮื้อกับศรัทธาญาติโยมส่วนใหญ่ก็ใจไว้วานกันอย่างเงี้ยศรัทธาญาติโยมอาตมาไปที่ไหนเวลาประกาศให้ศรัทธาญาติโยมเปิ้นหอมบุญร่วมบุญกันนี้เปิ้นก็ส่วนใหญ่ก็จะฝากมาที่อาตมาเนาะพอเปิ้นฝากมาก็ต้องดำเนินการให้เปิ้นตามที่เปิ้นมีความปรารถนามีจิตเจตนาอยากจะให้จะหอมกับครูบาอาจารย์ทำหน้าที่ให้เปิ้นเอาปัจจัยของตัวเก่านี่หอมไปก่อนแล้วเปิ้นก็โอนมาบ่รุนส่วนใหญ่เปิ้นก็บ่ผิดศรัทธาญาติโยมเวลาเปิ้นเฮาโอนให้เปิ้นไปแล้วเปิ้นก็จะโอนมาให้เฮาเนาะตั้งเวียงป่าเป้าว่าจะได้พ่องเวียงป่าเป้าวันนี้ก็จะมาหลายเนาะเวียงป่าเป้าเนอะจะมาหลายอยู่วันนี้ตังไม่เย็นบันตับหมากไม่เย็นบันตับหมากไม่ฟองราตรีสวัสดิ์นะร่วมบุญกฐินเนอ200 บาทเนาะอีก200 บาทไม่ฟองราตรีสวัสดิ์ฝากคือมหาวิทยาลัยสงฆ์100แล้วก็คือท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลง100เดี๋ยวอาจารย์เสน่ห์กาหลงวันนี้ก็จะปะเปิ้นแล้วจะเอาถวายเปิ้นเนอโยมแม่เนอโยมแม่เทียนแก้วหนองยางแม่ทะเนาะก็โอนมา 1,200 บาท 1,200 บาทก็ได้แจ้งไปประชาสัมพันธ์ไปเมื่อวันก่อนแล้วเนาะโยมแม่เนาะได้รับทราบแล้วโยมแม่อมรวันเล้ากูลวันนี้ปะกันเนาะโยมแม่เนาะโยมแม่ก็จะเข้ามาวันนี้นะโยมแม่นิตยาปินตาคำโยมแม่นิตยาปินตาคำปูนบานอันโทกหอยจางโยมแม่นิตยาวันณปลูกจ้ะก่อนบอกวันณปลูกวันณปลูกเนาะโยมแม่นิตยาวันณปลูกบันแจงหัวลินเนาะไอ้แม่ว่าโทรมาลูกบอกค่อยฮับจะน้อยใจแล้วนะ บางเตืออยู่ในรายการก็ไอ้อย่างก็ศรัทธาญาติโยมมันก่อนนักแกนะจะฮับกูสายนี่อยากฮับกูสายบางเตือสายนี่ค้างอยู่เขาจะวางก็บ่ได้อินเปิ้นจะครับอีแม่กำเดียวลู่วางแล้วอีเห็นเหมาะนะมีหลายอย่างเนอะศรัทธาญาติโยมต้องอดทนเอาเหมือนกันอันโยมนิคมบุญทานี่ก็ฝากหอมมา200 บาทเนาะอนุโมทนาบุญเนอหลายท่านด้วยกันแม่บุญศรีสกุลนี่แม่ยุนศรีสกุลนี่ก็ฝากหอมมา300แล้วก็แม่ใบแก้วนางนี่ก็ฝากหอมมา100เนาะไหว้สาเจ้าท่านมหาแม่ใบบ้านประตูม้าร่วมบุญกฐินพระอาจารย์เนสาธุเรียบร้อยประกาศให้ทราบตะคืนนี้ก็มีตังท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียนะลูกของพ่อหลวงทรงอินตาเปียท่านอาจารย์อันนี้โยมแม่เนาะท่านอาจารย์ผมก็มีคณะฝากให้หอมมาโน้เป็นจะตังหลายหมื่นสตางค์เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบเนาะโยมแม่ชื่นใจไพรวันบ้านปางน้ำทุอำเภอดอยสะเก็ดติดกับดอยนางแก้วสถาฝากให้หอมมา100 บาทนี่จะหอมคืออีแม่เนอะอันนี้อีแม่โทรมาแล้วไข่ตั้งใดที่ไหน9790จากตั้งใดแม่
97บ้านเมืองครับ โอ้จากไหนอีป่อจากละปูนกะแม่ตมครับ อื บ้าน ม แม่ตมพระจิวครับ โอ้แม่ต่มแม่ทะบ้านกิวอีป่ออย่างนี้ ป่วยเรียนครับ อ๋อป่อเรียนบ่เคยโทรมากำเตือนเนาะ ครับป่วยโคโทแล้วครับ โอ้ ราชการก็ให้ผมจะยาวคาขั้นหอมกระถิ่นสัก100นะครับ โอ้โอ้ได้กะได้ มา ได้ ห้อมาห้อจะพาถึงใดนะครับ บ่เดี๋ยวก่อยซ้อมคือก่อนเดี๋ยวก่อยว่ากันเดี๋ยวก็โทรมาหาเฮาหลังไหมเอ้า อืม เออ เดี๋ยวขออันบัญชีหมายเลขอาจารย์นะครับนี่ เดี๋ยวจะบอกเด้ เดี๋ยว อ เดี๋ยวผมจะโทรไปหมู่ข้าง สมมุติถ้าหลังเขาออกรายการก่อนเนาะ ครับ เดี๋ยวก่อนเนี่ยปอบอกชื่อครับชื่อหยังก็ ผมไปเรียนครับ 9790 สายเขียวครับ บุญเรือนสายเขียวเนาะบ้านหยังก็ บ้านนาตมครับ บ้านนาตมแม่ทะเนาะ ตำบลกิวครับ ตำบลบ้านกิวต่อบ้านกิวโอ แม่ เค ทะ ได้ละปอนนะเดี๋ยวก่อยโทรมาหลังไม้ ค เนาะ รับ สัตรูบุญรักษาอีปอ ครับราชการครับ สาธุเปิ่นโทรมาหอมตังแต่เจ้าเลยห้องลุกปลุกตื่นห้องมาหอมตังได้รู้นี่ จะทายญาติโยมมาแล้วตายละเอาละพอคนหนึ่งโทรคนหนึ่งก็จะโทรแล้วคุณโยมบุญเกียรติใจยะว่าได้ฮับแล้วเนอได้ยินก็ เจ้าได้เงินเจ้า โยมแม่บุญเกียรติใจยะอีแม่ว่าจังได้ ฝากทำบุญไว้แล้วเด้อวัดมนทาเจ้า เต้าใดฝากมาเต้าใดก็ ฝากมา50 บาทเจ้า สาธุบุญรักษาอีแม่เนอ ปู่จ้าไม่มงคลเด้อ ดีกะแม่บุญเกียรติใจยะเนาะเจ้าสาธุบุญรักษาอีแม่ สาธุสาธุ จ้า กำลังใจคือแม่ สาธุแม่เป็นกำลังใจคืนไปให้อีแม่เอาบุญเอาส่วนกุศลมาฝากอีแม่เนอได้บุญได้กุศลด้วยกันเนาะตอนนี้นะจะขอประกาศก่อนตีว่าข้างเปิ่นตะกี้นั่นนะเดี๋ยวฝั่งโทรมาเตือนได้ก่อนใครที่ยังบอกกดโทรศัพท์ก็จะฝั่งโทรเดี๋ยวนะขออนุญาตประกาศให้เปิ่นกำแต่คืนเปิ่นฝากหอมมานะไม่ย้ายฟอนบ่ฮับเตือนนะไม่ย้ายฟอนบ่ฮับเตือนเดี๋ยวก่อนใจเย็นโอ้พ่อตุลุงกิจฟังเตือนท่านอาจารย์กิจพังเตี้ยผมขออนุญาตประกาศแป๊บนึงประกาศประชาสัมพันธ์แป๊บนึงก่อนเพราะเขาฝากมาเมื่อคืนตุลุงพังเตือนสถาญาติโยมติยังบ่ได้โทรแต่พ่อนานประเสริฐนาน้อยมาแหมแล้วพ่อนานเดี๋ยวก่อนสถาญาติโยมจะใดนี่ฮะก็บ่ได้ฮับก็บ่ได้ประกาศแล้วพ่อนานประเสริฐอีพ่อว่าจะได้จ้า ไปสาครับบอกของเจ้าแล้วนั่นอันว่าเรื่องปอจะเป็นลมทำบุญนี่เดี๋ยวขอเบอร์นั่นจริงนะครับเลย เลขบัญชีเนาะใช่ บอกถามเราพันตลอดครับผมจะเจ้านะครับ พ่อนานประเสริฐโอเค ถ้าจินดีนะครับเนี่ย สาธุขอบคุณอีปอนเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรวัดเบอร์เลขที่บัญชีวัดเหล่ามนทาให้อีปอนเลยเนอะเดี๋ยวเขาจะปอดโทรมาหลังไมค์ก็แล้วกันตอนเวลาสักการตี5ไปเนอะสาธุบุญรักษาปอนไปสาครับ เดี๋ยวจะมาจากค้นเบอร์ของอันนี่ก่อนเนอะวัดเหล่ามนทาเบอร์ของวัดเหล่ามนทาเลขที่บัญชีวัดเหล่ามนทาเนาะเอาเลขที่บัญชีวัดเหล่ามนทานั่นแหละดีสถาญาติโยมบ่ต้องได้นี่แหมต้องได้โอนคือกันอาตมาสตังค์เงินสำรองเดี๋ยวมันจะเสี่ยงไปนะ เงินสำรองมันเสี่ยงไปมันก็ลำบากนะขอดูบัญชีของวัดเหล่ามนทาก่อนวัดเหล่ามนทาเนาะเดี๋ยวก็พอเลขบัญชีไว้กำเดี๋ยวจะจดให้ศรัทธาญาติโยมไว้เนอะเลขบัญชี
0202อีนะเดี๋ยวมันขอเลขบัญชีวัดเหล่ามนทาไว้มีนี่นะเดี๋ยวพอก่อนวัดเหล่ามนทาจดไว้แล้ววัดเหล่ามนทาวัดเหล่ามนทาบัญชีของวัดเหล่ามนทาที่พักสงฆ์เหล่ามนทาศรัทธาญาติโยมใฝ่ฟังอยู่ที่จะให้หอมปัจจัยกับวัดเหล่ามนทาเนอะหอมไปแล้วโทรมาบอกอาตมาก็ได้นะอาตมาก็จะบอกว่าอีปอยแม่หอมตัวใดนะแต่ว่าบ่ต้องตัวเลขนี้อยู่ในบัญชีของที่พักสงฆ์เหล่ามนทาไปเลยเนอะอาตมาเงินสำรองอาตมามีบ่นักศรัทธามีบ่หลายถ้ามาฝากอาตมาหอมหมดนี่โอ้ตายนะว่าข่าวไปก่อนไผ่จดตันก็จดก็เดี๋ยวจะอ่านคำตัว020208772257ธนาคารทกสเนอะชื่อที่พักสงฆ์เหล่ามนทา020208772257ศรัทธาญาติโยมเนอะจดไว้ธนาคารทกสชื่อที่พักสงฆ์เหล่ามนทาได้แล้วเนาะปนันประเสริฐจากนาน้อยเมืองน่าน020208877257เอาเด้อลูกอันตะกี้ท่านอาจารย์ทุกพี่นุ่มก็ว่าท่านสามเณรตะวันทุกพี่นุ่มล่ะโอ้อันอย่างก็อันสามเณรตะวันนอนอยู่กันเนาะพักผ่อนอยู่เนาะจะให้ไปบอกท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงตอนนี้ก็เดี๋ยวเพิ่นจะเข้ารายการครับผมตี5 ถึง 7 โมงครับท่านอาจารย์ครับเพิ่นนอนที่กุฏิเจ้าอาวาสครับเดี๋ยวผมลองเช็คไปก่อนครับเอาละศรัทธาญาติโยมช่วงนี้เนอะใครที่จะใครที่จะโทรมาโทรมาได้แล้วเกิงแล้วตีซีเกิงแล้วฮับปากไปว่าตะกี้ชั่วโมงแรกบ่ฮื้อไผโทรเลยเปิ่นจะน้อยใจเอาบัดเดี๋ยวนี้เปิดโอกาสแล้วเนาะจำลำเลขที่บัญชีธนาคารศรัทธาญาติโยมอาตมาได้แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบแล้วก็เอาตามนี้เนอะแม่ครูธัญญาประการแม่ครูธัญญาวันนี้มาเนอะแม่ครูธัญญาวันนี้มาปะกันเนอะเอาอาจารย์เสน่ห์กาหลงมาเตรียมตัวเนอะท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงจะได้ให้เข้ารายการต่อตี5 ถึง 7 โมงเข้าด้วยกันอยู่เนี่ยเนาะนั่งเป็นเปื่อนเป็นก้อกันอยู่นี่ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะตอนนี้เปิดโอกาสแล้วนะเปิดโอกาสให้ได้โทรมาแล้วท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเตรียมตัวเนอะกระเดียวเข้าตี5เนอะเอาสาธุอาจารย์หนุ่มเรียบร้อยแล้วประสานแล้วครับศรัทธาญาติโยมมาแล้วแม่อุ้ยอินแม่ฉับเสมิงเจริญปอนแม่อุ้ยอินตื่นเจ้าโลโอ้ตีโกนเสียงหวาน โอ้หวานเด้กะ หวาน ตะกี้กิน เสียงแล้วไม่กินก็ตัดล
เฮ้ยเล่นไล่เลยเอ็นี่ อุ้ยนี่ปุ๊บละ เอ๊ะ รอ เอ๊ะ ตายจังเล โอ้ ย โลดีกะโอ้มีกำลังใจนะนี่มาจุมาน้อยขึ้นดอยกะเฮ้ย ไม่ทับคนมาตั้งแต่เมื่อก่อนโทรหาไม่อุ้ยนะ โอ้ไปแน่นอนนะชะเมิงนี่นะกึดเติงหาอุ้ยเนี่ยไปชะเมิงจะกึดหาอุ้ยอินอย่างเดียว หลังไม่อุ้ยจะโทรไปหาเจ้า เอาได้ แล้วก็เลขบัญชีของท่านไม่หาอยู่เนอะ โอ้ได้กะโยมแม่ เจ้า สาธุ ให้ร่วมทำบุญอยู่เจ้า สาธุเจ้าโอ้แม่อุ้ยอินแม่สาบชะเมิงเจริญปอน สาธุเจ้า จากทางใดเบอร์ใหม่น่ะนี่ ยายกี่เจ้า อ๋อยายกีตะคืนนะกะ เจ้า อ๋อสอง จะ ยาย ฝาก กี พร้อมกระถิ่น200นะเจ้านี้จะให้ลูกบ่าวโอนให้เจ้า อ๋อยายกี้บอกชื่อแต้ๆละ บัวขี้เจ้าย ายบัวคลี่นามสกุล โปธาปัน โพธาปัน โปเจ้าปอปาเจ้า โพธาปัน ปัน ปันเลยกะปันชละอัน เจ้า เจ้า ปันไม่หันหน้ากาเจ้า ใจอีแม่อันอยู่บ้านหยัง บ้านริมออน อ๋อริมออนไม่ออนเนาะ ริมออนตำบลออนใต้ อ เจ้า อนใต้ออนใต้เชียงใหม่ อำเภอสัน อี กำแพง สันกำแพงเนาะสันกำแพง เจ้า อีแม่หอม200 เจ้า สาธุอีแม่มีเบอร์หรือยังอ่ะ อีแม่มีเบอร์ยังตะกี้จดตันก่อน มีแล้วเจ้า อ๋อมีแล้วเป็นโอเคถ้าหอมแล้วก็ส่งหลักฐานอีแม่หอมเข้าไปอันวัดเหล่ามณฑาเลยเนาะ เจ้า หอมเข้าแล้ววัดเหล่ามณฑาหันน่ะเนาะเขาประกาศขึ้นแล้วเนอะอันเนอะ เจ้า สาธุ วันนี้วันเกิดไปได้เจ้า วัน โอ้ นี้จะหอมเจ้า วันนี้วันเกิดอายุมันขวัญยืนอยู่ดีมีสุขเนอะแม่เนอะ เจ้า ร้อยสาวขอ สา เข้า ธุ วาสา เจ้า สาธุบุญรักษาอีแม่วันนี้บุญกุศลที่เปิ่นยะเปิ่นสร้างกันที่นี่ขอให้เป็นบุญวันเกิดของอีแม่เนอะ เจ้า สาธุบุญรักษาอีแม่ เจ้า โอ้ดีใจวันนี้วันเกิดของอีแม่โทรมาแต่เจ้าเลยเนอะศรัทธาญาติโยมโยมแม่อุ้ยอินแม่สาบเสมิงแม่สายทองบ้านห้องละปูนเอามาเห็มใหม่แม่สายทองตะคืนกลับมาโทรให้กำลังใจแม่สายทองถ้าโทรมาตอนเจ้านี้ก็จะฮือห้ำสักก่อนเหรอแม่สายทองบ้านห้องละปูนโทรมาแห่ใหม่เนอะแม่สายทองเนอะปนานประเสริฐนาน้อยโทรมาแล้วท่านอาจารย์กฤษพุทธอุทยานเชียงใหม่โทรมาแห่ใหม่แม่ยายพรร้องวัวแดงแม่ยายทรเนอะโทรมาได้ละตอนนี้เนาะพี่น้องต่างเมืองฝั่งถึงไหนแล้วนั่งอยู่ในรถโทรใดโทรเลยเนอะพี่น้องเมืองฝั่งออกตั้งแต่ตี 3ตะกี้เนาะตอนนี้น่าจะข้ามมาถึงเพละเชียงดาวแล้วก็เนาะก่อนมาอ่านก็เชียงดาวละพี่น้องเมืองฝั่งเชียงดาวแม่แตงเนาะแล้วก็แม่ริมพี่น้องเมืองฝั่งไปที่ไหนเปิ่นไปเป็นหมู่เป็นคณะอินดูเปิ่นเดินทางไกลชัดท่า0808844173เนอพี่น้องบ้านเมตตาในว่าจะได้ฟังโดยเปิ่นก่อนนี่ตื่นเจ้ามานี่พี่น้องบ้านเมตตาในโยมแม่ตาบ้านเมตตาในก็เดี๋ยวจะส่งไก่โจรแจ้ห่มเข้าเล่าเจริญปอนโยมแม่พร มาเช็คการเจ้า ตื่นเจ้าแต่หน้าท่าโทรอย่างเดียวแล้วไม่ยายพรเนี่ย จ้า จ้าสาธุไม่ยายพร ก็งอนจะรับเลยตกเนี่ย ฟังไปเนอะก็เดี๋ยวจะฮื้อท่านอาจารย์เสน่ห์กะหลงมาจ้อยข่าวฮื้อฟังเนอะ เจ้าคือแรกยัดลงก็ไม่ได้ฟัง หน้ากากกะเดี๋ยวได้ฟังแฮมเนาะแม่เนาะ เจ้า สาธุขอบคุณแม่ยายพรฮับสายแม่สายทองกันเด้อ2-3 สายแล้วมันได้ฮับเปิ้นตะกี้เจริญปอนโยมแม่สายทองบ้านห้องละปูนฮับแล้วเนอะแม่ เจ้าก็ไม่เจ้าทั้งหา จ้า ตื่นเมื่อตี2ก็50แล้วนะเจ้า ดู ไปฟัง ตื่น พระพุทธเมฆกับวันท่านพระวิกรมเจ้า สาธุบุญฮักษาเองแม่ แม่ไปได้หอมแล้วนะแม่ก่อนตอนเกิดแม่ก็อยู่บ้านน้ำพระพระแล้วพอดีเพิ่นไปขันรถตู้วันนี้เจ้า อีแม่ฝาก โทร นะ ไปหอมเพิ่นจะคืนหอมเพิ่นเป็น
กับเนอร์อีเนาะเป็นจมูกเดียวกับเจ้า ดีแล้วดีแล้วอี มัน แม่ รับบนทาโตยเจ้าอนุโมทนาบุญด้วยอาหารเนอะเจ้า เจ้าสาธุ เมื่อ สา ทำ ธุ บุญกันไม่เตอะมันดึงมันเสียหายเนาะจะได้สบายรุ่งเรืองไปหน้าทำบุญกันเตอะหมูเอาเจ้าข้าพารนาเอาเต่งคัดมาได้คัดส่วนมาได้คัดเงินทองสินทรัพย์จังมีทำบุญกันไว้มาได้มองสีสุขสบายดีจ้านี่แหละจ้าหน้านะเจ้า เจ้า นา สา สาธุเจ้า เป็นตัวแทนครูบาอาจารย์เนอขอบคุณอีแม่เจริญปอนโยมแม่ดวงดีนารตะพี่น้องน้ำรัดจ่องตองคนงามเจริญปอน เจ้า ตื่นได้เจ้ากะ เจ้า รับอยู่น่ะนี่อยู่ในมุ้งอยู่น่ะนี่หึ เจ้า แต่แล้วโอ้เจ้าเสียงอ่อยๆไปมาก่อนวันนี้มาก่อน ยัง ล่ะ แข็งเลยค่ะ ยังแควนแล้วกะโอ้ไปบอกใครนะกาถาดีนะทาแล้วก็อธิษฐานด้วยนะอธิษฐานด้วยนะโมตัสสะเนอขอพุทธมนต์นี้อีนะเอาพุทธมนต์ของพุทธเจ้าเนอติใส่ไปหื้อหันนะ เจ้า ขอพุทธมนต์ของพระพุทธ เจ้า เจ้า กิน อืม เจ้ากินเจ้าได้อาตาเจ้า โอ้กินด้วยทาด้วยกะกินด้วยทาด้วยเอาก่อนอันก็ไปหื้อมันหมดนะมันแล้วไปก็เอาน้ำใส่เติมไปแหมอธิษฐานเอาพุทธมนต์นั่นนะอิติปิโสได้ก็ว่าอิติปิโสอีนะอิติปิโสภะกวาติแม่สวดนะเนอะ เจ้า สาธุวันนี้ลูกอีแม่มาเนาะลูกไปลูกใจมาเนาะ มากกับเจ้า นั่นกะเดี๋ยวป้าเขาท่านอาจารย์ เจ้า ที่แม่หอมที่ดินเมื่อก่อนไป200เนาะ เจ้าหอมที่ดินวัดเหล่ามนทามาแล้วอีแม่หอมเป็น2-3เตี่ยเพิ่นน่ะ แล้วก็ลูกหอมแถมปันแล้วก็อีแม่ไม่ได้ไปแม่จะได้ตอกหลักวะนะ เดี๋ยวจะอันเขียนชื่อฮื้อเนอะเดี๋ยวจะฮื้ออันเดี๋ยวจะเฮาจะเกียมไว้ฮื้ออีแม่เนอะ จ้าแล้วก็เขียนลูกอีแม่ห้องเลิก โอ้เขียนกะเจ้า จันทิพย์นาราชะเจ้า จันทิพย์นารตะโอเคจันทิพย์นารตะจันทิพย์นารตะโอเคเด้อแม่เด้อ เจ้า สาธุบุญรักษาอีแม่ครับสายแม่บัวไข่ตั้งลำปางก่อนลูกจากจอมตองไปลำปางแม่บัวไข่วงหาน ฟังอยู่เลย อันนี้นอนอยู่นั่นแหละเสียงเปลี่ยนไป เป็นวัดจ้า พักผ่อนดูแลตัวเองขึ้นเติงหาเนื้อแม่เนื้อบุญรักษาเนื้อ เจ้า สาธุ ต้องไปเทียมกาแฟมันมีมดละเนอ ดีแล้วบุญรักษาอีแม่ฮับกันไปดูแลกันไปแม่น้อยกัดนัดเจริญปอนแม่ เจ้าไอ้สาเจ้า ไหว้ ความ สา จริงอันเขียนก้อนละอ่อนที่สาย36คุณมันหนักน้อยนี่หา6นานะเจ้าอยากจะตัดน้อยเดียวนะเจ้า ว่า ขอบุญวันดาลวิญญาณทั้งหลายที่ได้ลงสาย36เจ้าขึ้นสู่สวรรค์ได้เป็นเทพเจ้าเป็นดวงดาวเจ้าและเทวดาถ้าบุญประเสริฐจะเกิดใหม่ก้าขอหือเกิดมามารดาแม่เจ้ารอเนอแม่มีบุญลำเลิศมาเกิดที่เก่ารอเนอแม่เจ้าลุกจักผิดมาถ้าบนจัดสรรตามเว้นนั่นกาขอหือวิญญาไปเกิดดีๆเกิดดีรวยๆมหาเศรษฐีขอเกิดดีๆมั่งมีนะเจ้าขอรัตนะตามดวงเกี่ยวเก่านำวิญญาณเจ้าไปสู่ดีๆเกิดมาจากหน้ามีสุขดีหลีอายุถึงมี120 ปีเจ้าเพราะว่าจากนี้ว่าได้พบเบาเอาไปทบเจ้าจากหน้านายเฮยนะเจ้าเอาไว้กล่อมอยู่นะเจ้าไว้ตาเจ้าเหมาะไอ้แม่ขอบคุณพญาปัญญาเป็นวิทยาทานเจริญปอนโยมแม่น้อยกัดนัดเก่งดะเป็นแต่งข้าวเก่งแม่น้อยกัดนัดนี่นะสุดยอดเป็นคล้องจองกันตอนนี้ตี4:43 นาทีศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่จากที่ไหนก็ดีเนาะตั้งเวียงป่าเป้าตั้งที่ไหนที่ตื่นแล้วเนอะโทรมาหากันได้โทรมาให้กำลังใจโทรมาฝากให้ฝากหอมยินดีจะเป็นสะพานบุญให้เนอะ
ก็ต้องขอบคุณท่านลูกบ่าวของป่อทรงอินปินตาเปียเนาะท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียก็ได้มีกลุ่มเปื่อนฟูงของเปิ้นที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันได้ฝากให้หอมมารวมสรุปยอดของเปิ้นแล้ว 27,600 นะสถาญาติโยมสายสายเดียวนี้ถึงเปิ้นก็เป็นสะพานบุญเนาะเป็นสะพานบุญโดยโยมป่อของเปิ้นนะก็คือป่อทรงอินตาเปียนี้เป็นผู้นำกินน้ำตาลนี่ท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียก็ได้ปาพี่น้องเปิ้นร่วมบุญกัน 27,600 บาทเนาะเจริญปอนอีแม่ตื่นจัดเจ้าโลเจริญปอนน่ะไหว้ศาลเจ้าแม่ก็ตื่นแต่เจ้าแล้วได้พังทั้งฝ่ายน้อยเดียวแม่สมมุติแหละมันรับแต่เราก็เป็นยังกะเกิงรับเกิงตื่นแล้วก็รับปัญหาเดี๋ยวไปรับแหมตอแล้วก็ปิกตื่นมั่มเจ้าว่าแต่คืนรับปัญหาว่าฟังตุลูกอีนะแม่นกว่าจ้าอีเด้อฝันต่อก็เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ท่านอาจารย์เสน่ห์กันลงเด้อแม่เด้อเจ้าที่แม่หลอกไปแต่ก็นอนอยู่แต่แม่ก็ยังบ่ลุกเลยเอานอนพักผ่อนไปเจ้าอยู่ไว้ลุกเจ้าให้เจ็บแม่เพ็ญคนสู้ชีวิตนี่คนติดดินมาจากเจ้าทำไมหาเจ้าอีแม่เอาว่าไปเจ้าแสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างกายสว่างตาได้แสงไฟสว่างใจได้แสงธรรมเจ้าสรุปบุญเข้าวัดถึงหน่อยเนาะเอาว่าไปข้อที่1วัดความคิดข้อที่2วัดความดีข้อที่3วัดความดันข้อที่4วัดสายตาข้อที่5วัดหัวใจข้อที่6วัดเรามุนหาวัดความดีวัดกระจายวัดเรามุนหาลืมไปแล้วจ้าดีใจแล้วเนาะจ้าสาธุขอบคุณนะอันชมดีๆเนาะวัดเรามุนหาป่อบุญตันเจดีย์3 ยอดอีป่อท่าปบอีป่ออยู่นะครับไว้ซะท่านกูจะไปหาท่านเด้อหน้ากาปะกันป่อบุญตันอีแม่มาด้วยก็นอนนี่เช้าละฟังตลอดอีแม่มาด้วยก็ป่อกลับมากะดีแล้วไปไหนไปด้วยกันจะไปส่องกันรถนะท่านเด้อดูส่องกันรถก่อนนะเจดีย์3 ยอดนะดีใจอย่าลืมเอิ้นใส่กันนะตั้งแต่เฮามัวไม้กับไม้อยู่อีป่อเอิ้นใส่จิมครับสาธุขอบคุณป่อเนอมีกำลังใจกันอีป่อนี่แม่บึดก็ไปหากาสาธุบึดปะกันอีป่อมาส่องกันรถเนอะป่อบรรตันเจดีย์3 ยอดเจริญปอนพี่น้องเวียงสาเมืองน่านป่ออนันต์ครับผมอันการกฐินวันนี้นะเนาะกฐินตัววังศิลาฤกษ์ตัวนะป่อเดี๋ยวบึดแจ้งขอจะโอนตังค์เพิ่นเด้อจ่ายอีป่อจะหอมตัวใด300ป่ออันนั้นป่อนานอันนั้นเดี๋ยวเนี่ยป่อเฮาป่ออันนั้นเวียงสาบ่ได้เฮาลืมนามสกุลให้บ่กันแก้วครับกันก็ว่าปันตันต่อเต่าหันกัดเนาะตันแก้วตันแก้วป่อนานอันนั้นตันแก้วเวียงสาเนาะป่อเนาะบ้านเลขที่82หมู่8 82หมู่8ตำบลซ่านอำเภอเวียงสาครับโอเคป่อ300เนาะครับผมตัวบุญรักษาป่อเนอมันเลยมาสิทกสป่อจบไปแล้วแล้วเรียบร้อยดีแล้วป่อโอนเข้าไปเลยเนาะจ้าสาธุครับผมอีป่อนี้บุญไอ้อย่างไปท้อมมากูอย่างเด้อโยมแม่สายพินกัลยาเต้าสาวต้องซ่านนี่ติดยากนักแกก็ว่าตึมโทรหากันกำแล้วเจ้าจะไม่สาเจ้าท่านพามาหาสอคือฟังกำลังมันติดยากอันโทรไปแล้วมันหมัดติดเจ้าเขาก็คือคนใหม่เปิดโทรนะเจ้าเนาะอีแม่เจ้าตั้งแต่คนใหม่เปิดไข่โทรถ้าไม่สายพินโทรติดแล้วคนใหม่เปิดจะโทรไม่โทรเจ้าซอชักบดนี่ซออย่างจ้า
ซอเรื่องวัดเรามันทากะซอกะถินกะถินมีก็มี บะจ่างไม่จ่างไม่ วันที่หนึ่ง จ้าไม่จ่ากูว่าจ่างชะมันละอยู่ท่าดาวฟังตื่นมากับเจ้าดันเนอร์ท่านป้ามาหา เจ้า ตื่นมาฟังจังทำเหมือนป้ามาอูคนฟังจังไรใจปานจืนสู้ขอคือกำจูอย่าละนำทำคำสอนขององค์ท่านพระได้หูเหตุต้นผลใบที่โทรมาครั้งนี้เราเมื่อกำลังใจได้ฟังไม่ได้กับม้วนใจฟังกูตูดกูองค์เจ้าแล้วโทรบัตรติดโทรบัตรตันเจ้า สาธุโทรมาครั้งนี้ ถามพามาหา สาธุ ตื่นวันที่3พุ่นละเจ้านอนฟังถามพามาหาเจ้า ขอบคุณ กลับไปจ่าเจ้าท่านเจ้า ขอบคุณอีแม่หลายๆเนอะทุกอันนี้แฟนรายการตัวจริงเสียงจริงเนาะของตุ้ลุงยองนี่บักขาดกันเลยเนอะเจ้าเปิ่นอันเข้ารายการไทยอีแม่โทรมาแล้วเปิ่นซอเป็นเรื่องใช่ไหมม่วนนี้บัดเดี๋ยวนี้ได้อาจารย์เสน่ห์การลงมาจัดรายการตัวเนาะอีแม่วันนาก็ตั้งเพจเป็นข่าวตั้งปุ้นเป็นซ้อเนอะใส่กันเข้าไปเถอะ จะมีกู่ท่องและจิมกะแหลน้องละนะท่านอาจารย์เสน่ห์การลงก็เดี๋ยวจะเข้าต่อจากอาตมานี่อีปล่อยอีแม่ทั้งหลาย9669อันนี้คุ้นๆเนอะโยมปีพิษสมัยเฮียละก็เป็นข่าวตั้งปุ้นเป็นซ้อใส่กันเข้าไปเจริญปอนครับแล้วเนอะ เจริญปอไม่สารเจ้า เอา จะเป็นทุกเจ้าเหรอจะเป็นทุกเจ้าเหรอ พามาหา เจ้าแม่อีแม่ถามอันนั้นน้อยเหรอไอเลขบัญชีธนาคารของท่านมหาแม่รู้ว่าเป็นกรุงไทยแต่แม่บอกรู้ว่าสาขาหยังสาขาประตูใจสาขาประตูใจเมื่อใดแม่ก็จะถามแม่ก็ลืมไปเนี่ยพอได้อู้ตัวก็ลืมไปเนี่ยวันนี้แม่บ่ลืมอีแม่ไปแม่ไปเจริญพรเฮ้ยอ่ะบันลืมถามจะลืมเจริญปอนไม่เห็นล่ะม่วนนี้เหรอเมื่อเจริญปอนตัวเนี่ยจะมาเป็นตู้แบบล่ะแล้วก็ได้ยิ้มแล้วนี่คนอื่นก็ยิ้มตัวอีแม่น่ะเจริญปอนไปบานมันน่ะแม่ตื่นแต่เช้าแล้วตื่นไล่แม่นอนฟังอยู่แล้วก็แม่ลุกมานาฬิกาปลุกนายแม่จะตั้งปลุกอันนาฬิกามือถือตี 4แม่จะลุกตี 4กูวันนะเจ้าแล้วบอกชื่อแห่งกำละเฮาบ่ได้บันทึกกำแต่เบอร์นี่ปึ๊แม่หยังก็แม่ต้องมาเขาฟังเจ้าแม่มีหลายเบอร์เนาะแม่มี3เบอร์กันแต่เบอร์นั้นแม่เอาไว้สั่งของอิ่มได้แต่เดี๋ยวนี้แม่งดใจละเบอร์นั้นแม่ใจอยู่2เบอร์เนี่ยใจของวันพุธขอ2เบอร์ตัวเจ้าแม่เจ้าแม่โอเคเนอะแม่เนอะขอบคุณแม่เนอะท่านอาจารย์เจ้าสาธุท่านอาจารย์ยุทธมาได้เลยเนอะอาจารย์เนอะนี่กะอยู่ที่เพกะตีอันตีกองรายการตะคืนที่จัดรายการตะคืนนะกะจ้ะสาธุพ่อว่าได้นี่พ่อส่งไปให้แล้วนะครับอีพ่อหอมตัวใดก็300ครับ300อีพ่อหอมที่ปอเลขบัญชีของของสนะครับโอเคถูกต้องเด้อยมพ่อประเสริฐนาน้อยเข้าไปลงท่าวัดเรามณฑา300อนุโมทนาบุญอีป่อและครอบครัวอยู่ดีมีสุขเนื้อป่อเน้อบ้านนาแดงอำเภอน้อยจังหวัดน่านนะครับบ้านนาแดงอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านกรรมการจดไว้สาธุขอบคุณปนานประเสริฐนี่ไผ่นี่บ่ฮู้จักนี่จะมาบ่ได้ก็เติงหาแล้วนะไหว้สาครับท่านอาจารย์มหา แต่คืนยึดเวลาของท่านสามเณรเอาลักนะก็บ่เป็นหยังผมถึงถวายเวลาแล้วว่าผมก็ถึงบ่ได้ไปครับผมอธิษฐานออกภาษาตะคืนเนาะครับครับก็เลยวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็ว่าควายเปิ้นเดี๋ยวจะไปร่วมงานกันวันนี้เจท่าฮับอยู่นี่ครับเจนอนท่าอยู่หลายเนาะธรรมะก็หลากหลายศรัทธาญาติโยมก็โทรมาหลากหลายครับข่าวฟ้องซอฟ้องนั่นกัน
ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์เสน่ห์กันลงก็จะเข้าโอ้ได้คนเหล่าข่าวมาแหมคนแล้วโอ้เปิ่นประพันธ์ข่าวด้วยอาจารย์ม่วนพ่องเด้อก็ต่อไปนี่นะครับครับผม สาธุขอบคุณท่านอาจารย์ครับผมสาธุไหว้สาท่านอาจารย์มหาครับโอ้คือกำลังใจกันเนาะท่านสามเณรเอาลักนี่เปิ่นท่าเอาน้ำมนต์กันตะคืนบ่ได้น้ำมนต์สักกรรมแต่ได้น้ำมนต์ของท่านพระครูสุเมธไปแล้วเอาเจริญปอน9790จากตั้งใดเอ่ยครับมาจากการผมเรียนใจเขียวนะครับผมโอนเข้าบัญชีวัดใหม่เมืองคานนะครับดีเลยปอบุญเรือนสายเขียวกะครับสายเขียวครับน้ำจะกุ่นได้นี่ที่แทบปอปันแม่ก้อมสายเขียวนะครับปันแม่ก้อมสายเขียวเนาะสายเขียวจะป้อมเท่าได้อีกร้อยเมื่อกี้นี่ครับผมจะโอนเข้าบัญชีวัดใหม่เมืองคานเป็นทกสนะครับเนาะทกสป่ะทกสเด้อสาธุบุญรักษาป่อนะครับมาตรการครับจะเริญปอนครับศรัทธาญาติโยมตอนนี้โอ้ชดมาแหมเมาะขอแหมสายเดี๋ยวปอนเนอะเดี๋ยวอาจารย์ตมาจะสรุปรายการครับเจริญปอนโยมแม่อำพรบุญหมื่นสันทรายอีแม่ว่าได้เจ้าตื่นแล้วยังนี่ตื่นแล้วเจ้าเป็นโทรศัพท์โมแล้วเจ้าล่ะว่าได้แม่ว่าได้แม่แบบว่าได้แม่คือเติงหาคือเติงหาเขาก็คือเติงหาได้ยินเสียงก็ม่วนละโอ้ม่วนละอันกับฟังกับเสียงเพื่อกะฮะท่านถ้าจะอีทขนาดหรอบ่อีทนะแม่มันมีความสุขนะมันปิตินะมันจ่วยการจ่วยงานทำบุญมันบ่อีทเฮาไหมฮะพักผ่อนมันก็หายนะอีทนะถ้าอีทใจนี่บ่ได้เลี้ยงนะเจริญปอนขอบคุณแม่เนอพักผ่อนให้มีความสุขอยู่บ้านอยู่จองเจริญปอนแม่จรูนเจริญปอนแม่จรูนเจ้าไว้สาเจ้ากำลังตื่นไปล้างหน้าเหี่ยก่อนไปตื่นเจ้าแล้วฟังท่านอยู่แล้วลุกเลยยังลุกแล้วก็จะโทรบอกว่าวันนั้นไปร่วมก่อนแล้วเจ้าอาทิตย์ที่ผ่านมานะเจ้าเจ้าท่านสบายดีเนาะสบายดีอีแม่คือเติงหาแม่เนอะเจ้าวันหน้าฉลองเดือนเมษามานะมาครับใดนะเจ้าเอาละเนอะศรัทธาญาติโยมขอปิดสายเพียงตัวอีก่อนเนอะเอาละไผ่โทรมาช่วงนี้จะบ่ฮับเตี้ยก็เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์เสน่ห์กันลงเปิ่นได้เข้ารายการในช่วงนี้ต่อไปเนอะขอบคุณครับอีพ่ออีแม่ตั้งหลายนะที่เมตตาโทรกันมาฮื้อกำลังใจกันมาบางพ่องก็โทรมาหอมบางพ่องก็โทรมาฮื้อกำลังใจบางพ่องก็โทรมาให้ว่ากันไปเนอะบ่ได้ใช้บาตรทุกลูกหลายวันก็ให้อยู่บ้านเพื่อนเราก็ขึ้นเติงหาทุกท่านทุกคนนะอีพ่ออีแม่ตั้งหลายวันนี้อาตมามีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถืออีกรูปหนึ่งเป็นศิลปินเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนจ้อยสอนซอประพันธ์ข่าวเครือบ่ฮู้กี่ปันเรื่องแล้วศรัทธาก็ขอเมตตาเปิ้นว่าโอ้ท่านอาจารย์มาจัดรายการในคลื่นสีขาวด้วยพ่องนอกบ่เดียวเปิ้นช่วยจัดรายการอยู่ที่ลำปางทำฮื้อสีสันคนฟังนี่มีความสุขนักขึ้นคนเฒ่าบักเก่ากับข้าวกับเครือกับซอนี่มันเป็นของกู้กันเนอะศรัทธาว่าเดียวท่านอาจารย์เปิ้นเอาบทข่าวบทเครือนี่มาเป็นคติสอนใจหลายอย่างเนาะสอนธรรมะโดยการใจศิลปะชั้นสูงคือกำข้าวโดยการประพันธ์ของเปิ้นซึ่งบัดเดียวนี้เปิ้นก็ได้มาแอวหามาช่วยกับครูบาอาจารย์ที่วัดเหล่ามนทาวันนี้จะฮือเปิ้นได้ช่วยกันที่นี่ด้วยในการประชาสัมพันธ์กาอย่างกากุฏเตือจะมีแต่อาตมากับตุลุงยองวันนี้จะมีท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงตุลุงยองแล้วก็ลุงโบเนอะลุงโบปารัตดาก็จะมาเนอะวันนี้นะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการลุงโบปารัตดานั้นเตรียมตัวได้พบปะกับลุงโบกับปารัตดาได้ในวันนี้เลยนะวันนี้ได้ปะกันกับเปิ้นแน่นอนตอนนี้ก็จะขอให้ศรัทธา
ขั้นรายการให้เปิ้นสักก้ามฟังเพลงสักเพลงเดียวท่านอาจารย์เสน่ห์การลงพร้อมจะให้เข้ารายการเลยเนอะสำหรับวันนี้คือทุกท่านทุกคนติดตามรับฟังรายการโทรมาก็ดีบัดโทรก็ดีคือมีแต่ความสุขความเจริญจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลาดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ แก้วไทยหวังแก้วตังสามภารัตนะได้ห้องขีดคำพระพุทธธรรมพระสังฆาเจ้า ส
าธารวมใจหนึ่งเดียวน้อมเกล้าสาธุยินดีผูกมัดได้รวมทำบุญคือสร้างเป่งวัดสืบศาสนาต่อไปเจิญปีเจิญน้องศรัทธาไกลกายบอกว่ายิ่งใจรวมใจเกิดสร้างวัดเหล่ามนทาเปิ้นใดก่อนล่างสำนักสงฆ์ตั้งเริ่มทำอารามแห่งนี้จักอยู่ปราจำผู้คนน้อมนำมาสากับไว้เป็นหมู่ที่3เชียงใหม่สายใต้อำเภอดอยหลอที่นี่เริ่มสร้างกันมาบาทาบอกจี17 เดือนมีถุนา2565ปีนี้แหละนะขอเชิญศรัทธาบริจาคสร้างศาลาปาริญเป็นที่อ้างวางศิลาฤกษ์ในชัด12 ตุลาก็ได้มาตัดวันพุธว่าอันดีงามศรัทธาพี่น้องติดต่อติดตามพระสงฆ์ออกนามร่วมทำบุญได้ขอกราบวันตาท่านตนที่ไว้พระครูอาภิวัตรธานาวิกรมท่านอาสาลับประธานขึ้นสร้างไปเหงาท่านเป็นพอยังคืนสีขาวธรรมะเรื่องราวชื่อเสียงดังกองสถานีวิทยุจากห้องเทศบรรยายธรรมมวลนักแหมตนนั้นนาติดตามล้อมพักผู้อยู่ดูแลลามพระครูกัลยาปราโมทติดตามศีลางดงามได้ร่วมเกิดสร้างขอประกาศบุญได้เจริญตั้งไฟและน้ำไปยังญาติโยมศรัทธาเผยแผ่ธรรมะไปทั่วที่สาตามกำลังมาจากหาร่วมใดสาราปาริญญคนที่มาไว้มีห่มบังเงาที่วัดเฮาตานทำบุญได้หันเนชัดกองบุญกุศลน้อมนำวางศิลาฤกษ์เหมือนเฮามัดจำว่าจะต้องทำให้เสร็จหลวงปนขอบุญกินตานที่ได้บอกเอิญสาธุชนพี่น้องได้สุขใจโหยไฟเตะต้องอย่ามาต้องมาปานเคาะชั่วร้ายหายกับหันเป็นโจกตันขวัญและบุญแก่กาอยู่สุขใจพ่อลุงแม่ป้าตั้นที่ได้มาที่นี้และฝากบุญมาจะตาบอกจีมีอายุมันยืนยาวมีความสุขฟังคืนสีขาวดังนึกไว้สีขาวดังนึกไว้เอาบุญมาห่อหุ้มมีเงินมีทองไหลมาเติมตุ่มสมดังกำผาธานาพี่น้องโชคไหลมางานหวังศิลามากันที่นี่มากันที่นี่มีเงินทองไว้บ่ใจบ่ซอยถือกองต่อดอยไผบ่วัดอ้างคนตุกจนทำงานกินจ้างยังดีกว่าคนอย่างนั่น
ปิ่นจวนทำบุญอ้างว่าขี้ข้านอ้างว่าบ่มีเวลาตึกอิดแต่เนาะเปิ่นตัวตันน้ำพริกเดี๋ยวกินจีนปลาตัวตันถั่วงานแล้วกินจีนปิ้งโอ้บทข่าวเปิดหัวรายการเนอะเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายคนฟังขึ้นวิทยุสีขาววันนี้แปลกเสียงเด้อแปลกเสียง มาปะกระดุจเจ้าเสน่ห์การหลวงวันนี้ขอกราบขอพระคุณพระอาจารย์สมชาติหนักๆเนาะที่ให้โอกาสพระหนุ่มเน้นหน่อยทั้งอัตมาภาพอ๋อเดินทางมาจากลำปางอีปอยไม่เฮ้ยแต่ว่าตั้งแต่ออกวัดมา4 โมงแรงมาถึงนี่ก็ประมาณตุ่มปลายก็มาโจยพระอาจารย์มาพองานโอ้ศรัทธาสาธุชนกันนักขนาดนักเห็นโลเต็มแผดขวังลานพิธีวัดอาทิเปิ่นกำลังจะสร้างเนาะวัดเหล่ามนท้าวันนี้โอ้ก็เป็นตีปลื้มอกปลื้มใจปิติเกิดพระอาจารย์ประกาศสวดแต่ว่าหลายจบหลายรอบสวดธรรมจักรแล้วไปสถาติเปิ่นฟังกันตั้งบ้านก็ได้ยินโทรเข้ามาอยู่นะแล้วก็สวดอิติปิโสแฮม108จบคณะศรัทธาโอ้ดีใจเป็นครั้งแรกที่อาตมาได้มาเด้อยมป่อยมแม่นะสำเนียงเสียงปากอาจจะเป็นลำปางหน่อยเนอะการโอการจ๋าเนาะการโอการจ๋าอาจจะโวยไปจ้าเนาะก็จะสปีดกำได้นะก็จะเป็นซอบลงหน่อยอีเนาะอีป่ออีแม่เนาะการโอตั้งสำเนียงลำปางอาตมาภาพอยู่ที่อำเภอแจ่ห่มเนอะยมป่อยมแม่คนฟังรายการปกติจัดอยู่ที่คลื่นที่ลำปางเนาะพระอาจารย์ก็ได้ให้โอกาสได้มาจัดวันนี้ก็ได้มาร่วมงานทั้งวัดเหล่ามนทาเปิ่นจะวางศิลาฤกษ์พร้อมถวายถอดกฐินเพื่อสร้างศาลาเปลี่ยนเหมือนกันโอ้เป็นชะตานาบุญสิ่งนี้คณะศรัทธาเกิดมาถึงจัดเนาะเกิดมาถึง1 ครั้งการทำบุญนี่บ่มีการหยุดยั้งนะเฮาเป็นเจ้าพุทธคนไทยประการฮือตานสำเร็จได้ถือศีลสำเร็จได้ภาวนาสำเร็จได้อยู่ที่การปฏิบัติเลือกเอาคณะศรัทธาทั้งหลายอาการฮือตานนี่ง่ายที่สุดรักษาศีลนี่ก็ง่ายที่สุดภาวนานี่ก็ง่ายที่สุด สุมาอภัยเฮาอยู่บ้านเฮากับปฏิบัติได้เฮาอยู่วัดหรือว่าโอกาสมาวัดยากเฮาก็ปฏิบัติอยู่บ้านก็ได้เนาะผู้ฟังรายการเนาะ ตั้งอาตมาภาพ หันและเป็นติปลื้มอกปลื้มใจทั้งพระอาจารย์โอ้ที่เพิ่นยกถือว่าเป็นวัดเพิ่นมีการกำหนดด้วยลูกเมษาอีกก็ตะกี้ได้ยินทางพระอาจารย์สมชาติเนาะพระอาจารย์ว่าจะมีการฉลองอีหลูกตั้งปลายปีนี้ฉลองต้นปีหน้าแสดงว่าศรัทธาแรงกาที่สุดนะขึ้นสีขาวห้อนี้แสดงว่าโอ้คนฝากนักขอตะกี้รายจื่อรายน้ำคนที่ผลฝากมันทำบุญโทรเข้ามาเลยๆพระอาจารย์จดป้อมตัน เรื่องการทำบุญในปล่อยแม่เนาะการฮือตั้งได้ก็ได้การทำบุญทำทานเนาะเมื่อใจยกเป็นทานจิตยกเป็นทานแต่สิ่งนั่นก็เป็นบุญกุศลที่เฮาได้ฮือทานสละได้บ่เสียได้ค่ะฮือทานแล้วเฮาบ่เสียได้ก็ยังมีความปิติจื่นใจสุขใจว่าได้ทานโอ้พระอาจารย์ก็ประกาศรายชื่อออกไปทั้งวิทยุห้องกันได้ยินห้องคนอย่างว่านะเนาะคนเฮาเนาะอีพ่ออีแม่เนาะฟังรายการพร้อมเพย์หุเนาะการโอนบัญชีมันก็จะยากน้อยหวานละอ่อนหวานลูกหวานหลานเนาะมาโอเรื่องปกติการจัดรายการของอาตมาภาพในอีพ่ออีแม่เนาะจะเป็นสไตล์ว่าอ่านข่าวเล่าข่าวบทประพันธ์ของตัวเก่าปกติจัดติลำปางกันเล่าเป็นเรื่องเป็นเล่าเนาะมันก็แพกสไตล์หน่อยหนึ่งพระอาจารย์กับเป็นมีหลายรูปนักจัดรายการเป็นกันนักเขาก็จัดเหมือนกันแต่เขาก็แพกสไตล์ออกมาหน่อยหนึ่งเขายกเอาของบักเก่าเพิ่นของใหม่ก็เอาเก่ากับบัลละเนาะรักธรรมะโอ้เขาจะยิบยก 84,000 พระธรรมขันธ์เขาจะยิบยกมาโอ้บันเนาจะเสี่ยงการศึกษาธรรมะหรือว่าเฮียนธรรมทั้งว่าการจะฮือตานเนาะมันมีประวัติตำนานการฮือตานสมัยก่อนสร้างศาลาปะเรียนอีพ่ออีแม่นี่ทำบุญก้อยภาวนาภาวนาอธิษฐานทั้งจิตอธิษฐาน
จะได้ยินจีว่าเทวดา เทวดาเทวบุตรพญาอินทร์พญาพรหมตีไปตีมาอีพ่ออีแม่เรื่องการสร้างศาลาประเรียนหรือว่าสร้างศาลากลางน้ำถือว่าอานิสงส์นักค่ะคือว่าพระอินทร์องค์ปัจจุบันหรือเท้ามัคควานเนี่ยนะสหัสเนตกะเนี่ยเพิ่นห้องมันมีหลายชื่อเนาะมันเฮาในห้องง่ายๆว่าพระอินทร์อีหลเกิดจากมัคคามนุษย์อีพ่ออีแม่นี่มัคคามนุษย์คนที่สร้างถนนหนทางแล้วก็สร้างศาลานี่มีเมียด้วยกัน4คนเดี๋ยวจะได้เล่าเป็นข่าวนะเฮาโอจีมันก็พระอาจารย์เปิดกว่ามาหลายรูปเตดมาหลายรูปมันก็จะซ้ำกันฟังแล้วก็อรรถรสก็จะเปลี่ยนไปแหมอย่างหนึ่งลองมาฟังข่าวนะอีปอยแม่เนาะข่าวเรื่องมัคคะมานพผู้สร้างหนทางหรือถนนตำนานเกิดได้เป็นพระอินทร์องค์ปัจจุบันนี่นะขณะศรัทธาต่างหลายลองฟังวันเนาะการทำบุญทำทานอานิสงส์จะเกิดจะใดเนาะ ขอยกมือไหว้เทพไทยองค์ศิลยังตนองค์อินผู้ปกเขตห้องยังคงสวรรค์เมืองบนเตต้องลำดับลำลองแต่เก้าศาสนาสัมมาแต่เล่าเจิญฝังเก้าเงาตำนานมีเมืองหนึ่งนั้นนี่เก้าเงาเนาะคนห้องเรียกขานอาจารคามอันเป็นหมู่บ้านมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านอาจารคามมีใจหนึ่งกาได้เกิดร่วมสร้างชื่อว่ามัคคะมานพเป็นบุตรใหญ่องค์กะขอมภพมีใจพร้อมสร้างตั้งดีเนี่ยมัคคะแปลว่าหนทางมานพแปลว่าเบาที่สร้างหนทางหรือละอ่อนปัจจัยที่สร้างหนทางลำดับลำดาหวานมัคคะมานพเนี่ยหุมสร้างอันอื่นเนี่ยเตี่ยสร้างหนทางอันตีต่ำกันอันนี้อันตีเป็นตุกตีอยากเป็นควักเป็นน้ำกันเลาะงามฮือดีนี่เป็นสร้างหนทางอาจารคามหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่งาม เชื่อว่ามัคคะมานพเป็นบุตรใจองค์กะพร้อมครบมีใจก่อสร้างตั้งดีมีใจก่อสร้างตั้งเตียวมัคคะวิธีเป็นคนใจดีเมตตาจุดานเนี่ยเป็นคนเมตตากรุณามุทิตาต่อคนต่อสัตว์และเปื่อนป้องหนตั้งมีในเป็นคุมยังหันถมคือแปลงคันเลียนลิดขวักเข็ดไม่หนามย้อยตามงามปิดหินก้อนเล็กน้อยแปลงปัดหน้าทางเนี่ยแปลงมอดเป็นหินเป็นแห่เป็นอะไรอย่างเพลปัดวาดออกไปหมดเนี่ยนะปัดวาดปัดทางตาดแปลงหนทางฮือคนเตียวใดเนี่ยสร้างหนทางขนาดสัตตาตั้งหลายผู้คนตั้งหลายหันดีใจซ้ำมีคนใจมาพร้อม32คนป้ากันมาน้อมร่วมโดยจ่วยกึดแป่งทำเนี่ยเมื่อมีคนนำก็ต้องมีคนสร้างอย่างพระอาจารย์เขาเนี่ยเป็นคนก่อแหกแหลกแหกหมันเลยสร้าง วัดเหล่ามนทาเมื่อวางศีลาเลิกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคนศรัทธาสาธุชนทุกเจ้าเขาหลายๆตีหลายๆต่างเปิ้นหู้ว่าเนื่องมีว่าการบุญเปิ้นก็มารวมทำบุญอันนี้ก็เหมือนกันอีปอยอีแม่มัคคะมานพเมื่อแปลงคนตังมีใจแหม32คนหันโอ้คนนี่สร้างความดีจ่วยกันกะนี่หรอกูจ่วยมึงจ่วยอันนั้นกับเพลอันนั้นกับทางนี่นะแปลงคนตังถ้าสบายเดียวเนี่ยถ้าจะพวกเราเนาะลาดย่างมาต้อยกันเนาะลาดปูนก็ลาดซีเมนต์ก็เนาะคือมันดีมันงามเผื่อให้คนเตียวใดไปใดนี่32คน32คนปากันมาน้อมโดยใจเกิดสร้างแปลงทำเจ้าบ้านปีน้องหันดีหันตามมีลูกใจลามฮือตัวเป็นมันนี่คือลูกไปตัวเอาไปตัวไปช่วยเพิ่นไอ้หนำล่าอีน่ะซ้ำว่าได้มีป้อนายจะบานมีใจอาธรรมตามก้อยอิจฉาคอยนวลมาคาหนุ่มน้อยคนไหลหลังป้อจ่วยทำนี่แกบ้านจ่าบ้านป้อแคว้นนี่เนาะมีใจว่าโอ้หมอนี่มันจะได้ดีลำนาลำตากู
เดี๋ยวก่อนกูจะหาหนตังกำจัดมันคือใดอีหรอเมื่อมีคนหันดีหันงามตัวก็ย่อมจะมีคน บ่หันดีตัว คนติ่มหันดีคือคนที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแห่งกรรมขนาดสถานตะหลายเนี่ยคนเฮานะวัดกับบ้านกับวัดกับบ้านมันต้องเข้ากันทุกเจ้าอาจารย์กับปอกแขวนปอกแก่บ้านนี่เนาะอาจารย์แก่บ้านกับตุเจ้าสิ่งหมดเนี่ยมันต้องเข้าหากันถ้ามันอย่างว่านั้นเนาะปัจจุบันกะหันหลายวัดหลายว่าบางตีบางทางกะอิดใจอยู่นี่พ่อนายจะบานมีใจอาธรรมตามก้อยอิจฉาคอยนวลมักขาหนุ่มน้อยคนไหลหลังป้อจ่วยทำมิจฉาคิดไล่ไข่ข้าประหารเลยแต่งแบ่งกรรมกราบทูลเต้าเจ้าหนูเป็ดบ่อฟ้องให้เจ้าห้ามหากษัตริย์พุ่นนะว่ามีกบฏเป็นใจหนุ่มเนาในเมืองพระองค์บัดเต้าส่วนป้อฝ่ายญาหัตถาเหยียกเงาสั่งทหารกาคนในเนี่ยพญากับบ่มีศีลพญากับบ่มีองค์ศีลบ่มีความคิดบ่มีปัญญาบ่มีความคิดแยกแยะฟังกรรมคนเดียวแกบ้านไปฟ้องเฮตอันเอาบ่ฟิดเจรณาหนักทีทวนไปนายทหารไปเดี๋ยวนี้ไปเงียบมันมาไอ้โลสร้างไปเงียบมาจะเอามาเนี่ยอย่างใดกับนายมานพเนาะก็เปิ่นแปลงหนตาหนตางเปิ่นหุมไอ้โลคนไหลหลังพ่อช่วยทำคิดกบฏนะฮะตัวบัดเต้าองค์ตัวปอเจ้าผาญาฮัตถาเงียกเงาสั่งทหารกาคนในออกไปช่วยยับจี้แจงแต่งไข่จัดการตันใดอย่าฮือไว้นานี่กำสั่งกูลากมันไปฆ่าเอาตัวมันมาตีนี้โดตนเจ้าเต้าขุนฟังกำแต่งจี้ไปล้อมหยับเอามากูคน32โด32คนเลยนะ33ถึงมาคามานพเป็น33คนเนาะ32น่ะคือคนตัวรวมมาคามานพกับเป็น33ยับมากูคนได้33ใจแปลงถนนมัดลากมาบนสนามลานค้าอิโลจะเอาไปฆ่าก่อนนะเอาจ้างตัวดำตีดุสวกาเอาตีนป้าตายำยกกวนนายกวนจ้างเกาะขอจ้างชกจ่ายอันว่า30คนเสียจ้างบ่เนี่ยปิกหน้าถอยหนมักขะเป็นคนเมตตาแผ่กว้างไอ้หลงวิธีแหลกจะฆ่าจะได้บ่ฮื้อทหารฆ่าแต่จะฮื้อจ้างฆ่าเอา33คนไปนอนไว้เอาจ้างเขามาใส่จ้างเขาใส่เอาขอซับฮื้อจ้างตัวนี้เป็นจ้างที่ดุที่สวกที่สุดฮื้อฆ่าจะฮื้อย่ำฮื้อฆ่าจ้างตัวนั้นหันด้วยความเมตตาเพราะว่ากระแสจิตของมัคคะมนุษย์เป็นคนที่ใจบุญสุนทานแปลงทุกอย่างที่ดีเพื่อหมู่บ้านและชุมชนสถานที่นั่นเจริญนี่เพราะเป็นความคิดของเปิ่นจ้างหันดังอันบักค่านี่บักค่าต่อไปจะได้เห็นว่าอัน32คนเสียจ้างบ่เนี่ยปิกหน้าถอยหนมักคะเป็นคนเมตตาแผ่กว้างจ้างห้องเสียงโคงโอดโอโหนควางบ่ย่ำแต่เงายังเว้นโลเปิ้นฮู้ว่าคนบุญเงามันย่ำเลยจ้างนะส่วนเจ้า ผาญาก็จะบอกเน้นเอาศาสตร์ปันพอกากะลาศาสตร์ม้วนปิดหูปิดตาจูคนเอามานอนยาวไว้หันหรอเอาหันตัวเป็นจ้างมาอาจจำค่าเอาศาสตร์กะลามานี่หรอศาสตร์นะกะลาคนสมัยก่อนนี่กะลาเหมือนไม่ตีเข้าเนาะอีปอยแม่เนาะเอาศาสตร์เอามาปั่น33คนปั่นจะจ้างเนี่ยเหมือนกันจ้างกันยังหูอยู่ด้วยวิถีจิตมันก็บักค่าเนาะอีปอยแม่เนาะเสียว่าจ้างกับบักค่านี่
เตรียมเงาอยู่พร้อมเนี่ยมีนางสุธรรมานะคณะสถานเนาะจำไว้เนอะสุธรรมาสุจิตราสุนันทาและสุชาดานี่4 คนเป็นเมียของมคามานพผู้ที่สร้างถนนหนทางแล้วก็จะสร้างศาลาชื่อสุนันทาคนลา4 คนเตรียมเงาอยู่พร้อมฟังผู้เป็นผัวอูจาหวานล้อมจุ่มนุ่มกล่าวอ้างกันไปเนี่ยมาพกฟังผัวฝาซุ้มมันอุ้มอย่างกันหมูนี่เนาะแต่เพื่อจะคืดกินคืดตานกำกึดสร้างแต่งห่มย่างบังตาจะแปลงศาลาแคมต่างย่างยอง32 ใจอูกันลุงปองต่างคนรับรองจ่วยเนี่ยห้องรับคือเป๋นี่ปางเสาสปะจอกเวงผากังหลังคาฟ้องว่าคาหับเป็นตังเป็นดังตั้งฝาจ่อฟ้าเอามาปันลมช่วยสร้างค่ะอ๋อเนี่ยก็เลยมาแปลงก็เลยแปลงคณะสถานทั้งหลายนะพ่องก็ว่าโอ้เป็นยากหยังมันกึดกินกึดตันบางคนก็จะหับศาลาบางคนก็หับแปลงฝาบางคนก็หับเสาบางคนก็หับดังคือแปะจ่อฟ้าปันลมนี่คนได้ก็หับหมด32 คนคนได้ก็ใครได้คนได้ก็ใครได้คนได้ก็ใครเอาน่ะห้องก็มารับมาผาตั้งฝาจ่อฟ้าอีกมาปันลมช่วยสร้างเนี่ยเมียเก่า3 ยิงก็จะเรียบข้างขอช่วยห้อมวางจิมเตอะนี่ขอช่วยเมื่อ3 ยิงอู้กันโอ้ผัวแห่งข้าผู้ที่เป็นชื่อว่ามคามานพผู้จักสร้างหนตังเดือนนึงจะสร้างศาลาแหมก็จะสร้างศาลาแหมเมื่อจะสร้างศาลาคนได้กระหับเป็นประท่อกับเป็นเจ้าภาพอีกเถอะเนาะถ้าอย่างคนเมืองเขาน่ะเป็นฮับว่าเจ้าภาพ ถ้าเป็นเจ้าภาพหรือว่าฮับที่จะมาสร้างฮับอุปกรณ์สิ่งนี้เพื่อจะมาสร้างคณะสถานต่างๆเมื่อจะมาสร้างเมีย3 คนเปิ่นสร้างเขากับใครสร้างเนาะเกิดเป็นเมียเศรษฐีถึงเตือแล้วก็เมียแหมคนหนึ่งบ่ใครสนใจเนาะนี่มาจ่อยวางจิมเตอมคามานพก็จะว่าตึงบอกเฮือไก่สักหญิงกำปากหน่อยยับกำปากหน่อยยับบอกตักตามจริงสติห่างชิงอย่ามาเกี่ยวข้องไอ้หลอดเต็มมคามานพเนี่ยขางเมียมันจะว่าขางไปไหนนะขนาดสาราต่างหลักขางเปิ่นจะสร้างกินสร้างตานเปิ่นหอมนั่นหอมนี่เมียกับไข่ตานสามียิงคนนั่นกับไข่ตานคนนี้กับไข่ตานเหลือแต่สู้ธรรมะเนาะผมสนใจอันนั้นในกระแต่งเนื้อแต่งตัวตาแป้งแต่งตัวเนี่ยเขียนคิ้วเขียนตาเนี่ยมาได้รวมจะสร้างตัวแต่ว่า3 คนนั่นกึดเปิ่นจะสร้างเขากับใครสร้างผัวกับมะขางเนี่ยหื้อรวมหื้อกินหื้อตานตัวไม่ยิงนี่มันย่อยหลมปากนักโอ้โหอุ้มใครเข้ากันเนาะแล้วก็เลย3 คนก็เลยหาตังคณะสันตทั้งหลายเนี่ยก็เลยหาตังเพื่อจะสร้างนี่บอกตักตามจริงสติห่างคิงอย่ามาเกี่ยวข้องสู่ธรรมะก็จะจ้องลบเล่ากำฟองบ่อย่างส่วนสุจิตราขายอขายังไข่ช่วยเสริมสร้างแปลงตัวนี่สุนันทาน้องแม่ห้างคิงซวยเจ้าจีปูเลยขอช่วยสักคอนี่คนได้กับไข่ตาลมดส่วนนางสุชาดาก็จะเด็กย่อแปลงกำบ่ดีอย่างนั้นนี่ศาลาสถานประโยชน์แต่สั้นให้เหลือแปลงบ้านเฮือนตาลนี่เนาะสูจะแปลงกับแปลงได้เนี่ยแต่เนาะอีลูกนางสุชาดามาใครสนใจมาใครกินใครตานห่วม3 คนนี่ใครตานขนาดนักเพราะดีใจใครได้ตานด้วยหัวก็ย่ำมือตานเถอะจะลักไปตานนางสุชาดาก็เลยจ่ายอว่าโอ้ยไปแปลงศาลาดีกว่าเอาแปลงเฮียนตาคือป่อคือแม่ข้าดีกว่าไอ้โลประโยชน์แต่ฉันให้เหลือแปลงบ้านเฮือนตาลนางฝั่งลูกหนีกำปากประหารจมจากหุ่นหัน
ตีไหนหวานลำปางเชียงใหม่แล้วปูนทำไม่พอนี่ว่าตีไหนก็จังอาการทำบุญเป็นยิ่งถึงนั่นเป็นเก่าพอใจนี่เป็นกึดได้ไม่ยิ่งนี่เป็นเก่าฟังเถอะกึดใดไม่ยิ่งถึงแปลงนั่นตุกนั่นแปลงแต่งนี่เนาะผูกผ้าใดสมัยนะพอใจเขาเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษแต่ว่าการทำบุญแบบกระทำเหมือนกันเนาะขนาดสถาแต่ว่าไม่ยิ่งเนี่ยส่วนมากจะเปิ่นมีสถาเพราะเปิ่นนิ่มกว่าจิตใจตั้งมั่นกว่ามั่นคงกว่านี่สิ่งเนี่ยก็เลยเป็นติกึดสร้างนี่เมื่อนางสุชาดาเนี่ยบ่ใครกินไข่ต้านรวมนางสุชาดาบ่ใครกินไข่ต้านว่าย่อว่าหาตามใจถ้าใครจะต้านก็ต้านเด้อค่าตึ้มเนี่ยว่าย่อติ๊กเนาะเนี่ยมานบจากำหุนหานบืนปากลูกย่อยมานบผัวนางจากำเป่งปอยสามหญิงฟังกอยแล้วนั้นขยันขยอเป็นกำสตานจาก่าวจากลางบ้านกลางจองมีใจสละสามหญิงตั้งห้องผัวบ่รับรองร่วมใจโดยส่วนนางสู่ธรรมะแม่ใบนาสวยหญิงผัวว่าตานสปะก็ฮกไปหานายช่างสปะฮกไปหานายช่างแปลงเนี่ยสลาเลื่อยไม่ทั่วเมืองหรอนางสุธรรมะหัวหัวมือตานตัวหลันนางใครได้จ่อฟ้าจะได้เดี๋ยวนี้กูต้องมีแผนละวางแผนการสดไปหาที่เปิ้นเป็นศาลาเลื่อยไม้ศาลาควักลายศาลาควักจ่อฝ้าปันลมถ้าว่ามีพอใจหรือว่ามีไผที่ไหนมาถามซื้อห้ามว่านะห้ามว่ามีห้ามคือว่ามีขายห้ามแปลงนี่หรอแปลงคือกับข้าคนเดียวเพราะนางไข่ตาลนี่นายช่างแปลงเนี่ยศาลาเลื่อยไม้ทั่วเมืองเงินจางวางไว้ออกชื่อออกเสียงนางเศรษฐีเมืองใส่ชื่อเป็นเจ้าถ้าไฟซื้อหาฮือตัวตั้นเฝ้าสั่งนายเลยไม่แต่ตักเพราะนางประสงค์เป็นคนใจมักหุ่มสร้างแห่งห้องตั้งบุญหัวก็ใจพระบ่ฮือเมียสูนข้านได้ห่วมบุญเป็นกู้จัดนาให้หล่มใครห่วมบุญอีแล้วเนี่ยกันเนี่ยไปเตอะเนี่ยไผเนี่ยมันทำไมยุงกับข้าไอ้หรออันนี้เป็นปอใจเกิดไม่ยิงไปไม่ต้องได้กับไปนางนี่แฟนสูงไข่ตานลูกมีใจไข่ตานก็เลยไปจ้างศาลาเลยไม่ห้ามเด็ดขาดห้ามฮือขายสุดท้ายก็เป็นจ่อฟ้าของนางพอจำได้ใส่แล้วลูกมาคามันนบจำได้ใส่จ่อฟ้าแล้วลูกก็เลยจำเป็นเอาเนาะมีใจห่มสร้างตั้งบุญผัวก็ใจพระบ่เฮอเมียสูนข้านได้ห่วมบุญเป็นกู้จัดนามานบทั้งหลายก็บ่รอท่าตกลงว่าตาเงินเก้าแปลงศาลาแคมต่างต่อเต้าโจรแล้วเสร็จได้ป้อวันนี่แปลงศาลาแล้วในวันเดียวนะถ้าอย่ายังขึ้นอย่างวัดเรามณฑาเนี่ยแปลงปลายปีนี่แล้วต้นปีหน้าปาดามีค่ะอาจารย์เป็นนักเนาะยังขาดจ่อฟ้าปันล้มแปลงแต่งการไม่เป็นกระดานก็หมดแล้วจอยนี่อันใดก็ใส่หมดเหลือก็จ่อฟ้าและใจคนหาซื้อมาแต่งซอยบ่มีไผจะขายก้าเลยไม่การนายเลยไม่การตอบขานต่อตาเมียท่านสั่งคาซื้อตำอีหรอเมียท่านก็มาสั่งไว้นี่อีหรอไม่เพิ่มฮื้อขายอีหรอไผมาถามไม่ฮื้อบอกจดจำว่าไปอูกรรมกับนางก่อนอันอีหรอถ้าใครได้ไปอูกับเมียท่านคนเดียวอีหรอนางสั่งไว้เพราะนี่นางเป็นคนซื้อไว้แล้วท่านไม่มีสิทธิ์อีโลเอาเลยมักฆ่าคนใจห่มเป็นมักห่มไหนฮะโน มันเดือดนะขนาดสถานเนาะก่อนอันมักฆ่าคนใจก็ไปว่าอันหาเมียแปลงแต่ตักใดห่มมาห่มเป็นเด่นป้นหัวเด็ดไม้ส่วนสุสาดาเมียลาบอกไกลมีใจเนี่ยไปอีหลงไปหาเมียก็เลยเมียก็เลยตกลงปงใจเพื่อจะฮือได้จ่อฟ้ามาใส่ขาดยังศาลา
สาคล้ายๆสาระปรริญญาที่เขาจะเนี่ยนี่เนาะมันจะมีจ่อฟ้าปั้นลมใบหลักกาเนาะมันนี่เอาใส่มาฆ่ากันเลยโซดไปหาเมียก็เลยจ่าปากตานเลยป่งกำห่อไข่ได้เนาะห่อกำไข่ได้ห่มไม่เด่นโป้นหัวแดดไม่ส่วนชุสาดาเนาะเมียลาบอกไก่บอกมีใจไปจ่วยเนี่ยเนาะนี่เมียคนอื่นเนี่ยมดคนนั้นโอ้ถ้าเสด็จถ้าเสด็จว่ะถ้าว่าเจ้าปีหรือว่าผู้เป็นสามีเนี่ยถ้าว่าปีสู้ทำมาเปิ่นได้ตานโจฟ้าน้องกับใครตานเหรอไอ้นี่สู้ทำมาสู้จิตตาเนาะสู้จิตตาก็ถ้าว่าเปิ่นได้สาระเจ้าก็ขอแปลงสาระบัวไอ้โลแปลงสาระนางทำมาได้โจฟ้าสู้จิตตาได้ซาบัวเนาะแหมนางหนึ่งก็เลยว่าโอ้ถ้าว่าได้ซาบัวน้องก็ขอเป็นดอกบัวเตอะไอ้โลเอาดอกบัวมาปลูก3 คนช่วยกันเนี่ยกันสร้างบางคนได้แปลนกระดานบางคนได้จ่อฟ้าบันลมใบหลักกาส่วนนาง3 คนอ่ะได้จ่อฟ้ากับสาระและดอกบัวนี่แหละบนดอกบัวปั้นดอกจังกรมันนี่บัว3 สี4 สีปลูกประดับเผื่องามนี่แปลงสาระบัวแล้วปุ๊บส่วนคนอื่นเป็นเนี่ยด้วยใจแต่นางสุชาดาบ่สนใจนี่จวนไปแปลงห่มมุ้งหัวแปลงขัวไก่ข้ามแปลงหนตั้งเตียวบ่อน้ำนี่คนตะกอนบันว่าสิ่งบันนี้สร้างไม่เตอะมันจักดีขนาดสถานทั้งหลายเนาะส่วนสุชาดาเมียลาบอกไก่บ่มีใจไปจ่วยเนี่ยกุมก้าแต่งตัวป้ามัววัฒะบ่มีหยอดอันเยื่อใหญ่ติเตียนเก่าล่องบ่ต้องถูกใจชีวิตเป็นไปจาดใหม่ต่อหน้านี่คนอื่นมันสร้างบุญเสี่ยงกรรมจากหันขนาดสถานทั้งหลายตายจากเป็นมคามนุษย์ตายจากเป็น32 คนไปเกิดเป็นพระอินทร์ดูอยู่ปั้นอยู่จันพุ่นบนสวรรค์พุ่นอยู่จันตาวัดติงสาพุ่นนี่ฮักษามีมคามนุษย์แหม32 คนแวดล้อมอ้อมข้างมีจ้างนี่ที่เขาหันในหุบในวิหารก้าหันที่ไหนนะที่พระอินทร์ทรงขี่จ้างนะขี่จ้างนั่นนะก็คือจ้างตัวเนี่ยได้เป็นแห้งในการหลักไม้หลักตอกในการช่วยสร้างช่วยมาคามนุษย์สร้างเลยอานิสงส์ได้ไปเกิดบนสวรรค์นั่งเต้นเป็นพระอินทร์สุดท้ายเมียทั้ง3 คนก็ตายปุ๊บไปเกิดบนสวรรค์นี่ภพภูมิใหม่เมื่อไปเกิดบนสวรรค์สุธรรมสุจิตตาได้ไปเกิดบนสวรรค์เมื่อไปเกิดบนสวรรค์ปุ๊บโหเมียทั้ง3 คนมาหมดแล้วแหมคนแล้วไปไหนเห็นหรอสุชาดาไปไหนย่ำหันพจนามาหาตะกอนเมื่อยังอยู่เป็นคนเป็นมาคามานบสร้างอานิสงส์สร้างบุญด้วยกันเปิ่นได้กินได้ตานตัวมันตานลำเดียวมีทั้งใดภพภูมิใหม่ในจัดหน้าก็เลยส่องพระอินทร์ก็เลยส่องยานแก้วลงมาโอ้ส่องหาเมียอย่าต้องหลุมเมียคนละสุชาดาไปทางใดเหียโอ้นางวิบากกรรมอย่ามาแต่มาว่าเปิ่นได้เกิดบนสวรรค์เป็นเทวบุตรเทวดากันหมดตัวเกิดเป็นนกยางนี่ไปเกิดเป็นนกยางใส่กินปลาตามหนองตามน้ำนะขนาดสัตว์นี่กรรมเก่าบ่เสี่ยงน่ะชีวิตเป็นไปจาดใหม่ต่อหน้ากันว่าเสี่ยงกรรมมนุษย์โลกลาคนใจมาคามานบพร้อมสหายตนจูคนมีครบไปเกิดจันดาวว่าดึงเป็นเทวบุตรมีวิมานถึงปราสาทไตรตรึงใจโยนเขตห้องนะวิใจโยนปราสาทนี่เนาะส่วนมานบใจบุญหลายแต่งตองเป็นพระอินทร์องค์นางเก้านี่เมืองบนสวรรค์นี่เวทเขตเต้าปกของเจ้าเมืองแมนมีเมียฮัก3 นางห่วงแหนเมียเห็นแต่องค์มนุษย์โลกลาเต้าเจ้าองค์อินก่อนนั่งพรนา3 เมียแปลงตีฮักนี่ก็จะถามอันนั่งลมพักเอินตักเมียลานี่กาสุชาดาน้องไปอยู่ไหนฮะส่องตาติบลงเมืองคนหลุมใจโอ้เมียมาถึง3แล้วจะได้เมียลาจะมาส่องตาลงมาส่องมากันยันแก้วติบหันนกหยังข่าวงุมงัวอยู่ใกล้แคมหนองปงวังกลางน้ำพระอินทร์องค์สั่งเวทเจนล้ำเนี่ยเห็นดูเมีย
ลงไปพอเยี่ยมจ่าปอว่าเอ้ยเมียฮักจาดเก่านี่นอบุญนางบ่ปอกำห้องแต่งต้นนางนกหยังขาวกันนางไข่ปนฮื้อถือศีลเอาอย่าละนี่นางกินป่าเป็นกำเวนต่อตะจะมาขอดซนบ่วางกินปลากินหอยต้วงดินหัวห่างลอยจาดมึงนางก็คล้องบวงนี้อ้อยพระอินทร์สดลงไปจากสวรรค์หายตัวลงไปในโลกมนุษย์โอ้ไปปรากฏต่อหน้าสุชาดาเนาะเมียเก่าอันเป็นนกยางขาวโอ้ใส่สีขาวแต่บ่มีศีลนี่คณะสถานนกยางนะเขาไม่ได้ว่าเนอะไม่ได้ตีเตียนกับวันว่าลักษณะนกยางมันอันโลมันใส่สีขาวแล้วมันมีศีลมันกินปลากินหอยก็เลยว่าโอ้สุชาดามึงละนึกจัดได้ก่อเมื่อก่อนกูปีกบอกเงี้ยแล้วว่าเปิ่นกินเปิ่นตันจ่วยเปิ่นทำบุญหนองเปิ่นไปนั่นก็ขอจ่วยหั่นหยะนี่ก็ขอจ่วยนี่เทิมหยะเลยเทิมบัดทำเลยพอปีทั้ง3 คนมีเก้าทั้ง3 คนเปิ้นได้ไปเกิดบนสวรรค์มีปราสาทวิจัยยนต์อยู่กันหมดเธออายก่อนนกยางนั่นอายพระอินทร์เฮือได้หันภูมิเก่าจัดหลังก็ได้หันโอ้ตัวเก่าเป็นคนติเสริมตัวเสริมงามดิแต่งามแต่ตัวบัดได้แต่จิตใจบัดสะอาดก็เลยว่าเนี่ยถ้าเธอใครโป้นนะมันบัดยากถ้าเธอใครไปเกิดอยู่กับหน่วมผู้ฆ่าเป็นสามีอดีตจัดเจ้าเธอถือศีลเธอกินปลาตายเธอกินหอยตายเธอถือศีลข้อนี้ได้ปานาติปาตเนี่ยเธอจะได้โป้นจากตรงนี้นกยางขอกก็เลยใจอีแต่เปิ่นได้สุขสบายหาค่ากับมาเป็นคนที่ทะลงวิบากมาเป็นนกยางถือศีลได้แต่สนุ่งขาวได้แต่กินปลาไปกินปลาเป็นหอยเป็นก็เลยจำใจจำศีลเนาะนี่จำใจจำศีลกรรมเว้นในเก่าจัดเก่าเนาะจะมาขอส้นบ่วางกินปลากินหอยต้วงดินหัวหางร้อยจาดเมืองนางก่อคองบวงนีพระอินทร์บอกปันเป็นกรรมก้อนกี้บ่ได้ทำดีก่อไว้เอาเตอะนางเหยมึงกินไส้ปูป่าอันตายน้ำลอยนางนกยางหูกัดอกเป็นฝอยปางหลังเก่าน้อยบุญมันบ่สร้างนับแต่นั้นมาศาสตร์จะแต่งตังล้อกินป่ายังลอยน้ำเอาตัวตายเมนสะเด็นต่อตั้งบ่ไหวสอดดันปอลอยไปสาบดินดึกมันก็บ่ตายซัวปล่อยตันได้รักษาศีลห้าไอ้หลอสองมกินปานจวมนะข้ามหน้ามันนกยางขามันยาวเนาะขนาดสถานเนาะซับป่าได้ตัวนั้นดินดึกโอ้ปล่อยไปอย่างกูถือศีลนี่นะล้อป่าตัวติดตายร้อยน้ำมาใหม่ๆก็มีป่าตายร้อยน้ำเอาเข้า3 วันได้กินหยัง4 วันได้กินหยัง5 วันได้กินหยังบ่มีป่าตายร้อยน้ำมานางก็อ่อนเปียแห้งแข้งขาอ่อนก็นั่นกันหน้ามุบลงน้ำตายไปเสียในวันนั้นจิตก็ได้ไปเกิดโดยบนสวรรค์นี่ปิกไปหาสามีอันเก่าผู้เป็นพระอินทร์อยู่นะจะเอาตัวตายเมนก็สากตอดสะเด่นไปเหียจอยเนี่ยหลายวันไปนางนกยางออกหน้าหากินปลากาแม่น้ำ3 วันก็หมายไปก่อนล้ำบ่มีป่าอันตามลอยไต่ลอยก้มกินกาน้ำอาหารขาดซอยอ่อนเปียเลียลอยจิตขาดสะบันเพราะบุญกุศลมีศีลไว้มันไปเกิดลอดตันจันฟ้าอยู่เป็นคู่ปิงซัดหญิงบอลาเป็นเมียหลวมข้างแต่เดิมก่อนแล้วพี่น้องบ่ได้แต่งเสริมความเก่าเดิมมีมาอย่างอันมันทำบุญจะได้หนุนคันเหมือนสร้างขัวอันกายฟ้าขอจบรายการข้าวสารต่อต้าไผอย่าเล่าหน้ากำลูนเก็บดอกอูนมาสูนดอกใส่ภาษาน้อยยองล้อข้าขอไปตัวจิมเตอขนาดสถานทั้งหลายอันนี้แบบมัคคะมานพผู้สร้างถนนหนทางและก็สร้างศาลากวนตานสร้างสาราเปลี่ยน
32คนผู้เป็นสหายเปื่อนด้วยกันและก็ผู้เป็นเมียแหม3คนเนาะ4คนสุดท้ายบ่ได้ไปเกิดแต่ไปเกิดเป็นนกยางที่ได้เราสรุปไปก็เมื่อว่ารักษาศีลก็ยังโป้นนะคณะสัทธาเนี่ยเพิ่นว่านะการฮือตานรักษาศีลภาวนา3ตางเนี่ยเป็นตางไปสู่สวรรค์หมดถ้ารักษาได้ในคณะสัทธาทั้งหลายเนอะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ปฏิบัติอย่างวัดเรามณฑาเนี่ยเกิดสร้างคณะสัทธาเนอะมาพอเตอะเปิ้นหาจำได้รับกันอาตมาลูกลำปางมาเนาะมากับมาพักอยู่ที่กุฏิท่านเจ้าก็ได้ฟังเสียงเปิ้นเนี่ยโคบเนี่ยกินกันเราจ่อแจกันแสดงว่าเปิ้นทำรับแต่ขึ้นนี่ก็เลิกพอดึกเหมือนกันเพราะจะ4 ทุ่มอันนี้เนี่ยศรัทธาแรงกาแต่คณะศรัทธาทั้งหลายครั้งแรกที่อาตมาภาพได้เดินทางมาเนาะได้มาพอได้มาหันมาก้อยที่เปิ้นสร้างเนี่ยเปิ้นฮอดเชียงใหม่เมืองบุญแต่เนาะลำปางเฮามีก็กับมีเนาะแต่ว่าการยังมาขนาดนี้เพราะอาจารย์เปิ้นก็ศรัทธาแรงกล้าสาธุชนทั้งหลายก็ไหลนาทางกันมาเนาะเบิดหนึ่งตั้งได้ยินพระอาจารย์สมชาติว่าFC เหลือคนฟังรายการเปิ้นมาหนักเด้อพระอาจารย์นี่โลเอาหลายตีหลายตามเมืองฝางเมืองเป้าที่เปิ้นฟังรายการตั้งใจโฮมเฮาก็มีกับคนเฮาน่ะถ้าว่ารายการถ้าว่าเปิ้นออนหรือเปิ้นเกาะเปิ้นเกาะลิงไปก็จะได้ยินคนเฮาอยู่บ่ล่ะม่วนน่ะตัวอ้าวไอ้เหรอเปิ้นฮ้องตัวอ้าวเนาะบ้านเฮาเนาะเปิ้นฮ้องตุปีฮ้องอีเตอะตัวอ้าวเปิ้นม่วนแต่นะเฮาก็จัดกะคืนลำปางมันไปมันไกลคนเฮาไอ้เนาะในคืนเชียงใหม่น่ะเปิ้นไกลบ่ได้ยินแถวโป้นเมืองแป่เมืองน่านพุ่นบ้านเฮามันคืนลำปางน่ะอาตมาภาพจัดอยู่ตี6.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะตีลำปางอันนั้นของวิไลสงฆ์เนาะแต่นี่คือคลื่นใหญ่คลื่นยักษ์เนาะศรัทธากันยักษ์ใหญ่เหมือนกันเมื่อหนึ่งฟังแต่เนอะคนไหลมาเนาะพระอาจารย์หลายรูปพระนักจัดรายการหลายรูปดีเจเนาะดีเจตุเจ้าบรรจัดรายการม่วนเนอะอาตมาภาพกับฟังเหมือนกันแต่ว่ากับฟังตั้งแต่ตี 3 ตี 4ไปละมันก็มีอาจารย์มาจัดอยู่ตลอดเนาะเปิดทับสายกันคณะสัทธาทั้งหลายเนอะลองเปิดทับสายหน่อยตะกี้ขออนุญาตพระอาจารย์สมชาติแล้วว่าถ้าคนไหนใครโทรมามาจ้าอีเนาะมาเบอร์โทรอาตมาภาพเนอะเบอร์โทรตุเจ้าเสน่ห์การลงกับ087 182 0625เนอะอีปอยแม่เนอะ087 182 0625เนาะเวลามันเดี๋ยวนี้ก็50 นาทีที่ผ่านไปเนี่ยไปเนาะเนี่ยรายการเพิ่นคงจะยุติกินกี่โมงหนเนาะเนี่ยเอาพระอาจารย์ว่าเพิ่นก็นั่งข้างๆเนี่ยถึง7 โมงเนาะให้จะมามาจานเนาะวันนี้ก็ได้มาฝากน้ำเลี้ยงเสียงปากเนอะม่วนยังได้กติชมหรือว่าแจ้งมาว่าป่วยไปพระอาจารย์เนี่ยนะเสียงเบาไปก็จะได้การโทรมาได้เนอะขนาดสถานนะเพราะว่าสำเนียงการน่ะเชียงใหม่ลำพูนลำปางเมืองแปะกะมันกับเป็ดกันน้อยนะเป็ดแปะกันน้อยแตกต่างกันน้อยขนาดสถานเนาะเป็นธรรมดาการถ้าจะโฮมมาจะโว้ยหน่อยปล่อยแม่เนาะโว้ยดุมันได้สวกมันได้แต่ว่าเปิดกับมันจะคนสวกคนดุกันเนอะเป็นการการเจรจาการสำเนียงเนาะการกับบ่เหมือนกันนะเฮาบ่โทรของกระจดตันอย่าจ้าเนาะเฮาก็บอกแหมกำเนาะ087 182 0625เนอะขนาดสถานปล่อยแม่ที่เพิ่นฟังทั้งบ้านเนาะใครมามาเหลือมาทักทายก็ว่าเกรงใจพระพุทธเจ้ามันได้ยินเสียงสักเตี่ยเพิ่นอยู่ลำปางเข้ามานี่1 สายเนอะขออนุญาตรับเนอะสาธุเจริญพรสาธุเจ้าสาธุโยมแม่แม่ฟังม่วนม่วนแหละแม่ในสำเนียงทั้งเฮาบนละไหวแม่คนที่ได้แม่คนสอนจำแปงเจ้าสำเนียงไกลกันนะสาธุโยมแม่ม่วนแหละตัวเอาเก่าตัวเอาอีน่ะตั้งลำปางอีน่ะแม่เพิ่นถึงจะเอียลูกเจ้าม่วนดีเจ้าฟังม่วนพวกสาธุโยมแม่ฮอดปกติก็จัดที่ลำปางแม่ก็จะเป็นเรื่องจะเอียว่าน่าเพิ่นติดกันใครหัวกันเรื่องหยังก็ลูกป้ายแม่เฒ่าเพิ่นขอมาเนาะก็จัดไปใครหัวกันคนเฒ่านะโทรมาเรื่องตั้งธรรมพ่องเรื่องตั้งศีลเรื่องตั้งโลกพ่องมาสลับกันนะแม่เนาะสาธุโยมแม่สาธุโยมแม่ครับครับแหมสายหนึ่งคำเนอ
สาธุเจริญพรให้ฟังอยู่เนอะ อ๋อ ตั้งแต่โตนะเจ้า อ๋อนี่โยมแม่หยังกล้าหา โยมแม่น้อยเจ้าบันไหลน้อยลำปาง อ๋อ เจ้า อ๋อโยมแม่น้อยนะอันเอฟซีจากลำปางเขาติดมาเพ่อีหนอ เจ้าฟังชัดเจนเสียพระเจ้า สาธุโยมแม่สม เจ้าฟังสวัสดิ์จัดดีแม่เข้าใจจัดดี อ๋อ ดีเนาะ สาธุโยมแม่ เจ้าไอ้สาธุเจ้า สาธุแหลมสายหนึ่งเนอสาธุเจริญพร กราบนมัสการเจ้าพระอาจารย์ สาธุโยมแม่ทั้งได้หา โยมแม่โทรมาจากลำปางนะเจ้า ลำปางแฮมมอเห็นแล้ว โยมแม่ยังหา อยู่โยมแม่มาลีเจ้า อ๋อ เสือ มันหัวเสือโดนไฟเบิ่งกันแม่ เจ้า แม่ อ๋อปกติแม่จังได้ฟังก่อนตอนเดียวถ้าว่าจัดขึ้นลำปางอีแม่ ฟังเจ้าฟังทุกส่วนลูกโอ้ อ๋อจัดวันการกับวันติดเนาะแม่เนาะสา ฟัง ธุ จนมีผู้ของพระอาจารย์บอกว่ารีบเลยเจ้า สาธุวันนี้มาแอลได้เปิ่นเพ่อยากว่าอาจารย์ก็เลยคือจัดขืนใหญ่เพ่โลเปิ่นเกาะลิงไป เจ้าพระอาจารย์เจ้าโยมแม่หลายๆคนเป็นขยันก็ได้เบอร์ธนาคารของพระอาจารย์จะได้รวมกฐินของวัดของพระอาจารย์ อ๋อเบอร์อันเบอร์กะทิอันกะถินวัดกับผมอะครับ เจ้า นี่กันมัน พระอาจารย์จะทำบุญกฐินกับพระอาจารย์เจ้า ด้วยหลังไม้ก็นะแม่นเนาะเพราะว่ามันจะอันนี้นะแม่นเนาะเพราะว่า มันยาวนะครับอาตมาหาบกับมาได้เตรียมมาเลยไหมเพราะว่าวันนี้มาจูเอลเพ่อย่าไหมเชียงใหม่เพ่กันเลยอันนี้ ยกแม่เขาหาหลังไม้ก็ได้ละเจ้า สาธุได้แม่ได้เดี๋ยวถ้าจัดรายการหลาน7 โมงแล้วแม่นเนาะหลาน7 โมงแล้วนายมแม่นเนาะสาธุสาธุอันตะกี้โยมแม่มาลีลำปางเนาะสาธุสาธุเจริญพรโยมแม่ยังหาโอ้ใกล้กันหันแม่บ้านดินดำแสดงว่าขึ้นถึงบ้านเฮาอยู่ก็แม่อันนี้ก้าอันนี้แสดงว่าแม่ฟังขึ้นขึ้นสีขาวกับปกติอาตมาภาพจัดนี่ขึ้นลำปางมันจะมาถึงแล้วแม่มาถึงบ้านเฮานะโอ้นี่จัดมาเมินน่ะแม่จัดนะจัดแต่ขึ้นลำปางมันตึกประมาณตึกมันเป้ามันแม่กงอยู่มื้อไหนมาอ๋ออันนี้เพราะว่าถ้าว่านี่เป็นลิงใหญ่นะแม่เนาะเป็นก็เลยมันดังทั่วนี่ตุเจ้าแต่อยู่นี่แม่อยู่บ้านกิวหั่นไก่แม่ลายบ้านดินดำอะกะเราเนาะสาธุเจ้าแม่ เจ้าติดตามเธออยู่เจ้า ติดตามอยู่แล้ว เจ้าติดตามเธออยู่ สาธุเจ้าแม่เนอ เจ้า สา เอา ธุ กลับไปศาลเจ้า สาธุสาธุเจริญพรเดี๋ยวแม่ยังหา แม่4,000 ศาสตร์แก้วป่าแม่แดงหมู่9 สำนักสงฆ์หอมบุญหรือว่าแม่น้องหมาเข้าฟังที่ท่านมหาสมชาติเปิ้นห้องนั่นแหละเจ้า อ๋อ แม่ฟังตั้งแต่เจ้าละแม่จิตใจขนาดเลย อ๋อปกติเขื่อนดังกะลำปางอยู่แม่อันนี้ครั้งแรกได้มาจัดกับเขื่อนใหญ่เปิ่นเป็นจัดตาหน้าบุญขนาด แม่ได้ยิน2-3เทื่อแต่ได้ยินตั้งปลายมันน้อยๆวันนี้แม่ได้ฟังเต็ม กะ โอ้โหแม่ชอบขนาดเลยอะธรรมะอย่างเงี้ย มันง่ายได้แม่เนาะมันว่าแล้วก็อธิบายไปนะแม่เนาะเป็นเรื่องเจ้า อาตมาภาพก็ได้รังสรรค์หรือว่าแต่งขึ้นมาเป็น100-200เรื่องแม่นะมันก็มีพุทธประวัติก็แต่งแล้วตอนนี้นะรอออนแอร์อีหล รอออนแอร์โอ้อย่างหนังหน่อยแม่เนาะ สาธุนะแม่ เจ้าว่า สาธุ สาธุเจริญพรหลายๆท่านโทรมาสายมันซ่อนกันลำไปอีแม่มันตูดเนาะ
หับบัตรตานเนี่ยโตเข้ามาใหม่กันได้เนอะหามันเกิดกับวุ่นวายอีเนาะเพราะว่าห้ามโกยอะไรไหมเนาะ มันสลับซับสนกันหมดฮะเป็นเรื่องเป็นราวเนาะธรรมะเอามาอูหน่อยอีปอยแม่นเนาะเดี๋ยวหับแหมสายเนอะสาธุเจริญพรฮะเลขบัญชีของวัดเรามูลค่า เลขบัญชีเนี่ยก่อนเนอะแม่เนอะไปทางใดหาครับโอ้ต้องพระอาจารย์สมชาตินะครับครับหลังไม้ อาจารย์สมชาติเบอร์อย่าง อาจารย์โอ้เนาะพอดีหลังไม้ก็ได้แม่นหลังไม้นะแม่นะเพราะว่าอาตมาภาพได้มาแจมเปิ่มได้ปะนี่นะแม่พ่อรายละเอียดกับบัได้หูรายละเอียดนะว่าลูกลำปางมาหลวมครับอาจารย์เปิ่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่นเนอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนอะเนี่ยเดี๋ยวของพระน้อยไปเอามากำค่ะแม่เนอะกำลังสอนกำลังจะเสาะอย่างครับอีแม่เนอะเดี๋ยวการนี้ทำก้าวนะแม่เนาะเดี๋ยวจะประกาศหน้าขื่นวิทยุนี่แม่เนาะสาธุโยมแม่ได้เขียนเบอร์ให้อาจารย์สมชาติมากำเด้อพระปีค่ะก็คืออาตมาภาพได้มารวมงานเนาะพอดีแล้วอาจารย์เกิดได้ว่าหลักขึ้นสู่เวทีใหญ่เราปกติจัดเวทีน้อยนะอีปล่อยแม่เนาะจัดอยู่ที่ลำปางสาธุนะแหมสายเนอสาธุเจริญพรแม่แก้วข้าวมันกัดโป่งแม่กับฟังจัดเจ้าเหมือนกันนะแม่กับฟังจัดเจ้าเหมือนกันเนาะโอ้สาธุอะไรคะลูกโอ้ยจำสวยนะ อ๋อ อ๋อปกติจัดลำปางแม่เนาะวันนี้ขืนใหญ่เนาะเป็นจัดตาหน้าบุญเปิ่นฮื้อขึ้นเวทีใหญ่แม่สาธุขออย่างจ้าปั้นเลิศแม่ปั้นเลิศแม่ปกติได้ไหมพอดีอันกระแต่งอยู่ตลอดอยู่แล้วติเปิ่นแต่งประวัติคนตายก็แต่งก้อนอย่างนั้นนะนักเพราะว่าแต่ว่ามันเป็นประวัติบุคคลไหมเนาะก็ไม่ได้มาออกอ่านอากาศเนี่ยนะครับนะจะขอจำมันแต่งที่ว่าอันนี้แม่จะตามมันบนตัวคงก็ได้ได้ไหมให้ไม่ว่างก็ไหลไม่โทษนะสาธุได้ไหมแล้วขออันขออนุญาตก็แม่นอกประกาศอันตะกี้แม่ยังหู้เปิ่นโทรมาแล้วก็ได้ถามชื่อเปิ่นกำเปิ่นใครได้เบอร์อันนี้อาจารย์ครับอ๋อครับเบอร์ธนาคารของวัดดอนชัยเนอะอีปอยแม่เนอะโจทย์กำนะครับเนอะเนี่ยแม่เนอะค่ะธนาคารออมสินเนอะแม่เนอะธนาคารออมสินอันนี้ของวัดเรามณฑาเนาะครับอันนี้ธนาคารออมสินแมนเนอร์วัดดอนชัยติกถินวัดบันดอนชัยบันกิวทั้งวัดของอัตมาภาพแมนเนอร์โจทย์เตรียมโจทย์ไปกับเนอร์เอาปากกามาจดกระดาษนี่โลทำตันกับห้าวกับฝาเฮียนทันเลยมินมอก็สายเพิ่น02-005-435-12เมื่ออีปอยแม่เนอร์ได้แหมกำเนอร์02-005-044-3512เนอร์ถ้าจดตันก็จดตันกันหลังไม้แม่เนอร์พอสายเขามานั่งอีกไหมเนี่ยขอห้ามหน้าไม้กับเนอร์สาธุเจริญพรไม่สาเจ้ามาฮะอาจารย์นี่แม่โทรมาจากมาโทรจากไหนก็แม่ไปโทรบริการเดี๋ยวแม่ใส่ทองคันนี้แก้วจ้าอ๋อแม่ใส่ทงเนาะสาธุเจริญพร
2 ปลายแล้วนะจ๊ะ อ๋อ ขออนุโมทนาบุญไปเนอะวันนี้มาวัดลำบุญทานเนาะ สาธุแม่มาเอว เจ้า มา หมิ่นสิหมิ่นอย่าได้หมิ่นประมาทขออนุญาตนะก้าวขาดสิขาดต้นให้ขาดจิตขาดธรรมก้าวทำมาต้องทำบุญ อ๋อ ก้าวคุณสิคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่ก้าวแผ่สิแผ่วัดแผ่เมตตา นั่น ก้าว น่ะ หาสิหาต้องหาพระนิพพานก้าวการสิทธิ์การเดินทางแต่ละสถานนะจ๊ะ สาธุแม่เนาะ จ้าสวัสดี เจริญพรนี่แม่เนอะสาธุเจริญพรเสียงเบาไปนะแม่ฮัลโหล อาจารย์เปิดลำโพงยัง เปิดแล้วครับ เปิดวิทยุบอกเปิด อ๋อปิดวิทยุเบาเสียงลงก่อนแม่เนอะเบอร์ ไม่เลยครับ อ่า ครับแต่ไม่ อ๋อเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่เนอะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์สักทีนึง อ่า ต่อ อาจารย์อู้ไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวขอ อนุญาต อนุญาตพักสกกรรมแม่เนอะก็อู้กันหลังไม้นะแม่เนอะเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นได้มาอู้มาเอ่ยนะฟังเพลงอันอย่างสักกรรมก่อนหน่อยบ่อยแม่เนอะ
เจริญสุขสวัสดีกับศรัทธาญาติโยมอีกรอบหนึ่งเด้อตอนนี้ปีอ้ายใต้หัวยังบ่มากำเตื้อเนาะตุลุงยองเนาะตุลุงยองท่านพระครูสมุชัยวัฒน์นาคเสโนยังรับใจหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์อยู่ ถอนเจ้านี้เปิ่นมีลูกเนนเป็นมีพระสงฆ์องค์เนนตีวัดเปิ่นนักศรัทธาตื่นมาบ่เจ้าเนี่ยเปิ่นก็บ่อยากรบกวนเจ้าบ้านแล้วก็ลูกเนนกันมาช่วยกันทำกับข้าวกับปลานึ่งข้าวนึ่งปลาดูแลกันเองที่ห้านอีเนาะตุลุงก็ว่าช่วงตอนเช้านี้ตุลุงมาบัดตันแต่เนื้อท่านมหาช่วยจัดการดูแลแตนกามอีนะจริงๆแล้วเวลาช่วงนี้เป็นเวลาของตุลุงยองก็ตะกี้ท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงได้มามาจากตักตายกับศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ไปเต้าม่วนขนาดมะคะมานพศรัทธาหันก็การสร้างบุญสร้างกุศลพระอินทร์นั่นน่ะตอนเป็นมนุษย์อย่างเป็นมนุษย์คนหนึ่งไอ้หมอนี้ร้ายเฮ้ยมีเมีย3 คนน่ะพันนามการทำบุญศรัทธา4 คนกัน4 คนเขาตกไปคนแล้วนะพันธนาถึงการที่ว่าคนสมัยก่อนการทำบุญร่วมวัดศรัทธาเนาะแต่คนบัดเดียวนี้บ่มีหิดหอยอย่างอันนะเปิ่นว่าถ้าผัวทำก็ทำเพื่อเมียตัวแต่ศรัทธามันบอกว่าท่านอาจารย์วันก่อนอาตมาชอบนะเวลากินข้าวเนี่ยเขากินแตนได้ก็ว่าแต่เจ็บท้องเข้าห้องน้ำนี่เขาไปแตนเชื่อกรรมได้ก่อมันบัดได้การทำบุญก็เหมือนกันท่านอาจารย์เพิ่นวันก่อนดีเป็นคำที่มันคือความหมายได้ลึกซึ้งการทำบุญก็เช่นเดียวกันเฮาหอมเฮาญาติพี่น้องอีน่ะถ้าเขาบอกเขาและถ้าเขาบ่ได้อนุโมทนาน่ะศรัทธามีกระจื้อบ่ได้มีกระจื้อบ่มีความหมายถ้าเขาจะให้เปิ้นหอมป้อมันจะหอมก็เปิ้นหอมอันนี้50เนอะเปิ้นก็หอมด้วยตัว100ปั่นกันคนอันยืนโยงขึ้นไปผู้ค้าขอหอมกับวัดเหล่าโมทากฐินเปิ้นวางศิลาฤกษ์ผู้ค้าบ่มีปัจจัยอย่างนักหนาบ่มีเหลี่ยวมีแรงไปช่วยเปิ้นอยู่ไกลฝากกับครูบาอาจารย์ยืนโยงเอาขอให้บุญกุศลที่ผู้ค้าทำนี้จงเป็นพละวะปัจจัยอันยังก็ว่าไปอธิษฐานไปศรัทธาถ้าอย่างนั้นได้บุญแน่นอนได้บุญเต็มเนาะแต่ถ้าเฮาบ่เนี้ยอย่างหอมเฮือเขาก็เหมือนนางสุชาดาที่ท่านอาจารย์ว่าตะกี้เป็นนกยางชอบกินเขียดกินปลากินปูกินหอยตามหัวไล่ไปนาศรัทธาเนาะก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมได้เวลาทำบุญอะไรยังก็จังคนสมัยก่อนเปิ้นว่าเจาะใส่หัวนะเปิ้นเวลาจะตานเปิ้นจะอธิษฐานก่อนไปกัน10 คนเนี่ยเอาตังหอมกันหั่นแล้วไอ้นี่ยกเปิ้นยกอธิษฐานก่อนนะอาตมาไปหาหลายตีเปิ้นเนี่ยอย่างอันคือความสำคัญกับการฮือตานครับการอธิษฐานศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นวันที่ครูบาอาจารย์เนาะวัดเหล่ามณฑาที่เขาร่วมกันก่อสร้างสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์วัดเหล่ามณฑาจะยกฐานะขึ้นเป็นวัดวาอารามแต่เดิมมานั้นแม้กระทั่งที่ดินก็ต้องไปแปะเปิ้นไว้ เจ้าของที่ดินเปิ้นใจดีคือแปะศรัทธาก็แปะเปิ้นไว้จ่ายเปิ้นไป6-7 แสนเนาะข้างแหมแสนปลายข้างแหมล้านปลายมันเป็น2 ล้านศรัทธาแต่ว่านิยมแม่คุณหญิงพรทิพย์ยมแม่พรทิพย์โลตรการเปิ้นว่าถ้าจะสร้างศาลาบนตีนี้ถ้าตียังบักแก้มดเชียงแต่เนี่ยมันก็จะไปเป็นศาลาเฮาได้อย่างไรโยมแม่เปิ้นว่าอีแม่จะขอบริจาคซื้อที่ดินไปแหมส่วนหนึ่งศรัทธาสตางค์ตีทั้งหมดเนาะอีแม่โอนคือแหมเนาะก็เท่ากับว่าเป็นเงินแหม2 ล้านส่วนของที่ดินแล้วก็โอนที่ดินเป็นที่เรียบร้อยตะวันแล้วเสร็จสิ้นตะวันแล้วก็ปลายแหมบปอนี้ทำสัญญาการก่อสร้างศาลาการประเรียนวัดเหล่ามณฑาของเฮาด้วยเงินแหม2-3 ล้านเซ็นฮือตังช่างบอกว่าทำเสร็จไปต่ออีทำแจ้งไปก็เบิกได้ทำเสร็จไปต่ออีแจ้งไปเบิกได้กำหนดการที่จะฉลองสมโภชมีเรียบร้อยแล้วศรัทธาประมาณไว้ก่อนก็แล้วกันเพื่อเหลือเพื่อขาดประมาณเดือนมีนาเมษาประมาณเดือนนั้นเนาะอันนี้คือสิ่งที่
กำหนดกฎหมายกันไว้ศรัทธาญาติโยมบัดเดียวนี้ศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ตีหายตีหอมมาเนาะกระเดียวตอนที่จัดรายการสดต่อจากนี้ไป7 โมงปลายถึง8 โมงนั้นนะถ้าอาตมาได้เข้าแหมรอบก็จะประกาศชื่อเสียงเรียงนามคนที่หายที่หอมมาไปเรื่อยๆส่วนคนที่แห่จะหอมหันดีที่สุดคือจดหมายเลขธนาคารไว้เหี่ยกำหนึ่งเนอะถ้าโอนมาที่อาตมาต้องเอาเงินสดใส่ซองให้ปล่อยแม่บัดเดียวนี้สตังค์ในกระเป๋าเหลือบัดนักแล้วนะ จกออกเดี๋ยวเก็บมดแชทขี้ขั้นไปธนาคารเนอะอีปล่อยแม่โอนมาที่ธนาคารธกส.สาขาดอยหล่อเลยนอตีภาคสงฆ์เหล่ามณฑานะเลขที่บัญชีเนอะจดไว้เหี่ยกำ020 208 877 257บอกกำ3 ตัวเนอะจะได้จำง่ายจดง่าย020 208 877 257แหมรอบหนึ่งนะแต่ถ้าจำมาได้ก็โทรมาหลังไมค์เดี๋ยวอาตมาจะรับสายเหอะ020 208 877 257เนอะจะทายอีปอยแม่โทรมาถามได้ภัยใครได้เลขที่บัญชีของวัดดอนชัยหรือว่าวัดบันกิวของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงก็โทรมาหาอาตมาหลังไมค์ก็ได้ตอนนี้จดไว้แล้วล่ะเนาะเดี๋ยวก็ตอนที่ท่านอาจารย์เปิ้นจัดรายการก็บ่ต้องรบกวนเปิ้นหรือว่าถ้าจะถามเปิ้นก็ถามหลังไมค์เอาเนาะตอนนี้จะให้ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงได้เข้ารายการอีกรอบหนึ่งคือเปิ้นได้พักผ่อนพอสมควรแล้วเนาะบ่ได้นักมวยใหม่ตียาวบ่ได้ อินดูเปิ้นศรัทธาจะให้เปิ้นได้เข้ารายการต่อจากอาตมาต่อไปแหมศรัทธามีหยังเด้อจะจากกับเพื่อนเดี๋ยวก็โทรมาหาท่านอาจารย์ครับนิมนต์ท่านอาจารย์เด้อมาแล้วเนอะศรัทธารอรับฟังท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงได้พบปะกันเป็นรอบ2ก็ไปถึง7 โมงเนอะศรัทธาหลังจากนั้นก็จะทางเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงมาเปิดเครื่องแล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ในบริเวณงานตอนนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องวัดเหล่ามณฑาเพิ่นมาช่วยกันเตรียมงานมากันนักกันหลายแล้วเนาะพี่น้องต่างบ้านก็ถ้าดาฟังกันวันค่ำไปจนถึง 4-5 โมงแรงปุ่นเนอะถ่ายทอดสดไปในสถานีเครือข่ายคลื่นสีขาวพบปะกับคนรูปหล่อเสียงดีท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเลยศรัทธากราบพระอาจารย์ติยกโอนไม้มาเฮือนเนออีปล่อยอีแม่เนาะพระอาจารย์ว่ารูปรออีว่าถ้าอีปล่อยอีแม่มาหันนะอันเนี้ยกะไอ้เนาะ เสียงเนี่ยมาเข้ากำนากับตาเป็นหุ่นกินข้าวล้ำอีปล่อยอีแม่เนาะ อยู่บ้านห้วยกล้วยป่าอยู่เจโฮมมันแต่ไกลแต่ว่าสถาบันกะเรื่องดีอยู่ไอ้เนาะตุ้ยมันแต่เป็นละอ่อนครับพระอาจารย์ ตุ้ยมันแต่เป็นละอ่อนหน่อยเนาะมันเติมลงนะธรรมดาหน่อยสาธุชนเนาะทางอาจารย์ประกาศตะกี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีใจที่เนาะได้มาหูมาหันเนี่ยคนเฮาบัดน่ะอาตมาภาคก็เหมือนกบในกะลานเนาะบัดได้มื่นตามีความหูแต่มีความสามารถแต่ว่ากระใจหรือว่าทำโดยตนเองมาตลอดเนาะจริงๆวัดของอาตมาภาพกะเป็นวัดใหม่นะคณะสถานทั้งหลายเนาะเป็นวัดใหม่สร้างเมื่อ 2498 ถ้านับอายุกับประมาณมานี่ก็เนาะมานั่งก็60ปลายกว่าปีนี่พอแยกมาในการสร้างวัดสร้างวาเพราะว่ากัตุเจ้ากับมีสมัยก่อนเนาะเปิดมาอยู่แล้วก็ซึกกับมีมาอยู่แล้วก็ไปกับมีก็เลยมีไผอยู่อาตมาภาพก็เลยเป็นเน้นสมัยเป็นเน้นแล้วมาอยู่วัดก็เลยมาเกิดสร้างวัดสร้างวาเนาะก็มีไก่กุฏิก็วิหารเนี้ยอันน่ะมันมีหยังก็เกิดว่าจะสร้างบุญพระอาจารย์น่ะก็เลยพระอาจารย์สมชาติน่ะเพิ่นว่าโอ้ดีพระอาจารย์นี่เนาะว่ามีกฐินก็อาตมาภาพก็ว่าบ่มีกฐินอาจารย์ 3-4 ปีมาเนี่ยโอ้ยเพิ่นก็ว่านะวัดเพิ่นมีกฐินกันแห่กันดุ่มๆพระอาจารย์ยังมีไปมีจะได้พระอาจารย์ครับไอ้เนาะเฮาบ้านห้วยกล้วยป่าจะไปขอไผเนาะเปิ่นคนรักคนใหญ่เศรษฐีมีเงินประกำจิกายมาตั้งบ้านเฮาสักเตือเนี่ยไปเกิดจะได้อีเนาะเฮาก็ว่าเล่นตังแต่เขาพระอาจารย์เนาะเปิ่นกำลังเป็นยังครับเดี๋ยวผมจะประกาศเฮ้ออีหรอจะเป็นกฐินสามัคคี
จะไปจ่วยมันในวันที่3 เดือนหน้าเนาะก็อนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์เนาะก็ได้ประกาศศรัทธาเมื่อวันออกพรรษาศรัทธาก็ดีใจแบบโอ้ดีอ่ะมันเขาจะได้มีองค์กฐินกับเปิ่นห้องแบบมีใน3-4 ปีละอาตมาภาพก็ดีใจวันนี้ได้มาร่วมงานร่วมกินร่วมทานพระอาจารย์ว่าขอเล่าแบบสดๆกับเนื้อข่าวเนาะมันนั่นอัดเสียงเนาะขนาดสถานเนาะอัดเสียงบันทึกเสียงส่งมาในข้อความแชทพระอาจารย์เพิ่นเปิดมาเปิดในอันนี้เฮียมาเปิดมันมาเหมือนกันอู้แต่ก็ไอ้โลพระอาจารย์ว่าได้ครับได้ครับไอ้ก่อนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนอะเล่าข่าวเนาะเล่าข่าวอันนี้เล่าข่าวบนนี้จะมาย่างอู้นะเล่าข่าวให้มันจบก่อนแล้วก็จะมาอู้กันเนาะเพราะว่าได้ยินกันมันข่าวบนนี้เจอว่าร่วมสร้างสาราปรริญญาวัดเหล่ามณฑาเนาะลองว่าเป็นคำข่าวเนาะว่าคำข่าวยาวๆที่ได้เป็นบทประพันธ์ของอัตมาภาพว่านั่นก็เรื่องออกพรรษาพระอาจารย์เป็นก็ขอมาแล้วก็ได้อัดส่งมาฮือเหมือนกันเนาะฟังถ้าเสียงอัดกับเสียงแต่มันก็คนละอย่างนะอีปอยแม่เนาะเสียงมันก็จะบะพริ้วอินโลมันบะพริ้ว เป็นเรื่องปกติเนาะเขาบัดได้อัดได้เครื่องใหญ่เนาะขอยกข่าวบนนี้เพื่อเป็นการพูดจาวัดเหล่ามณฑาเฮาเนาะยอหัดทาวันตาน้อมไว้3 ดวงแก้วไทยขวางแก้วต่างอาสามพระรัตนะในห้องเขตขามพระพุทธพระธรรมพระสังฆาเจ้าศรัทธารวมใจหนึ่งเดียวน้อมกล่าวสาธุยินดีผูกมัดได้รวมทำบุญเกิดสร้างแผ่งวัดสืบศาสนาต่อไปเชิญปีเชิญน้องศรัทธากายกายบอกว่ายิ่งใจรวมใจเกิดสร้าง วัดเหล่ามนทาเปิ้นได้ก่อล่างสำนักทรงตังเริ่มทำอารามแห่งนี้จักอยู่ปราจำผู้คนน้อมนำมาสักราบไว้เป็นหมู่ที่3เจียงใหม่ใส่ใต้อำเภอดอยหลอดที่นี้เริ่มสร้างกันมาบาทาบอกจี17 เดือนมิถุนา2565ปีนี้แหละนะขอเชิญศรัทธาบริจาคสร้างสาราปาเรียนเป็นที่เองอ่างวางศิลาฤกษ์ในชัด12 ตุลาวันนี้เนาะก็ได้มาตัดวานปุดว่าอันดีงามศรัทธาพี่น้องติดต่อติดตามพระสงฆ์ออกนามร่วมทำบุญได้ขอกราบวันตาท่านโตนติไว้พระครูอาภิวัตรฐานาวิกรมท่านอาสารับประธานขึ้นสร้างไปเยาวท่านเป็นพอยังคืน4 ขาวทำมาเรื่องราวชื่อเสียงดังกองสถานีวิทยุจากห้องเตบรรยายธรรมมวลนักแหมโตนั้นนาติดตามล้อมพักโหอยู่ดูแลงาลามพระครูกัลยาปาโมติตามศีลางดงามได้ร่วมเกิดสร้างขอ สมัติเนอะขอประกาศบุญในการก่อล้างมักค่าต่างจ่วยกามเฮือใดจาเริญตั้งไฟและน้ำไปยังญาติโยมศรัทธาเผยแผ่ธรรมะไปทั่วทิศาตามกำลังมา
จากหาร่วมได้สาราปาเรียนคนติมาไว้มีห่มบังเงาตีวัดเฮาตานทำบุญบ่ได้หันแน่ชัดกองบุญกุศลน้อมนำวางศิลาเลิกเหมือนเฮามัดนาจำว่าจะทองทำเฮือเสร็จล่วงโปนขอบุญกินตานที่ได้บอกเอิญสาธุชนพี่น้องเฮือได้สุขใจโพยไฟเต็ดต้องอย่าได้มาต้องมาปานขอชั่วอะไรเฮือหายกับหานเป็นโจกท่านควันและบุญแก่กล้าเฮืออยู่สุขใจปอลุงแม่ป้าท่านที่ได้มาที่นี่และฝากบุญมาจะตาบอกชีอายุมันยืนยาวมีความสุขฟังคืนสีขาวดังนึกไว้เอาบุญมาห่อห่มมีเงินมีทองไหลมาเติมตุ้มสมดังกำผาธนาพี่น้องโจกใจไหลหางานวางศิลามากันตีนี่มากันตีนี่สถาสาธุชนเนาะนี่คือบทข่าวที่พระอาจารย์มันฮือแต่งไว้ก็เลยมาอ่านมาเล่าฮือฟังวัดเหล่ามนทาเฮานี่เนี่ยการฮือตานก็มีหลายระดับนะตานน้อยตานหนักผมจะอู้ถึงปัจจัยนะคือว่าตานน้อยคือจิตใจถ้าน้อยตามก้อยในการตานเนาะตานแล้วจะได้มันหัวไอ้เนาะตานแล้วจะได้กินหัวเข้าใจไปจะได้หันหัวอันนี้คือตานน้อยตานละน้อยใจน้อยอกตานหนักมีพลังหนักก็คือว่าตานเลยมีความอิ่มอกอิ่มใจบุญเขามีหนักภากฏในจิตใจก็คือปิติเกิดตานไปแล้วสละไปแล้วว่าคือตานเป็นว่าตานกับคนตานกับสัตว์ร้อยข้างมาต่อตานกับผู้ที่เป็นมนุษย์คนพิการตานกับคนพิการร้อยมาต่อกับคนตานกับคนปกติตานกับคนที่ปกติมาต่อกับตานผู้ที่รักษาศีล5ครบตานร้อยข้างกับคนที่รักษาศีล5ครบมาต่อกับคนรักษาศีล8ตานร้อยคนถือศีล8มาต่อกับสามเณรถือศีล10ตานกับสามเณรมาต่อกับตานกับพระสงฆ์กับพระสงฆ์227 ข้อบัดเต่าตานกับพระอริยสังฆะผู้ที่เป็นขีณาสพผู้บรรลุอรหันต์ผู้ที่บรรลุธรรมเมื่อตานกันนี่เมื่อพระอรหันต์บัดเต่าตานกับพระพุทธเจ้าปัจจุบันแบบนี้แหละเนาะพระศาสดาที่ตั้งเป็นองค์อยู่แต่ว่ามีคำสั่งสอนถือเป็นพระพุทธองค์แต่พระสังฆะอริยสงฆ์ยังมีอยู่ในปัจจุบันมันจะว่ามีเนื้อขนาดศรัทธาจะไปว่าหันออกข่าวรายงานถึงวันมีกับข่าวด้านลบทุเจ้ากับมีนะบางคนก็ไปถือว่าทำบุญได้มันได้มาหัวไอ้น่ะอาตมาภาพเคยอ่านในรายการขึ้นลำปางเลยดีว่าตานกับพระปลอมเนี่ยขึ้นสวรรค์ตานกับพระอรหันต์ยังตกนรกเนาะอันนั้นเป็นข่าวติดตามกันมาอันนั้นคือการฮือตานรักษาศีลรักษาศีลสิ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีก็ดีทำใดถูกต้องก็ถูกต้องเพราะว่าฮือตานในจิตใจอันบริสุทธิ์จิตใจอันว่าได้ยกฮือตานสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮือในหันตานมีกี่อย่างตานมีกี่ประการอย่างคณะศรัทธาเคยได้ยินว่าข้าวติบน้ำติบ10 ประการเนี่ยคณะศรัทธาข้าวติบน้ำติบ10 ประการได้ยินแต่ว่าข้าวติบน้ำติบ10 ประการแต่บ่มีไผเอามาตีแพร่น่ะบ่มีตุเจ้าบ่มีใครเอามาตีแพร่ว่ามันมีอันหยังปะล่ำมันมีอันหยังพ่อง10 ประการอาตมาภาพได้แต่งเป็นบทซ้อไว้แต่มาได้แปลงเป็นบทข่าวสกรรมเนาะไม่แต่งเฮือละอ่อนไปจ่อยไปซ้อน่ะไม่เรื่องข้าวติบน้ำติบ10 ประการเพราะการทำบุญเขาก็ทำบุญกรรมว่าบุญนั่นอยู่ตีไหนเนี่ยทำบุญแล้วจะได้แก่ไฝได้แก่คนใดคนตายหรือคนอยู่นี่ตานสัพพะสินทรัพย์เข้าของปัจจัยเงินทองได้มาเก่า
เฮาก็ยังไขโหเนี่ยยามเมื่อหยาดน้ำไม้ตานเนี่ยลักทำบีนั่นเป็นตัวคูณนี่ลักทำดีน่ะเป็นตัวคูณน่ะขนาดสถาทำไว้นิดหนึ่งเพิ่นว่าเข้าก้อนหนึ่งตอดหื้อซัดหื้อกาหื้อหมดหื้อแมงโตกไปในยังปืนปัตภีแผ่นดินหมดกาแมงกากลับไปหลากไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่ามันในหูในโพงมันก็ยังได้อานิสงส์ได้บุญ นี่พอว่าหื้อตานตานไปแล้วน้ำคนหื้อกินน่ะสมมาตรเอาตีนเตะตีนเคลียไปเงี้ยเนี่ยขางแม้แต่ว่าของตาดของตีว่าเป็นเศษไปแล้วตกไปแล้วยังขางเนี่ยมาคนขี้จินี่หันหมูม้ากาไก่ไก่หน้าไก่ตาจังไหลนี่เนี่ยเขาว่ากันมาฮื้อตานได้กะตานฮื้อซัดฮื้อสิ่งบนนี่ถือว่าฮื้อแล้วมันก็จะดีอยู่ดีกับเฮาเนาะซัดได้อิ่มเฮาก็ได้ฮื้อนี่เนี่ยเป็นว่านะยันต้ามจะได้ไก่บุญน่ะเป็นตัวคูณการรักทำดีน่ะเป็นตัวคูณห้องว่าบุญนักมหาศาลการทำบาปนั่นเป็นตัวหารนี่จะได้พบปานสองสิ่งเหมือนละเมื่อเขาตายม้วยไว้เป็นผีสู่อเวจีก็จะขึ้นจันฟ้านี่สู่อเวจีก็จะขึ้นจันฟ้านี่การทำบุญมีกับอนุภาพเนาะการทำบุญมีอนุภาพการทำบาปเขาก็ต้องได้รับเหมือนกันนี่มันก็ย่อมมีผลของบุญก็มีผลของบุญบาปก็มีผลของบาปกรรมก็มีผลของกรรมเมื่อการกระทำไปแล้วสิ่งนั้นจะมาตอบอย่างขนาดศรัทธาได้ทำบุญเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการฮือตานเนี่ยตานโอนมาฝ่องหอมมาฝ่องฝากมาฝ่องเนาะฝากมาตุ้ยมามันได้กะตะกี้หลายๆคนกับคนเท่าที่เป็นโทรมาแม่ใครไปแต่โอ้พระอาจารย์กับพระอาจารย์สมชาตินะครับแข่งกับดีลดกับมีบางคนมันก็อุปสรรคจะอันเนาะอุปสรรคจะอันเนี่ยคือลำบากนี่คือการตันเมื่อคือการคือตันเนี่ยมันมีอย่างผ่องเข้าติบน้ำติบ10ประการอัตุเจ้าเสน่ห์การลงจะมาอุ้งเขาฟังอันนี้มันจะมีในอัตถกถาก็มีในธรรมะบทก็มีในบาลีก็กำมะหูนะแต่ว่ากำบาลีมันมีจริงแต่ว่าอัตมาภาพเอามาตีแพรคำว่าเข้าติบน้ำติบมีอยู่10ประการอัตมาภาพไปได้ในข้อความมาแล้วเลยมาแต่งเป็นคำซ้อไว้เรามาตีแพรพองคำว่าเข้าติบน้ำติบ10ประการมีอย่างพองนี่เข้าติบน้ำติบมีอยู่10อย่างยกมาอ้างมีอยู่10ประการ1อันนัง2ปานังนี่3วัดถังยานังอันที่4 5มาลา6ขันถังวิเลปนังนี่อู้กันไปทีนี่อันที่7ว่าไปแล้วอันที่8ก็คือยาคำว่าเสยยังอันที่9คือยาว่าสัตถังอันที่10คือปฏิเปยยังนี่มีกับคำบาลีถึงนั่นตัวเอาอีแม่จะไปโหมอย่างมันยำโหทางถึงอีโลมีกับคำบาลีมันแปลว่าอย่างเขาติบน้ำติบนี่มีอยู่10อย่าง10ประการนี่คำว่าที่1นะขณะสถานที่1ก็ว่าอันนังได้คือได้แก่ที่ขณะสถานได้คือตานมีข้าวปลาอาหารอันนังนี่อันนังได้แก่ข้าวปลาอาหารสิ่งที่ตานถวายมีข้าวสุกข้าวสารสิ่งเลิศลดนะเขาตันโดยใจกระทำโดยใจหลับจิ้นหลับควายก็มีหันมดกิโลกรัมจังซอมันว่านะน้ำพริกน้ำพงของแห้งของสดอันนี้ห้องว่าอันนังนี่จะเป็นฟันล้างเมื่อเขาดำบุญกินใจเสบียงห่อไว้เป็นถุงเป็นถังแกงเพชรขัวเจ้าเรียกว่าโภชนังต้มยางจีตำสุกในเปื่อยลมเมื่อเขาตายก็จะเป็นของเขาเหมือนตัวกับเงาดูต่างกินดูต่างม่มนี่ขณะสถาดูต่างกินดูต่างม่มโลตานเขาตานอะไรยังต้องไปมันมีข่าวแต่เมื่อหลาย10 ปีอาตมาเป็นละอ่อนพ้นจะติว่าคนตายแล้วฟื้นที่ว่าหญ้านั้นใส่กะกล้วยขายกล้วยเป็นแม่ค้าขายกล้วยตัวเจ้าบิณฑบาตใส่กะกล้วยดิบเสียว่าตายไปหันกะกล้วยดิบมันได้หันกินน้ำเปิ้นกินน้ำกินข้าวตัวไม่ได้กินกำนี่เขาว่าเขาตานก็จะเป็นของเขาเหมือนเขาฝากทำบุญไว้ในธนาคารอีปออีแม่ธนาคารบุญอยู่ที่ไหนบุญมันจะอยู่กับที่วัดอยู่ที่กับปอกับแม่กับมีอยู่กับที่เขากะทำบุญด้วยใจกับมีธนาคารแต่ว่ามาทำวัดที่บุญที่วัดการหยาดน้ำการกรวดน้ำอีตังตานะกับมังอีตังภาวนากับมังอีตังศีลกับมัง
การหยาดน้ำตกตองแม่ทอละนี้อย่างเฮาในอันโยงถวายนาวสาตุน้ำต้นน้อยคานี่อย่าได้ตกสูญหาใช้อย่าหายไปตุ้ยป่าหญ้าอีเนี่ยเป็นบุญกาขึ้นจันฟ้าอย่างนี้ล่ะปันอธิษฐานไหวลูกคนเฒ่าการทำบุญคือการติดสแตมป์คืออย่างเฮาส่งจดหมายอีปอยแม่ส่งจดหมายคือจากหมายก่อนมันต้องมีสแตมป์ติดเนาะส่งจดหมายไปถ้าเฮาติดสแตมป์ถึงผู้รับก็คนส่งไปนี่ถึงแต่ผู้รับบัดถึงเพราะบ่มีสแตมป์การทำบุญเหมือนกันถ้าเฮาบ่หยาดน้ำก็เหมือนกับว่าส่งจดหมายหรือว่ารวมไว้ไม่ติดสแตมป์มันมีจุดหมายไปทางแต่บ่ติดสแตมป์มันก็บ่ถึงย้อนมากลายเป็นของเฮาไปเหี้ยนี่เพิ่นก็ย้อนมาส่งที่เก่าคือการทำบุญคือติดสแตมป์คือหยาดน้ำมันเตอะอีปล่อยแม่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เอาเนาะก็ยังหยาดน้ำกวดน้ำตกตองแม่ธรณีเอาผมหับไว้ลูกปีบน้ำมากลายเป็นมวยบีน้ำออกจากมวยผมกลายเป็นยมุนาคงคานี่แม่น้ำ5 สาย ไหลถึงวันนี้ในประเทศอินเดียเชื่อว่าเป็นน้ำไหลออกจากมวยผมแม่ธรณีเพราะการฮืดตันคือการกรวดน้ำหยาดน้ำนี่เขาติดสแตมป์ไว้เหี้ยนี่เขาเพิ่นเขาจดหมายธนาคารบุญอยู่ตีวัดนี่ขนาดสถานเนาะนี่คือว่าอันนั้นคือการฮืดตันคืออาหารทั้งหลายนี่เขาได้ครบได้กินนี่อันนั้นอันที่สองนี่เรียกว่าปานังคืออะไรอีหรอปานังคือหยังนังนี่ปานังนี่ปานึงอย่างทุเจ้าว่านะครับจ้าอีแม่ปานังคือน้ำมันเนี่ยนะเฮาในตานเนี่ยคำว่าปานังคือว่าน้ำทั้งหลายได้แก่น้ำที่กับไก่เป็นน้ำใสกูยางเนาะน้ำผลไม้เหลือน้ำกันกองเนาะนี่เป็นที่เอามากล่าวอ้างน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำมันเหลวน้ำปั้นนะของตาลน้ำถั่วเหลืองน้ำนมเต้าหู้น้ำฟักแก้วมาปั่นเป็นน้ำปั้นนะถวายพระสงฆ์องค์เจ้าเข้ากำเข้าเข้านิโรธบางคนเปิดนำบางองค์บางโตนเปิดเข้านิโรธก็เข้าอันอย่างก็ตีครูบาอาจารย์ที่เป็นจังก้อยใหญ่เนาะเข้าวิปัสสนาหรือว่าการเข้ากำนี่เรียกว่าปานังคือว่าน้ำคือน้ำปั้นน่ะนี่กินแล้วไปปุ๊บมันเกิดอะไรอย่างคือน้ำร่างกายคนเฮานี่มีหรอดินน้ำลมไฟถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นไปบ่ได้เนาะดินถ้านักลงไปก็นักเนี่ยนักตัวโอ้ยแม่หู้ซื้อว่าไปขีดยาหมูมา2-3 วันนี่นักเนี่ยนักตัวเอ้ยเนาะลูกกันยากอย่างกันยากถาดดินมันนักอย่างคืออ่อนโอ้ถาดล้มอีแม่ใครดีเขาวางในสุมาเตอะตัวเอาออกถึงหลุมถึงบนนี่เหรอไปเป็นปุดปัดเอ็นนั่นถาดล้มมันกำเริบกินของมันจับถ้าร่างกายห้อมสมดุลกันนะอีปล่อยแม่นี่คือถาดมันปกติถาดน้ำถาดล้มเนี่ยถาดน้ำนักลงไปเนาะก็เป็นตุ่มๆอมตัวมันน่ะเป็นบุ้มปองน่ะนี่ถาดน้ำมันนักเดี๋ยวก็ไปท่วมปอดท่วมหัวใจฮะมะไปโรงพยาบาลลากกันไปสูบออกนี่มันก็ลำบากนี่ถาดไฟนักเอาไข่สั่นไข่หนาวนี่ห้อนนี่คือมันปกติแสดงว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สมดุลเพราะเลือดมันไหลอยู่ด้วยทั่วร่างกายเขาขนาดสถานเนาะอีปอยแม่เนาะฟังอยู่ทั้งบ้านสิ่งบนเนี่ยเรียกว่าปานังคือน้ำปานังคือว่าน้ำปานะภาษาตุฟะอูฮือเข้าใจอีเลยเอาไปตานถวายย่อมจะกลับกลายเป็นของวิเศษเฮาจะพูดถือศาสนาผู้มีปัญญาเมื่อตายข้ามเขตเนี่ยจะปาของตานไปถึงก่อนเก้าเหตุย่ำเมื่อได้ทำมาเนี่ย2 อย่างปานังคือน้ำทุกอย่างคือน้ำเมื่อเขาตายล่างงังจะได้ไปหาตัวตานน้ำพริกแล้วกินถั่วงาตัวตานจิ้นป่าเลยตัวตานจิ้นป่าแล้วกินน้ำพริกแห้งอันนี้ปัจจัยของดีของงามนะคณะสถานตัวตานผนาตานได้กินนั่นตัวตานน้ำพริกแล้วไปกินจิ้นป่ามากำสมดุลตานของน้อยกาแล้วไปตานกินของที่มีกาแล้วตัวกินจิ้นตัวกินน้ำพริกแห้งแล้วไปตานของที่มีสิ่งมีกาตัวตานน้ำพริกแล้วกินจิ้นป่าตัวตานถั่วงาแล้วกิน จิ้นปิ้งเนี่ยมันมาถูกเนี่ยเขาตันได้กินนั่นใส่บาตรกับเหมือนกันอีปล่อยแม่ใส่ไปเตอะเนาะสิ่งที่เขากินอีแม่หาได้มาอย่างไรอีแม่กินปลาทูทอดอีแม่ก็ใส่ปลาทูอีแม่กินน้ำพริกอีแม่ก็ใส่น้ำพริกอีแม่กินลาบจีนก็ใส่ลาบจีนเนี่ยเรียกว่าการฮือตันเสมอตัวเสมอภาคเสมอใจฮือตันเสมอสิ่งที่เขาฮือเนี่ยเรียกว่าเขาตันแหละเขาบาสงสัยบาเคลือบแข็งสิ่งนี้ได้บุญเต็มอีปล่อยแม่เนาะเนี่ยคือสิ่งมุติเขาจะได้บุญ อันที่2ว่าไปแล้วอันที่3คือว่าวัดถังนี่ปัญหาว่าไปแล้ววัดถังเป็นสิ่งที่เครื่องนุ่งห่มนี่การฮือตานเครื่องนุ่งห่มเครื่องอ้างว่าอาพรสาบุงลังกาสังฆาผ้าตุ้มนี่
นี่เรียกว่าผ้าป่ากฐินนี่วันนี้วัดเฮาก็จะมีกฐินนี่คือตานอาภรณ์หรือเรียกว่าวัดถังคือวัดถาอาภรณ์เสื้อผ้าเป็นสบงจีวรอันนี้เป็นสิ่งของตานปกห่มชื่อว่าอาภรณ์ผ้าเหลืองผ้าไตรผ้าขาวผ้าป่าเป็นสิ่งล้ำค่าบ่ได้ถอดถอนผ้าเหลืองผ้าเสื้อเนื้อหนังตานสบงจีวรอันนี้แน่นอนผ้าแพรพันเสื้อผ้ากฐินผ้าป่าอนุโมทนาทำบุญไว้สาถึงบัดตกต่ำจ่านี่วัดถังนี่นะเข้าติบน้ำติบนี่นะคณะสันดาวัดถังนี่อันที่3เนาะวัดถังนี่อันที่3อันที่4แล้วอันหยังคือยานังนี่นะเขาติบน้ำติบ10ประการที่4ชื่อว่ายานังคือยานวิเศษคืออันหยังยานวิเศษอันคือว่ายานวิเศษคือตีไว้จอดล้อเฮาเปรียบเสมือนว่าเฮาดับจิตตายไปสู่จันฟ้าถ้าว่าเฮาตายยานังคือหยังยานังคือรถล้างเรือรถไฟเรือเหาะเครื่องบินเรียกว่ายานังคือว่ายานนะนี่ว่ายังคนเฮาไปไหนใดเพราะว่ามียานยนต์พาหนะเฮาจะมานี่แต่ว่าตุเจ้าเสน่ห์กาหลงตุเอาเปิดกับลูกลำปางมาเปิดกับหนังเล็กไหลมาก่อนนะโลว่าไปเลยตุเอาเป็นหนังเล็กไหลได้จะได้เล็กที่ไหนมันไหลได้บ่นผลขายกันเป็นล้านแสนบ่นเล็กไหลบ่นมีทำเขาควายบ่นไปแม่นที่ไหนเล็กไหลอันนี้กันลดนะก็เนาะมันเป็นเล็กลูกไหลลูกลำปางหล่องมาเพ่เชียงใหม่เพ่ดอยหล่อเพ่นี่ขนาดสถานเนาะนี่คือว่ายานนังเมื่อเขาตายแล้วได้อย่างนี่ปออาจารย์เวนตันน่ะเมื่อคอคืออันเป็นดังมากแก้วตัวหนึ่งชื่อว่าอาจารย์ในตัวหนึ่งเฮือเป็นพระใจยังเข้าหอตัวหนึ่งเฮือเป็นไม่ต่อตึดแปนกระดานคำเป็นเกินเงินเกินข้ามขึ้นกายฟ้านี่ขนาดสถานนี่คือว่ายานนังน่ะคือยานวิเศษเขาจะเหาะไปรถสู้ซ่าข้ามทะเลสีทันดอนสิ่งของละภูมิมีอะไรอย่างพ่องข้ามทะเลสีทันดอนไปกะเขาตายไปโลทุกเจ้าข้ามได้ใส่ฮัสดีลิงไปโลปิ้นเอานี่คือสิ่งที่ว่าขายานังเนาะคือเป็นยานวิเศษทุกเจ้าได้ขี่ปราสาทนกฮัสดีลิงคนบ้านนี่ใช้สเปากะขี่หงกะนี่เรียกว่ายานังนี่นะขนาดสตาร์ทั้งหลายนะเป็นเจ้าอีไปเนาะคำว่ายานังเข้าใจในรูปประทับน้ำมาทำผ่องนะนี่คือกำเตดแบบทุกเจ้าเสน่ห์กาหลวงนะมาได้เอาทำที่ขั้นจันสูงอันยังมาว่าอีปอยแมนเนาะคือเข้าใจหมดเนี่ยเขาติบน้ำติบ10ประการได้กันได้ยินว่าขอเงินได้กลายเป็นเขาติบน้ำติบ10ประการอีแหละเนี่ยเป็นสิ่งเนี่ยอันที่3แล้วอันที่4แล้วคือยานวิเศษป่าไปแล้วอันที่5คือมาลาคันทังเนาะมาลาคือดอกไม้งดงามประดับเครื่องสวรรค์คือมาลาคือพฤกษานานาพันธุ์ตานสิ่งนี้ตานอย่างบ้านเฮาไปใส่หลงไว้พระเจ้าปุ๊บใส่ขันดอกขันแก้วทั้ง3ไว้พระเจ้าประดับประดาด้วยดอกไม้สิ่งพวกนี้มันอยู่กูดเทวดาอีบ่อยแม่เมื่อตานปุ๊บไปอยู่บนสวรรค์จันทร์ฟ้าไปอยู่บนสวรรค์จันทร์ฟ้าเรียกว่ามวลดอกไม้ทิพย์เทวดาเนี่ยอย่างพระอาจารย์บรรเทศตะคืนหลวงพ่อพระขั้วอย่างโหน่ะตะคืนบรรเทศว่าเนี่ยดอกมณฑารกเนี่ยคือที่ประดับอยู่บนสวรรค์ตกลงมาเนี่ยก็เหมือนกันคนเฮาได้ตานดอกไม้ของหอมสิ่งเหมือนนี่เกิดมาไปอยู่บนปราสาทสิ่งเหมือนเนี่ยเป็นเครื่องประดับเทวดาจะมีดอกไม้ประดับกายถ้าว่าดอกไม้นั่นตายหมายถึงเทวดาต้องหมดบุญจากสวรรค์เนอะอีบ่อยแม่นี่เหมือนกันนะอันที่คือมาลาอันที่ต่อไปก็คือคันทังอันที่6ติบที่6ได้แก่อันหยังคำบาลีว่าคันทังจะบอกให้ฟังนี่ให้ฟังเหียก่อนคือน้ำอบน้ำหอมกินสลับไก่นี่เกิดมาแล้วห้องหอมเนื้อตัวมันได้ทาแป้งทาครีมเปิ่นมีเนื้อตัวอันกินหอมบางคนน่ะขี้แห่นี่ตะอยู่ใกล้ไผ่ป้อมได้ เหม็นขี้แห่เหม็นเหือเหม็นไข่เหม็นกินออกเนื้อออกไก่เพราะมันได้ตานของหอมมาได้ตานมาลาหรือมาได้ตานคันทังมาได้ตานถูบหอมมาได้ตานสิ่งประดับน้ำอบน้ำหอมได้ไม่จันนี่เสียงเรียกว่าคันทังคือบอกว่าของหอมมาเนี่ยอันที่7ก็คือวิเลปนังคือสิ่งรูปไล่ชำระร่างกายให้เหมาะนี่นะได้แก่สบู่แชมพูผงซักผ้านี่เรียกว่าวิเลปนังคือมันหมดไปหายไปสิ่งติดตัวขึ้นอย่างกินสาบเนื้อสาบตัวใจสิ่งมันเนี่ยชำระลงไป
สิ่งหมดเนี่ยร่างกายเขาสะอาดได้เพราะว่ามีสิ่งจ่วยชำระแต่จิตใจคนเฮาเนี่ยถ้าว่ามันบ่สะอาดจิตใจมันสะอาดเอาอย่างชำระก็คือองค์ศีลธรรมข้อปฏิบัติหมดนี่ชำระออกไปจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่มัวหมองแต่เศร้าหมองเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะนี่หายไปวิเลปนังคือสิ่งที่รูปไล่ชำระร่างกายอันที่8เราได้แก่อายังเนี่ยนะอันที่8คือสุขังเสยยังอย่างโมเนี่ยนะโมเนี่ยนะอันที่8เนาะอย่างที่8ได้แก่อันใดโอ้เรื่องการมาอดแกดโอ้เรื่องที่8ได้แก่อายังคือว่าที่ห้องนั่งห้องนอนที่นอนหนุ่มๆคือเบาะนอนต่างเตียงต่างจองนอนนี่เรียกว่าการหืดตันสิ่งมันเนี่ยเสือศาสตร์อาสนานี่ขนาดสถานทั้งหลายนี่เรียกว่าการหืดตันโต๊ะต่างมานั่งเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างที่8เรียกว่าของทิพย์สบายเนี่ยเขาจะได้นอนได้เติกได้เลือนี่อันทิพย์ที่เก่าคือว่ายาวะสัตถังยาวะสัตถังได้แก่อันอย่างคือห่มกำบังเนี่ยสร้างห่มมุงหัวแปลงขัวไก่ข้ามแปลงหนตั้งเตียวบ่อน้ำเนี่ยขนาดสถาเพราะว่าคือวิมานยานังคือยาวะสัตถังคือสิ่งที่ดีงามเปรียบสะดังเคหะตีอยู่นกก็ยังมีหางคนก็ยังมีบ้านเคหะสถานตีนอนโฮมสเตย์เท่าเห่าเท่าเห่อเนี่ยเขาก็ว่ากันไปสิ่งมันเนี่ย เรียกว่ายาวะสถานถ้าว่าเขาตายโลดได้แก่อย่างคือปราสาทราชมณฑลไปอยู่วิมานของเทวบุตรเทวดาสิ่งมันเนี่ยขนาดสถานทั้งหลายนี่เรียกว่ายาวะสถานเขาต้านอันยังเพิ่มต้านเสือศาสตร์อาสาหนาเปิ่นต้านหลังคาห้อมหลังคาเห็นหรอเปิ่นต้านเสาห้อมเสาวันนี้ก็ไปเป็นตีมุงกำบังหมดนี่อันที่9ว่าไปอันที่10ได้แก่อันอย่างสุดท้ายเนาะสุดท้ายคือปฏิเปยังคือแสงน้ำตาลส่องแสงน้ำตาลคืออันอย่างมีเตียนมีแค่มีไฟในสมัยก่อนน่ะต้านเขาจะไปฟังตามพติสีสายเนาะอันนี้สงใกล้จะถึงเรียนหยี่น่ะเปิดคือว่าเนี่ยคือปฏิเปยังคือแสงน้ำตาลบัดเดียวคือไฟสายไฟฟ้าเนาะส่องน้ำตาลคือหูหันสิ่งบนเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรากฏนี่คือว่าเข้าติบน้ำติบ10ประการอันนี้ขนาดสถานได้ฟังนั่นเนาะข้าวติบน้ำติบ10ประการที่ว่าตะกี้คือข้าวติบซ้ำติบมีอยู่10อย่างเอามาอ้างมีอยู่10ประการ1อันนัง2ยานังยาวะสัตถังวัดถังมาลาคันถังวิเลปันนังปฏิเปยังนี่มีอยู่10อย่างก่อนนะโอ้ตัวเจ้าเอาที่ไหนมาอูลำเหลียเอาที่ไหนมาวาดลำเหลียโหก้าหันไก่หรอว่าไปตามธรรมะเนาะอีพ่ออีแม่น่ะนี่คือธรรมะก็คือการสร้างบุญอีปล่อยแม่สร้างบุญเขาก็ได้หูได้หันเนาะตีว่าคนจะหอมจะหายเนาะจะหายจะหอมอีปล่อยแม่เนอะในรักกระองค์กระถินตีว่าพระอาจารย์สมชาติเนาะได้ตั้งขึ้นเพื่อไปสมทบสร้างที่ว่าดอนใจคือสาระปริยันเหมือนกันอีปล่อยแม่ถ้าว่าจดตันเนอะอันนี้เบอร์โอนหอมทำบุญมาแจกเบอร์โทรศัพท์นะโมโทหอมทำบุญร่วมทำบุญทางวัดดอนชัยอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางคือวัดอัตมาภาพเองคือ02-005-044-3512นี่ธนาคารออมสินเนออีปอยแม่เนอฟังแหมกำเนออันนี้คือร่วมทำบุญวันที่3เนอเดือนหน้าเนอทางวัดดอนชัยบันกิวเนอ02-005-044-3512ธนาคารออมสินจะขึ้นว่าวัดดอนชัยชอไม่หันอากาศยอยักษ์นะอันนี้คือองค์กฐินที่จะไปตอดเดือนหน้าแต่ของวัดเรามณฑาเนอของทกสได้อีกบ่อยแม่โจทย์ไว้เนอนี่ของวัดเรามณฑาเนอวัดเรามณฑาก็คือ02-020-8877-257นี่ธนาคารทกสเนอที่พักสงฆ์เรามณฑาโจทย์แหมกำเนอน่าจะสลับกันกะน่าจะงงกับอีกบ่อยแม่เนอ02-020-8877-257นี่ธนาคารทกสที่ภาคสงฆ์เรามณฑาอีป่อยแม่เน้อไว้จะร่วมทำบุญกับทางวัดทางวาที่เปิ่นกำลังขึ้นกำลังสร้างวัดอัตมาภาพก็เหมือนกันเนาะได้มาเป็นนักเทศน์บรรยายกับวัดกำลังขึ้นกำลังสร้างเหมือนกันเนาะวัดก็มาได้เจริญอันหยังแต่ว่ากำเตือเพราะโอ้อยู่บ้านห้วยโกยป่าขานคมนาคมไปไหนกันเนี่ยนี่ก็ออกมาก็ถือว่าเป็นเจ้าตานาบุญได้มาหัวมาหันตั้งพระอาจารย์สมชาติเนาะคือได้
อาตมาภาพมาโอธรรมะในเขื่อนสีขาวปกติจัดในเขื่อนลำปางเนอะคนได้ฟังใหม่กันบักคุ้นเสียงบักคุ้นหูอย่ามาโอ้โวยขนาดพระอาจารย์นี่เนาะปักโวยไปจ้าเนาะโอ้เสียงย่ำหวานให้เนาะ เป็นปกติไปแม่ทั้งปุ่นสำเนียงจะเนาะเขาจะมาปั๊บเนอมันกลับมาเหมือนใช่ไหมเขาก็จะเป็นการไปปั๊บโอ้เหมือนทั้งพระเชียงใหม่ใจบุญลำพุนใจหวานนี่เป็นน่ะลำปางสำเนียงเปิ่นสั้นสำเนียงกัดถึงสั้นแต่อีปอยแมนเนาะเชียงไฮ้กับเป็นบางโซนเนาะที่เสียงเปิ่นสั้นสำเนียงเปิ่นสั้นแต่บัจจัยเป็นคนสัวคนดุอีปอยแมนเนาะจริงใจอีโลจ้อยเรือสังคมจ้อยเหมือนกันอัตมาภาพกันละออนกำผ้าเนาะในติดตามใน Facebook ก็ได้ติดตามใน YouTube ก็ได้จะหันละออนติไปซ้ออีปอยแมนเนาะละออนไปซ้ออัตมาภาพได้ปั้นได้สอนขึ้นมาตั้งแต่6 ขวบ 7 ขวบละออนลูกกำผ้าพ่อมีแม่มีอยู่กับตากับยายอย่างว่าเนาะคนเฒ่าเลี้ยงหลานอีปอยแม่โอ้ก็ได้รีสังเวชละออนมีเป็น10 ปลายก็เอามาเลี้ยงมาดูแลเนาะเลิกโรงเรียนปุ๊บละออนสู่กับมาเฮียนเขียนเพื่อเขาสละตัวตนเพื่อสังคมได้มาพระอาจารย์สมชาติก็โอ้เป็นที่ดีอกดีใจเพราะมีทัศนคติและมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันมีสิ่งที่คิดมีสิ่งที่รักกันอย่างเดียวกันกันเลยจุดเข้าหากันง่ายหน่อยนะเป็นชาตินาบุญอาตมาภาพดีอกดีใจได้มารวมที่สำนักสงฆ์ดาวมณฑาเนาะทั้งพระอาจารย์เบิกได้ฉันเข้าฉันน้ำกันละมดเหลืองอาตมาภาพโอ้เดี๋ยวคนเดียวแอบเนอะอีปล่อยแม่นเนอะพอเวลามันกะ6 โมงปลายนะเกือบจะ7 โมงละนะ อันเนี้ยปกติได้เตรียมพิธีสถานที่อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเนอะคนเตียวไปเตียวมาอู้จากันหรือมีเสียงรบกวนเครื่องตัดหญ้าดังบ่ๆแบ๊ๆนี่นะดังนอนๆนี่นะเป็นเครื่องตัดหญ้าเปิดทำความสะอาดเนอะอีปอยแมนเนอะเดี๋ยวได้พักเสียงพักสายพระอาจารย์จะได้เปิดเพลงครับเหลือมาอูทักท้ายถ่ายรายการเนื้อฟังก้าอีปอยแม่ก็ฟังกันไปเนอะตั้งทุกเจ้าเสน่กาหลงจากลำปางก็ของดใจเสียงทั้งอาตมาภาพต่ออีไว้ก่อนเนอะยกไม้ให้พระอาจารย์สาธุครับผม โอ้หม่วนนั้นสันเล่า อาจารย์เพิ่นจะได้ไปฉันเข้าก่อนเดี๋ยวเข้าต้มเอาละศรัทธาญาติโยมเนาะ วันนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเหล่ามณฑาบ้านเหล่าเป้า ซึ่งเป็นวันที่เปิ้นได้ก่อหลังสร้างแปลงสร้างวัดสร้างวาวัดเหล่ามณฑาที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาจะยกขึ้นเป็นวัดเป็นวาในอนาคตก็คือตอนนี้ติดินก็เรียบร้อยแล้วส่วนของศาลาการประเรียนก็พร้อมที่จะก่อร่างสร้างแปลงกันแล้ววันนี้เป็นวันที่เปิ้นจะวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนของวัดเหล่ามณฑาของเฮาศรัทธาอีปอยอีเมตตั้งหลายอย่างที่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เข้ารายการมาก็จะแจ้งให้ทราบว่าเปิ้นจะมีการก่อร่างสร้างแปลงเนอะศาลาการประเรียนตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วเนอะในเรื่องของเอกสารการขออนุญาตการก่อสร้างแม้กระทั่งผู้รับเหมาที่จะทำการก่อสร้างเงื่อนเวลาในการที่จะก่อสร้างว่าใช้เวลากี่วันกี่เดือนนะจำนวนเงินเท่าใดนะตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วศรัทธาญาติโยมฉะนั้นก็ขอแจ้งให้กับศรัทธาอีป่ออีแม่ว่าโอ้วันนี้ไผอยู่ใกล้บ่ปอไกลกันสะดวกจะมาร่วมกินร่วมทานร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็ขอเจริญพรให้ได้มาเนอะมาร่วมกันตีบ่ไก่เท่าใดนี่นะพี่น้องตังแถวอุโมงค์นะโยมแม่พวงพกาจากอุโมงค์ก็จะมาวันนี้ครอบครัวสารปีคุณป่ออุดมคุณแม่ขจรเนาะสารพีพร้อมกับครอบครัวน่าจะมาแอวหากันนะวันนี้นะอยู่บ่ปอไก่ โยมแม่โยมป่อถ้าเพิ่นไปทำบุญที่ไหนเพิ่นจะทำกันเป็นครอบครัวซะนะก็เป็นครอบครัวใหญ่ที่ทำบุญร่วมกันเนาะยินดีกับครอบครัวโยมป่อโยมแม่ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายอย่างโดยเฉพาะฝากหอมมาตั้งอาตมาเนี่ยเป็นประจำเลยเนาะสำหรับโยมป่อโยมแม่โยมป่อโยมป่ออุดมโยมแม่สารพีซึ่งเป็นเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีนะเปิ่นก็มีงานที่ไหนบ่ว่าละพอได้ยินอาตมาประกาศต่ออันเนาะอีแม่ขอหอมน้อยนะขอหอมน้อย
ถึงครอบครัวของเปิ้นก็ช่วยกันมาโดยตลอดอันนี้ก็ต้องขอบคุณกับสถานาบุญเนอะครอบครัวสารพีตีบ่เคยทิ้งกันมีงานมีกินมีตานที่ไหนก็ต้องอาศัยกำลังจิตกำลังใจจากโยมป่อโยมแม่ทั้งหลายนี่แหละที่ได้ช่วยกันเนาะลำพังอย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ้นบอกนั้นนะลำพังครูบาอาจารย์ก็บ่ใจว่าโอ้บวชมาอยู่ที่ในวัดในวาติมีทรัพย์สินเงินทองอย่างมากมายศรัทธาบางรูปบางองค์ก็เป็นศรัทธาต่างไปนอกศรัทธาต่างไปอยู่วัดต่างบ้านนอกนี่ก็บ่มีจตุปัจจัยอย่างนักหนาเนาะแต่ก็อาศัยนี่ก็เวลาเปิ้นจังกึดล่ำตามสร้างอย่างก็ได้ศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายได้ช่วยกันนมัสการค่ะโอ้แม่ขจรสารพีพร้อมครอบครัวบ้านเลขที่70หมู่5ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประกอบด้วยนายอุดมสารพีนางสาวรัตนาพรสารพีและนางสาวนวรัตน์สารพีร่วมสมทบกฐิน2วัดเนอะวัดเหล่ามนทาโอ้อันโทรศัพท์มาเสียแล้วเนาะแม่เหรียญตาคำมาบ้านสันหลวงห้างชัดอีแม่ว่าอย่างไรจ้าอีแม่ใครพูดวันเบอร์โทรค่ะอาจารย์ที่เป็นซอเนี่ยอาจารย์จ้างซอให้มาโอ้โทรมาขอเบอร์โทรกะนั่นอันเปิดมาบอกแล้วเขาบอกกันเลี้ยวเหมือนกันอาจารย์จ้างซอแหมมะเนาะเดี๋ยวก่อนเนอะมันวนด้วยแม่เซยด้วยนะเซยด้วยกันแม่เซยด้วยเซยอีน่ะยังเปิดเนี่ยกันนะกะเซยอีน่ะเจ้ามันเซยออกแล้วแม่ชอบเซยเซยอียังเปิดนั้นไปฟังจ้อยฟังซอนะกะแก่กะมันม่วนกะเซยนี่มันกะ087เดี๋ยวกันหน่อย087ยังก็182 0625 เรียบร้อยโทรหาเปิ้นคนเดียวสาธุไปเชยคนเดียวเพิ่นเนอะให้อาจารย์เปิ้นสอนแล้วไปเชยคนเดียวสาธุคนถ้าเพิ่นสอบอีนะพระอาจารย์ก็ได้บุญนะดีกะดีแล้วศรัทธาชอบก็ดีใจแล้วอีแม่สาธุเนอะบุญรักษาเจ้าบุญรักษาบุญรักษาเจ้าโอ้พี่น้องแม่สาบเสมิงนี่มันโทรศัพท์เก่งได้นะแม่อุ้ยอินเนี่ยเจริญพรแม่อุ้ยอินอีแม่ว่าอย่างไรมาหาเสียงหวานไม่อุ้ยขอนเลขบัญชีของท่านหรออีแม่จะหอมวัดเรามณฑาก็ว่าหอมไปตั้งใดหอมท่านนะหอมเฮากะ5363จดเลยเลย5363 5363เจ้า5363 0954 91พระสมชาติเนื้อธนาคารกรุงไทยไปลืมธนาคารกรุงไทยเจ้าเอาละขอบคุณแล้วก็สาขาไหนบัตรสาขาแล้วมันถึงมีรหัสอยู่ในห้างสาขาประตูใจเจ้าสาธุเฮาติดใจท่านมหาสมชาติไอ้น้องเจ้าหลุดไปเสร็จแล้วนะเนี่ยสายเขาแล้วค่ะมันเขาฟังโทรมาเนี่ยอีแม่ข้างสายอยู่53โอเคว่าไปพระสมชาติแต้มโคมมันต้องขึ้นโอนตั้งใดตั้งโทรศัพท์อย่าเจ้าถ้าตั้งโทรศัพท์มันต้องขึ้นเฮ้ยแม่พอพระสมชาติเนี่ยเขียนทุกข้องมันต้องขึ้นจ้าสาธุวันไหนหมูนะวันนี้จะไปด้านกฐินอยู่แล้วแต่อีแม่สะดวกบ่ได้ถูกหวยแล้วก็โอนก็ได้หรอถ้าถูกหวยนี่นี่มันบ่ถูกหวยนี่ตามบุญตามกรรมนะกันเนาะสาธุแม่ตามได้ตามมีเนาะเจ้าอันกะโหบ่จ้องนักนายหยังกะหอมกินหอมตาลพอเปิดได้หอมเฮาได้หอมเด้อไว้สาเป็นกำลังใจท่านนะเจ้าสาธุโยมแม่ปุ๋ยป้อพมาโทรมาแหมกามพี่น้องลำปางโทรมาตะกี้เนาะมันฮับบัตรเนื้อศรัทธาญาติโยมที่
จะให้จะหอมกับวัดเหล่ามนทานะถ้ากึดใจได้ไล่ใจทันวันนี้อีแม่จะให้ลูกหลานโอนจดเบอร์โทรเปิดเบอร์ของงานวัดเหล่ามนทาไว้เนอะอันโทรศัพท์มาโอนนั้นเลขที่บัญชีที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเนอะอีป่อยอีแม่020-208-877-257ธนาคารธกส.เจริญปอนโยมแม่สุแก้วท่านแม่จะหอมอันวัดเรามุทา200นะเจ้า200อีแม่จะมาเองก็ว่าได้แม่ไปได้แม่จะหอมตั้งใดเอาเลขบัญชีวัดเรามุทาเลยเนอะเดี๋ยวแม่จะอันโอนไปให้ท่านนะง่ายดีเห็นมั้ยโอนให้ท่านนะเจ้าเดี๋ยวต่อได้200อีกอะแม่สุแก้วแม่สุแก้วคำอ้วนแม่สุแก้วแล้วของท่านนี่วันที่อย่างก็เจ้าวันที่3วันที่1เนาะวันที่1แม่พฤศจิกายนเนาะอีแม่ตัวใดก็100 200 300อันนี้200เจ้าวัดเรามณฑา200เนาะเจ้าแล้วแม่จะโอนไปเนาะก็ดีก็ค่อยขวายนี่ก่อนเนาะเจ้าสาธุแม่สาธุขอบคุณอีแม่หลายๆเนอะเจ้าสาธุบุญรักษาแม่เนอะแม่สุแก้วคำอ้วนศรีโพธารามยังเนิ้งสารปีเชียงใหม่สถานตะกี้บอกเลขที่บัญชีของวัดเหล่ามนทาเนอะ020-208-877เจ้า877-257ธนาคารธกส.ชื่อที่พักสงฆ์เหล่ามนทา020-208-877-257เนอะสถาญาติโยม020-208-877-257ธนาคารธกส.สาขาดอยหล่อชื่อที่พักสงฆ์เหล่ามนทาพี่น้องต่างเมืองฝางเดินทางถึงไหนแล้วแจ้งผลการรับฟังมาจิ้มในรถฟังชัดเจนก่อนนะฟังชัดเจนก่อนพี่น้องต่างเมืองฝางเนอะโทรมาบอกจิ้มถึงไหนแล้วแม่บ้านแม่ครัวก็เดียวเมืองฝางจะมากินข้าวต้มให้เนอะพี่น้องเมืองฝางจะมากินข้าวต้มโดยให้เนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาเตรียมไว้จิ้มเนอะเนาะพี่น้องเมืองฝางมากัน 4-5 กันรถเนอะโยมปี้ระพีพันธ์เครือโยมาเป็นตัวแทนของหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์หลวงปู่ช่วงนี้เดินนักลำไปเจ็บแข้งเหมะใช่ไหมที่ได้รับอุบัติเหตุเขาก่อนเนี่ยเนาะก่อนตอนนี้ก็เจ็บมีการอักเสบเจ็บขึ้นมาแหมวานศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ใครจะให้จะหอมวันนี้จะโอนมาหอมอีแม่ได้ยินครูบาอาจารย์เพื่อนประกาศอีแม่ใครหอมแต่นะถ้าหอมแล้วก็อยากจะให้ประกาศนั้นก็โทรมาที่เบอร์อาตมาก็ได้ท่านอาจารย์อีแม่โอนไปหอมแล้วเนื้อชื่อไอ้อย่างจะได้จดไว้แล้วก็บบึดหรือว่าเวลานี้ถ้ายังบ่มีไผมาเปลี่ยนมาแทนเตื้อเขาก็จะจดแล้วก็ประกาศไปตัวจดแล้วก็ประกาศให้ทราบไปตัวเรื่อยๆเนาะตอนเจ้านี้ก็มีหลายแล้วนะที่ฝากหอมมาฝากในบัญชีของอาตมาก็มีแต่อยากจะให้โอนเข้ามาที่บัญชีของวัดเหล่ามนทาจะสะดวกกว่าเนอะอาตมาจะเป็นการไปเขียนชื่อใส่ซองแล้วก็จกสตางค์ใส่ไปให้อีป่ออีแม่แฮมอีน่ะความจริงเพิ่นก็โอนมาให้แล้วนั่นน่ะแต่มันก็ถ้าโอนเข้าวัดเหล่ามนทามันก็จะสะดวกไปเลยเข้าอยู่บัญชีธนาคารท่านถึงเวลาเพิ่นก็ไปถอนออกมาใช้จ่ายตามที่มีความจำเป็นเนาะเจริญปอนกับอีป่ออีแม่ตั้งหลายบอกแหมกำก็แล้วกันเบอร์020-208-877-257ธนาคารธกส.สาขาดอยหล่ออำเภอดอยหล่อที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเนอะจดไว้จดไว้ดีๆจดไว้แล้วก็ปั่นกันก็ได้นะอีน้อยอีแม่มีเบอร์ของวัดเหล่ามนทามึงจะหอมก็อีละอีแม่หอม100มึงหอมเท่าใดอีละคือเขาโอนมาเนอะละอ่อนเขาจะหู้วิธีการโอนตั้งโทรศัพท์อีป่อยอีแม่ทั้งหลาย
พี่น้องทางลำปางก็คงจะเดินทางมาแล้วเนาะโยมแม่น้อยอินยาศรีอีแม่ฟังอยู่ก่อนตอนนี้เป็นจะได้พ่องรายงานตัวจิมเหรอพี่น้องทางลำปางที่เดินทางมาพี่น้องทางเวียงป่าเปาโยมแม่จิรพันธ์โมป้อโยมแม่จิรพันธ์โยมแม่เทียมจันทร์นะโยมแม่วันนี้โยมแม่บัวโรยโยมแม่บัวโรยไอ้อย่างก็แรงอย่างก่อนเนี่ย โยมแม่บัวโรยมีแรงอีกอย่างหู้เนอะโยมแม่บัวโรยมีแรงบ้านปูนสถาอยู่บ้านป่าคาต้นพึ่งอีแม่ก็ว่าจะมานะวันนี้มาถ้ามาบ่ได้ก็ลูกสาวจะมาอีวะพี่น้องทางวังเหนือก็น่าจะมาหลายคันรถอยู่วังเหนือเวียงป่าเป้าแม่คาจานแม่สวยท่าก็แม่สวยเนอะเพื่อนก็จะมากันเนาะก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ตั้งหลายท่ามาบ่ได้โอ้ท่านอาจารย์อีแม่ไปบ่ได้แต่อีแม่ใครหอมเนี่ยยังได้ก็เอาเบอร์โทรเอาเบอร์เลขที่บัญชีนั้นนะเนาะเอาหอมตามเลขที่บัญชีธนาคารที่ฮื้อไปจดเอาไว้ถ้าจดบ่ได้ก็ถ้าโทรมาอีแม่บ่สะดวกนะอีแม่บ่จ้างสักอย่างสักเพลงบ่มีไผโอนฮื้อท่านมาหาจะหอมฮื้อสักร้อยได้ก็สักร้อยนี่ได้เนอะถ้าห้าวกันเป็นปันเชี่ยงกระเป๋ามดเกียงเชื่อร้อยนะก็หอมกันเล็กๆน้อยๆก็พอจะช่วยเหลืออีป่อยอีแม่ได้แต่ถ้าเป็นไปได้โอ้มาแล้วเนี่ยลำปางเสร็จแล้วกันนะถึงลำปางประเดี๋ยวนี้มาแล้วเหรอ รถ4 ล้อลำปางเอามาแล้วขนมเส้นลำปางเนื้อแม่นครับแม่นลำปางแต่หูมาแล้วแม่น้อยอินยาศรีแม่เกียงคำแม่หลายคนนะมาแล้วลำปางมาถึงก่อนเฮ้ยเข้าแถวก่อนเพิ่นลำปางมาแล้วลำปางมาแล้วพี่น้องพอกันเนอะเอาไปไหนเลยบอกรถไปจอดที่ห้องครัวเลยเพิ่นเอาลงทานไปลงเนอะศรัทธาช่วยกันพอเนอะตังปุ้นเนาะตังปุ้นตังเพศตังปุ้นช่วยกันอุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือกันไผจะเป็นอปพลบ่มากันแต่หมู่เฮาก็บอกเพิ่นไว้ก่อนเนอะถ้าเพิ่นมาจอดนี่เดี๋ยวรถมันจะเตอกันก็เดียวพี่น้องตังเมืองฝางก็จะมาแล้วเมืองฝางท่านอาจารย์จำเริญมาถึงก่อนเปิ้นตะวันแล้ววันนี้คณะศรัทธาติดตามมาเนาะหลวงพ่อมาบ่ได้เนื้อศรัทธาที่แรกว่าหลวงพ่อจะมาแต่ปรากฏว่าอันขาแข้งที่เปิ้นประสบอุบัติเหตุลื่นล้มเขาก่อนนั้นมันแตกวันนี้ไปเปิ้นเข้าเผือกอย่างแล้วพอเปิ้นบอกหายแล้วก็เนี่ยการขนาดนักเดินไปครับคุ้ยครับเคว้ก็เลยกลายเป็นว่าเกิดอาการบอกค่อยดีขึ้นมาหามเจ็บขึ้นมาแหมอีวะเนาะช่วงนี้ที่ศรัทธาอีป่ออีแม่ยังกินข้าวน้ำจำข้าวงายกันอยู่บ่ได้โทรมาอาตมาขออนุญาตประกาศเนอะของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์ปินตายศสุทัศน์ปินตายศอินตาเปี้ยไปปินตายศอย่างไปลำปางวุ้นหรอโอ้แหมลายแล้วลูกของอีป้อเนอะลูกของอีป้อทรงอินตาเปียนี่นะท่านก็มีสายของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียมีพันตำรวจเอกมนัสอินเถื่อนก็ห่วมหอมมา1,000 บาทพันตำรวจตรีสุนทยาปารมสวปสพภูพิงราชนิเวศ 1,000 บาทนายธนายุทธชัยวงศ์และนางสาวนวพิษต่างแกปินบริษัทรวยล้นฟ้าการเด่นในนามเจ้าของบริษัท 3,000 บาทสถาในการคำแหงและทีมงานร้านลิฟมีเมดซินเนาะถนนนิมานเหมินซอย7 5,000 บาทคุณปิยวัฒน์และคุณเบญจมาศวงอินร้านราชพันธ์เนาะราชทานเชียงใหม่โอ้บ่ใช่ร้านหรอราชทานเชียงใหม่500 บาทเจ้าของร้านบาร์นิมานร้านบาร์นิมานซอย9 500 บาทร้านเซลบี้บาร์นิมานเหมินซอย7 1,000 บาทร้านเทนิมานโครงการวันนิมานเนาะ824 บาทคุณกฤษกรแก้วประเสริฐศุลกากรด่านแม่สอดจังหวัดตาก 1,000 บาทนายวิทยานางกรกวีเด็กชายกรกวี500 บาท
กรกวีวิทยาพรคุณสิริญญานนคร299 บาทคุณสุริยันซอยฟ้าคุณกันธเนศวันแก้ว1,000 บาทร้านพอใจบาร์นิมมานซอย7 500 บาทร้านเม็กคริสคาเฟ่ถนนคันคลอง500 บาทร้านเพดิมานถนนสุเทพ300 บาทป้าจันทรีจารณะอำเภอสารปี300 บาทนะเอาต่อไปร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์ทิฉลาดสพภูพิง200ร้อยตำรวจเอกชัชวานตันตาสพภูพิง100 สาวร้อยตำรวจเอกวีรพันธ์บุญแสงสพภูพิง100 บาทดาบขเชนสายสุวรรณ200 บาทนายสมเจตเสาแปลงพร้อมครอบครัว100 บาทนายไพโรธแก้วป้อมพร้อมครอบครัวอุทิศกุศลให้ป้าวิทรสิงคะบานฟ่อนห่างดงเจียงใหม่ 1,000 บาทร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียและครอบครัวพี่น้องข้าราชการตำรวจสพภูพิงผู้ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามอีกจำนวนหนึ่งรวมยอดในสายบุญนี้มีจำนวนเงินทอดกฐิน 27,600 บาทนี่นายธนวัฒน์นางวิไรวันไวเลิศแห่ม 1,000 บาทร้านหมอกฟ้าบานฟ่อนคุณออมใจไวเลิศเทศบาลสันกำแพงแห่ม200 บาทสันกำแพงเนอะรวมแล้ว 27,600 บาทท้วนก็ขออนุโมทนาบุญในนามของครูบาอาจารย์ซึ่งก็มีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์นำกินนำตาลนำศรัทธาญาติโยมสร้างวัดแปลงวานในคราครั้งนี้อนุโมทนาบุญให้พ่อแม่นักศีลนักบุญทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาคือมีแต่ความสุขคือมีแต่ความเจริญพยาธิอาพาธก็ดีข้อเกณฑ์เป็นภัยก็ดีความกังวลอนตรายในจิตในใจแห่งท่านตะลีได้หอมได้หายมาลายหายไปแม้นว่าท่านเจ้าจะอุติสะบุญกุศลไปกับเจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายที่ปื้นล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาเปิ้นได้กินเปิ้นได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมืองแก้วยอดเนรปานนั่นจุงจังมีเที่ยงแต่ดีหลีลูกเนตรวันเชื่อมสัญญาณเข้าเครื่องเปิ้นเด้อเดี๋ยวจะได้ถ้าออกนี่แล้วเดี๋ยวก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านอื่นได้มาเป็นโฆษกประชาสัมพันธ์กันต่อไปท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ศรัทธาอยากจะฟังน้ำเนียงเสียงธรรมอาจารย์สักน้อยศรัทธาจากลำปางเปิ้นว่าท่านพระครูอยู่ก่อเฮือมาอู้ชกรรมแล้วเปิ้นไข่หู้เรื่องวันนี้นะกับนิมนต์ท่านพระครูครับผมขอเจริญพรเนอพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมอาตมาก็ได้มาอยู่ช่วยกันที่งานนี้กับท่านอาจารย์ท่านพระครูพิพัฒนวิกรมแล้วก็บาอาจารย์ร้ายรูปก็วันนี้ถ้าใครมีโอกาสได้มาร่วมก็ขอโมทนาสาธุเนาะเพราะว่าตอนนี้ฟ้าฝนก็รู้สึกว่าเป็นใจละนะตกลงมาพ่องกับว่าฝนพ่องกับว่าเหมยจ้างได้แน่กับโมโหมันจะว่าฝนก็บ่ใจจะว่าเหมยก็บ่ใจเม็ดมันใหญ่น้อยหนึ่งแต่กับว่ามาถึงขั้นฝนน่ะก็สักขวายมาก็ถ้าจะเป่งเต็มกันเต็มงานกันมาหลายวันพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมก็โมทนาสาธุกับมวลบรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมบางท่านบางคนเพิ่นบ่ได้มาได้ยินครูบาอาจารย์ประกาศบุญประชาสัมพันธ์เรื่องการสร้างวัดใหม่เหล่ามนทาที่นี่ก็ได้ร่วมบุญกันมาทางอาจารย์ที่ฝากกันมาก็ได้มาถึงแล้วอย่างที่วัดที่วาที่นี่วันนี้ก็เป็นวันถือว่าเป็นปฐมฤกษ์อุดมมงคลในการที่เขาจะได้สร้างถาวรวัตถุก็เกิดมีขึ้นในวัดใหม่ที่นี่จะมาภาพเองในฐานะเป็นพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี้ยหลายรูปหลายตนก็เข้ามาดูแลประคับประคองคือวัดเกิดขึ้นมาใหม่นี่ได้เป็นวัดที่เป็นที่กินที่ทานที่ดีของศรัทธาญาติโยมโดยลักษณะของวัดที่ตั้งนี่ก็มันเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่งเพราะแม่ศรัทธาเพิ่นอยู่กลางบ้านเนาะ
เพราะฉะนั้นการไปมาหาสู่ของศรัทธาญาติโยมก็ดีคนในบ้านนี่ก็ดีนะคนเฒ่าคนแก่อย่างเฮาฮู้กันพ่อแม่ก็ฮู้ดีว่าโคข้านาโมจะไปไกลยิ่งวัดเก่าเพิ่นอยู่ฝากถนน4 เลนกำซ้ำเนี่ยข้ามก็ยากรถถนนสายเชียงใหม่จอมตองสายเชียงใหม่ฮอดนี่มันเป็นถนนแหล่งสายท่องเที่ยวไปอินทนนท์ก็ไปทางไปพดแม่ฮ่องสอนในรถจะวิ่งนักสถานเพราะนั้นข้ามถนนลำบากคนเฒ่าคนแก่ที่เคยข้ามไปวัดเก่าที่อยู่ฝากปูนฝากวันตกถนนก็เป็นเรื่องยากเคยมีคนเฒ่าเอาจะว่าเฒ่าแต่กับให้ขี่รถเครื่องอย่างนั้นก็พอปานกลางเคยขี่รถเครื่องไปจะข้ามกับรถมาโจรข้าวต้มขนมดอกไม้ข้าวตอกดอกไม้เหี้ยฟื้นกลางถนนก็เป็นที่น่าเก่งน่ากลัวน่าเอ็นดูศรัทธาก็คนเฒ่าคนแก่ก็ย่านละบอกให้ไปว่าก็เป็นที่น่าเอ็นดูว่าเปิ้นเหมือนพ่อแม่ศรัทธาเนี่ยว่าถึงเวลาความสุขของคนเฒ่าคนแก่ก็คือการได้ไปวัดได้ไปทำบุญบางทีบางเตื้อลูกหลานเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสังคมผู้สูงอายุมันนักเข้ามาแล้วก็คือคนหนุ่มคนน้อยที่จะมาดูแลพ่อกอยพ่อแม่ศรัทธามันก็มีน้อยลงการอำนวยความสะดวกการไปการมามันก็ลำบากถ้าลูกถ้าเต้าได้เนอะวันใดมันจะไปส่งแม่ไปวัดพ่อไปวัดมันประจับวันหยุดมันหมอันเตี้ยวันศีลมันหยุดจับวันหยุดมันก็ลูกควายเดือดที่เขาเนอะก็บ่ดีคนเฒ่าก็ง่อมเหงาใครไปก็บ่ได้ไปจิตใจติดอยู่วัดตัวบ่ได้ไปแข้งขาก็บ่ดีเนี่ยถ้ามาเขามาเล็งหันถึงความลำบากของผู้สูงอายุอย่างนี้ก็เลยว่าเขาแปลงวัดเถอะเพิ่นเถอะในกลางหมู่บ้านนี้เพื่อจะได้ไปมาหาสู่มาวัดมาวาง่ายก็เป็นอย่างนั้นแต่นะถ้าว่าพ่อแม่ศรัทธาได้มาหูมาหันตั้งแต่แรกแปลงวัดมาไหม3-4 เดือนเข้ามานี่ศรัทธาประยุทธ์สักวันมาช่วยกันคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนปานกลางที่เพิ่นเป็นสลายอย่ามาช่วยกันแปลงกุฏิแปลงอย่างที่มันเพิ่นมีฝีมือแปลงได้เพิ่นก็บ่ต้องได้จ้างล่ะประหยัดกล้าจ้างไปแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำถึงวันเนอะบอกคือศรัทธาญาติโยมเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันเลี้ยงหมู่เดียวกันนะได้มาทำงานร่วมกันกินด้วยกันเนี่ยการด้วยกันได้ได้จากเกิดความผูกพันสัมพันธ์ในสังคมในครอบครัวในหมู่บ้านดีขึ้นจากคนที่บอกค่อยได้พบกับมาเอาวัดเป็นศูนย์กลางอย่างนี้ถือว่าอาตมามาหันว่าตั้งแต่เริ่มสร้างวัดมาก็เป็นที่ในใจเนี่ยก็ว่าเป็นที่ประสบความสำเร็จในการวัดเป็นศูนย์กลางละคือแก่ชุมชนที่นี่เพราะนั้นพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมที่ได้ทำบุญร่วมกันขอโมทนาอย่างยิ่งเนาะก็บรรยากาศเริ่มเปล่งและศรัทธาวันนี้ก็ภาคเจ้านี่ก็คงจะเป็นการร่วมทำบุญกันปกติพิธีการก็คงมีตั้งแต่เมื่อตอนกินข้าวตอนแรกประมาณเที่ยงก็จะเริ่มแห่ขบวนพระกฐินขบวนในต้นเงินที่จะร่วมทานกันวันนี้หลายบ้านหลายจองก็มาร่วมกันมีการเปิดโรงทานเรื่องอาหารการกินพ่อแม่ศรัทธาโรงทานมากมายวันนี้ก็พระสงฆ์หลายๆรูปได้มาช่วยคืดกันก็เป็นที่น่าโมทนาขอบคุณกับครูบาอาจารย์ในการดำริการสร้างวัดนี่พระนามาภาพเองถึงจะเป็นเจ้าของถิ่นเนาะว่าเป็นคนเป็นบ้านเกิดแต่ว่ามีกับพระสงฆ์หลายรูปเหมือนกันที่เป็นคนในหมู่บ้านนี้เป็นคนในหมู่บ้านนี้แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสมาอยู่วัดมันก็ยากแล้วเนาะเพราะว่าเขาก็อยู่ที่ไหนก็กุ้มหั่นก็ถือโอกาสว่าก็มาทดแทนบุญคุณบ้านเกิดถ้ามีโอกาสก็มาร่วมกึดวัดกึดวาช่วยกันก็มีพระสงฆ์ที่เป็นคนในถิ่นกำเนิดนี่หลายตนหลายรูปก็มาช่วยกันการดำเนินงานการคิดกันการสร้างก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์มาช่วยกันวัดนี้ก็คงจะเป็นไปได้โดยตามที่ตั้งใจไว้วัดเหล่ามนทานี่ตะคืนท่านอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้เทศน์ฉลององค์กฐินตะคืนนี้ลำดับลำดาเรื่องความสำคัญของคำว่าดอกมนทานั่นซึ่งปกติญาติโยมพ่อแม่ศรัทธาบางคนก็คงได้ยินมาพ้องเพราะว่าเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ
เรื่องตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จตรัสรู้รับขันปรินิพพานก็เหมือนกันจะเปิ้นก็เกี่ยวข้องกับดอกบนทาที่เทวบุตรเทวดาได้เอามาปูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แต่ว่าดอกบนทาที่เป็นต้นไม้แต่บนโลกเขานี่เนาะมันจะมีอยู่แต่ว่าคนบอกให้รู้จักดอกบนทานี่จะเป็นไม้ในตระกูลของดอกจำปีจำปานะศรัทธาญาติโยมแต่ว่าต้นเปิ้นจะใหญ่ใบเปิ้นจะกว้างกว่าและดอกเปิ้นก็ใหญ่กว่าก็อาตมาคิดใจว่าดอกไม้นี่มันพิเศษมันเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติแล้วก็บอกให้มีไผ่เอามาตั้งชื่อบ้านชื่อวัดเพราะมันเขียมมันเป็นของหายากก็เลยคิดใจว่าเอาดอกมณฑาเนี่ยเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติดีก็กับว่าบ้านเหล่าเป้าเนาะเหล่าเป้ามันก็เป็นไม้เป้าเนาะเหล่ามณฑาเนี่ยก็เอาเป็นเหล่าต้นไม้เป็นเหล่าเป็นหมู่แต่ว่าเป็นไม้มณฑาก็ในขณะที่วันที่เขากึดวัดปฐมฤกษ์ในการเปิดวัดก็เอาต้นไม้ดอกมณฑามาปลูกญาติโยมดอกมณฑาเนี่ยเพิ่นมีขายเนาะต้นใหญ่ต้นน้อยต้นเป็นหมื่นก็มีเอาต้นใหญ่มาปลูกเลยต้นประมาณใหญ่กว่าแขนเนาะสูงหลายท่วมต้น5,500กันหาต้นศรัทธาญาติโยมทุกเจ้าของห้อมตั้งกันคือเพิ่นเอามาปลูกประเด็นนี้วันนั้นออกดอกมาละ4 ดอกดอกใหญ่ดอกงามอยู่ไกลก็หันดอกก็อยู่ปลายมันอยู่ไก่หน่อยอยู่สูงหน่อยตกลงมากีบใหญ่ล่วงลงมาเป็นดอกมณฑาบานแล้วนะอันนี้ถ้าศรัทธาญาติโยมไปแค่หันต้นมณฑาก็มาเด้อวันนี้นะดอกมณฑานี่มันจะมีหลายมณฑากันไหมมณฑาดงมณฑาทานมณฑาทองมณฑาทิพย์มันมีหลายมณฑาที่เปิ้นใส่ชื่อไว้แต่ละมณฑาก็มีความงดงามของต้นแล้วก็ดอกเปิงควรที่จะเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติแท้นะอันนี้ก็เลยเอาเป็นนามมงคลของวัดเหล่ามณฑาแล้วพอดีว่าโยมที่เปิ้นมากึดศาลาการประเรียนที่เฮาจะวางศิลาฤกษ์นี่เป็นเจ้าภาพเก่าคือเฮานี่เปิ้นชื่อว่าคุณแม่พรทิพย์เปิ้นก็เลยว่าในนามที่คือแม่เปิ้นได้เป็นที่ระลึกอนุสรณ์แกได้กันทำบุญร่วมกันนี่ก็เลยขอเอาชื่อใต้ของโยมแม่พรทิพย์เนี่ยมาต่อใต้เหล่ามณฑานี่คือเป็นมณฑาทิพย์ซึ่งกับมณฑาทิพย์ก็มีจริงๆดอกชื่อดอกมณฑาทิพย์มีชนิดหนึ่งที่เป็นคำว่าดอกมณฑาทิพย์ก็เป็นการที่ลงตัวเพื่อแม่ศรัทธาญาติโยมเหมือนกับเพื่อนเตรียมไว้ฮื้อแล้วเหมือนกันเพื่อนเตรียมไว้ฮื้อแล้วอันนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่มาตองพอตั้งแต่แปลงวัดมันมีเหตุจัดสรรบางอย่างเพื่อนว่าขี้ร้ายกลายเป็นดีนะมันก็มีจริงๆบางสิ่งเรื่องที่เลวร้ายที่เราจะต้องคอยแก้อย่างนั้นอย่างนี้ที่มันน่าจะเป็นเรื่องห้สำหรับเราเอาไปมาไก่เป็นเรื่องดีวิกฤตเป็นโอกาสอันนี้เปิงได้ยินคำเพิ่นว่าจ้างหาเลิกหายามก็ดีเพิ่นว่าขี้ห้ไก่เป็นดีนะมันมีอาตมาตองพอว่าในขณะที่เราทำงานกึดวัดกึดวาที่นี่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันเพิ่นว่ามารบ่มีบารมีบ่เกิดจะกินจะตานมีมารมาสูญนั้นมันจริงๆยิ่งเขากึดใหญ่กึดหลวงสร้างวัดสร้างวามันย่อมมีปัญหาขัดข้องปัญหากับคนพ่องปัญหากับหลายๆอย่างแต่เราก็พยายามช่วยกันแก้ปรึกษาหารือกับครูบาอาจารย์พดเปื้องไปเป็นข้อสิ่งบางสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายเราพอแล้วว่าเมื่อเกิดขึ้นมีขึ้นแล้วมันจะเป็นตัวที่ทำลายความเริ่อมใส่ศรัทธากับกลายว่าเป็นสิ่งที่ดีกับเราไปนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นในการสร้างคุณงามความดีพ่อแม่ศรัทธาครูบาอาจารย์นี่เป็นต้นคิดต้นนำพ่อแม่ศรัทธาก็เป็นผู้ตามทำไมเองว่าความว่าสังฆะนี่มันเป็นสิ่งที่แปรนะพ่อแม่เวลาเฮากึดวัดกึดวากินทานอย่างก็จ้างแม้แต่เฮาถวายสังฆทานก็อย่ากล่าวว่าขอพระสงฆ์จงรับเนาะของทานของเฮาก็ดีวัตถุไตรทานทุกอย่างขอพระสงฆ์เป็นผู้รับพระสงฆ์ทั้งหลายก็ยกมือสาธุสาธุรับของทานเพราะนั้นการกึดวัดกึดวาเหมือนกันเขาแปลงอย่างก็จ้างในที่สุดวันเบญทานได้กล่าวถวายทานแล้วเปิ้นก็จะฮื้อว่ามอบเพื่อแก่ถวายทานแก่สงฆ์ที่มาจากทิศทั้ง4ทั้ง8นะที่มาถึงแล้วก็ดีไม่มาถึงก็ดีได้มาอยู่ได้มาใช้สอยเสนาสนะก็ดีอย่างก็ดีที่ศรัทธาญาติโยมได้กินได้ทานไว้อย่างนี้เพราะนั้นพระสงฆ์เอง
คำว่าภิกษุก็คือตู้เจ้าฮะเนี่ยถ้าวัดบางวัดก็มีตู้เจ้าตนเดียว2 ตนก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าสงฆ์ในฐานะเป็นผู้ดูแลสถานที่วัดวาสถานก็ใช้ครูบาอาจารย์เป็นผู้ดูแลให้แก่สงฆ์จะกินจะทานมาก็ต้องนิมนต์พระสงฆ์มาปตาโมทนาตั้งแต่4 รูปขึ้นไปอย่างนี้เพราะนั้นอาตมาเองขึ้นวัดขึ้นวาช่วยกันตรงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมตั้งแต่วันปฐมมาเลิกในการมาเสาะตี้เสาะตางนั่นก็มาพอจะเอาตี้ที่ไหนจะเนี่ยจะได้ก็เอาพระสงฆ์4 รูปมาพิจารณาดูมาพอที่ไหนจะเหมาะที่ไหนจะสมที่นี่จะเป็นไปวัดเป็นไปได้ก่อนวันที่ยังจำความหลังหลายเดือนที่แล้วตอนที่ได้มาดูตี้แต่มันเป็นตี้แห่งแปลงนึงซึ่งมันคิดว่าจะเอาแปลงนั้นแต่ทีหลังมามันเป็นปัญหาเรื่องการซื้ออย่างมันมีปัญหาก็เลยไม่ได้เอาแต่ว่าปฐมฤกษ์วันนั้นก็ครูบาอาจารย์ร้ายรูปท่านอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพระครูเวทนาวิกรมอาตมาแล้วก็หลายรูป3-4 รูปขึ้นไปพ่อด้วยกันไปพ่อกับศรัทธาญาติโยมก็ไปด้วยกันก็เลยสวดมนต์ด้วยกันบรรยากาศวันนั้นนั่งลงกลางป่าหญ้านะพ่อก็ว่ามีการนำเป็นยังสัตว์ก็บ่มีมันไปเขาไปบัดใจว่าเตรียมการเนาะไปพ่อตี้พ่อตังปากันนั่งหันหน้าไปทิศตะวันออกพร้อมใจกันสวดธรรมจักรท่านอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนี่เพิ่นถนัดสวดธรรมจักรเหมือนตะคืนนะสวดธรรมจักรการสวดมนต์กันเสร็จแล้วถึงศรัทธาถึงตู้เจ้าก็นั่งลงป่าหญ้าอธิษฐานจิตว่าโอ้โดยอนุภาพความตั้งใจดีของตู้เจ้าก็ดีพระสงฆ์ก็ดีศรัทธาญาติโยมใครคือวัดวาเกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ก็ขอเขาได้เป็นแรงบุญกุศลเกื้อหนุนให้ได้สำเร็จอย่างนี้สวดมนต์กันแล้วก็หอมปัจจัยกันเป็นปฐมฤกษ์เพื่อว่าเขาจะได้ซื้อตีซื้อตังที่ไหนก็ได้วันนั้นปรากฏว่าหอมสตางค์ก็ได้2,227พ่อแม่ศรัทธาเป็นที่น่าแปลกใจว่าคำว่า227นี่มันเท่ากับศีลของสงฆ์พอดีเป็นที่น่าแปลกน้ำป่ายของ2,227ศีลของพระสงฆ์ใน227ข้อปรากฏว่าหอมสตางค์ก็ได้อย่างนั้นพระอามาดีก็ว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจเพราะว่าคำว่าสงฆ์เนี่ยถึงได้หันว่าเมื่อการทำแล้วซึ่งการสร้างวัดสร้างวาก็ดีที่ไหนก็จ้างเท้าพระสงฆ์เป็นนำหน้าแล้วคงจะสำเร็จได้ดีอย่างนี้เนาะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นกันได้เกิดได้สร้างนี่จะไปว่าความดีงามนี่เกิดขึ้นแก่เฉพาะทุกเจ้าตนใดตนหนึ่งไม่ใช่หลายท่านหลายองค์หลายคนมาช่วยกันศรัทธาก็เป็นแรงแข่งขันช่วยกันศรัทธาบ้านนี้เพื่อก็ช่วยกันดีดูแลการงานทุกอย่างเป็นจุดค่ำจนมืดก็ยังมาเลิกเวลาหลายวันมานี้ก็อาตมาเองก็คือคติกับการสร้างวัดกับศรัทธาญาติโยมว่าเมื่อเกิดวัดแล้วต้องมีความสุขคนมาวัดจะต้องได้ความสุขจะไปคือวัดเป็นที่ผิดพ้องหม่องใจเป็นวัดที่ปาหุศรัทธาบถูกต้องกันมาใช่คนมาสังเกตเพราะว่าคนเฮาเข้าวัดเนี่ยมันมีหลับอยู่หลายระดับความศรัทธาบางคนบางท่านนี่เปิดอย่างถึงขั้นที่มาเจ้ามากู้วันเจ้าวันศีลมานั่งไหว้พระฮับศีลกินตาลด้วยกันพุ่นก็มาทำมาได้เถอะเพิ่นก็จะมาในส่วนของการว่ามาช่วยงานนี้เพิ่นมาได้ถ้าที่จะมาหันมาเนี่ยการงานแข่งขันกันบอกว่าคนเข้าคนแก่คนหนุ่มเนี่ยหันแปลงนี่คนเฒ่าก็มาจักตอกมาแปลงนั่นแปลงนี่คนหนุ่มที่เพิ่นแก่นก่อสร้างเพิ่นก็ไปตั้งการก่อสร้างแต่ว่ามาพอแล้วจะฮื้อมูลนี้มาทำพิธีกรรมแต่เพิ่นก็มาเอาแต่เพิ่นมาวัดแล้วเพิ่นมีความสุขที่เพิ่นได้มาทำงานร่วมกันอันนี้เขาพอว่าคนที่เข้าวัดมันมีอยู่หลายระดับความสามารถความศรัทธาเนาะบางท่านบางคนก็มาวัดเป็นประจำแฮมมาเจ้าก็มาแรงก็มาตลอดเพราะนั้นศรัทธาญาติโยมวัดนี้จะต้องเป็นศูนย์กลางคือกับศรัทธาญาติโยมได้แต่วัดนึงถึงจะประสบความสำเร็จเป็นความต้องการของชุมชนใช่ป่ะเขามีเงินมีทองมีผู้ใหญ่ใจดีมีเศรษฐีใจบุญมีเงินมีทองมีสตางค์ของตัวเก่าก็ไปซื้อที่สักแปลงหนึ่งในหมู่บ้านนั้นที่นั่นก็ดีแล้วก็แปลงวัดแปลงวาขึ้นมาใหญ่โตมโหฬารแต่ก็บ่มีความต้องการของชุมชนที่แต่บ่ได้เป็นส่วนร่วมอย่างนี้อันนี้ก็วัดนั้นค่อนข้างจะลำบากน้อยหนึ่งการที่จะดูแลพระสงฆ์ไปข้างหน้าเพราะว่าเพิ่นมีความรู้สึกว่าบ่ได้เป็น
เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของศรัทธาที่หั่นคนที่ต้องการแต่ตรงกันข้ามอย่างที่เฮาคิดเฮาสร้างกันที่เรามณฑานี่ศรัทธาทุกคนมีส่วนร่วมเงิน10เงิน20น้ำบาปปลาแหงที่ได้ช่วยกันเกิดกันสร้างเนี่ยมันเป็นความภูมิใจของเปิ้นศรัทธาญาติโยมผู้มีฐานะหลักฐานมีเงินมีทองเพื่อก็มาเกื้อหนุนเรื่องปัจจัยแล้วก็เพื่อได้ดำเนินการกันนี้อันนี้มันถึงจะเป็นวัดที่เป็นความต้องการของชุมชนที่แท้แล้วก็คติพยายามบอกว่ามาวัดแล้วต้องมีความสุข2มาวัดแล้วต้องทำใจของเรามันใจสูงขึ้นจากคนที่เคยขี้โขดขี้เกียจบ่เสียสละมาวัดแล้วจะต้องมารวมเอากิจกรรมนั้นนี่เป็นตัวคัดตัวเก่าตัวฟอกใจเขาให้มันสูงขึ้นจากคนที่บ่เคยเสียสละก็จะต้องเป็นคนเสียสละคนที่บ่เคยอู้ม่วนจาหวานก็จะเปลี่ยนอุปนิสัยเป็นคนอัธยาศัยดีขึ้นอย่างนี้ทุกเจ้าก็จะคอยตักเตือนพ่อคอยโดยเอาการเอางานที่วัดเนี่ยมาเป็นตัวสอนกันไปในตัวในการทำงานของคนท่ามกลางความขัดแย้งเขาจะเนี่ยได้ให้เปิ้นสามัคคีเขาจะได้ให้เปิ้นมีความสุขอันนี้มันก็จะต้องใช้กิจกรรมในวัดเนี่ยเป็นตัวประสานอย่างนี้แต่ว่านี่มีพี่น้องตายเนาะที่เป็นอยู่ต่างประเทศพม่าที่เป็นเข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วในหมู่บ้านนี่ก็มีหลายมาเจ้าพ่องมายังอยู่นี่เพิ่นก็เกาะกลุ่มกันมาทำบุญประเพณีออกภาษาออกป่าเพิ่นมาตานผ้าป่าแห่แห่นแต่นแต่กันมีความสุขเปิ้นก็มีความรู้สึกว่าเปิ้นได้ทำบุญกับวัดเปิ้นที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็เลยนี่มันเป็นบุญที่กว้างขึ้นไปเป็นความดีงามที่เกิดมีกับของคนหลายๆกลุ่มไม่ได้เฉพาะกับคนที่นี่คนทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการเข้ามากินมาทานได้นะวัดนี่เป็นที่สาธารณประโยชน์จริงๆอย่างนี้วัดบัดต้องปิดประตูสามารถเปิดประตูรับคนได้ทุกคนที่เข้ามาและก็บ่มีความระแวงสงสัยก็ไผ่มากินมาทานด้วยกันก็บ่ต้องระแวงสงสัยทุกคนมีความปรารถนาดีมีความต้องการในบุญกุศลเหมือนกันหมดแต่ว่าอุปนิสัยจริตเขาอาจจะบัดเต้าเตรียมกันพ่องมันก็มีนะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมนะมาเมินอะไรเนี่ยท่านอาจารย์ท่านมาหามาเมินแล้วเนี่ยเอามาเปลี่ยนเว้ย นั่งตั้งแต่เจ้าพระพุทธถ่ายทอดสถานีมันปิดบ่ได้เนาะก็ต้องเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์มาหาไปทางพุ่นอยู่ไปดูแลการงานทางพุ่นเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันจาก็อาตมาเองที่มาช่วยกันดูแลนี่ก็ย้อนว่าหลายๆรูปหลายๆตนก็เป็นพระสงฆ์ที่เคยไปขึ้นไปสร้างวัดใหม่มาเหมือนกันอาตมาเองก็จากวัดเดิมไปสร้างวัดใหม่ที่ปัจจุบันม่อนห้วยแก้วก็เป็นวัดเริ่มนับหนึ่งเหมือนกันศรัทธาญาติโยมไปอยู่กับอยู่ตุบมุงคามุงตองอย่างพวกนี้อยู่ตุบมุงคาอยู่2 ปีนะกว่าจะได้อยู่ดีฝนตกก่อหัวขี้หมวดปังใส่พึกๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไปเนาะเอาศาสตร์ปลูกกับขี้ทรายนะเป็นที่ศาลาแป่งทำบุญทำทานบอกเด้อก็เลยพอมีประสบการณ์ในการที่จะประคับประคองให้เกิดเป็นวัดขึ้นท่านอาจารย์หลายๆรูปก็มีเหมือนเดียวกันก็พอแล้วเนาะท่านจะได้กับศรัทธาญาติโยมตั้งอีก่อนจะขอคือคนใหม่ไปทั้งท่านอาจารย์ท่านมาทั้งกองอำนวยการนะครับผมขอเจริญพรเนอร์ในศรัทธาญาติโยมเนาะสาธุตุลุงท่านอาจารย์ดูแลสเปดปะกวยเตดมะละกอแม่นมดศรัทธาตะคืนก็กำถุงดำเก็บขยะช่วยกันไปเนาะศรัทธาญาติโยมอีปอยแม่ตอนนี้พร้อมแล้วเนอะตะกี้พ่องก็จะมาลู่ปูจาหลัวปูจาสัตุอยู่พุทธละอยู่เอาศรัทธาญาติโยมเปิ้นจะมาปูจาเปิ้นจะมาปูจาไม่รักมงคลไปตอกรักมงคลนะตอนนี้อีแม่มาประจำหน้าที่แล้วเนอะโยมแม่คนงามกำลังทานรีบรออยู่ อีแม่มาทานแล้วอันปูจาตามอัธยาศัยมันก็อีแม่ตกอันตัวใดก็ตามเจตนาเนาะทำหูจะว่าจะได้อันละเช้าก็ได้เนอะเอาคนละเล่มไปเอาคนละเล่มเนอะ
สำหรับการตอกลักนั้นนะเดี๋ยวก่อนรอฟังจากท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตธนวิกรมแห่งกรรมช่วงใดที่เปิ่นจะอนุญาตให้ตอกพร้อมกันเขาก็ตอกถ้าปูจาไปแล้วเอาใส่ถงไว้ก่อนเนอะเอาคนละเล่มสองเล่มพอละอีปออีแม่พอได้ตอกกระเปิ่นสาธุโยมแม่น้อยโยมแม่น้อยท่าโทกเนาะกับโยมแม่วันนี้เครือคำหล่อมาถึงแล้วมาปะมาหาคนเฒ่าคนแก่ในเรื่องแม่คำมาพี่น้องลำปางมาแล้วเนอะที่ถามหาลำปางมาเจกาเนี่ยแม่คำมาพุ่นนะพุ่นนะไอแม่ไปพุ่นเลยไว้อยู่เจอคนแก่พุ่นคนเฒ่าคนแก่พุ่นเลยเนอะตอนนี้ก็เตรียมการเตรียมงานอยู่เนอะพี่น้องเฮาที่รับผิดชอบหน้าที่ที่อู้จากันไว้ว่าจะมาซ้อมนี่นะซ้อมพ่องก็จะหาบจะอุ้มจะหอบอย่างนั้นที่อู้กันตะคืนนั้นนะเป็นฝ่ายที่ทำการหามนะเพราะว่าเขามีรูปหลวงปู่ที่จะเป็นประธานในการที่จะนำเข้าขบวนนะที่เขาได้ตกลงอู้จากันไว้ก็มาเตรียมการเตรียมงานกันฝ่ายที่มีหน้าที่อันใดช่วยกันเนอะฝ่ายที่มีหน้าที่อันใดช่วยกันตอนนี้กองอำนวยการก็พร้อมแล้วพร้อมละกองอำนวยการมีคนมาประจำหน้าที่ประจำตำแหน่งแล้วโอ้แม่ครูธนวันมาแล้วแต่คืนนอนรับก่อนนั่นแม่ครูธนวันมาช่วยจัดดอกเนอะน้องพันนิตาพรหมมินทร์โยมน้องพันนิตาพรหมมินทร์พร้อมกับครอบครัวพี่น้องต่างเม็ดแตงมาก็ช่วยกันจัดดอกศาลาช่างดอกไม้นี่มีอยู่หลายท่านด้วยกันเนอะศรัทธาศาลาผูกผ้าชุดหนึ่งศาลาตีมาช่างอีเนาะคนจัดดอกไม้คนงามจัดดอกไม้โยมแม่พัฒนันโยมแม่ครูธัญญาไม่แม่ครูธนวันเนาะแม่ครูธนวันนี่เปิ่นมาตะวาแล้วตะคืนนี่สวดมนต์ด้วยกันจนแล้วงานศรัทธาได้กลับไปบ่เดียวปิกมาจอกล็อกแล้วเนาะก็มาเก็บงานแหมเล็กน้อยแล้วก็คงจะก็เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนชุดฟ้อนนะสองคนนี้เพิ่นเป็นจ้างฟ้อนโดยเนื้อชดาศรัทธาญาติโยมพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้เตรียมตัวตั้งรับไว้พี่น้องตั้งแม่ครัวก็เดียวญาติโยมจากเมืองฝางมาตะกี้บอกเพิ่นว่าสาธุรับฝันดีก็จะคืนได้กี่ตัวถ้าได้6 ตัวบอกอยู่เนอะ ได้นี่3 ตัวจะเอาไปเปาะกันมาได้พี่น้องต่างเมืองฝางเดินทางมาแล้วเนาะพี่น้องต่างเมืองฝางเดินทางมาแล้วใกล้จะถึงแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องที่เป็นแม่ครัวช่วยกันพอกอยจิ้มช่วยกันพอกอยว่าโอ้เปิ่นมาแล้วตอนนี้เปิ่นจะมาแล้วนะเตรียมโต๊ะเตรียมอย่างไว้เรียบร้อยเลยมาถึงปุ๊บก็เจิญเปิ่นกินข้าวกินปลากินข้าวน้ำจำข้าวงายให้เรียบร้อยก่อนก่อยใจมากวากดีก่อยจะแปลงนั้นแปลงนี้แปลงปักตนสตังมาหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางได้เมตตาห่วมบุญมา 10,000 บาทศรัทธาเอาฝากโยมปี่ระพีพันธ์เครือโยผู้นำบุญจากเมืองฝางพร้อมคณะกำลังเดินทางมาเนอะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วพี่น้องบ้านเฮาเตรียมตัวตั้งรับไว้ให้ดีไผ่มีหน้าที่ยังได้อูได้จากกันแล้วเนาะบ่อูซ้ำ2 เห็มละเนอะท่านสามเณรสามเณรเอาลักว่าจะได้จ้าถึงไหนแล้วโอ้ขวดนี่บ่ใจโทละก้านี่บ่ใจแล้วแสดงว่าไปต่ำใส่โทออกเนาะตุลุงยองกำลังเดินทางมาเนอะพอขอรอพนักงานขับรถไปรับอยู่อาตมาตั้งแต่ตี 3มาแล้วศรัทธามีท่านอาจารย์พระอาจารย์เสน่ห์กาลงได้มาขั้นรายการฮือกรรม1ตะกี้เนาะ2 ชั่วโมงอิทกรรม1ก็จัดเมินก็พลัดเวียนเปลี่ยนกันศรัทธาอู้ยาวไปแต่มันเสียงแหบมันก็ต้องมีคนมาพลัดมาเปลี่ยนเวรช่วงนี้ก็จะเป็นของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนหรือวัดตุลุงยอง
จะได้มาทำหน้าที่เป็นโฆษกเป็นประชาสัมพันธ์เปิ้นหู้จักคนนักศรัทธาโดยเฉพาะในพื้นที่ของดอยหลอก็ดีพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเชียงใหม่ลำปูนเนี่ยเปิ้นหู้จักครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆะตลอดถึงศรัทธาเจ้าบ้านตุลุงเปิ้นหู้จักไปหมดทำหน้าที่เป็นโฆษกเป็นพิธีกรเป็นทุกอย่างเนาะจัดรายการธรรมะในเครือข่ายคลื่นสีขาวตุลุงก็เป็นที่หู้จักของศรัทธาญาติโยมแล้วก็ครูบาอาจารย์ในพื้นที่นอกพื้นที่เยอะแยะไปหมดวันนี้ตุลุงเปิ่นจะมาทำหน้าที่เต้าอากาศเย็นและอีแม่ลืมเอาเสื้ออุ่นมาดูอากาศหนาวกำลังมาบ่เดี๋ยวนี้นะมันหนาวแล้วเนี่ยโอ้อากาศหนาวแล้วพี่น้องลำปางมาทางเพโยมแม่มีต้นสตังก่อนนะฮะบ่มีแหละเอาไปปักเลยเปิ่นเลยอันถ้ามีนะอีแม่มานี่ก่อนมานี่เอาเดี๋ยวอันพี่น้องเฮาเนอะเอาต้นสตังจากอันตังในพุ่นมาอีป่อไผ่อยู่ตังในเดี๋ยวใจเขาเอาต้นสตังมากำเอามาปักไว้นอกนี่เอามาตั้งโต๊ะนอกนี่เพื่อเปิ่นมาตักพระป่าสามัคคีอีแม่เข้ามาไหนก่อนเนอะสาธุบุญรักษาเอาพี่น้องลำปางเปิ่นฝากมากันแน่นหนาเนอะคุณแม่ไลมีนักพี่น้องจากลำปางร่วมบุญวัดมณฑาทิพย์วัดเหล่ามณฑาคุณป้อซักแม่ต้อยลำปางร่วมบุญวัดมณฑาทิพย์โยมแม่บุญส่งรอดแก้วลำปางร่วมบุญวัดเหล่ามณฑาวัดมณฑาทิพย์คุณพ่อเลินแม่น้อยลำปางร่วมบุญวัดมณฑาทิพย์ศรัทธาว่าโอ้หลายใดเดี๋ยวกับเรามณฑาเดี๋ยวกับมณฑาทิพย์นะตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะถวายตั้งหักเอาใส่กระเป๋าเลยเอาถวายตั้งหักยิบใส่กระเป๋าไปแล้วเอามาอีแม่เดี๋ยวอีแม่จะได้ไปปะครูบาอาจารย์เนอะโยมนายธเนศนางบุญนักมณีวงพร้อมลูกหลานบ้านห้างชัดบ้านแม่ฮาวห้างชัดเหนือ100 บาทน้อยแม่เนาะแล้วก็พ่อทองแม่คำมามณีวงพร้อมลูกหลานแม่ฮาว200 บาทไผ่แฮมไปมอจรอเปิ่นฝากมาเนาะอีพ่อจดพร้อมแล้วยังจดจะลาจดอันเป็นอย่างอันนี้ไปปุ้นอันนี้ไปปุ้นพร้อมลูกหลานอันนี้ไปที่ไหนเพิ่นบอกก็วัดชาเนกาหลงชาเนกาหลงโอเคคนละ72เมตตาคำแปลงเนอะตอนนี้ที่ฝากมาได้ฮับแล้วอีแม่ฝากไปอีแม่ฝากไปที่วัดตงโปงฝากไปที่มจรฝากไปที่สั้นชาเนกาหลงแล้วก็ฝากห่มบุญนี้เนาะห่มบุญนี้แหม1 2ร่วมบุญกับวัดเหล่ามุนทาตยพ่อสุมแม่แก้วศิลาแสงพ่อสุมแก้วแปดสุมแก้วแม่ศิลาสุมเป็นแก้วด้วยยังมันเป็นคำอย่างแม่ศิลาแสงบุญเรืองพร้อมลูกหลานบ้านแม่ฮาวอันนี้ไปมจร21เอาไปที่วัดเหล่ามณฑา1 ซองไปที่ตุ้งโป่ง1 ซองไปที่ชเนกาหลง1 ซองเรียบร้อยหมดละเสียงแล้วแม่นวลโยมแม่นวลเนอะแม่ยายนวลเทียนโอ้อีแม่ตาเฮ้ยแม่นวลล่ะโอ้โยมแม่นวลเทียนจันโอ้อีแม่เนี่ยคือกัดอกแหมแล้วบ้านเลขที่381/2หมู่9ตำบลบ่อแห้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางโยมแม่นวลเทียนจันจิตตดวงวิญญาณของอีแม่อยู่ที่ไหนเนาะสามเณรเอาลักล่ะเดี๋ยวจะเขียนให้อีแม่โยมแม่นวลเทียนจันเนี่ยเป็นโยมแม่อุปถัมภ์ของอาตมาเหมือนกันเนาะและเปิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเปิ่นเคยไปวัดกับโยมแม่น้อยอินยาศรีครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน2 คนพี่น้องเอาของไปถวายแล้วจากนั้นก็บริกราบไปแหมเลยโยมแม่น้อยก็ถ้าเปิ่นยังมีชีวิตอยู่มาโดยแม่น้อยแน่นอนเนาะอันนี้บัดได้มาแล้วนอนไปแล้วไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นละก็ขอฝากบุญนี้ไปถึงโยมแม่ได้รับรู้รับทราบเนอะได้กะใครใหญ่มา
เอาได้ขยับมาเดี๋ยวเขาจะปิดตังนี่เห็นเนาะขยับมาได้เลยได้เดี๋ยวเปิดจัดท่านก่อนอีแม่ถอยน้อยนึงคนงามอันนี้อากาศหนาวนะนี่เนอะยกค้นหัวยกค้นข้างกันอยู่ตั้งข้างกันมันจะโจนกันเอาละเปิดจะเอากล้องมานี่ตอนเอาห้องตีนลุ่มเพะบะหินให้ไหมเอาห้องเรียบร้อยแล้วจะวางได้ก็สำหรับวัดนะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะเดิมทีที่ได้อุจาตกลงที่ครูบาอาจารย์เปิดมาในพื้นที่นี้เป็นครั้งแรกนั้นที่นี่ชื่อว่าบ้านเหล่าเป้าหมู่ที่3ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เหล่าเป้าเนาะแล้วก็แถวนี้มีต้นเป้านักแล้วก็มีต้นมณฑาอยู่ที่นี่ต้นหนึ่งครูบาอาจารย์เปิ้นว่ามีตึงเป้ามีตึงมณฑาแต่ว่าเหล่าเป้าเป็นชื่อบ้านแต่ดอกมณฑานี่เป็นดอกที่ใจปุจจาคุณเกิดขึ้นมาเพื่อปุจจาคุณของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะว่าในเหตุการณ์ 4-5 เหตุการณ์ในพุทธกาลศรัทธาอย่างที่ท่านพระครูเปิ้นได้เทศไปเนาะที่เปิ้นได้เทศไปให้ฟังแต่คืนนั้นเนี่ยก็คือดอกมณฑาทิพย์ที่ตกมาจากสวรรค์พอดีคนที่อุปถัมภ์ค้ำจูดูแลในการสร้างวัดแปลงวาครั้งนี้โดยเฉพาะศาลาการประเรียนเนอะเอาถวายวัดนี้เอาวันนี้ได้ใจแน่นอนก็คือคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตรการตังครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันเปิงกับอย่างก็ดอกมณฑาทิพย์อีวะบัดเดี๋ยวนี้ตังครูบาอาจารย์พระผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นได้แนะนำว่าถ้าขอเป็นชื่อวัดนี่เอาเป็นชื่อว่าวัดมณฑาทิพย์บดีกาเนาะอันนี้ก็บัลละของเก่าบัดได้ละของเก่าบัดได้หนวดแต่เอาของใหม่เนาะของเก่าก็ใจของใหม่ก็เอาว่าเรานี่บ่อยากจะฮื้อหายถ้าเป็นวัดมณฑาทิพย์เรามันหายไปเนี่ยจะได้ดีจะอูกันไปตั้งนาอยู่เนอะแต่วันนี้บางคนก็หอมมาว่าวัดมณฑาทิพย์ก็คืออันเดียวกันนะพี่น้องทั้งหลายบัดล่างมีวัดใหม่ก้าอีนะวัดมณฑาทิพย์หรือว่าวัดเหล่ามณฑานั้นอันเดียวกันนั้นเนาะก็ตั้งให้เป็นมงคลกับคนที่เปิดมาอุปถัมภ์โยมแม่พรทิพย์โรจน์ตรการเนี่ยเป็นคหบดีเศรษฐีใจบุญได้บริจาคทุนทรัพย์ซื้อที่ดินจำนวน2 ล้านบาทแล้วก็มาสร้างศาลาการประเรียนนี้มันน่าจะต่ำกว่า3 ล้านศาลาการประเรียนหลังนี้เนาะรายละเอียดงดงามนี่ก็พอกันไปเนอะหน่วยแพทย์ถูกต้องหน่วยแพทย์อสมโยมแม่มอยโพธิถวายทานเอาไว้ไปนาบ้านดอยหล่อเนอะร่วมบุญมา100 บาทเขาก็ใจปนน้อยเขียนติ๊กอันนี้สามเณรเอารักเขียนคือกรรมละสามเณรเอารักทิกขออนุญาตตั้งกล่องประชาสัมพันธ์สัก10 นาทีเนาะตอนนี้เวลาภาคเมืองงายใกล้จะ8 โมงกำลัง7 โมง 51 นาทีก็ศรัทธาเฮาที่อยู่ตังในวัดก็ดีศรัทธาที่มีหน้าที่ที่จะร่วมในการแห่ขบวนก็เวลา11 โมงนี่พร้อมเนอะ11 โมงเกียมตัวพร้อมเรียบร้อยเฮาก็ได้ยกได้ย้ายเวลาเที่ยงตรงก็เอารูปหลวงปู่ไปที่เฮาตั้งจุดกันช่วงที่โยมศรัทธาต่างบ้านต่างจองเปิ้นมานั่นก็คือทยอยคณะกรรมการที่มีหน้าที่กองประชาสัมพันธ์โต๊ะบริจาคก็มาประจำหน้าที่ซองจดหมายก็ดีเขียนชื่อก็ดี
ต่างบ้านต่างจองเปิ้นมาก็คือเปิ้นตอกได้เลยบ่ต้องรออย่างปูจาก็ตามเจตนาตามกุศลและเจตนาส่วนเพิกตั้งใต้อันนี้เป็นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ในเปิ้นจะนั่งส่วนศรัทธาก็นั่งตั้งเต้นยาวไปปุ้นเพิกตั้งวันตกบารมนั่นก็เจ้าภาพเก้าอี้นั่นบ่อนุญาตให้เคลื่อนย้ายแล้วเนอะเก้าอี้ที่จัดแจงไว้ให้เจ้าภาพเปิ้นนั่งสิ่งที่เป็นความกังวลก็คือด้านการจราจรนะท่านที่มีหน้าที่ประสานงานเกี่ยวกับการจราจรเป็นซอกเป็นซอยตั้งใดก็รถก็สามารถเอาเข้าไปจอดได้มาดูสถานการณ์แล้วที่จอดรถนี้คงจะต้องเตรียมไว้รองรับพอสมควรเพราะว่าตั้งในพวกนี้เป็นโรงทานอาตมาไปยื้อพอแต่กี้ก็ถ้าปรับได้ก็ดีเนอะที่โรงทานปุ่นเพราะว่ารถมันกลับบ่ได้โรงทานเปิ้นมาเปิ้นต้องเอาอาหารลงแล้วก็ต้องกลับรถต้องแปลงเผื่อไว้ให้รถได้กลับถ้ารถเข้าไป3 กันนี่ติดขัดเลยตั้งในถ้าเป็นไปได้นะถ้าว่าปรับได้ก็ปรับกรรมถ้าจะจูอย่างอันนี่ก็เบิดมีปัญหาแน่ๆขนาดตะวานี่ยังมีปัญหาช่วยกันพอเนาะการจราจรส่วนที่จอดรถตั้งหลังประลำนี่ก็จะเป็นของเจ้าภาพแล้วก็พระสงฆ์พระมหาเถระพระที่มาทำพิธีนั่นก็คือเปิ้นจอดลงแล้วก็ท่านที่มีหน้าที่กลางสัปโทนก็เซาะสัปโทนไว้เหียเนอะภายจากกลางสัปโทนก็เซาะไว้เหียกรรมเอาประจำหน้าที่ที่จะรับพระคุณเจ้าขอแจ้งชื่อผู้ที่จะหามรูปหลวงปู่ก็มีอยู่8 ท่าน4 ท่านนี่หามรูปหลวงปู่ไอวิโรธอินทนนท์ไอสายันอินตาเปียนิรันดร์คำล่าแล้วก็จำรัดตันแก้วอันนี้เกียมตัวจะได้หามรูปหลวงปู่แล้วแถม4 คนแถม4 ท่านนี่จะได้หามแผ่นศิลาฤกษ์พร้อมกับโฉนดที่ดินนะอันนี้หามนักหน่อย หามที่ดินถึง7 ให้อันนี้นายทรัพย์คำเสร็จนายจันกันทวงศ์สงวนตะเสาแล้วก็นายจันแสนก่อรับทราบหน้าที่ตามนี้เนอะภัยที่หูจักมาเกยก็ช่วยไปบอกเจ้าตัวให้หูตัว11 โมงใจว่าโอ้เปิ้นกำลังจะเฮแล้วเข้าผมได้กินด้วยนี่ก็ใจช่วงนี้เขาก็ไปทำหน้าที่อย่างอื่นไปก่อน11 โมงแต่งตัวเรียบร้อยส่วนคนที่จะกลางสัปโทนรับพระคุณเจ้านี่ก็ยังมีเตื้อจะได้จัดแจงกันเหตุกรรมเนอะด้านการจราจรรถลงทานมาถึงเปิ้นเข้าตีนไหนจอดตัดใดบนตัดใดอีน่ะก้าเวียงป่าเป้านี่ก็รถตู้ก็ประมาณ10 กันแล้วเนาะเมืองฝางแถม3ยังบ่รวมที่อื่นรถตู้10 กันนี่ก็100 คนพอดีกันละ10 คนอันนั้นเรื่องการจราจรนี่ช่วยกันพอกันก้อยศรัทธาเขาช่วยกันดูแลใจใส่คนละไม้ละมือเนาะลงทานภาคพระเจ้าเอาใส่กล่องได้ไหมลงทานภาคพระเจ้านี่ก็มีบริการอยู่ถ้าว่าศรัทธาเฮาบ้านเฮาบ้านอื่นเปิ้นมาเฮาก็แนะนำเปิ้นตอกไม้อย่างใดปุจจาจะใดกำเดียวถ้าคนมานักมาหลายศรัทธาเฮามาพร้อมก็10 โมงป่าย11 โมงก็จะชี้แจงแถมกรรมตอนนี้ว่าภาพรวมไปก่อนนิมนต์ท่านสมชาติเลยครับนิมนต์ขอบคุณท่านอาจารย์เด้อศรัทธาถ้าท่านอาจารย์มียังก็แทรกได้เรื่อยๆนะครับเนอะบางครั้งบางทีพูดได้ว่าโอ้เรื่องนั้นเรื่องนี้ยังบ่มีคนรับผิดชอบก็แผ่นสำหรับแผ่นปูจาเนอะแผ่นดวงเลิกที่จะเอาใส่ในฐานที่เปิ่นจะวางศิลาฤกษ์เนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะนับพอแล้วก็ถ้าจะมีสัก100 ปลายเนี้ยก็บอกครบเนาะพ่อเขาบอกได้เตรียมไว้ศรัทธาญาติโยมไผจะบออันมาปูจาแผ่นดวง
แล้วแต่ตามอัธยาศัยเนอะแต่ตามอัธยาศัยเนาะจะปูจาแผ่นละ100ก็ได้แผ่นละ20ก็ได้ว่ากันไปแต่แผ่นละบาทนี่บ่ฮื้อ พอเอาคนเดียวเองไหมพอเอาคนเดียวเนอะเดี๋ยวขออันพานมาใส่แผ่นดวงนี่กำเปิ่นจะได้ยิบง่ายอันมีพานอยู่ตีใกล้เครื่องเสียงหั่นลูกเนนเอามาให้หลวงพ่อจิบศรัทธาญาติโยมเนาะอีป่ออีแม่ตั้งหลายที่อยู่คณะนี้อยู่ในบริเวณนี้มีพี่น้องจากลำปางมาแล้ว1กันรถเนอะแม่โยมแม่น้อยอินยาสีโยมแม่คำมามณีวงศ์โยมแม่โยมแม่วันนี้เครือคำหล่อโยมแม่น้อยบ้านตาโทกได้เดินทางมาถึงแล้วส่วนพี่น้องเมืองฝางตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วก็ขอแจ้งบอกกับพี่น้องที่แม่บ้านแม่ครัวเนาะเตรียมข้าวน้ำโภชนาอาหารพิกหารตานไว้เฮือเรียบร้อยเนอะเคลียร์โต๊ะดูแลโต๊ะไว้จิมใจละดูเคลียร์โต๊ะดูแลโต๊ะไว้แกะเหี่ยพ่องแกะเหี่ยพ่องดูแลกันจิมเนาะเปิ่นมาถึงอันนี้เปิ่นปูจาเนอะกันตอนนี้คณะกรรมการยังบ่มาเตื้อสตังมาก่อนสลนแล้วมาช่วยกันที่นี่กรรมลูกเนนเนอะถูกแผ่นทองมาแผ่นนึงเอามาใครจะมาปูจาแล้วเขียนคนเดียวนะห้ามใจเขาเขียนนะ เขาชั่วไม่บ่ได้อีปล่อยแม่ทั้งหลายพี่น้องที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะอีแม่ฟังแล้วใจขึ้นอยากจะห้อมจอยเปิ่นหันเปิ่นเป็นเจ้าภาพบริจาคที่ดินซื้อที่ดินแหมบริจาคสร้างศาลาการประเรียนแหมอีแม่ขอบริจาคร่วมบุญกับเปิ่นกำเตออีเนาะก็บอกเป็นอย่างเนอะเนาะปุ้นตังปุ้นก็อยู่กะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเอาเขียนให้เปิ่นเหียละอ่อนกันลึกได้นะละอ่อนน้อยเนาะพี่เนนที่อยู่ตั้งในตนน้อยๆนั้นนะห่มผ้าดีๆมาช่วยงานตั้งเพศเนอะวันนี้จะมีทิปฮือนะอยู่ตั้งในเล่นกับโทรศัพท์มาตั้งเพศลูกเนนน้อยเนอะลูกเนนชื่ออย่างก็พี่เนนตะวันเนนน้อยเขาชื่ออย่างก็มาช่วยงานตุลุงตั้งเพศกรรมเนอะกล่องอำนวยการตอนนี้ขาดคนหุงข้าวเพราะว่าคนที่เป็นคณะกรรมการนี่เปิ่นไปบ้านพุ่นนะมาเนอะมาช่วยกันเพกรรมถ้าเปิ่นมาก็จะปล่อยกลับไปกะตู้ลุงยองเขากำลังไปฮับตอนนี้กะเดียวก็จะมาแล้วสถาอีปล่อยอีแม่ภัยที่มาถึงตอนเจ้านี้เนอะครูบาอาจารย์กำลังยุ่งกำลังวุ่นวายอยู่บางสิ่งบางอย่างพอมันบ่เข้าตาก็ปรับปรุงจัดเหี่ยน้อยคือมันเข้าหูเข้าตาเดี๋ยวครูบาอาจารย์ผู้รักผู้ใหญ่มามันบัดดีบ่งามมันจะเสียหน้าเสียตาพี่น้องวัดเหล่ามนทาของเฮาเนาะตั้งบ้านตั้งจองที่บอกไว้ตะกี้นั้นอยากจะให้จะหอมแต่ไอ้แม่ไปบ่ได้เนอะท่านอาจารย์ไปบ่ได้อย่างไรก็ติดเตียงอยู่นี่ไปบ่ได้แต่อยากจะหอมบ่มีปัญหาเนอะอยากจะหอมได้แต่ขอว่าจดเบอร์ที่ตันนะเบอร์ของเลขที่บัญชีธนาคารของวัดเหล่ามนทาเนอะของบัญชีธนาคารธกส.ชื่อที่พักสงฆ์เหล่ามนทากำไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะถามครูบาอาจารย์ก่อนมามานั่งจะได้ทิปนะวันนี้นะถ้านั่งตั้งหลังได้ทีบมาจ่วยเขียนชื่อเสียงเรียงนามศรัทธา020808877 บัญชีธนาคารวัดเหล่ามนทา02020877257ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงศรัทธาญาติโยมมาเสาะหาตั้งนาเพเนอะบ่เจ้าตู้ตนใดเปิ้นม่วนแต่ม่วนว่านะเฮาก็ว่าเฮานะกะบ่ใจนะเฮาก็นึกว่าเฮาบ่ใจเนาะเปิ้นอยากจะหันท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงตัวอ้วนตัวผอมหมอกได้ว่าเปิ้นจะขอเตะพอนะท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเนอะอยู่ตังได้ฉันเข้าเรียบร้อยแล้วมาตังเพ
ศรัทธาญาติโยมมาแล้ววันนี้ลุงโบกับปารัตดากับน้องบัวตองก็จะมาเนอะลุงโบปารัตดาน้องบัวตองก็จะเดินทางมาพร้อมกับสมาคมผู้สื่อข่าวนักจัดรายการสถานีวิทยุนักจัดรายการสถานีวิทยุสมาคมนักจัดรายการจังหวัดลำปางเนาะสมาคมนักจัดรายการผู้สื่อข่าวจังหวัดลำปางลุงโบพันโทชูเกียรติจะได้นำคณะเปิ่นมาร่วมงานโดยเพราะบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นออกอากาศไปตั้งคลื่นสีข่าวของเฮาโดยเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาลุงโบกับปารัตดาเปิ่นจะมาประชาสัมพันธ์เป็นโฆษกเป็นพิธีกรอีป้ออีแม่ที่มาถึงแล้วไผ่ยังบ่ได้ปูจาเนอะไม้ตอกนะไม้มงคลไม้มงคลที่จะเอาไปตอกลักมงคลในพื้นที่ที่เปิ่นตีเป็นตารางไว้เนาะปูจาไว้ก่อนนะบ่บึดมันจะมดจะเสี่ยงบ่เดี๋ยวนี้อีแม่ว่าโอ้เหลือ2 เข่งอันนั้นอีนะ2 เข่งเอาคนละเล่มกับปอเนอะบ่ต้องเอานักเขียนชื่อเขาตรงไปหั่นก็ได้ถ้าอยากจะเขียนก็เขียนชื่อลงไปถ้ามีประกาศถ้ามันเขียนติดนะถ้ามันเขียนบัติดตอนตอกนั้นบอกว่าโอ้ครอบครัวศรัทธาของข้าพเจ้าชื่อนั้นชื่อนี้มีไผ่พ่องได้ร่วมบุญเนอเป็นเจ้าภาพได้มีโอกาสมาปักลักมงคลไม้มงคลลงไปในพื้นที่ที่เปิ้นจะสร้างศาลาการประเรียนนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนแห่งบุญของศรัทธาเก้าที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาการประเรียนนี้เปิ้นได้จะได้ขอให้ข้าพเจ้าผู้ข้าทั้งหลายลูกหลานได้เหมือนกับเปิ้นทุกประการอีนะจ้างว่าเอาคนเดียวนะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเอาคนเดียวเนอะบัดเดียวเขาก็มีครูบาอาจารย์มาจัดรายการด้วยกันหลายท่านหลายคนโอ้พี่เนนเอานิสัยไปเนอะเปิ้นบริแผ่นดวงเนอะแผ่นดวงชะตาพี่น้องบ้านเฮามันเหลือบันักเนาะมันเหลือบันักมันมีบันักแผ่นดวงนี้เปิ้นจะเอาวางใส่ไว้ในแผ่นที่วางศิลาฤกษ์จุดที่เปิ้นวางศิลาฤกษ์นั้นต่อไปอนาคตจะเป็นพระพุทธรูปพระประธานของศาลาการประเรียนที่นี่ประดิษฐานอยู่ที่หั่นฉะนั้นแผ่นดวงชะตาของท่านชื่อคนในครอบครัวของท่านจะถูกบรรจุในฐานพระเจ้าเป็นการรองรับสำหรับบารมีของพระพุทธเจ้าเนาะรองรับอยู่ในแท่นศิลาฤกษ์หันเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เขียนแล้วเก็บไว้หันก่อนบ่บึดนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าพิธีนั้นก็จะบอกเขาว่าโอ้ตอนนี้เนอะไผ่มีแผ่นดวงชะตาจะวางไว้ในที่แท่นวางศิลาฤกษ์เอาไปวางเนอะอีนะเขาก็เอาไปใส่เปาะเปิ่นศรัทธาตอนนี้เกี่ยมไว้กับตัวหันก่อนไม่ก็ได้พังเอาไปปักเตื้อมันจะวุ่นวายถ้าเปิ่นบอกว่าเอาละเปิดโอกาสให้ตอกลักเนออีน่ะไปตอกพร้อมกันหยับมันม่วนดิมันงามดิวันนี้เปิ่นถ่ายทอดออกอากาศไปทั่วโลกเนอะศรัทธาถ่ายทอดออกอากาศไปทั่วโลกทาง Facebook ไลฟ์อีนะบัดเดียวมีกล้องอีแม่ไปโจรกล้องนะนี่กล้องถ่ายทอดโทรทัศน์อยู่นี่เนี่ยโจรมาได้นะนั่นกล้องโทรทัศน์เปิ่นถ่ายทอดออกไปทั่วโลกลูกหลานอยู่อเมริกาโทรไปบอกมันเลยอีล่าใครหันหน้าแม่ก็ เอาหน้าไปแมนกล่องชะกรรมงั้นโลอีละเนาะเอาละเนอะศรัทธาพี่น้องอีป่อยอีแม่ทั้งหลายที่มาถึงแล้วจะปูจาปูจาไม่ลักมงคลเนอะซึ่งเปิ่นแปลงงามเหล่าเลี่ยมมับอีแม่เปิ่นไปอันนั่งฮั่นนะอีแม่เอิ้นด้วยพ่องกะอย่างเขาอันอยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ยไข่ไก่กวักเข้าไปมึงไปไหนมาอีกอะเนอะมาเพ่อีน่ะตัวหันมาจ้างนี่กวักเอากะเนาะกวักเข้าหันถ้ามีไผ่กวักเดี๋ยวเอาแม่น้อยไปกวักเงินเนอะแม่น้อยท่าโทษไปยืนกวักเป็นล้างกวักอยู่หันเอาละเนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้พี่น้องบรรเทาเหมาก่อนเปิ่นเลยเนอะแผ่นดวงชะตาเรือแหม50 แผ่น50 แผ่นเป็นแผ่นเงินแผ่นทองเอาเงินเหี่ยอันเอาทองเหี่ยอันก็ได้นะเขียนชื่อนามสกุล
วันเดือนปีเกิดเลขที่บ้านติดไปเหียเอาใส่ไปในแท่นวางศิลาฤกษ์ก็จะได้เป็นมงคละเป็นมงคลกับเฮาเพราะตรงที่จุดที่เปิ้นวางศิลาฤกษ์จะเป็นจุดที่เปิ้นจะใช้ในการสร้างแท่นพระพุทธรูปขึ้นไปตั้งบนศาลาเนอะศรัทธาเท่าแก่อีบ่อยอีแม่ตั้งหลายท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงเนอะศรัทธามาเอิ้นหาอยู่ตังเพบ่ล่างปิกไปรับแหมกะแต่เจ้าตื่นเจ้านะเนาะมาตังเพเนอะศรัทธาอีป่อยอีแม่ตั้งหลายภัยจะปูจาอย่างโอ้เปิ้นบริจาคหอมมานี่เนอะป้อคำป้อทำแก้วแสงบ้านเหล่าเป้าหอมมาตะฮือบะฮู้ซองนักตึกกึกแม่น้อยทาอาสาบ้านท่าโทกแม่น้อยทาอาสาบ้านท่าโทกหอมมาแหม50 บาทคุณครูต่อยพร้อมสมาชิกศูนย์โยเลลำปาง160 บาทร่วมบุญกฐินวัดเหล่ามนทาแม่วันนี้เครือคำหล่อหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีแหม100 บาทร้อยตำรวจโทยุทธชัยนางนิตยาภักดีพร้อมลูกหลานบ้านหนองละกรพระเจ้าท่านใจแหม200 บาทโยมแม่น้อยอินยาสีแม่น้อยอินยาสีร่วมบุญมาแหม200 บาทโยมพนิตาหนูริน100 บาทมูลศรัทธาแม่แก้วสีที่กุลพร้อมกับลูกหลานทุกคน100 บาทนางสาวรุ่งดาวชัยศิษย์บ้านหนองพระเจ้าทันใจแหม100 บาทแม่วันนี้เครือคำหล่อหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีหอมวัดเหล่ามนทาแหม100 บาทป้าสุพันอินตาป้าสุพิมพรหมมูลร่วมบุญกฐินวัดเหล่ามนทาแหม100 บาทแม่น้อยทาอาสาบ้านท่าโทกหอมท่านอาจารย์เสน่ห์กาลง50 บาทเป็นอย่างเนอะศรัทธาญาติโยมแม่น้อยทาอาสาเรียบร้อยแล้วตะกี้เนาะแม่วันนี้คือคำหล่อนี้กฐินของท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงเนอะศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายภัยสะดวกไปพร้อมชั่วการชั่วงานใดมาเอาเหี่ยเนอะได้แล้วยังแผ่นตองโอ้มีบนักนะเหลือแต่อีนะถ้าคนอื่นนี่100 บาทถ้าท่านสอทอเนี่ยเอาแผ่นเดียว100เอามายืมนี่ก่อนก็ได้เอาไปเหี่ยเอาไป2 อันเดี๋ยวเขาจำชื่อไว้ถ้ามาส่งที่เฮานี่เดือดร้อนแน่นอนเอาเขียนครอบครัวก็ได้เนอะมันมีบนักเอาคนเล็กคนหน่อยเนาะแผ่นละ20ศรัทธาญาติโยมเอาละ20กับปอละ19ขี้ข้านทอนเนาะโอ้ศิลากับปรีนานี่จะมาวางศิลาเลิกก่อนเปิ่นกาศิลาออกมาเพศศิลาโอ้อย่าได้งอนไอ้อย่างวิโยปุ่นนะอันนี้อย่างอุทยานกะอุทยานถูกต้องไปที่ไหนเจ้าหน้าที่อุทยานโอ้ดูโอ้โอ้ไข่หันก็ละโอ้อุทยานพุ่นกะคนงามอีน้องพันนิตาเปิ่นมากับเจ้าหน้าที่เปิ่นเจ้าหน้าที่อุทยานเจ้าหน้าที่อุทยานเอาตุลุงมาทางเพศเลยเนอะศรัทธาไข่หันนานแล้วทางปุ้นไม่ยังตุลุงท่านพระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนมาแล้วศรัทธาตังลำปางไผ่เอาเมียงมาเอามาเลยเปิ่นเอาเมียงลูกลำปางมา1 ทอตุลุงมีไข่โยมมาโดยก่อนมาติวเอาไปเนอะทอ1เขียนแล้วกำไว้ก่อนบึ้ดท่านพระครูเปิ่นประกาศแล้วก็เอาใส่ไปท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงเนอะไอ้ยังโอ้ล่ะดีตาหันแต่ละมาเนอะตุลุงมาตังเพศเลยเวลาแล้วนะเลยเวลาแล้วตุลุงมาจ้าปั๊บตุลุงเนาะท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ถ้าพระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนตังเพเนอกองอำนวยการอยู่ตังเพบัดทะแลไปปุ้นนะมาเพไผ่ไข่หันตุลุงยองแม่มาแล้วมาแล้วเนอปะแล้วขอบคุณพนักงานขับรถเนอะปวดเลี้ยงทุลุงมาตังเพทุลุงมาตังเพมานั่งใจมากปากดีแม่ตุลุงยองไผ่เอาเมียงมา
โอ้นั่นไหนว่าจะเอามาทอนึงเอาของมาเอารายงานตัวเน้นหนาเอาละเบิดจะไปส่งพุทธอีแม่เบิดจะไปส่งวัดพระธาตุดอยน้อยเลยอีแม่เบิดขึ้นไปส่งพระธาตุดอยน้อยเลยเพิ่นจะไปแอวนะกะเพิ่นจะไปแอวพระธาตุดอยน้อยนะกะนะกะเพิ่นไปแอวกะโอ้บ่เพิ่นไปกะตุลุงมานั่งตุลุงนั่งเพราะว่าตอนนั้นแบบกองมันบ่ได้ตุลุงไปนั่งที่มีกองพุ่นตุลุงมาแล้วเนเอาศรัทธาไผ่ถามหาแต่เจ้าแล้วมาพอคนเดียวเด้อก็สองคนพี่น้องพัดเวียนเปลี่ยนกันไปถ้าถ่ายทอดสดก็ถ้าอาตมาคอแห้งก็โยนไม้จ่งให้ตุลุงเนาะถ้าตุลุงคอแห้งก็หาน้องเพื่อนวันนี้จะหลายคนเนอะท่านเสน่ห์การลงอยู่ตั้งใดเดี๋ยวก็มาช่วยกันกัตุลุงแล้วก็ช่วงต่อไปถ้าตอนประมาณเที่ยงวันเนี้ยก็จะมีลุงโบกับแม่รัตดาป้ารัตดากับน้องบัวตองจากลำปางจะเดินทางมาช่วยตัวเอาละมอบเวรประเคนไม้ให้กับครูบาอาจารย์เนอถวายความเคารพครับขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอแนบไตรไวสาถวายความเคารพครูบาอาจารย์ที่ฟังกันอยู่ตังวัดตังวาเนาะแล้วก็แสดงความนับถือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านมหาสมชาติตะกี้ก่อนท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์โอ้พี่น้องทั้งหลายปิงขอบคุณเจ้าโดยกระนำว่าบุญตันมาแล้วถ้าบ่แน่จริงบ่ข้ามน้ำปิงมาพี่น้องจากเจดีย์สามยอดนะแม่เนาะมากันละฮะยังเต็มเที่ยวที่สองปดตัวนี้รถมารถตู้ละฮะรถเหลืองได้กะรถเหลืองเข้ามาด้านในไว้นะเข้ามาด้านในพี่น้องลำปางเพื่อมาเราเจ้าล่ะยินดีเนอะพี่น้องศรัทธาจากไหลปิงเจดีย์สามยอดแม่น้อยจากลำปางแม่นางสมอินยาศรีนะฮะร่วมทำบุญงานวางศิลาฤกษ์ศาลาแถม200 บาทเนอะฮะอ๋อโอ้ขอบคุณได้ไหมเนอะอันนี้หน้าค่ายเนาะแม่วันนี้เครือคำหล่อขอบคุณได้ไหมเนอะสาธุเอาไม้ดองมาเลยหน่อไม้ดองขออนุญาตตุลุงกันเดินนะครับก็เดี๋ยวถ้ากล่องประชาสัมพันธ์ได้ประชาสัมพันธ์ก็ขอเมตตาได้ประกาศเป็นระยะเวลาญาติโยมจะเอาเหรียญเอาวัตถุมงคลช่วงที่จะเอามาใส่ที่ฐานศิลาฤกษ์นั่นก็ขอเมตตาย่ำต้องใส่เตื้ออินเนอร์ตุลุงบอกให้โยมเขากำเอาใส่ตอนที่แผ่นศิลาฤกษ์วางแล้วหมดบึดกะจะได้ประกาศให้เอาเหรียญเอาวัตถุมงคลต่างๆเข้าใส่อันนี้ถ้าต่างบ้านต่างจองจะตอกไม้มงคลก็ปูจาแล้วก็เอามาตอกได้เลยตอกในตารางที่วางไว้ฮื้อที่ปูนขาวถ้าเอาไปตอกในฐานแผ่นศิลาฤกษ์นี่ก็บึดเขาจะได้ช่วยกันถอดออกแถมะก็ต้องเอาตอกในหั่นศรัทธาเขาเอาตอกที่บริเวณที่ปูนขาวอันนั้นตอกได้เลยลูกเล็กเด็กแดงปูจาแล้วก็เอามาตอกเป็นเฮาจับจองพื้นที่ที่จะได้เอาแปลงศาลาต่อไปเนาะครับนิมนต์ครับครับศรัทธาที่จะตอกไม้มงคลปูจาแล้วไปตอกเลยขอบคุณเนอ
พี่น้องดังไหลปิงมาแล้วโดยกระนำของป้อบุญตันป่าไล่เพิ่นบอกว่าไปตอกเลยก็ได้ตุลุงก็ฟังทีใจกี้เพิ่นมาจดนี่นะเอาไปตอกเลยสัดตังเอามาเพ่ ตอกเลยสัจจะอธิษฐานใจเนอพี่น้องทั้งหลายปิงไผ่มาก่อนตอกก่อนไปและก็นี้มีประภัยศรีทิพย์แก้วโอ้อันนี้เปิ่นมาจากละปูนนะฮะร่วมทำบุญแต่900 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเอาแล้วตอนนี้สดาญาติโยมไปจุปูจาไหมขอนหน้าแว่นเราปูจาเด้อคะแนนว่าปูจาไหมลักมงคล อยากจะจดลายใหม่นามานิยมนะไปจะร่วมรำบุญจดที่ลูกเนนนัดสมณเณรนัดและสมณเณรตะวันกำลังจะจดอะไรจดเลิกแม่เอาเลิกมันจะต้องใส่ดุด กระเดียวมาเดียวลูกเนนสมณเณรเอาลักมาเปิ้นทำมาเนนลักสมณเณรเอาลักอยู่ในระหว่างการเดินทางโอ้ปอยเขียวมาแล้วอุ้ยเขียวเขาก็88แล้วเนาะแล้วก็อุ้ยทอนมาได้ก็อุ้ยทอนมาแล้วเอามาเลยวันนี้บรรยากาศเป็นใจแท้ๆเสือลากไปเสือลากมาแล้วโอ้ปอทอนมาแล้วแต่ปอทอนโอ้แต่คืนนี้ก็อยู่ด้วยกันคืนหุ้งอันสุนัขหมดนี้เอาค้อนหัวสมณะกันหรอ มาขวดดูเจ้ามันยังมานักแล้วเลยเนี่ยโอ้ขนาดวัดใหม่มาก็โหมได้ไปกวนเปิ้นไอ้ดำอันนี้พี่น้องสตาลำปางตัวนะนาบุญไป เป็นว่าเจ้าของเพิ่มไม่นี่มาพันใหญ่หรอ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองกันนี้ในบริเวณงานสาธุเจ้าครูบาอาจารย์ก่อนเริ่มทยอยกันมานะแล้วก็บรรยากาศก็เป็นใจมันเบาฮ้อนมันเบาฮ้อนจนเกินไปโอ้โต๊ะจีนมาแล้วดูหงตาลก็มาแล้ว พี่น้องศรัทธาจะห่วมทำบุญเจิญเนอะจะซื้อที่ดินกะโอ้แผ่นดวงเนอะแผ่นดวงมหาลาภแผ่นดวงมงคลแม่แผ่นเงินแผ่นทองนะฮะจดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะและเบอร์โทรศัพท์บัตรต้องเขียนลง เอาอธิษฐานจิตเขียนไปนะแล้วเอาไปจ่อมนะเอาไปจ่อมเนี่ยปักต้นเลยป่ะใครจะปักต้นเท่าใดก็ได้นะนั่งตามสบายไหมนะโอ้พี่น้องลำปางเปิ้นข้ามดอยขุนตาลมาเพลงฮะ วันนั้นลืมขนมเส้นน้ำขนมเส้นถ้าลุงนี่มันเป็นอย่างนะถ้าลืมน้ำขนมเส้นนะถ้าวันลาบก๊อกนะลืมคนในปิ๊กเอาเถอะเนาะ วันนี้เนี่ยรักข้ามขุนตาลเปิ้นมาในสายของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนาะเปิ้นว่าไปกินไปตามที่ไหนมันม้วนเนาะเอาเนื้อญาติโยมทั้งหลายเมื่อมาแล้วจะจดลายใหม่นามพอจะมาจดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของแผ่นดวงนะฮะที่น้องเนนนัดแผ่นละ19 บาทโยมนะมีถึงแผ่นเงินทองนาคเงินนะมาจดเอาที่นี่ได้เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาตังปูนนั้นก็จดเอาลายใหม่เอาชื่อโอ้แต่คืนแล้วเป็นที่ม่วนเหรอตอนที่เปิ้นชยันโตนั่นนะพี่น้องบ้านเฮาเปิ้นได้เอาเนี่ยกะเปิ้นตอก
ดอกไม้มงคลแน่นอกแน่นใจอยู่ทึดตุลุงก็ชยันตัวกัดอกตัวน้ำตาลุนหลาน มันด้วยความปีติเนาะปีติยินดีแล้วแต่คืนแล้วนี่ก็มีการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเจริญพรแม่คำมาเขาก็ตั้งต้นระบุนต้นหนึ่งแล้วเนาะเนี่ยกินตาลหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจักได้สบายเกิดสุขไปหน้าญาติโยมได้อยู่ทางบ้านทางจองมาดแม้นว่าบ่ได้มาจะร่วมทำบุญออนไลน์ได้นะโยมเนอะถ้าหากว่าจะทำบุญออนไลน์เพิ่นมีบัญชีเลขธนาคารธกส.สาขาดอยหล่อเลขบัญชีก็02ก็เดี๋ยวจะได้ประกาศทำกรรมเนาะเอาเลยแม่ไผ่มาก่อนต่อก่อนมาก่อนได้เปรียบตกก่อนเป็นขุน ถ้าหากว่าอันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ได้บักบ่ได้แบนเนอะแล้วแต่กุศลจิตเจตนาศรัทธาของท่านเมื่อเฮามาแล้วโอ้พี่นานจะร่วมนำบุญเขียนกรรมลูกเน้นเขียนกรรมชื่ออย่างนี่เขียนกรรมชื่ออย่างปอกกาสลับเปาก็เขียนก่อนไปจะร่วมรำบุญงานวางศิลาฤกษ์สร้างได้สร้างงานศาลาการประเรียนของวัดเหล่ามนทาทิพย์เนี่ยก็เจิญได้เนอก็จดเอาลายหมายเอานามจะจดชื่อเสียงจดไม้มงคลโอ้ใส่บุญมาเต็มแล้วอันนี้ต้นกะละปะพลึกมาอีก1 ต้นนะไหลละแม่จดชื่อก่อนแม่จดชื่อนี่เอาเขียนเลยแม่ชื่อปุจจาเดี๋ยวเขียนแม่ก็เพิ่นจะมีเขียนด้วยแม่เกิดปีวันเดือนอย่างนี้นะที่แม่เกิดวันศีลใส่สีขาวไป มีเพิ่มเติมตะกี้นะฮะหมายมีป้อใจงามเนอะอุทิศบุญกุศลทานไว้ภายภาคหน้าเป็นจำนวนปัจจัยถึง50 บาทสาธุอนุโมทนาขอบุญกุศลตั้งมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตขออธิษฐานเป็นต่างใส่ติบยามเมื่อดับจิตนั้นไปบนก็เจ้าพี่นายน้องอย่าได้ถอยหนจุคนช่วยกันห่วมสร้างเอาไปเป็นขัวสะเปาขี่ข้ามฮื้อถึงต่างสวรรค์จัดนี้พี่น้องหมู่เฮาอย่าได้หลีกลี่ช่วยกันก่อสร้างต่างบุญเพื่อช่วยกันยกกำจูอุดหนุนศาสนาคุณพระพุทธเจ้าขอเตจาบุญกุศลเป็นเงามาบังห้อมฮับไผ่ได้ทำบุญแล้วก็จะได้อาภัพฮื้อมั่งมุนด้วยเงินคำอายุถึง100ตั้งมั่นสัจจังขอสมดังกรรมผ่าธนาเจ้า เอาแล้วพอทอนใจขึ้นแล้วพอทอนจกมาแต่40 บาทเอาตานเข้าไปตานอย่างมีสติมันจะว่ามี100หอมตั้งบ้านมันได้กินยังนะแบ่งกินแบ่งตานเนาะสดาเนาะใส่บุญทางใดมาเดียวเอามาไม่รักนี่ ไม่หักลักกูด วันนี้บุญเกินแล้วแต่ว่าเบิกฟ้าเบิกดินเบิกแผ่นดินเบิกบุญบารมีแต่ว่านี้พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะวันนี้เรามนทาเปิดโลก ไปก็ได้ของดีมาตอนนี้โอ้ไว้สาบารมีธรรมเนอะอาจารย์เสน่ห์เรียกว่าอาจารย์เสน่ห์การหลงเนี่ยเปิ้นจอยม่วนซะดาวันนั้นต้องลุงมาฟังเปิ้นจอย เรื่องเพศดิบเพศสุกม่วนแต่อันนี้เปิ้นยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะอายุกำลังได้อยู่30 ปลายตุลุงก็ได้36ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้น อีแม่สู้ใกล้เคียงกันเปิ้น
ปิ้นจอยนะปุตโตโรม่วนเปิ้นเป็นนักกวีฝีปากกำเมืองเนอะแต่งเข้าจอยได้ม่วนนักแลที่เปิ้นจอยในรายการเนี่ยนะเอาก็ฟังเปิ้นก็ม่วนตะกี้เปิ้นจอยสดทุลุงก็ฟังอยู่ทางวัดก็ม่วนนะเป็นตีละเมาเอาใจวันนี้ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงก็จะได้มาเสริมบุญบารมีด้วยกันเนาะด้วยกันประชาสัมพันธ์บอกข่าวสารงานบุญบอกเอิญเชิญชวนกับเจ้าปีในน้องดึงสองระบบทั้งระบบ FM และ AM นะแล้วก็ทั้งแห้งชามน้ำชามเปิ้นลำปางตัวลุงละปูนเชียงใหม่นะเอาใส่ไหนเลยเอาใส่ไหนแม่เอาเก็บไว้ก่อนนะแม่เนอะจะไปลืมนะแล้วไปใส่ถุงเสื้อไปบ้านหน่อยหรอ เอาแล้วเนาะตอนนี้ต้นพระอาจารย์เพิ่นมาแล้วจะได้ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์อู้จ๋าปาใสไปนะครับเนาะสลับซับเปลี่ยนกันไปนะครับเนาะไว้สาครับอ๋อลุงตู้อู้ไปก่อนนะเพิ่นยังบ่พร้อมได้กระเดียวก่อนนะหาข้อมูลก่อนเนาะหาข้อมูลก่อนในแม่น้อยตาโทกคนใดแม่น้อยอ๋อนี่กะแม่น้อยตาโทกนี่แหละแม่น้อยอุตดีคนใดมากะเอาเสียงดีแม่น้อยตาโทกตัวจริงเสียงจริงเนี่ยยังหนุ่มอยู่หรอเอาแล้วเนอะโยมเนอะพอจะปูจมปูจาเนาะปูจมปูจาไม้ลักมงคลพร้อมแถมขอนหน้าแว่นมาเอาได้เลยนะจดเขาเลิกๆนะแต่วันนี้วัดเหล่ามนทาสำนักที่พักสงฆ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยและก็ท่านหัวหน้าที่พักสงฆ์อาจารย์วันใหม่อาจารย์วันใหม่จะเปิ้นได้เป็นเก้าเป็นกันเนาะดึงคณะพระสงฆ์แล้วก็ตังเป้าหลวงทรงเขานะอินตาเปียบเลี้ยงไผ่ลัดเขาหลายท่านนะแล้วก็วันนี้ได้รับความเมตตาจากทีมงานของวัดฝ่ายเห็นโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะท่านเจ้าวาดแล้วก็ผอ.สถานีขึ้น104ตัวเจริญพรพระหลวงทรงเนอะมาแล้วแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานของวัดฝ่ายเห็นโดยการนำของตุปินหนุ่มนะฮะน้องสมณเณรตะวันสมณเณรนัดครบทีมวันนี้หลังจากวันนี้5 โมงยกย้ายขายเครื่องไปที่เวียงป่าเป้า มันงานต่อเนื่องเนาะอันนั้นก็เจ้าภาพเดียวกันนะที่วัดทุ่งเศรษฐีอารามสันต่อปุณเนอเวียงป่าเป้าโอ้พี่น้องต่างใดมาแต้มแล้วนะสายทานน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมเดินทางมาแล้วเนาะคือใจได้ค่อยใจตึงสำหรับรถนั้นอย่าออกนอกเส้นทางนะถ้าจอดทางนอกใดก็จอดนะที่ใดที่มันดินมันหล่มมันน่วมนะก็ต้องพอตัวกลัวมันจะติดลมแล้วก็รถเก่งไม่เป็นไรมันเบาเนาะเจริญพรยาวไปเลยโยมนะไปจอดข้างในได้ไปจอดข้างในได้ตั้งจลบอปปลก็มาเจ้าน้อยนึมาช่วยเคลียร์รถกำรถกำลังหลั่งไหลหลั่งกันมาญาติโยมที่ร่วมทำบุญปัจจปูจาแผ่นดวงมหาลาภแผ่นดวงมงคลเป็นเงินแผ่นทองในโอกาสในตอนนี้ก็เชิญได้เนอะด้วยเดชบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้มาแล้วก็ดีจะบูชาก็เชิญได้เนอะก็แผ่นละ19 บาทหรือว่าซาว มาจดลายใหม่นามกันได้หรือว่าหอมเป็นกรณีพิเศษเปิ้นไปเปิ้นแปง
เปิ้นไปเปิ้นแปลงศาลาการประเรียนหลังใหญ่เฮามีน้อยก็ตำบาตรตำแหงไปเปิ้นเป็นนักเปิ้นเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีเปิ้นมีนักก็หอมนักเฮาก็ตำบาตรตำแหงได้ร่วมกันก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันไปเนาะแล้วญาติโยมมาแล้วเชิญได้เนอะเตจะบุญกุศลที่บรรดาญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้ตอกเข้าไปได้โยมนะตอกไม้มงคลตอกไปก็ต้องคาถาไปนะคาถาเนี่ยทุสันนะโสยกันอาจารย์มันบอกก็ท่าเนอะกันเดียวดีเจขอไม้สักตัวว่าอาจารย์เพราะว่าจะตอบเพราะว่าปูชาวิสัชนาไอ้ลูกเจมิวสิกขอไม้หนึ่งตัวเปิ้นจะได้สอบถามกันมันจะมาได้ง่อมเนาะถามตอบประกอบเพลงประกอบธรรมก็เปิ้นตอกไม้มงคลนี่ม้วนเป็นที่ม่วนที่งานละเมาเอาใจเดี๋ยวดีเจนะน้องเจเอาไม้มาดำเนินตัววันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาเครื่องเสียงดังๆฟังชัดอันนี้ก็เป็นของสวาตุเจ้าเหมือนกันเนอะตุพี่แจงสุดที่จิตโตจากวัดสันขยอมเนี่ยเอามาช่วยการช่วยงานเสียงดังฟังชัดอยู่ดอยน้อยได้ยินอยู่นะโอ้ยจะดังไกลแล้วเหรอตุก็ตุลุงเปิดวิทยุฟังมันก็เลยได้ยินไออีทเป็นคุมเสียงดีชงเสียงดีนะถ้าเสียงตุลุงนี่ต้องเอาเสียงกลางไอ้ดงถ้าว่าเสียงท่านอาจารย์เปิ้นเสียงน้อยเมื่อก็ปรับเสียงน้อยหน่อยนะท่านอาจารย์เปิ้นเสียงจ้อยดงเปิ้นจ้อยวันนี้ก็เป็นศิลปินดำยังด้วยนะสายตั้งเฮาก็เมตุปี้บีโบหรือว่าท่านอาจารย์ทิติวัฒน์ทิตเมธีอันนี้เพิ่นเป็นสมภารเจ้าวัดศรีชุมโพธารามอำเภอป่าซางนะฮะมาแล้วใหม่ไว้สาวอาจารย์ครับแนะนำตัวดำกำตุจ้อยไอ้ดมคือแล้วอีลุงเพราะว่าอันตุจ้อยโดนได้ตุเนี่ยเฮาได้กะไปใจอยู่ในทดสอบไปเนาะไว้สาพระเถระโนเถระครูบาอาจารย์นักจัดรายการทุกรูปและอีปออีแม่เนาะที่ได้มาร่วมทำบุญในกันวันนี้เนาะวางศิลาฤกษ์ทอดกฐินโดยโน่โอ้ศรัทธามากนาตาเป็นครั้งแรกที่กับผมและอาตมาภาพได้เดินทางมานะปูนจากแก่โฮมบนเนื้อลำปางเหนือสุดของจังหวัดลำปางวันนี้ได้มาปะตัวแต่ตุลุงยองอีเนาะฟังกับวิทยุเอากับว่าตุลุงกับตุลุงแกงกันลุก36ตุลุงว่า36กำลังปีนกับตุลุง63ก็เอาวันนี้งานวางศิลาฤกษ์เนาะครับตุลุงเนาะห้องกันตุลุงอย่างนั้นอากะห้องตุลุงตุลุงธรรมดาเนี่ยมันมีพระหน้าที่มีตำแหน่งสักอย่างมีอยู่กับวัดเฝ้าวัดเป็นไว้เฝ้าวัดตำแหน่งเฝ้าวัดแล้วไว้สาอาจารย์ยมแม่อาจารย์อ่านตาเปิ้นดีใส่ตาเปิ้นดีขอบคุณแม่เนอะอนุโมทนาเนอะผู้ที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดทางวาสำนักสงฆ์เฮานี่ป่อมนเทียนแม่นงครานบัวชุมห้อมโดยลูกหลานจังหวัดราชบุรีพระตุลุงหน่อยโอ้มาไก่ลาดลีปันบาทโอ้1,000 บาทเข้าตีพรในหันนะ2 ว่าปันบาทอนุโมทนาก็อีเมดเนอะเดี๋ยวโยมแม่เดี๋ยวคือของแถมเปิ้ลนะคือเปิ้ลมาเอาแผ่นทองอีแม่มาเอาแผ่นทองเอามาแผ่นทองเด้อแม่เดี๋ยวแถมเปิ้ลหอมถึงปันเขียนน้ำเขียนปีเกิดหนอตุลุงหน่อยครับเขียนลงไปเดี๋ยวเปิ้ลอาจอมตั้งใดหน่อยมาเน้นนัดลุงเน้นมาตุลุงเขียนเชื่อจ้างยังมีแหมตุลุงมี2นึงมาแม่บุญมาแม่บุญมาแม่นงการก่อนเอาลายปันก่อนไหมเอาลายปันแหมท่านหนึ่งเนาะโอ้แม่น้อย
อิน เดี๋ยวไม่ จ้อ ได้ ย จ้อย นี่ เดี๋ยว แต่จ้อยคือฟังเนาะแม่เนาะแม่น้อยอินตาเปียพร้อมโดยลูกหลานเนาะบ้านสันป่าเลี้ยงแถม300 บาทอนุโมทนาเนอะอันตะกี้น้ำสกุลบัวชุมพ่อมนเทียนแม่นงคารานบัวชุมคนเขียนก็ก่อยเขียนเนอะอ่านไปจ้าๆเนาะเขียนกระจือออกน้ำกระไดตัวพี่อนุโมทนา ได้ และแหมท่านหนึ่งเนอะพระปีเนอะแม่น้อยอินตาเปียเนอะนี่บ้านสันป่าเลี้ยงแหม300 บาทเนาะ สันปะเลียงนี่เจียงใหม่ครับบอก โอ้เจียงใหม่นะตุลุงน่ะ300 บาท 300 บาทนะฮะ ตุลุงว่า300ลำปางว่า300 ถ้าเจียงใหม่นี่อันเดียวกันนะ300กับ300 ต้นกระปะพึกมาเต็มแล้วไอ้ โอ้อนุโมทนาสายบุญน่ะต้นกระปะพึกโดปักมาคุคุณตุลุงนี่ถ้าไผ่จะปูจาไม้มงคลเรื่อยๆเลยนะ โอ้ไม่มงคลยังมีอยู่แม่เนอะแต่คืนนี่อย่างตุลุงอูนั่นน่ะปักจดกันตะโดเสียงระทึกต่ำอกต่ำใจเราปักลงแม่ทอละนี้เอาพร้อมใจกันตะโดเลียปันตีลักฝ่าย โอ กัน กาสดีวันนี้วันดีเนาะ ครับ แล้วตอกวันนี้วันมงคลแท้ๆวันนี้ ครับผมวันมงคลแต่วันนี้เนาะอนุโมทนากับสายบุญตีเป็นมาแบบบาขาดบ่เหือดนอนไหลกันมาลุ่มๆนี่ขนาดศรัทธานี่อนุโมทนาสาธุยินดีตัวเองเนาะสิ่งที่เขาเกิดสร้างจะสำเร็จใดก็ย่อย้อนจตุปัจจัยทายทานที่อีปล่อยแม้บาทหนึ่งก็เป็นสตังค์เนาะ5 บาทก็สตังค์100 บาทก็สตังค์เป็นเงินหมดเนาะอันนี้สงกฐินก็ถึงมีเนาะ ครับ บุญกฐินนี้จำกัดการน่าจะเนาะเดือนเดียว เดี๋ยวตึกเดือนหยี่นะตุลุงเนาะ ครับ แผ่นเงินแผ่นทอง 19 บาทหรือว่า20 20 บาทแม่20 บาทแผ่นละ20 บาท กำหนดไว้ตีสาวก็ได้อีแม่เนาะบันนักเดือนนักเดือนนั้นได้ เขียนเพื่อกันได้ลูกหลาน เพื่อได้เนาะ 5 แผ่น100อาจารย์ครับ ครับผมโอ้เนี่ยพัสถานี่ขนาดเวลากำลังเจ้าโยนไหลกันมาเลยอันนี้ขันตั้งเนาะการตั้งจอยแม่ โอ้นี่เนี่ยบ้านเฮาเปิดเนี่ยประดิษฐ์ประน้อยตุลุงก่อนเนาะเอาใบโหยก่อนนะนี่เอาใบโหยก่อนนะมาแปลงเนาะมีถึงฮอนมีถึงโอเล่ดอย โอเล่ดอย โอเล่ดอยเมียง นี้สลีมอมจืด สลีมอมจืด คำว่าศาสนาเฮานี่คงบัดสุดบัดซอยเนาะตุลุงเนาะ ครับ ยังมีไปเลยเพราะว่าศรัทธาสาธุชน สายบุญนักศีลนักบุญเปิ้นยังมีอยู่ล้นหลามนี่ ครับ ขย่อมจะแผ่ไปวัดคำว่าวัดนี่คืออะไรอย่างตุลุงวะลูกถามนะสุมาแต่ตุลุงเนาะ ครับ วัดก็คืออะไรอย่างวัดคือมาตราเนาะอีปล่อยแม่เนาะคำว่าวัดศาสนาเขาเกิดที่ไหนประเทศอินเดียปูนเนาะนี่ออกมาเป็นตารางออกมาเป็นเมตรเป็นวาเป็นศอกวัดนี่1 คืบ 1 ศอก 1 วาวัดออกมานี่เลยกำว่าเป็นวัดและแหมวัดหนึ่งคือวัดจิตวัดใจนี่ วัดจิตวัดใจเนาะ ใครจะมาเปิ่นประกาศเสียงดังตรูจองเนาะโฮซกกับประกาศเสียงเพลงเสียงดนตรีมีตัวนี่เปิ่นประกาศกันเอิญกันมาวัดจิตวัดใจว่าคนเฮาเขาจะไปก็ไปเนาะเปิ่นเฮาบอกว่าเฮามาก็อยู่ไหนใดว่าเสียงบุญดังไปไกลขนาดนี้ ก็เดียวทุลุงอยากจะนิมนต์อาจารย์จ้อยเรื่องวัดอีกสักหน่อย เรื่องวัดนะตุลงนะ เอาสักบทเหรอ วัดวาเกิดมากระตึงปุ๊บวัดเป็นที่เคารพวัดนั่นเป็นที่สูง วัดเป็นที่สร้างก่อวัดเป็นบ่อแห่งบุญวัดเป็นที่สูงเป็นที่มุงบังแดดอียะวัดเป็นที่พำนักวัดเป็นที่อาศัยวัดจ่วยแก่จ่วยไขมาตั้งแต่แรกนี่
พระเจ้าพิมพิสารเป็นคนก่อแหกได้สร้างถวายเป็นตาลหยอกเล่นนะทุกเนาะ อันนี้มันกำซอเนาะอาจารย์เนาะ นะอาจารย์เนาะ โอ้เป็นสีสันเด้อเนาะ ปนว่าทำบุญไว้เตอะมันบ่สูญหายบ่ตกแต่สายบ่หายแต่ยาปนว่านะ โอ้เข้าท่าเลยต่อเลยต่อเลยต่อเนื่อง ทำบุญหลวงงาลายป่อลุงแม่ป้าลุงป้านาญาติมิตรมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันคิดวัดเหล่ามนทาจะเจริญอารามแห่งนี้ไฟก่อซากเสริญเป็นเบี้ยเป็นเงินไหลมาหลังเต้าอีหลัดตุลุงเนาะ ถ้ากันไหลมาน่ะจัดหนาบุญอีพ่ออีแม่เนาะเพราะว่ามีเงินทองไหวบ่ใจบ่ซอยถึงกองต่อดอยไฟบอดอ่างนี่คนตุกจนทำงานกินจ้างยังดีกว่าคนอย่างนั่นนี่เปิ้นจวนไปวัดอ้างว่าขี้ข้านอ้างว่าบ่มีเวลานี่ แต่กะ ตัวตันน้ำพริกเรียกไปกินจิ้นปลานี่ตัวตันงาดับไปกินจิ้นปิงเอามันเปิงกะหาตัวลุงเนาะให้มันเสมอเตอครึ่งถึงสองเบียงสองฝ่ายนะตัวลุงเนาะขนาดศรัทธาเฮาเขาใจบุญใจจุ่มใจเจื้อบานเกียนกินการตานในเฮาบัดละศาสนาพุทธเฮามีมาสมัยใน2,500 ปลายบาทเดียวนี่มันเกิงศาสนาเขาว่าศาสนาจะสุดจะสอยบัดสุดเนาะอีบ่อยแม่เนาะยังมีอยู่ศาสนาเฮาจะเจริญต่อไปเพราะว่าสายบุญยังบ่ขาดศรัทธายังไหลกันมาพลอดโต ตอกไปติ๊กๆเรื่อยๆเนาะตอกไปเรื่อยๆมาใหม่ตอกไปเรื่อยๆ เอาอีบ่อย บูชา แม่ ตอนนี้ เนอะคนใดมากับตอกตะลางใดกับใดว่าใดกับใดตีเปิ่นเอาหมายมุดไว้หันเนอะคนเมียงเฮาอ่ะเป็นดาไว้หันเห็นเนาะมันปักมุดตอกลงจดลงจดคำแรกกับพุทโธจดคำที่สองกับธัมโมจดคำที่สามกับสังโฆคือแก้วทั้งสามนี่นัตตันนะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นตีจังตีเปิ่งพวกขุมงำนี่เขาเดินทางมาจากตีไกแถวเมืองฝางเวียงป่าเป้าเมืองเป้าลำปางก็มากันนักเลยสายบุญอีพ่ออีแม่เปิ่นมากันแท้ตีเปิ่นฟังรายการคืนวิทยุสีขาวเปิ่นว่านะศาสนาเขาเนี่ยคงบัดสุดบัดซ้อยเนาะโอ้ประยุกต์สุปัจจุบันคนห่างศีลห่างธรรมบอกเขาว่าเขาวัดนี่ศาสนาเขาบอกปฏิบัติหรือบอกเขาลบนับในหลักคำสอนนี่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าแค่ถือได้เนี่ยองค์ศีลก็ได้ธรรมะพรหมวิหารสี่ก็ได้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่พอผลจดเนาะปอกแป๊กจดตัวตั้งสติละนึกตัวหน่อยปล่อยแม่เนอะสิ่งวันนี้มันจะดีเนี่ยศาสนาบันเดียวเขาเดี๋ยวดำเนินมา2,000 ปีกว่านี่ศาสนาเขาขออนุญาตตั้งกองประชาสัมพันธ์กั๊มเดียวนะครับครับผมกินข้าวไงแล้วก็เป็นไปได้เอาต้นมาตั้งไว้ก่อนก็ได้คือตั้งไว้เป็นตีงดงามถึงเวลาเตี้ยงปุ๊บเขาก็ยกไปที่เขาจะเอาไปแห่กันเนอสถานเนอที่อยู่ต่างบ้านต่างจองจะแห่ต้นถ้าศรัทธาตั้งใจปักต้นไว้แล้วก็เขียนชื่อติดตั้งไว้ก่อนเขาจะได้รู้ว่าบึ๊ดแห่แล้วเขาเอาตั้งไว้ที่ไหนขอฝากไปยังท่านที่มีหน้าที่รับผิดชอบตั้งในตั้งโรงทานเป็นไปได้ก็ปรับเต็นท์กันเนอะเพราะว่ารถจะหลั่งไหลเข้ามาระยะกลับรถมันบ่มีขอให้ไปพิจารณาโซนตั้งในพุ่นกรรมนะเต็นท์ปรับได้ก็ปรับให้รถมันกลับให้รถมันวนได้ตั้งในพุ่นนะเพราะว่ารถมันวิ่งเข้าไปมันก็ไปโจรเต็นท์ลงทานพุ่นพอดีขอพอเป็นธุระกำเนิดเลยติดจอดรถจอดอย่างเฉพาะรถครูบาอาจารย์ก็ประมาณ10 กว่ากันแล้วเนาะรถของศรัทธาต่างบ้านต่างจองแถมวันนี้ได้รับแจ้งข่าวดี
พระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุริพุนชัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเดินทางมาถึงเป็นประธานในพิธีวันนี้ตยขอแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญด้วยกันนิมนต์ทางกองประชาสัมพันธ์เลยครับนิมนต์ครับตั้งแผนกจลบอปพลโดยเนอพอตังรถที่มันจะสับสนกันไหวกาอีนะตังในดังที่ท่านอาจารย์ได้ประกาศไปสำหรับต้นในเตี้ยงเนอเราจะได้แห่กันเอามารวมกันไว้ก่อนจะไปลงต้นนะต้นของเขาตะกี้เขียวบดนี้จะแดงปะลึงตกไปพัดทางเพื่อนมา จำไว้นะสมณเณรนัทพลนะลูกเนนนัทพลจอมธงร่วมรำบุญตาลไปแถมนะมาตัวเองมาช่วยงานตัวแล้วก็หอมบุญตัวขอให้ลูกเนนมีความกั้นกลุ่มรุ่งเรืองไปดังหน้าเนาะเจริญรุ่งเรืองไปดังหน้าแล้วก็ขอให้อนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสนะอยู่ดีมีสุขได้เป็นเจ้าคนในคนได้เป็นสวาธุเจ้า ได้เป็นสมปานเจ้าวัดเหมือนตุพี่วันใหม่เอาญาติโยมไปจะบูชาหลักมงคลเนอะไม้มงคลนี่บอกโปยกะนี่มันเหลือบันนักนะ ถ้าพยายามได้มาตอกไม้มงคลก่อนมาบูชาเอาเนอะเท่าใดก็ได้บ่ได้บักบ่ได้แบน10 บาทก็ตา5 บาทก็ตาม50ก็งามตามใจจะตานได้ปะเนาะ เอามาทำแล้วใส่บุญทางใดนี่ใส่บุญมาแล้วเนาะต่อไปขอประกาศรายชื่อเลยนามบริจาคเพิ่มเติมต่อเติมเสริมต่ออันใหม่มีพาสมุทรนาวีโจโลมาร่วมระบุดำ1-2แล้วรุ่งละพินนะฮะรุ่งละพินกันทาสีต้าบะโอร่วมระบุแถม1-2นะฮะแล้วก็แม่ผงทิพมูลนฤมิตพันนีคงสิริจากต้ามะโอต้าบะโอในชื่อบ้านครับท่านอาจารย์ครับแล้วก็มีนางกุหลาบเขียวเจริญพร้อมได้ลูกหลานแล้วก็ร่วมทำบุญแถม1-2จาก2แควหมู่3นะฮะแล้วก็มีในสมพงษ์นางนงครานใจธรรมพร้อมบุตรธิดานะฮะจากหมู่3 2แควร่วมทำบุญโอ้โหพ่อเป่งท่านมกนายกมาแล้วจากพระธาตุดอยน้อยเจริญพรพ่อเด้ออันนี้ท่านมกนายกดอยน้อย83 ปีแล้วครับลุกขึ้นดอยได้สบายบุญเก่าเพิ่นเนาะโอ้แม่เทพทับเจริญของแม่เทพทับเจริญเขียนคำ500 บาทโอ้แล้วพ่อเป่งแถม1,000 บาทนี่มกนายกของวัดพระธาตุดอยน้อยทับเจริญแล้วแสนปุ๊ก อันนี้มกนายกอาจารย์มกนายกของวัดพระธาตุดอยน้อยซองมาแถมขออนุโมทนากดจึงไว้อาจารย์กดจึงไว้กดค้างป้อใจมาละเดี๋ยวดีแล้วเอาแฮมลายสายบุญน่ะที่ไหลกันมาน่ะอีปอยเนอกาดตุลุงกะอ่านใครตันน่ะนะเอาจะจ่วยตุลุงกำเนอสัทธาแม่เป่งจันทะพรหมน่ะตามาโอนี่ตั้งใดหาตุลุงตามาโอนี่ตำบล2แควครับเบอร์ดอยหล่อนี่เนาะดอยหล่อฮะเนี่ยเนาะอันนี้มารวมแฮมอันนี้เปิดย่ำมาเปิดนา2เนาะแฮมท่านหนึ่งก็คือนายใจนางใหญ่จันทาบ้านเจริญเนอต้องให้ตุลุงเป็นคนแนะนำเพราะอาตมาภาพเขายังบอกหูจักเนาะกำลังมาข้างแหลกไอ้จิตช่างภาพเอานี่ท่าแล้วนะเอานี่ท่ากู้แฝดแฝดคนละฝาเลยแฝดคนละฝาโอ้ตัวช่างอันนี้เป็นเจ้าธรรมดานะสทครับสทดีเด่นเอามันจะบังหน้าก้าวันนี้ได้เดี๋ยวขอประกาศเนื่องกรรมแม่ขันโพธิวงศ์นะฮะต้าบะโอแถม1-2แม่จันฟองสุริปาบ้านปักตางเจริญแถม100 บาทอาจารย์อันนี้อย่างไรเด็กหญิงธัญญาสุริปานะฮะบ้านปักตางเจริญน้องบรรทบุญ40 บาทพ่อทองดีและก่อนนางหอมนวลฮะใหม่
ใหม่พัฒนานะแหนมหนึ่ง สา ซอ ธุ งแม่สีบุตรนะสุริปาแม่ทองใบรงสันลงพินฮะปักตัง200 บาท สา ครับ ธุ แถมซอง อ่าน หนึ่ แต่ ง ลุงอ่านแหมแถมอันหนึ่งแม่นายศรีนวลแก้วศรีนะมาจากรุ่นตำบลสองแควแถม1 2ครับนิมนต์อาจารย์ นั่นเขาตัวลุงมดแล้วเนาะ ครับ ตาผมเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ต่อไปก็คือคุณนี่หน่อยแก้วคำใสท่ามาโอพร้อมโดยลูกหลานเหมือนกันเนอะที่เอามารวมทำบุญแม่เป้งจันตาพรหมได้อ่านไปแล้วตะกี้เนาะแหมคือนายตุ้ยนางมณีแก้วสมวางบ้านปากตังเจริญเนาะมารวมทำบุญวัดเหล่ามนทาฮอนีต่อไปก็คือนายตุ้ยนางมณีแก้วสมวางแหมอันหนึ่งนะเป็นสองเนาะไอ้ปอบเป็นแยกกันมานะนี่นะครับเนาะต่อไปก็คือคนแก้วคำใสตามาโออันนี้ก็เหมือนกันมารวมทำบุญเนาะอีปอยแม่เนอะอนุโมทนาสาธุกับสายบุญไหลมาบ่หูจบบ่หูสิ้นอันนี้คือว่าสายบุญน้ำใจสายทานแห่งบุญเนี่ยมาเสมือนน้ำไหลมาเจือไหลมาเลยถ้ามาแล้วหลงโลดแล้วทำภารกิจอันนี้พี่น้องต่างใดฮะเจดีย์3 ยอดเจดีย์3 ยอดมาสมรสตะกี้มา2 กันแล้วครับ2 กันอ่ะอันนี้มาแหมกันจะมาอยู่กะเนาะข้ามน้ำปิงมาครับลายปิงฟังละปูนฟังละปูนในนามของพระบุญตันที่นั่งอู้กี้นะครับตะกี้น่ะอันนี้ตุ๊จอยอันนี้ตุ๊ซออันนี้ตุ๊จอยยิ้มงามเดี๋ยวนี้เขาเขี้ยวงามขอบคุณทางพ่อเป่งทับเจริญนะฮะร่วมรำบุญมาแต่1,000 บาทมกนายกจากวัดประทัดดอยน้อยแม่เทพ500 บาทตะกี้ครับแสนปุ๊กเนาะครับผมท่านมาหามานี่นั่นศรัทธาญาติโยมเนอะอันกองอำนวยการประเดี๋ยวนี้ตั้งหลายเพศก็มีเอาแผ่นตองมาเพศละออนจะได้เขียนไผ่ที่จะปูจาประเดี๋ยวนี้เหลือ50 แผ่นเหลือ50 แผ่นแต่เจ้าแผ่น100ประเดี๋ยวเหลือแผ่น20ไผ่จะเอากันเร็วๆนะมันเหลือ50เอาเป็นแผ่นดวงจ้าตาที่เพื่อจะเอาวางฐานศิลาฤกษ์เนอะมันมีบ่นักเขาก็เอากันไว้เหี่ยกะมูเขียนเอาคนละ100แผ่นละ100หมู่นั้นแผ่นละ20มาปูจาไหมมันเหลือบ่นักนะเข้าใจลูกมาเลยมันบ่มีแล้วเดี๋ยวจะเอางูออกแสดงแล้วเอา3 แผ่นเอาเลยถ้าขี้ข้านเขียนให้ละออนเขียนให้อันนี้โมนอาจารย์ครับอันนี้สายบุญเนอนายสวนนางอำพรตามาโอเหมือนกันอยู่ในช่องนี่ตัวได้โหดแต่เปิ้นแถมตั้งปลายมานี่เช้าไอ้หรออันนี้เปิ้นว่าฝากมาไอ้นะเนี่ยฝากบุญดูอันนี้ยังแหมหลายอยู่เนอะขณะศรัทธาเฮาต่อไปก็สายบุญนายทวีนางแสงจันทร์ใจสิทธิพร้อมลูกหลานบ้าน2 แควดอยหล่อเฮานี่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาต่อไปก็พิชยาพรพร้อมลูกเต่านามสกุลใจสิทธิเหมือนกัน2 แควดอยหล่อเฮานี่เหมือนกันเนอะอีป่อยแม่กันยังมีแหมอยู่เนอะกันยังบ่หมดบ่เสียงเตี้ยเนาะกันยังมาแหมต่อไปนี่เป็นชื่อเป็นเขียนกับชื่อเนาะขุนเปียกนี่เนาะหรือว่านี่ถ้ามาโออันนี้ก็ฝากมาเหมือนกันบางคนก็เป็นซ้อนตั้งก่อนเดี๋ยวรอพี่เข้ามาศรัทธาญาติโยมเนอะเอาทยอยกันมาพี่น้องที่ดูเรื่องลงตาลเนอะดูเรื่องลงตาลเอารถเปิ้นเข้าไปทางในพี่น้องอปพรขยับขยายมาอยู่ตั้งเกิงกลางนี่พ่องตั้งหน้าพ่องช่วยกันหลายๆแผนกช่วยหลายๆฝ่ายนะครับเนาะวันนี้อากาศดีอาจารย์แม่นครับแม่นแต่เจ้าผมนึกว่าฝนจะตกแต่เป็นว่าเมยคาบเอาพรมน้ำมนต์เมยเมืองฝางพี่น้องเมืองฝางมาแล้วยังบัดถึงเดือนเนาะถ้าเหมยตกปอกแป๊กอาจารย์ถ้าเป็นจ้อยจะไรก็
เด็กมาม้อยม้อยกะ ลองสักหน่อยละ เด็กมามอยมอยน้ำย้อยแปะก้อนอีกาตัวลุงเด็กมาอ่อนจอนใครอยากกินข้าวอีกคำใจก้า นึกว่าเด็กมาออนจอนไผ่สอนมันเต้น ถ้าคือผมต่อผมจะว่าเด็กมาออนจอนไผ่สอนมันเต้น ครับสายบุญสายทานน้ำใจคณะสัตยาโอ้ไหลกันมาแต่หนอเนี่ยวันว่าจะตานาบุญไผ่มากำหันเนี่ยไผ่มากำหูหนัก อาจารย์นั้นสามขาสี่ขายังมาทำบุญโดยเพื่อนดู นั่น เอาบุญกุศลบุญกุศลแต่สัทธาเดี๋ยวก่อนเนอะคนโยมน้องพนิดายังประมาเรื่องนี่เราใช่เนาะก็หัววัดศรัทธาที่ติดตานหัววัดเนอะอันครูบาอาจารย์เปิ้นปั่นปอนอยู่ทัดใดก็ว่าเด้ออันก็มาปั่นปอนที่นี่แล้วเอาไปตั้งพูดเลยเนอะเดี๋ยวจะฮือตุลุงยองปั่นปอนฮือเนาะเอาเนี่ยเนาะเพราะว่าแต่ละตนละองค์เปิ้นก็มีภาระหน้าที่กันไปอันนี้ถ้ามาโอเปิ้นหอมอย่างอาจารย์เปิ้นมาร่วมทำบุญเนี่ยนะมาร่วมทำบุญเอาไปแล้วต่อไปก็ยังมีเห็นอยู่เนอะอันนี้เขียนกระจืดเนาะอันนี้แผ่นทองแหมนี่จืดใจกันทวารีบ้านสีจุ้มอำเภอสันป่าตองศรัทธาแม่แก้วเอกเหลืองบ้านสีชุมเหมือนกันเนอะรวมทำบุญมาปอสมแม่มนตันแก้วบ้านเหล่าเปานี่แหมเนาะคุณอัมพพันธ์ชัยเมืองยองอันนี้บ้านเรือนแผ่นท้อง5 แผ่น100 บาทนี่อนุโมทนาอีพ่ออีแม่ที่ได้มาร่วมทำบุญทำทานปอนว่าอยู่ดีมีสุขปัสจากเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเคาะเมื่อกินเมื่อเกี่ยวเคาะเมื่อย่างเมื่อเตี้ยวเคาะเมื่อรับเมื่อฝันเคาะบ่คืนบ่หันเคาะเมื่อวันบ่โหข้อมาอู้ไม่จ่าข้อต่างๆนานาอันใดก็ดีขอให้เสียงไปเหียบัดนี่ย้ำนี่เฮือได้อยู่ดีมีสุขแม่นว่าจักเนี่ยให้ขอให้ได้ถั่วได้ง่าเนี่ยนาขอให้ได้เข้ามีลูกหลานตันเต้าเฮือว่าอยู่ถอยฟังกำมีลูกมีหญิงขอให้จบนางพยาบาลเป็นคุณหญิงคนไหนนี่พี่น้องตั้งใดพี่น้องเมืองฝางกับว่าปัจจัยลูกไหนมาแม่ลูกไหนมากันเงียบโอ้พี่น้องฝรั่งโอ้ครูบาเจ๊สมบูรณ์ฝรั่งตุลุงอันต้นผ้าป่าเปิดมากองเขาบอกไปห้าเปิ่นจังฟ้อนวินัยมดพอจะเตรียมตั๋วกัน11 โมงอย่าครับอาจารย์ฝรั่งเนาะว่าอย่างช่างเครื่องโอ้เกิงเดียวอากาพี่น้องช่างเครื่องเนอะสาธุว่าใดเอาตังที่ไหนล่ะอีแม่เอาตังพูดเลยเนาะตังที่อันนาตรงนั้นอีแม่ที่เปิดอันผูกผ้าระบายไว้ให้นะก็เดี๋ยวอีแม่ตอนเที่ยงวันถ้าเปิ้นแห่อีแม่ก็ออกมาตอนนี้เอาไปตั้งวางก่อนเนอะเอาไปจัดวางไว้หันก่อนเพื่อเปิ้นได้แห่พร้อมกันเอาแล้วเนาะจะถ่ายญาติโยมเนอะเอาเขียนชื่อเสียงเลี้ยงน้ำทิศเหียถ้าไผ่ยังแบบมีชื่อกำเตือเอามาเขียนที่นี่เนอะเดี๋ยวจะเขียนให้แล้วเนาะเอาตอนนี้ตนจะตังลอยมาวุ่นแล้วอาจารย์เลยครับผมไล่กันมาแต่นอตะกี้ปั่นปอนย่ำมันแล้วปอนว่าบุญละศรัทธาได้มีใจมากินมาตานเนาะได้สุขสำราญจื่นใจอยู่ห่างจากภัยอยู่ไกลจากเป็นแม่นจักเท่าแก่ชราลงไปขอให้เป็นคนมีกำลังวังชาแข่งขาบ่ปวดตัวบ่หม่วยบ่ไข้อยู่เป็นหลุมโพหลุมใสกับลูกกับหลานอายุเหมือนยาวนาน100 ชาวขวบเข้าพระภาษานี่ขอให้อยู่ดีทีคาสุขอุ่นตุ่นใจกูคู่กูคนที่ได้น้อมนำมาเพราะว่าการทำบุญเนี่ยเทศกาลเนาะหลังจากออกพรรษามาแล้วงานบุญเขาก็ยังมีหลายอย่างอยู่ห้องกับกฐินบางตีกับสลากยังมาเสี่ยงคำเตือบางตีก็เป็นผ้าป่าเนาะโพดไปแผ่วเดียนหยี่พนเนออีพ่ออีแม่เนอในการกินการทานสายบุญเฮายังมีอยู่เลยเนาะยังมีอยู่เลย
มากันเป็นเส้นเป็นสายลวงลายใส่เงาเนาะมาหมดเนาะถึงหญิงถึงใจคนเฒ่าคนแก่ละเอกละอ่อนนี่เปิดมาทำบุญทำทานอนุโมทนา ตอนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมเนาะโอ้ช่วยกันเท่าแก่พี่น้องบัดช่างเครื่องก็มาแล้วฟ้าหลังก็มาแล้วบัดเดียวนี้พี่น้องเมืองฝางเข้าไงกับบริกินออกตั้งแต่ตี 3ยังบัดเถิงตั้งบัดเดียวเอ็นดูได้นะพี่น้องเมืองฝางเวลาจะไปทำบุญที่ไหนพี่น้องเอ่ยต้องออกเดินทางก่อนเปิดก่อนตั้งถ้าไปลำปางต้องตี 2เนาะมาเชียงใหม่นี่ตี 3ยังบัดพดบัดแผ่วกำตั้งบัดเดียวอินดูเพื่อนแท้เนาะบุญที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่จิตใจถ้าจิตใจมันตั้งมั่นแล้วไก่จะได้ก็ตามก็จะไปจนได้หลวงพ่อเมืองฝางหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์จริงๆแล้วตั้งใจจะมาโดยตัวเองแต่ว่าปรากฏว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งก่อนนะยังทำให้สุขภาพหลวงพ่อแบบปกติตั้มเดียวสถาพี่น้องยังเดินไปเดินมาก็เจ็บบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุกระดูกแตกเนาะวันนี้ก็เลยบ่ได้มาเนอะอีพ่ออีแม่ตั้งหลายแต่เปิ่นก่อฮือลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์จำเริญล่วงหน้ามาตะวาแล้วมาช่วยงานแล้วก็วันนี้โยมพี่ระพีพันธ์เครือโยพร้อมกับศรัทธาแม่ลำจวนแม่จงดีเชื้อกันทาจะเดินทางมาเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเนาะเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเพื่อจะนำเครื่องกินควาตานต่างๆมาร่วมบุญร่วมกุศลในกฐินสามัคคีกฐินของโยมแม่พรทิพย์โรจน์ตรการพร้อมคณะลูกหลานของเปิ้ลซึ่งก็เป็นเจ้าภาพวางศิลาฤกษ์วันนี้ตัวศรัทธาวันนี้ 2 in 1มาอย่างได้2อย่างมากฐินตัวก็ได้วางศิลาฤกษ์ไปตัวแหมรอบ1เขาจะพบปะกันเนอะแหม 4-5 เดือนไปตั้งหน้าประมาณเดือนมีนาเมษานี้ดีบดีก็จะได้พ่ออาจารย์มาแล้วว่ารูปหล่อขนาดนักวันนี้นะพ่ออาจารย์74 84เนอะทุกเจ้า84พ่ออาจารย์74มูลศรัทธานายภูลศักดิ์นางจันฟองชัยยาเลิศตำบลดอย59หมู่4ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญมา100 บาทพ่อสมตันแก้วร่วมบุญที่ดินมาแห่ม200 บาทจ่าสิบเอกเรวัตธรรมชัยร่วมบุญมา1,000 บาทมูลศรัทธานางนงครานขามะวันร่วมบุญพี่น้องลำปูนป่าซางร่วมบุญเพียง40 บาทนายสิทธิพงศ์นางพันนีขามะวันบ้านน้ำดิบป่าซางร่วมบุญมาแห่ม40 บาทนายสิงห์คำนางจันตาสิงห์แก้วหมู่ที่8น้ำดิบป่าซางลำปูนร่วมบุญมาแห่ม100 บาทอนุโมทนาบุญเน้อศรัทธาหน้าบุญทั้งหลายเนาะพร้อมแล้วเนาะอาจารย์เนาะเอาศรัทธาญาติโยมมีคนได้ฟังห้ำที่อาตมาเปิดไปในรายการวิทยุเปิ่นบอกว่าม่วนว่าอาจารย์อยากจะฟังสดจากตัวแท้ของเปิ้ลอาจารย์เสน่ห์การหลงวันนี้มานั่งกองอำนวยการอยู่ด้วยกันนี่แล้วเนอะไผ่ไข่หันท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงมาเลยเนาะจะเฮือเปิ้ลได้ห้ำข้าวจวนทำบุญเนอะสาธุเดี๋ยวประกาศเฮืออีแบะนิมนต์อาจารย์ครับอาจารย์เอาเลยอาจารย์รวมทำบุญกิ่งตานสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันอีพ่ออีแม่พระอาจารย์ก็ขอห้ามข้าวก็จะห้ามตามพระอาจารย์เปิดได้จี้แจงเนาะอาจารย์เปิดได้ขอว่าเปิดฟังมันเหมือนกับสดกะเนาะก็ลองฟังว่าอีแม่ฟังหลายรอบกำเป็นยังเนาะยอหัดทาวันตาน้อมไว้3 ดวงแก้วไทยขวางแก้วตัง3พระรัตนะในห้องเขตคำพระพุทธพระธรรมพระสังฆาเจ้าศรัทธารวมใจ1 เดียวน้อมเก้าสาธุยินดีผูกมัด
นี่เอาบุญมาผูกมัดกันไว้เนาะได้รวมทำบุญเกิดสร้างแปลงวัดสืบศาสนาต่อไปเจิญปีเจิญน้องศรัทธาไกลกายบอกว่ายิ่งใจร่วมใจเกิดสร้างวัดเหล่ามนทาเปิ้นได้ก่อลางสำนักส่งตังเริ่มทำอารามแห่งนี้จากอยู่ประจำผู้คนน้อมนำมาสักการะไว้เป็นโมติสามเชียงใหม่สายไตอำเภอดอยหล่อตีนี้เริ่มสร้างกันมาบาทาบอกจี17 เดือนมิถุนา2565ปีนี้แหละนะขอเชิญศรัทธาบริจาคสร้างขอเชิญศรัทธาช่วยกันบริจาคสร้างเนาะสิ่งมันนี่จะเจริญสิ่งนี้จะดีงามขยุติศรัทธาเนาะเป็นที่เอกอ่างวางศิลาฤกษ์แน่นชัด12 ตุลาก็ได้มาตัดวันพุธว่าอันดีงามศรัทธาพี่น้องติดต่อติดตามพระสงฆ์ออกน้ำร่วมทำบุญได้ขอกราบวันตาท่านตนติไว้พระครูอาภิวัตรทานาวิกรมท่านอาสารับประทานขึ้นสร้างไปยาวท่านเป็นพอยังขึ้นสีขาวธรรมะเรื่องราวชื่อเสียงดังก้องสถานีวิทยุจากห้องเต้ทำบรรยายมวลนักแห่มตนนันนาที่ตามลมพักดูแลฝ่อเฝ้าอาลามพระครูกัลยาพระโมติตามศีลางดงามได้ร่วมเกิดสร้างขอประกาศบุญในการก่อล่างมักค่าต่างจ่วยกรรมเฮอใดเจริญดังไฟและน้ำไปยังญาติโยมศรัทธาเผยแผ่ธรรมะไปทั่วทิศตามกำลังมาจากหารวมได้พอ10 บาทก็ตา20 บาทก็ตามไข่เฮือมันงามใบลอยปึ้งลึงอีกะเห็นหน้าอู้กันไปหยอกกันไปปล่อยแม่นะสาราปารินที่คนมาไว้เป็นห่มบังเอาที่วัดเฮาตานทำบุญได้หันแน่ชัดคนที่มาไว้ทำบุญกองบุญกุศลน้อมนำวางศิลาฤกษ์ที่เฮามัดจำว่าจะต้องทำเฮือลุล่วงโปนสำเร็จล่วงโปนขอบุญกินตานที่ได้บอกเอิญสาธุชนพี่น้องเฮอได้สุขใจโพยภัยเตะต้องอย่าได้มาต้องมาปานเป็นข้อชั่วร้ายเฮอหายกับหานเป็นโจกท่านขวัญและบุญแก่กล้าอยู่สุขใจป้อนลุงแม่ป้าสาธุนะแม่เนอการจะร่วมการกฐินที่ประกาศนะจ๊ะอ๋อสาธุแม่เนอรวมการกฐินกับหันเป็นโจกตันขวัญและบุญแก่กาอยู่สุขใจป้อนลุงแม่ป้าท่านที่ได้มาที่นี้และฝากบุญมานี่ตัวมากับฝากบุญมานี่แม่เนอหลายคนเหมือนกันหลายท่านเหมือนกัน
จาตาบอกจีมีอายุมันยืนยาวมีความสุขฟังคลื่นสีขาวดังนึกไว้เอาบุญมาห่อหุ้มมีเงินมีทองไหลมาเติมตุ่มสมดังกำผาธนาปีน้องโจกใจไหลหางานหวังศิลามากันที่นี่มากันที่นี่เนาะอนุโมทนาก็อีปออีแม่เนอะเอาทางพระอาจารย์ก็ขอให้ได้อ่านข่าวห้ามกำจ้อยเนาะเพื่อเป็นอรรถรสในการมาร่วมงานเนาะก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่โอ้ตะการตาครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็มากันขนาดนักสายบุญกับมาขนาดนักเนอะแต่พระอาจารย์ได้อ่านชื่อถ้าอาจารย์อ่านตันผมอ่านก็ได้นะ อาจารย์ฮับแขกอยู่เนาะจะเอาจ้อยเรื่องเนี่ยสาธุอันนี้อ่านนะปอนยังมาได้อ่านอาจารย์เนาะจบแล้วครับจบแล้วครับอาจารย์จบแล้วคือภาคเสียงสกรรมเนื้อสาธุเนื้อศรัทธาพ่อนานสมแม่แก้วเอกเรื่องก็เรื่องป่ะเอกเรื่องบ้านสีชุมตำบลบ้านเรือนบ้านเฮือนกับบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเอาคนลำปางมาอ่านลำพูนสุมาถวายไว้ไปนานเนอะสาธุนายพรนางสุพินตอนใจบ้านเจดีย์สามยอดอนุโมทนาบุญแม่แสงลาบุญเมาบ้านเจดีย์สามยอดเนอะสาธุอนุโมทนาบุญแม่แสงจันทร์แผ่นทองแม่น้อยทางใดป่าซางละปูนอนุโมทนาบุญกับแม่เนอะแม่ใจกันทวารีใจน้อย194หมู่4สีชุมตำบลบ้านเรือนเนาะอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเนอะถ้าสำเนียงอาตมาพิษจะได้ศรัทธาที่เป็นคนในบ้านนั้นมาบอกเฮือจิมเนอะบางครั้งมันบ่เหมือนกันนะศรัทธาเปิดเขียนอย่างอีและอ่านแหมอย่างร่วมบุญถวายไว้ไปนาป้อตันแม่แสงลาบะป่าไร่เจดีย์สามยอดเนาะตำบลบ้านเรือนป่าซางลำพูน100 บาทมูลศรัทธาแม่คำแปงปทุมธาบ้านสันฟ้าว่าบ้านสันหินฟ้าหลังร่วมบุญมากฐินและก็วางศิลาฤกษ์นางทัพทิมอินตาพร้อมครอบครัวตาลเอาไว้ไปนาบ้านสันหินมูลศรัทธานางทัพทิมอินตาพร้อมครอบครัวตาลกฐินบ้านเสาหินเตาหือมูลศรัทธาแม่เตือนตาอินตาพร้อมครอบครัวตาลกฐินบ้านสันหินพี่น้องบ้านสันหินนายคำนางรัชนกบุญมาเมืองดอยหล่อเชียงใหม่ร่วมบุญมา100 บาทแม่จันสมคำแสนพร้อมครอบครัวถวายทานเอาไว้ไปนาปากตังเจริญ40 บาทเจริญปอนนี่แม่วางเลยจ้ะสาธุโยมรัตนชัยพีระมูลบ้านสันหินฝรั่งร่วมบุญกฐินตานเอาไว้ไปนาเฮือญาติทั้งหลายรัตติการสุรินทร์สมุทรปราการร่วมบุญตานหาญาติมิตรทุกคนร่วมบุญกฐินเนอเฮียซิวเจสมบูรณ์พร้อมครอบครัวอุทิศไปเฮือนายยงกวางแท่หาน100 บาทนายอินสมนางพัฒนาแสนคำปิ่นพร้อมโดยบุตรหลานร่วมบุญแห่ม500 บาทแม่เพียรญาติวงศ์พร้อมกับถวายพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรร่วมบุญพี่น้องปากตางเจริญเนาะ50 บาทยายแก้วจันทรบ้านปากตางเจริญแผ่นเงินแผ่นทอง2 แผ่น40 บาทอาจารย์กิจพัฒน์อาจารย์อัมพรอาจารย์วัชรพงศ์กันทิยะร่วมบุญพิธีวางศิลาฤกษ์วัดเหล่ามนทา1,000 บาทแม่เกียงคำป่อกองแก้วกองแก้วสาวเอาแก้ว10 บาทเอาแก้วสาวแม่นาวินแผ่นทอง40 บาทเนอะแผ่นเงินแผ่นทองโอ้นึกว่าแม่เงินหรอแผ่นเงินแผ่นทอง40 บาทบ้านเหล่าเป้านางเสรีวันโนแผ่นเงินแผ่นทอง2 แผ่น50 บาทนางใสอนันตชัยแผ่นเงินแผ่นทอง
6 แผ่น100 บาทเจริญปอนแม่ใส่อนันต์ชัยอุทิศไปหาพ่อสมพงษ์อนันต์ชัยถวายที่ดิน100 บาทอนุโมทนาบุญลูกตังใดมาโอ้ไก่ได้ว่าพ่อจอมรัตแม่เฮือนถาวรบ้านเหล่าเป่าแผ่นเงินแผ่นทอง2 แผ่น100 บาทแม่นวลศรีตันแก้วบ้านปะลานถวายไปหน้าไว้ไปนาร่วมบุญกฐิน200 บาทอาจารย์จุมพลทาทองร่วมบุญทอดกฐินวัดเหล่ามนทาพี่น้องดอยหล่อของเรานี่เอง100 บาทป้ออานานอินสมเตปินป้อนาน74ร่วมบุญกฐินเหล่ามนทา500 บาทมูลศรัทธานายแดงนางยุพินสีวิจัยปากตังเจริญ100 บาทเฮียเสี่ยวเจสมบูรณ์กิตทสกุลพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระป่าสามัคคีกฐินอุทิศไว้ไปนา200 บาทเฮียเสี่ยวเจสมบูรณ์อิตสกุลวงศ์พร้อมครอบครัวร่วมบุญกฐินอุทิศไปฮือเทวบุตรเทวดาและโยมประบาลกับโยมวัดทูตโดย100 บาทโยมประบาลกับโยมวัดทูตที่ภายเป็นพี่เป็นน้องครับพี่บ่ฮู้แหละเดี๋ยวจะไปถามเพื่อนเด้อนางคำปันทาตายเพื่อนนะนางคำปันแสงอรุณ100 บาทนายไพฑูรย์แสงอรุณมาอยู่ใหม่ปากทางเจริญนี่วะคนมาอยู่ใหม่100 บาทพ่อประจวบแม่แก้วจันทรปากทางเจริญ100 บาทมูลศรัทธาคุณสุภัตรากันทิยะปากทางเจริญอุทิศไปให้พ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรพ่อแก้วแม่คำมูลโมรินบ้านเจดีย์3 ยอดร่วมบุญกฐินร่วมบุญกฐินแห่มแม่แว่นแก้วกุณณกองเจดีย์3 ยอดถวายเอาไว้ไปหน้าคุณสุพันตรากันทิยะปากทางเจริญอุทิศนายเดชกันทิยะเนาะมูลศรัทธาสุภัตตากันทิยะปากทางเจริญไปอุทิศไปหาอุ้ยเป่าแม่รวยปัญญาพร้อมลูกหลานบ้านห้วยทั่งกันร่วมบุญซื้อที่ดินทังนี่เนาะ300 บาทแม่แก้วโยนินโขงพร้อมลูกหลานบ้านกลาง2 แควร่วมบุญ100 บาทนายตุ่นนางแรมจันทร์อุทิศไปหาพ่อโอ๊ตแม่แปงคำเปี้ยมูลศรัทธาแม่คำร่วมทำบุญคุณคำโพธิโพดนะห้วยทังร่วมบุญตะฮือบ่ฮู้แม่เกียงคำโมรินเจดีย์3 ยอดร่วมมือบาบ้วนบุญกฐินมาพ่อเพชรแม่ปราณีณลำปูนบ้านเจดีย์3 ยอดร่วมบุญมา50 บาทครอบครัวแม่มาลัยแม่วิไลหลวงปังอ้ายกันบ้านเจดีย์3 ยอดถ้าอ่านพิษจะไปเกียดในแม่เขาคนลำปางมันเลยครอบครัวพ่อสว่างแม่จันทร์ศรีดาศูนย์เจดีย์3 ยอดหมู่ที่6ร่วมบุญกฐินมาแหมป้อประสิทธิ์แสงวันปัญญาถวายทานเอาไว้ไปนาบ้านห้วยทังราตรี3 ยอดราตรี3 ยอดป้อบุญชูแม่วันดีมูลทาบ้าน3 ยอด100 บาทป้อบุญชูแม่วันดีมูลทาบ้าน3 ยอดถวายที่ดินวัดเหล่ามูลทาแหม100 บาทนายพานุวัดกรคำจันทร์ร่วมบุญกฐินสามัคคี90 บาทมูลศรัทธาครอบครัวแม่แสงจันทร์ธรรมขันธ์เจดีย์3 ยอดร่วมบุญมาแหม2 นางวิไลโมรินบ้านเจดีย์3 ยอดร่วมบุญมาแหม2 มูลศรัทธาคุณอินบัวจันทร์วันหนองสัตตุอีแม่บ้าน3 ยอดตำบลบ้านเรือนร่วมบุญมาแหม100 บาทเจริญปอนอีแม่ล่ำขนาดอีแม่ก็เดียวถ้าเดินทุดงก็จะผอมละสาธุแต่เจ้าท่านอาจารย์เสน่ห์กะหลงก็ออกโดยเนี่ยเนี่ยตนเนี่ยม่วนเองแม่ลูกลำปางมาใครหันไปน้องเชียงใหม่ว่างามบ่งามวะเขาก็ใครผอมนะเองแม่ดีละก็เดียวตู้จะเดินทุดงลูกลำปางมาจ่วยนี่แหมอยู่เองแม่ฝ
ฟังข่าวเอาเนอะเดินถึงไหนถ้าไกลบ้านอีแม่แวะห้องหาจิมสาธุสาธุขอบคุณอีแม่เนอะมาร่วมบุญด้วยกันเนาะนั่งในนี่ก็ได้นะอีแม่ตั้งในนี่ว่างเนอะเอาซองเนอะซองตั้งเพศเนอะไผ่จะหอมอย่างไผ่ตอนนี้นะสถาพี่น้องมีแผ่นตองฮื้อปูจาเนอะแผ่นตองฮื้อปูจาตลอดถึงแผ่นตองปูจาอยู่ที่อิล่าอิหลานทั้งหลายพุ่นเนอะตั้งเจ้าหน้าที่การเงินเนาะแล้วก็ยังมีไม้มงคลที่จะเอาเป็นตอกลักมงคลตอนนี้ปูจาแล้วไปตอกเลยเนอะท่านอาจารย์เพิ่นอนุญาตให้ไปตอกจมไปให้ได้ต้องสะดุดนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กขอปูจาไปแล้วแต่เจ้านั้นห้าหลักร้อยบาทเดียวนี้1 ลัก20 บาทลดราคาเนอะ5 ลักร้อยบาทเดียวลดเหลือ1 ลัก20 บาทคุณนางสุนทีนางเกียงซักอาจหารบ้าน3 ยอดร่วมบุญมาแหมซอง1แม่อัมพาพันธ์วงเล็บไพรชัยเมืองยองร่วมบุญมาแหมซอง1เนอะท่านอาจารย์เตรียมช่วยอ่านจิมเนอะโอ้ยงป่อป้วนานเติงป้วนจะหอมอย่างจ้าอาจารย์สมชาติครับกราบนมัสการครับว่าได้ป่ออันปีตอนเริ่มต้นนั่นวัดเราเป้านั่นปีหวานไอ้เปิ้นหาเงินซื้อที่ดินแล้วเปิ้นกำลังตกลงกันอยู่เพราะตอนนั้นงานละคนมานักแต่เขาต้องดิบจะเอาน้ำเขาไปถวายเนาะตอนนั้นที่เขาได้ตกลงกันไว้หวานรอถ้ามันเข้าหน้าถ้าหวังสีละเรื่องอย่างถ้าคนมานักแล้วก็เอาก่อนนี่ตอนนี้ผมติดต่อไปหาผู้จัดการเขตเปิ้นกำลังเช็คตั้งเขตหอดเขตอันนี้อยู่นะครับว่าน้ำจะได้สักกี่แฟกได้กะดีแล้วเนอะอนุโมทนากับป้อนานนะก่อนจะโทรบอกก่อนจ่าบอกโทรบอกท่านสาธุเนอะอนุโมทนาบุญล่วงหน้าเนอะป้อนานเติงเนอะป้อนานเติงพนมเกียรติเนาะขอบคุณสาธุป่ะครับผมสาธุสายบุญยังบะมดบะเสียงเนออีปอยแม่เนอรวมกันมาเลยเนาะสถานายบุญฟันนางลำดวนชัยเมืองยองเนาะอันนี้ก็ได้มารวมทำบุญนี่แหมพ่อซุมแม่บัวขาวสมบูรณ์บ้าน3 ยอดป่าสร้างเหล่าปูนก็มาเนอไว้สาครูบาอาจารย์เนอนายคำนางจันเป่งใจบุญเนาะอาจารย์ไหวไปหน้านี่3 ยอดนี่เหมือนกันครอบครัวปอแก้วแม่จันเป่งป้าใหม่เนี่ยเจดีย์3 ยอดเนาะตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าสร้างจังหวัดลำพูนแม่บุญทองยานาพันธ์นะเจดีย์3 ยอดนี่ละปูนเท่านี้เหมือนกันได้มารวมทำบุญก็ยังมาแหมเลยเนอนายสุริยานางอนงตั้งทำรักอันนี้มารวมทำบุญอันนี้เป็นเจ้าเก่ามนละศรัทธาพร้อมโดยติดโดยภริยาสามีกาลูกเต้าเนาะเจาะใส่หัวใดโมเผื่อผายใหญ่บุญไปบ่เต้าแต่นั่นหมายมีนางจันดีกิติทรัพย์ดานไว้ไปหน้าเนาะอันนี้ใส่จำนวนเงินมา100แม่จันหอมมีมาบ้านตาตุ้มยกถวายกฐินวัดเหล่ามนทาอีโลกเพิ่นเขียนมาเนออ่านตามที่เขียนนางหลุนขาปังเนาะเจดีย์3 ยอดเนอพิษผาดอย่างใดสุมาเอาไฟหลวกนาไว้ก่อนเนอจื่อเนาะบางคนก็เขียนตัววัดมารวมทำบุญยอดกฐินเหมือนกันนายสุทัศน์นางประนอมใจหงพร้อมขอบครัวเนี่ยมันเจดีย์3 ยอดเหมือนกันโอ้ไหลกันมาขนาดนักนางสาวตอมคำป้าใหม่วงเล็บตุ้ยโล3 ยอดเหมือนกันเนอรวมทำบุญสร้างศาลายังพ่อพูดแม่จันตาชมพูศิลถวายไหวไปนาบ้านสีชุมเนอน้าห้องกะหอม500 ยอดในตู้ถอนจำเป็นแกะ2กะอาจารย์ ต่อไปกับนายไกรสอนหรือเป่งเรืองชุมพร้อมโดยบุตรนางสาวชลดาเป่งเครือชุมถวายไหวไปนาเนออีปอบพร้อม500เข้าใจพิษว่าหอม500ถอน3ใหญ่สักกำน่ะ
อาจจะตาหนาบุญเนาะอีปล่อยแม่ทำบุญไหวเติร์นเนาะสิ่งวันนี้มันบ่หายเนาะคนใดตานคนนั่นใดคนใดทำคนนั่นใดเหมือนเขากินข้าวเนาะอีปล่อยแม่เนาะคนใดกินกับคนนั่นอิ่มไปสายบุญไผ่มันเนาะสิ่งวันนี้เมื่อเขาได้กินได้ตานแล้วเขาเป็นคนไทยเมืองปุดนี่แหละบุญจะเฮือตานมานั่งกึดตานบอกเขาปอมีก็ปอเนี่ยปันว่าเป็นว่าเฮือจ้างยังอ้างเหลือขอกินปอตานปออย่ารอเอาหน้าไอ้หรอโอ้พ่องยังหูฟังจื่อสูจื่อข้าบุญบ่อนน้ำปลาเป่าว่างตานข้าวตานของกองเต่าหลังจ้างได้บุญบอกกวางเต่าแมวไอ้หรอพอเขาเสียดายเนาะอันนั้นกับบัดได้อย่างซักอย่างเนาะพ่องตานเข็มเล็มบุญจอดหลอดแผววิมานแนวสวรรค์แห่งห้องยามเมื่อจักตายอย่าได้ติดคองอะไรอาวรหนังกึดเสียได้เหมือนหลังอย่าหวังอย่ายึดย่อมเป็นสิ่งอันเป่าร้อยนี่นะของตานเหล่านั่นย่อมจักมองสอยถึงกองเต่าดอยไผ่บ่อวดตานคนทุกจนตานหมอกข้าวปั้นยังดีกว่าคนอย่างนั่นตัวตานน้ำพริกแล้วกินจิ้นป่าตัวตานถั่วงาแล้วกินจิ้นปิงเนี่ยคือสูงเนี่ยของตานก่อนที่จะตานอย่ามีใจโขดมิงเอามาอ้างอิงตามนี่เนาะนี่ผลว่าการกินการตานเนาะกันยังบ่หมดบ่เสียงไหลกันมาลุ่มๆล่ำๆเนาะต่อไปกันนางประดับนี่นะยอดบัญญาอีนะเพิ่นเขียนตัววัดบัญญากับบัญชาหมดเน้อนี่นะถ้าพิษกับสุมาเน้อสองแควดอยรอกันยังไหลมาหามอยู่ยังป่อเมืองคำแม่บัวงามปินตาเปี้ยบ้านปลาคองเนาะอันนี้กำลังรวมทำบุญนี่เหมือนกันแม่มาบัวไหลกันทิยะบ้านปากกองอีนะนี่ปากล่องนั่นนี่เนาะตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนไหลมันสายบุญยังไหลมาตลอดเนาะอีพ่ออีแม่เน้อไผจะได้ผู้จ้าลักดอกไม่มงคลก็ได้ผู้จ้าได้เน้อคนได้จัดเอาแผ่นทองแผ่นเงินเขียนชื่อเขียนนามวันเดือนปีเกิดนี่ผลว่านะเลิกดวงของตัวเองเนาะปีเปิ่งคนได้เกิดปีได้กับใจปีนั่นใจเป่ายีเมาสีใสสง่ามิดสันเล่าเซตใกล้เนาะปีใกล้เดี๋ยวปีจ้างนี่นะคนเมืองถือเนาะเผื่อของคนไทยมากลายเป็นปีหมูท้องไปเหี้ยนี่ขนาดสถานเนาะยังแม่สีเพนอย่างนี้กาวารีเอกหาบานปากล่องป่าซางเนาะยังมารวมอยู่ตรงทำบุญยังแม่สุพรรณอิมังบานปากล่องตำบลน้ำดิบสร้างวัดเหล่ามณฑาเขานี่ยังมีแหมอยู่เนอะยังคุณเกศรจันน้อยเนาะอันนี้ก็ดอยหล่อฮันนี่โอ้ไหลกันมาแต่เนาะพ่องก็ใส่สุดขาวพ่องก็ใส่สุดลายตามสไตล์อีป่อยแม่เริ่มบ่าว่ากันเนื้อการเข้าวัดเข้าวาใส่สียังก็ได้มันงามหูงามตาเนาะนายเจษดาพงศ์อินใจคำเนอะนี่ก็รวมทำบุญฟังเอาเตอะจืดเนอะถ้าผ่านไปเฮียกะถือว่าอนุโมทนาเนอะยกใส่หัวถือว่าใดละเนอะอีป่อยแม่เนอะนายจักรพัฒน์อินใจคำเหมือนกันเนาะนางสาวนาริศลาคำปุกเนาะนี่กันร่วมทำบุญเหมือนกันนายวิโรธมูลจันเนาะอันนี้ก็ร่วมทำบุญมานี่อันนี้เขียนกับชื่อว่าปอเอ็มได้เนาะจะแม่ปอหุปอหุเนาะอุ้ยปอหุโหเด้อนี่นะดอยรอเด้อนี่นะร่วมทำบุญไหลกันมาเนาะนายวันโลกนางปราณีนี่นะน้ำสกุลนี่อ่านตึมใดตุลุงเฮ้ยพอโลลายคุณยุนเรียกเป็นซับยันก่อนนางสาวชนทิชากันทวงศ์นี่เนอะนี่ก็รวมทำบุญนางสาวศิริภากรเนาะแก้วมณีเนาะอันนี้ถวายรวมทำบุญเหมือนกันต่อไปก็คุณเกษมจันน้อยเนาะนี่ก็รวมทำบุญอุทิศไว้ป้ายหน้าอีหลวงเพิ่นเขียนไว้ว่าอ่านเขาก็อ่านตามนั่นเนอะยังไหลมาย่ำเสียงเดี๋ยวละอาจารย์แหละโอ้ยทุกคนน่ะ ยังป่อคำเมืองแม่บัวงามปินตาเปียนอันนี้ก็รวมทำบุญมาเหมือนกันใส่ซองมาเขียนจื่อเรียบร้อยป่อหลวงแสงจันทร์บุญศรีพรหมเสนเนี่ยเนาะบานศิริมังคลจันทร์นี่อันนี้ก็รวมทำบุญมาเหมือนกันนางประดับยอด
ยอดบัญญาอีกในจะเป็นเขียนบัญญาอาจารย์นี่นะถ้าพิษกสุมาอาภัยเด้อแม่บัวไหลกันที่ยะบ้านปากน้องอันนี้อ่านแล้วก็หาก็ว่าเปิดหอม2 โหดนี่แม่บัวไหลกันที่ยะนี่นะต่อไปแม่ปีนปาพาชิงดวงเนาะนี่บ้านไร่พัฒนาตำบลดอยหล่ออันนี้ก็รวมทำบุญบริจาคมาเหมือนกันเนอะอีปอบมาวางนานในใดเนอะคุณแม่โสภาจุฬาลมบ้านไร่พัฒนารวมทำบุญติดินแหม100แม่ท้องทิพย์กันทำบ้านเหล่าเปาคนนี้เนาะก็รวมทำบุญเหมือนกันแม่น้อยสีสมถวายไหวไปนาบ้านฝ้ารังเนาะแล้วแม่น้อยสีสมถวายไหวไปนาเหมือนกันอันนี้เป็นเขียนมาตามนี่ก็อ่านไปตามนี่เนอะขนาดศรัทธาอันนี้นายทานางทิพย์โพอาทิพย์นี่ทานไหวไปนาเหมือนกันเขียนมาแม่ปิ้งใจคำบ้านสันหินอันนี้เนาะแม่ทองทิพย์กันทำบ้านเหล่าเปานี่เหมือนกันอันนี้ร่วมทำบุญมานี่อันนี้อ่านเสียงไปแล้วชุดหนึ่งยังแถมให้โอ้ยพระน้อยสุมาตะเก็บกำลุกต่อไปเนอะยังป่อบุญปันแม่เหมยตะดงเนาะพ่อมขอบครัวตานไหวไปนายังป่อบุญปันแม่เหมยตะคงอีกการนี่ฮะตะคงเนี่ยพ่อมขอบครัวอุทิศไปหายังป่ออุ้ยจันแม่อุ้ยดีวงสาฟันผู้ล่วงลับไปแล้วขอให้จิตวิญญาณของพ่ออุ้ยแม่อุ้ยมาหับเอาส่วนบุญกุศลบุญทานอันลูกหลานใดถวายไปเฮอเนอยังป่อปุ้นปันแม่เหมยตะโค้งพ่อมพ่ออุทิศไปหาอุ้ยไปหาแม่อุ้ยบัวผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจิตวิญญาณอยู่ตีไกลขอให้มาหับเอาส่วนบุญบัดเดียวนี่ตันเนี่ยตันใจอยู่ตีไกลสุดวิสัยไปมาบ่หลอดขอผากยอดเทพไทยมาเหสีกาเทวาบุตเทวาดาตติมีอิทธิฤทธิจงมาแนะนำจี้เอายังของบุญกุศลนี่หากว่าจิตวิญญาณมาเมืองคนบัดใดขอเทวาบุตรเทวาดาจุ่งไปปากกดจดเจียต่อหน้าหับเอาส่วนบุญขอนำโพจันนาปีกาหารบ่เต่าแต่นั่นหมายมีนางแรมโพธิบ้านโถกป่าอีกอาจารย์สมมาตรแน่ก็ได้ถวายทานเหมือนกันเนอะบ่เต่าแต่นั่นหมายมียังแม่เป่งใจคำบันสันหินมาร่วมทำบุญแหม30แหม40 บาทยังปอกแก้วขาวดีอำเภอแม่แจ่มอันนี้ก็ไก่มันกันเด้อรวมทำบุญตีดิน100 บาทบ่เต่าแต่นั่นหมายมีศรัทธายังนายทุนนางคำมาไทยใหม่มาขามป้อมบ้านมาขามป้อมอีกจ้ะอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาแหมตาอาจารย์ว่าฟ้องผมอิดแล้วเด้อเจ้าลำปางตู้เจ้าลำปางมาอ่านจื่อพี่น้องเชียงใหม่ มันบ้านไผ่บ้านมันนามสกุลนี่ไหนป่อบ้านกระไดบ้านโป่งฮื้อ เปิดจะดีแล้วเขาอ่านผิดอ่านถูกจะไปเกียรติเนอะขออภัยตู้เจ้าลำปางถึง2 ตนนะอาตมาภาพพระมหาสมชาติแล้วก็ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงมาทำหน้าที่ตรงนี้ตุ้ลุงละเอาไปเลยนะประเดี๋ยวนี้นะตุ้ลุงยองกลับมาประเดี๋ยวนี้เนอะว่าละน้องบ่าวจะเนี่ยอย่างอื่นเล่าตุ้ลุงท่านพระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนได้เมตตามาเป็นครูบาอาจารย์เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นหัวหน้าโฆษกสถาว่าเดี๋ยวนี้ลบไปทางใดบอกว่าเดี๋ยวก็คงจะได้ออกมา แมนมาถึงมาได้เขาเอาไม้จ่งเฮ้ยแล้วว่าความจริงเป็นหน้าที่ตุลุงเนอะตอนนี้ศรัทธาพี่น้องน่ากว่าว่าเก้าอี้จะบ่ปอเนอะแบ่งกันนั่งคนตัวนะคนเดียวจะไปนั่ง2 ตัวเนอะ อีแม่นั่ง2 ตัว พี่น้องตั้งใดตั้งเพศเหรอเย็นเสร็จกะพัดลมอยู่ไหนนี่โอ้พัดลมของเขาบาเสียบะก็ว่าเขาอย่างมาห้อนได้ว่าอีปอยังบาเสียบเพิ่งเขาโอ้เดี๋ยวเขาจะบอกอู้อย่างละไม่ไหวอีหือโอ้ท่านสามเณรเอาละก็มาบ่มอยู่นี่โอ้บอกปากประจาอีแม่ไผ่ซ้อหาสามเณรเอาละกะเขาบาหานสุมาเถอะโอ้เอาไม่มาแล้วกราบไหว้สาท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าขอกราบไหว้สาท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโย
พอว่าต้องได้ฟังเปิ้นอู้เฮาก็กันม่วนอีเฮาก็มานั่งบ่มนี่เอาไม้มาตวยให้เฮาอยู่ซะได้ เอาไม้มาตวยให้เฮาจนได้ซะได้ญาติโยมว่าลบไปตั้งใดถึงบ่ได้เฮาก็ว่าบ่ปากแล้วนะ โอ้สถาญาติโยมวันนี้เนอะเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับสถาญาติโยมที่เปิ้นจะได้มาห่วมกองบุญกองกุศลกันอารามใหม่เหล่ามนทาหรือว่ามนทาทิพย์วันนี้มนอกมนใจเนอะสถาญาติโยมเฮาอยู่ตั้งแต่วัดฟังครูบาอาจารย์ตั้งแต่ตะกี้ละฟังท่านอาจารย์ตั้งแต่ตะกี้ละสถาญาติโยมเฮาฟังอยู่นะตะกี้แต่ว่าเฮาก็ขาบอยู่นี่ ศรัทธาญาติโยมได้มาแล้วจักทำบุญอย่างใดเมื่อศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญแล้วก็จักแผ่ภายในบุญส่วนกุศลไปหาปิตามารดาพ่อแม่เท่าแก่สัมพันธวงศาญาติกาญาติมิตรพี่น้องที่ได้ร่วงรับดับขันไปเจ็ดเจนข้ากูลเป็นเก้าเจนข้ากูลเป็นแดนแสนเจนข้ากูลเป็นขนาดอันว่าเขาเจ้าทั้งหลายได้ไปสลัมคำกาที่ใดที่หนึ่งก็ดีขอพระรานาบุญสุกุศลที่เจ้าเงามุรศรัทธาได้อุทิศนาบุญสุกุศลมนต์พวงนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับของกินของทานได้กินได้บริโภคแล้วแผ่ภายในบุญสุกุศลมาหายังลูกเต้าเหล่าหลานเพื่อได้อยู่ดีมีสุขไปเสี่ยงจิรการยาวนานนั้นจงจักมีศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็อาตมาบัดได้อยู่คนเดียวเด้อครับอาตมาก็บัดได้อยู่คนเดียวอาตมาก็มีผู้ร่วมแน่ท่านผู้กองชัยพรพิมพ์สมุทรศรัทธาญาติโยมวันนี้อาตมาก็บัดได้อยู่คนเดียวเฮาก็ยังแฟนหน่อยเวลาว่าเฮาอิดเฮาหม่อยก็จะเปลี่ยนกันเฮ้นะท่านผู้กองเปิ้นมานี่ตะกี้ปากันอยู่นี่สองคนถึงกันท่านผู้กองกำเดือนเด้ออาตมาขอย้ายที่ขอมอบเวรประเคนไม้ไปหาท่านผู้กองชัยพรพิมพ์สมุทรเพื่อท่านผู้กองได้อู้ได้จ่าศรัทธาญาติโยมนอเจริญปอนกับขอกราบไหว้สาพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรรวมทั้งคณะขอกราบสวัสดีกับคณะศรัทธาญาติโยมทุกสายบุญนะครับที่เราจะได้ร่วมกิจกรรมงานบุญงานกุศลณที่พักสงฆ์หรือสำนักสงฆ์เหล่ามนทาในช่วงวันนี้นะครับวันนี้ก็คณะสายบุญหลายจังหวัดนะครับต้องบอกว่าทั้งลำพูนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายนะครับก็เดินทางหลั่งไหลกันเข้ามาในบริเวณงานแล้วนะครับขณะนี้ก็มากันเรื่อยๆนะครับเก้าอี้เราก็เตรียมไว้หลายร้อยตัวนะครับหลายร้อยตัวเลยทีเดียวตอนนี้คณะศรัทธานะครับวันนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็จะเปิดโอกาสให้คณะศรัทธาได้บูชานะครับไม้มงคลนะครับเพื่อที่จะนำไปตอกนะครับยังบริเวณมณฑลพิธีตอนนี้คณะเจ้าหน้าที่ของเราได้จัดเตรียมนะครับไม้มงคลไว้นะครับท่านอยากจะร่วมบุญนะครับหลักละ20 บาทนะครับ5 หลักก็100 บาทนะครับก็น้อมเรียนเชิญเข้ามาทำบุญหรือท่านจะร่วมบุญนะครับเป็นปัจจัยนะครับเพื่อที่จะถวายร่วมงานบุญกฐินและงานวางศิลาแม่อย่างครับด้านนู้นครับแม่ครับที่เปิ้ลจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินนะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับที่ให้บริการนะครับสำหรับคณะศรัทธาที่ไม่พร้อมนะครับที่ยังไม่ได้เขียนซองนะครับอยากจะร่วมบุญตรงนี้เรามีเจ้าหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับจากนี้จนถึงเวลาเที่ยงนะครับก็จะเป็นพิธีทำบุญตามอัธยาศัยแล้วก็ตอกไม้มงคลนะครับเปิดโอกาสให้คณะศรัทธาได้ทำบุญกันนะครับพิธีงานของเราก็จะเริ่มเวลาเที่ยงครึ่งนะครับหลังจากที่คณะสงฆ์นะครับพระอาจารย์พระเถรานุเถระท่านได้ฉันเพลแล้วนะครับเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับเราจะทำพิธีแห่นะครับ
ผ้ากฐินและก็บริวารกฐินรวมทั้งแห่ต้นเงินต้นคาที่ท่านได้นำมานะครับที่สายบุญท่านได้นำมา เราจะไปตั้งขบวนแห่นะครับแล้วก็จะนำมาที่บริเวณมณฑลพิธีนะครับรวมทั้งเราจะนำแผ่นศิลาฤกษ์นะครับที่จะนำมาวางในวันนี้ก็จะแห่มาพร้อมเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเวลาประมาณบ่ายโมง39 นาทีนะครับก็จะได้เริ่มประกอบพิธีนะครับวางศิลาฤกษ์และถวายผ้ากฐินเป็นลำดับต่อไปนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับคณะศรัทธาได้รับทราบนะครับในเบื้องต้นนะครับส่วนเวลานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะครับจากนี้ก็จะขอได้ประกาศอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธานะครับที่ได้ร่วมบุญกันทั้งงานทอดกฐินและงานวางศิลาฤกษ์ในวันนี้นะครับหมายมีนายวัฒนานางเบญจมาศนะครับเบญจมาศร่วมถวาย1 ซองนะครับนางอัมพรโสธิกุลบ้านแม่เกาก่อเรือนะครับอำเภอแม่แจ่มนะครับร่วมถวาย1 ซองคุณยุพินนะครับกันทิยานะครับพร้อมครอบครัวถวาย1 ซองบุราก้อนเงินนางสาวิลาวันก้อนเงินพร้อมลูกหลานนะครับร่วมถวาย1 ซองพ่อคำจันตะนะครับร่วมถวาย1 ซองนะครับ100 บาทนะครับนางบุญปันกันทศิลป์บ้านก่อเรือนตำบลช้างเครื่องอำเภอแม่แจ่มร่วมทำบุญถวาย100 บาทนะครับพ่อแก้วแม่หลานปัญญาบ้านสิริมังคลาจารย์ร่วมถวาย100 บาทนะครับนางนัชยากรสุกาละพร้อมครอบครัวถวายทานไปหน้านะครับร่วมถวาย100 บาทนะครับนางปริยาพัฒน์ศรีนอกนายโฟกัสกล่อมดีนะครับถวายไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับครอบครัวนุชิตนางลาวันศรีนอกถวายไปหน้าพร้อมนายวรวุฒิแสนดวงดีนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคณะศรัทธานายประสบสุขนางจรคำชมพูพันธ์บ้านสันเหมืองจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญ100 บาทนะครับศรัทธานายธงชัยกาวรีบ้านปากร้องอำเภอจังหวัดลำพูนนะครับจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญ40 บาทนะครับแม่ประนอมคงบุญบ้านอู่โมงจังหวัดลำพูนร่วมถวาย100 บาทนะครับพ่อชัดพิสิทธิ์นะครับอุ้ยสกุลนะครับบ้านท่าข้ามนะครับร่วมทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับพ่อเมืองคำปินตาเปี้ยบ้านปากร้องร่วมทำบุญที่ดินนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อปีชาปาวาระนะครับร่วมทำบุญที่ดินนะครับบ้านสันเหมืองนะครับจำนวน100 บาทป้อนหนานแสนใจนะครับสมศักดิ์ร่วมทำบุญที่ดินนะครับบ้านต่อเรือนแม่แจ่มนะครับร่วมทำบุญ100 บาทนะครับพ่อปันอนาคมร่วมทำบุญที่ดินนะครับบรรจุแม่แจ่มเนอจำนวน100 บาทนะครับนายปาโมดนางอรพินจอมพันธ์บ้านสันเหมืองทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับแม่แปงสุขใจบ้านต่อเรือนอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญ100 บาทนะครับป้าน้อยแม่สมจิตอารีโอตศาลาปาเรือนสร้างศาลาปาเรียนนะครับสร้างที่พักสงฆ์วันนี้นะครับเปิ้นอยู่หมายเลข22บ้านวังทานทองร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับแม่แปงสุขใจพร้อมครอบครัวบ้านต่อเรือนอำเภอแม่แจ่มนะครับถวายแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับครอบครัวคุณรุ่งอรุณอุดเจริญนะครับบ้านอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะครับถวายแผ่นเงินแผ่นทองจำนวน120 บาทนะครับพ่อบุญตันแม่แสงร่านะครับอีป้อมาจากที่ไหนครับแม่พัดเปิ้นโทรมาขอออกหอมหุ้นตัว100เถอะมาจากที่ไหนครับฝางครับป้อมาจากอำเภอฝางยินดีกับป้อนะครับอำเภอฝางนะครับแม่บัวผัดเขียนคำ
จากบ้านสันทรายนะครับอำเภอฝางเนาะอาเกียงคำนะครับโอ้ขออนุโมทนานะวันนี้คณะสายบุญมาทั้งแม่แจ่มฝางนะครับในเชียงใหม่เราแล้วก็หลายๆจังหวัดด้วยนะครับพ่อบุญตันแม่แสงล่าป่าไร่บ้านเจดีย์สามยอดป่าซางรำพูนนะครับถวายแผ่นเงินแผ่นทองร่วมทำบุญ100 บาทนะครับแม่อุ่นโกดกันบ้านต่อเรือนแม่แจ่มนะครับร่วมทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับแม่เรือนปัญญาวงศ์พร้อมลูกหลานนะครับบ้าน3 หลังร่วมทำบุญสร้างวัดนะครับจำนวน100 บาทนะครับศรัทธาพ่อบุญสมแม่สมัยนะครับวงสายะนะครับหนองผ้าขาวนะครับร่วมทำบุญ50 บาทครับยินดีใกล้ป้อครับอนุโมทนาบุญเด้อนางคำผงขันเขียวนะครับนางคำผงขันเขียวบ้าน3 หลังร่วมทำบุญนะครับแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับทางด้านนู้นครับแม่ครับคือเจ้าหน้าที่นะครับทางเยาวชนนะครับได้อำนวยความสะดวกแม่ไปทางนู้นนะครับแล้วก็นำซองมาทางนี้นะครับเราจะได้ประกาศอนุโมทนาบุญให้กับทางที่นี่นะครับคณะศรัทธาที่อยู่ที่นี่รวมทั้งคณะศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับจะได้อนุโมทนาบุญร่วมกันวันนี้ลุงด้วงนะครับก็มานั่งอยู่ใกล้ๆผมนะครับมีดีงานที่ไหนก็ไปตัวกันเนาะไปช่วยกันนะครับคนละเล็กละน้อยนะครับวันนี้ลุงด้วงก็มาประจำที่นี่แล้วนะครับต่อไปนะครับประกาศอนุโมทนาบุญกับพ่อวิรัตแม่คำบางคำเปี้ยนะครับน้องจิระประภาพ่อพิสารคำเปี้ยบ้านปากทางเจริญนะครับร่วมทำบุญถวาย100 บาทนะครับต่อเรือนะครับเอาสักครู่นะครับสำหรับคณะศรัทธาที่มาจากอำเภอแม่แจ่มเปิ้ลอยู่บ้านต่อเรือนะครับบ้านต่อเรือนะครับขอประกาศให้ทราบเพราะว่าเปิ้ลมากันนักกันหลายนะครับแม่หลวงคำแปงพร้อมครอบครัวนะครับบ้านต่อเรือร่วมทำบุญ1 ซองนะครับแม่แก้วลูนเรือนรักลาวบ้านปากทางเจริญนะครับร่วมทำบุญ100 บาทแม่รัฐดวงคำบ้านปากทางเจริญโดยหล่อนะครับถวายทานไปหน้าจำนวน1 ซองนะครับแม่รัฐดวงคำอุทิศไปหาพ่ออินคำดวงคำจำนวน1 ซองนะครับแม่มณีชัยยาเลิศบ้านปากทางเจริญอำเภอโดยหล่อถวายทานไปหน้านะครับจำนวน100 บาทนะครับนางเพชรกันทิอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาถวายทานไปหน้านะครับจำนวน1 ซองแม่สมสิงกันทิอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดานะครับถวายทานไปหน้าร่วมทำบุญจำนวน1 ซองแม่ศรีวิไลนะครับดอกไม้งามบ้านแม่แจ่มนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อกำตันศรีสมปวนพร้อมลูกหลานบ้านปากทางทุ่งปุยนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับแม่ศรีนวลป้อศรีลาป้อมบุตรนะครับบ้านห้วยโจ้จากอำเภอฝางนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับคณะศรัทธานะครับที่มาใหม่นะครับจับจองที่นั่งด้านในนะครับยังมีเก้าอี้นะครับไว้รองรับนะครับกับคณะศรัทธานะครับตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่ท่านจะร่วมทำบุญตอกไม้มงคลนะครับหรือจะถวายแผ่นเงินแผ่นทองนะครับก็ยินดีนะครับมาทางด้านที่กองประชาสัมพันธ์ได้นะครับหมายมีแม่ศรีนวลป้อศรีลาพร้อมบุตรหลานนะครับบ้านห้วยโจ้อำเภอฝางร่วมทำบุญ1 ซองนะครับแล้วก็ป้อศรีนวลแม่ศรีลานะครับทำบุญที่ดินนะครับจากห้วยโจ้อำเภอฝางจำนวน100 บาทนะครับยินดีกับแม่ตัวเนอร์แม่สมศรียะสะนะนะครับ601 หมู่ 5บ้านแม่ข่าตำบลไอวีโรดนะครับมหาอุ้ยมาเนาะเอาตุงมาโตยนะครับเอาตุงมาหาอุ้ยมาโตยไอวีโรดเอาตุงไว้ที่ไหนมาหาแม่อุ้ยมาทางนี้ตัวนะครับ
3ประการ แม่วางเลยครับเดี๋ยวจะประกาศให้นะครับ บุญนี้ไว้กับตนตัวไปข้างหน้าก็ดีในลูก มาแล้วนะครับเจอกันแล้วนะครับ ทอดกฐินเพื่อสร้างในศาลาการเรียนของวัด แม่สมศรียะสนะนะครับ601หมู่5บ้านแม่ขาตำบลแม่สาอำเภอฝางบ้านตำบลแม่ขานะครับอำเภอฝางเชียงใหม่ร่วมทำบุญ1ซองนะครับ นั่นจงมีตั้งแต่ ยะสนะนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทจากอำเภอฝาง อายุ นะครับ เจ้าวันโนเจ้าโปกังวุติ แม่จันทาอ่อนคำพร้อมบุตรหลานนะครับบ้านแม่ขาอำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่จันทาอ่อนคำพร้อมบุตรหลานบ้านแม่ขาอำเภอฝางนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับป้าน้อยดวงคำนะครับถ้าว่างเชิญเลยนะครับมาช่วยกันเดี๋ยวป้าน้อยเสร็จธุระก่อนนะครับแล้วมาสลับสับเปลี่ยนนะครับป้าน้อยเปิ้ลก็จัดรายการนะครับจัดรายการเหมือนกันในช่วงหนึ่งของทางสถานีของเรานะครับเดี๋ยวป้าน้อยเสร็จธุระแล้วก็มาเปลี่ยนผมมาสับเปลี่ยนกันนะครับทางด้านนู้นเลยครับพี่แม่ครับเจ้าหน้าที่เปิ้ลจะอยู่ทางด้านขวาของผมนะครับจะมีเจ้าหน้าที่เยาวชนนะครับที่จะอำนวยความสะดวกนะครับในการเขียนหน้าซองนะครับให้กับคณะศรัทธาที่ไม่ได้เตรียมซองมานะครับเรามีเจ้าหน้าที่เยาวชนจิตอาสาคณะศรัทธาของที่สำนักสงฆ์เหล่ามนทานะครับไว้รออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับพ่อถาแม่จันยศคำจูนะครับบ้านแม่จ้องตลาดใหม่นะครับดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมทำบุญ100 บาทนะครับแม่ตาศรีสุวรรณร่วมทำบุญซื้อที่ดินนะครับอันนี้อยู่อำเภอฝางเชียงใหม่นะครับร่วมทำบุญจำนวน200 บาทแม่วางเลยนะครับวางเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะอนุโมทนาให้นะครับยินดีกับคุณแม่ทุกท่านนะครับคุณสุรีจันแก้วบ้านโทกเสือร่วมถวายที่ดินนะครับจำนวน50 บาทนะครับแม่วิไลเฟื่องลุยนะครับเฟื่องอุยนะครับจากอำเภอฝางนะครับจำนวน100 บาทนะครับพ่อทะแม่ฟองชมพูพร้อมบุตรหลานนะครับบ้านห้วยโจ้อำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน200 บาทแม่ดาศรีสุวรรณร่วมทำบุญสร้างศาลาวัดเหล่ามนทานะครับบ้านห้วยโจ้อำเภอฝางบ้านห้วยโจ้ใต้อำเภอฝางเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับพ่อทะแม่ฟองชมพูพร้อมบุตรหลานบ้านห้วยโจ้อำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน300 บาทนะครับนางจันตาสารวรรณานะครับนายขนองสารวรรณาพร้อมครอบครัวพร้อมญาติพี่น้องและพ่อค้าแม่ค้าตลาดทองคำบ้านตลาดเมืองใหม่นะครับประตูเชียงใหม่นะครับนี่เปิ้ลมาแล้วนะครับมาร่วมบุญกับเราแล้วนำต้นคามาจำนวน1 ต้นนะครับเดี๋ยวก็จะได้แห่กับคณะศรัทธาร่วมกันนะครับหลายๆจังหวัดนะครับเชื่อว่าวันนี้งานบุญวันนี้อลังการนะครับแล้วก็คณะศรัทธาเดินทางมากันทั่วทุกสารทิศนะครับพ่อทะแม่ฟองชมพูพร้อมบุกหลานนะครับบ้านห้วยโจ้จากอำเภอฝางร่วมทำบุญ200 บาทนะครับแม่จันทาอ่อนคำพร้อมบุตรหลานบ้านแม่ขาอำเภอฝางร่วมทำบุญ100 บาทนะครับแม่สมศรียะสนะ601หมู่5บ้านแม่ขาตำบลแม่ขาอำเภอฝางเชียงใหม่ร่วมทำบุญ100 บาทแม่ผินปัญญาขันตาลไปหน้านะครับเพิ่นอยู่บ้านเหล่าเป้าเนอร์แม่ผินนี่จำนวน100 บาทนะครับแม่สมพลชัยธรรมนะครับบ้านอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะครับทำบุญแผ่นเงินแผ่นทองจำนวน60 บาทนะครับแม่คำปันแก้วเศร้านะครับร่วมทำบุญที่ดินบ้านโทกเสือนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนายนิเวศนางแก้วพาอุ่นอารมณ์นะครับบ้านสันหินพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญ200 บาทนะครับนางล่าพรเทพบ้านโทกเสือร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับศรัทธาแม่สมพลชัยยาคำพร้อมครอบครัวถวายทานไปหน้านะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับ
แม่วอนหลวงคณะบ้านมองหาวบ้านมองหายนะครับทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับหมายมีนะครับสามเณรเฉลิมชัยพร้อมครอบครัวนะครับแผ่นทองจำนวน20 บาทนะครับอาจารย์วิทิตทีรวิทยานุกูลบ้านเหล่าเป้านะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทกับสวัสดีกับพ่อสะอิ่งตัวเนอร์พ่อสะอิ่งมาแล้วนะครับมาร่วมบุญด้วยกันเนาะมีอาหารชั้นเพลเนาะอาหารเพลพระสงฆ์มาถวายนะครับไม้มีนางแดงคำแดงพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับแม่วิภาสิงห์ตะจักบ้านใหม่พัฒนานะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่บัวคำกิติพร้อมครอบครัวบ้านอุโมงค์จังหวัดลำพูนร่วมทำบุญ100 บาทนะครับนางจินดาปากองวันบ้านอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณวิทยาแก้วสมวางบ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่มร่วมทำบุญถวายแผ่นทองจำนวน80 บาทนะครับพ่อน้อยทองแม่วิไลยกคำฟูนะครับบ้านร่วมอนุโมทนานะครับทำบุญบ้านแม่จ่องนะครับบ้านแม่จ่องถวายทานไปหน้าจำนวน1 ซองนะครับหมายมีนะครับนายเวรพ่อเกิดถวายพ่อเกิดแม่เกิดไปภายหน้านะครับก็คือคุณดิเลกนางดาลถาดารกานะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับแม่ไลเรือนงามบ้านกลางนะครับ2 แควพร้อมลูกหลานถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับแม่สุนารีกุวอบ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่มนะครับร่วมทำบุญ1 ซองนะครับแม่คำผงญาติวงพร้อมครอบครัวทำบุญที่ดินนะครับบ้านปากทางเจริญทำบุญที่ดิน2 ตารางเมตรนะครับ200 บาทด้วยกันนะครับนางน้อยอุปรัตน์อุทิศสร้างวัดจำนวน1 ซองนะครับนางสมศรีกันทิยะพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับคุณสนิทนางปทุมพรญาติวงบ้านเจริญนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับคุณธนวัฒน์ไพฑูรย์บ้าน3 หลังร่วมทำบุญ100 บาทนะครับพ่อนรงค์แม่สุธาแม่สุธานะครับออดแก้วเรือบ้านแม่จ้องตำบลตลาดใหญ่ดอยสะเก็ดร่วมทำบุญ200 บาทนะครับลูกเต้าญาติพี่น้องทั้งหลายนายคำลนดังอรุณรัตน์นะครับโดยด่วนอุทิศไปหาพ่อจันทร์แม่เขียวอินตาพ่อเปียมแม่เพิงนะครับโดยด่วนนางบังเอิญนางสาวกันที่มาดาลดานะครับแล้วก็ผู้ลงรับไปแล้วนะครับร่วมทำบุญ1 ซองนะครับนายคำลนดังอรุณรัตน์โดยด่วนนะครับบ้านสันหินฟ้าหลังถวายทานไปหน้าจำนวนได้เกื้อหนุนเจ้ามูลราชธาเจ้าคู่เจ้าคนที่ได้กล่าวนำนายคำลนนางอรุณรัตน์โดยด่วนนะครับถวายทานไปหน้านะครับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาจำนวน1 ซองนะครับนางสุมาลีกุอบ้านต่อเรือนะครับบ้านแม่แจ่มร่วมทำบุญอุทิศไปกับตัวนะครับจำนวน200 บาทนะครับคุณทัพทิมผอมเดชบ้านดอนแก้วสารปีร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคณะศรัทธาคลื่นสีขาวเมืองฝางร่วมทอดกฐินนะครับอันนี้ยอดรวมเพิ่นยังบ่ได้นับนะครับก็เพิ่นตั้งยอดมาเนาะแล้วก็ถวายให้กับสำนักสงฆ์บนหลังบุญทานะครับแม่อำพันธ์กองบุญพร้อมครอบครัวนะครับจากอำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทาจากอำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับแม่อาบกดคำบ้านปางปอยตำบลแม่คะอำเภอฝางร่วมทำบุญทอดกฐินวัดเหล่าบุทาจำนวน200 บาทนะครับแม่อัมภัยสิริมิตรกูลนันทรามอำเภอฝางร่วมทำบุญเหล่าบุทาจำนวน100 บาทนะครับ
คณะศรัทธาบ้านปางปอยตำบลแม่คะอำเภอฝางนะครับทำบุญร่วมกฐินจำนวน100 บาทนะครับแม่มีชัยพินโยภาสพร้อมครอบครัวบ้านปางปอยตำบลแม่คะอำเภอฝางนะครับร่วมทำบุญทอดกฐินจำนวน300 บาทนะครับหมายมีแม่ครูอภรขนุนทองนางสาวสิริญญาศรีใสนายชาละวันปทุมวันโยธินนายสุภสิทธิ์นางสุพัชรินทร์ศรีใสเด็กหญิงศศิวิภาเด็กชายสุภวิทย์ศรีใสบ้านต้นขนุนอำเภอฝางนะครับร่วมทำบุญถวายจำนวน200 บาทด้วยกันนะครับพ่อแสวงแม่ดีวงตาเขียวอุทิศไปหาพ่อดีแม่มูลยมศักดิ์นะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อตันแม่บุญนะครับอุทิศไปหาพ่อทวีแม่แก้วนานะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับร่วมทำบุญจำนวน40 บาทนะครับพ่อตาแม่บุญวงมูลนะครับถวายเจ้ากรรมนายเวรจำนวน40 บาทนะครับแล้วก็อุทิศไปภายหน้าอีก1 ซองนะครับแม่อัมพรคำหมื่นยองถวายที่ดินสร้างวัดบ้านเหล่าเป้าจำนวน100 บาทนะครับแม่สุวรรณอุทิศไปภายหน้านะครับบ้านดงหาดนาคร่วมทำบุญ160 บาทนะครับนางแดงอินสุทนพร้อมลูกหลานอุทิศไปภายหน้านะครับบ้านหาดนาคจำนวน1 ซองนะครับนายอัดนางเรือนคำเตชะวังนะครับบ้านหาดนาคนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับเป้าแสวงแม่จันดีวงตาเขียวครับทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับพ่อแสวงแม่ดีวงตาเขียวอุทิศไปหานายแก้วนาแก้วเรือนนะครับจำนวน1 ซองนะครับเด็กชายธนวัฒน์จอมทันบ้านสันเหมืองตำบลเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนายดวงจันทร์นางบัวซอนวงบุญมาบ้านสันเหมืองนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อกุยแม่วันดีคำหมื่นยองถวายแผ่นทอง5 แผ่นจำนวน100 บาทนะครับนายทวินนางจิตติภาผาดอยแดนนายณัฐพลมโนเปิงนะครับบ้านสันเหมืองเวียงหนองล่องนะครับลำพูนร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนางสาวโสภิตสุทธิสอนพร้อมครอบครัวนะครับบ้านเหล่าเป้าร่วมทำบุญถวายแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับนายนิกรกันทานางสาววิไลวันโอเชนถวายแผ่นทอง100 บาทนะครับแม่บัวคำกิตติบ้านอุโบงค์จังหวัดลำพูนร่วมถวายแผ่นทองจำนวน60 บาทนะครับนายทวีนางแดงหล่อเนตรนี้ทำบุญร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน500 บาทครับคุณเครือวันอุปโจงนะครับพนาวันอุปโจงนะครับธัญพรอุปนางลาดินัทรัตนะนะครับบ้านอุโมงค์ถวายแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับแม่อัมพันธ์กองบุญจากแม่สายใต้อำเภอฝางร่วมทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับนางสาวทิติมารัตนพจน์พร้อมบุตรร่วมทำบุญแผ่นทองจำนวน1 ซองนะครับคุณเจษฎาพรอินเสาถวายที่ดินวัดเหล่าบุญทาจำนวน200 บาทแม่ศรีนวลสิทธิวังพร้อมลูกหลานถวายทานไปหน้าจำนวน1 ซองนางเพ็ญมหาคำบ้านป่าทองเจริญอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณมณีรัตน์หลวงคณะบ้านหนองหายร่วมทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทแม่แสนโพธิบ้านโทกมาเมื่อร่วมทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับคุณศรีลาใจดีบ้านต่อเรือนะครับจากอำเภอแม่แจ่มร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนายพลวัฒน์กองจันทร์บ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่มร่วมทำบุญถวายที่ดิน100 บาทนะครับพ่อปันแม่สาวแก้วนะครับบุญพูน
บ้านสันเหมืองนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนางสาวมณีกันทะเลอนันทรามนะครับจากอำเภอฝางจำนวน400 บาทนะครับคณะศรัทธาบ้านอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะครับบ้านแดนปากร้องสารพีร่วมทำบุญวางศิลาฤกษ์ตอนนี้เป็นนำต้นเงินนะครับต้นเงินต้นคามาเดี๋ยวเรารวมต้นเงินต้นคาที่แต่ละสายบุญนะครับได้นำมานะครับรวมไว้นะครับด้านหน้านะครับเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมที่วางต้นคาไว้หรือท่านจะรักษาไว้ที่กับตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสัญญาณว่าเราจะเริ่มพิธีแห่ต้นเงินองค์กฐินนะครับองค์พระกฐินรวมทั้งแผ่นศิลาฤกษ์กันเวลาที่เรานัดหมายไว้คือ 12:30 นาทีนะครับหมายมีครอบครัวแม่จันทองทาทองถวายที่ดินจำนวน100 บาทแม่คำคุณวุฒิดงหาบนาคร่วมทำบุญจำนวน50 บาทแม่สุแก้วเปรกัญญาพร้อมครอบครัวอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรบ้านดงหาบนาคอำเภอจอมทองจำนวน200 บาทนะครับแม่จันนวลตุปานเนื่องในงานวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนของวัดและเจ้ากรรมนายเวรนะครับบ้านดงหักนาคจำนวน100 บาทแม่คำนะครับจากดงหักนาคจอมทองถวาย20 บาทนะครับพ่อประชีแม่หนานปันแม่นางปันเจริญนะครับถวายไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับพ่อตาบุญวัดบ้านอุโมงค์ลำพูนนะครับอุทิศไปหาแม่ย่าแม่จันไว้ภายหน้านะครับจำนวน100 บาทนะครับพ่อปวีแม่นางปันเจริญนะครับบ้านอุโมงค์นะครับอุทิศไปหาพ่อเกิดแม่เกิดจำนวน1 แม่ยุพินปัญญาศรีจัตตารโรธรรมาวทันติบ้านกลางสองแควนะครับถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับพ่อแสวงแม่ลีบ้านกลาง2 แควนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับคุณกมลนางสุนีสุภาวงศ์บ้านสารพีนะครับบ้านสารพีร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อสะอิ่งแม่สาครพลกลางบ้านหลายแก้วอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับแม่อัชราพันธ์คำไทยบ้านหลายแก้วนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองแม่แปงใจวันนะนะครับบ้านห้วยทางร่วมทำบุญจำนวน40 บาทนะครับพ่อสมหมายแม่ยุพินโพธิโพทนอุทิศไปหน้านะครับบ้านห้วยทางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่บัวคำใจวันนะนะครับบ้านห้วยทางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่อันไทยคำสันนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่บัวเขียวบุญญาบ้านสันนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคณะศรัทธาก็หลั่งไหลกันเข้ามานะครับขณะนี้ก็แดดอ่อนๆก็เริ่มมาแล้วนะครับหลังจากที่วันก่อนมีฝนเทลงมานะครับแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศในบริเวณงานนะครับคลาคล่ำไปด้วยคณะศรัทธาคลื่นสีขาวนะครับแต่งชุดสีขาวกันมากันทั่วทุกสารทิศเลยนะครับยินดีไก่ป้อเดโน่ป้อสะอาดอุ่นทรายนะครับบ้านป่าเป้าตำบลแม่เหี่ยนะครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟจำนวน100 บาทนะครับยินดีกับคณะศรัทธานอกจากจะนำต้นคามาแล้วนะครับก็ยังร่วมถวายปัจจัยนะครับแม่ไปทางด้านนู้นเลยนะครับเจ้าหน้าที่จะจัดเตรียมนะครับซองนะครับแล้วก็จะเขียนแม่ทางสามเณรก็ได้นะครับหรือว่าจะทางเจ้าหน้าที่เยาวชนนะครับกลุ่มหนุ่มกลุ่มสาวที่จิตอาสาสำนักนะครับเหล่าบุญทาของเรานะครับก็มาประจำการที่นี่นะครับหมายมีนายจำลองนางใสบ้านสันหินนะครับร่วมทำบุญแถม100 บาทนะครับ
เรามีไม้มงคลนะครับที่จะให้ท่านบูชานะครับแล้วนำไปตอกนะครับบริเวณบนทนพิธีครับผมแม่จากสันหินเนาะแม่จากสันหินป้อสว่างแม่คำดาแสนปุกนะครับบ้านสันหินนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณสมพิษนางจันจิรากองใจพร้อมครอบครัวนะครับบ้านน้ำลัดจำตองนะครับแม่วางบนพานนี้นะครับเดี๋ยวจะอ่านฮื้อนะครับนางคำมูลขันแก้วนะครับบ้านน้ำรัดจอมทองร่วมทำบุญถวายที่ดินแล้วก็ถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับนายชัยนางอัมภัยต้อตานานะครับอันนี้เป็นอยู่จอมทองนะครับรวมถวายที่ดินถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับนางจิรพรใจดีพร้อมครอบครัวถวายแผ่นทองจำนวน100 บาทพ่อสะอาดอุ่นทรายบ้านป่าเป่งบ้านป่าเป้านะครับตำบลแม่เหียถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับนายสมพงษ์นางสุนันทาญาติวงบ้านปากทางเจริญถวายทานไปหน้านะครับร่วมทำบุญที่ดินด้วยนะครับจำนวน1 ซองครับคุณสนองคุณสุกัญญาเจริญทรายคำบ้านปากทางเจริญทำบุญถวายที่ดินร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับคุณอำนวยคุณละวีพันธ์คำเมืองใจร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน100 บาทบ้านปากทางเจริญนะครับเด็กชายกิติพงษ์วงศาฟั่นเด็กชายภูสิทธิ์จันเป่งนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อเป่งตาทิแม่นิพามูลเทียนบ้านม่อนปั่นอำเภอฝางนะครับจำนวน1 ซองนะครับแม่ไลใจฟูนะครับบ้านฝรั่งนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับคุณแสงทองคำเจริญบ้านปากกองสารพีตานไปหน้านะครับร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับแม่บัวจันทร์พงนุช11 หมู่ 2หนองปลาสวายตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนที่ทานไปหน้าร่วมถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับแม่เพ็ญศรีปัญญาแดงบ้านน้ำลัดจอมทองร่วมทำบุญแผ่นทอง20 บาทนายอุดมชัยนายทิติพรมหายาโนบ้านน้ำรัดนะครับร่วมทำบุญถวายที่ดิน100 บาทถวายแผ่นทอง20 บาทครับนายจงรักนางจันทิพย์บ้านน้ำรัดถวายแผ่นทอง2 แผ่นจำนวน40 บาทนะครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์พงษ์นุชพร้อมครอบครัวบ้านบ่อหินลำปางถวายที่ดินอุทิศทานไปหน้าให้เจ้ากรรมนายเวรร่วมทำบุญจำนวน100 บาทครับแม่วรรณคำจันเพ็ญพร้อมครอบครัวหมู่ที่18อำเภอไดหล่อถวายที่ดินสร้างวัดจำนวน100 บาทแม่อุ้ยสุตาปุกปานบ้านดงหักหน้าอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่เป็งสาปูบ้านสันหินนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่มูลสันหินนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทอีป้อมาจากที่ใดครับอีป้อจะทำบุญนะครับที่กายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังไม้มีแม่ปานีจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังรักษาเงินนะครับรักษาเงินบ้านน้ำรัดจำทองถวายแผ่นทองจำนวน1 ซองป้อมาจากที่ใดครับตานไปหน้า400 บาทป้อชื่ออย่างครับป้อดีบ้านอย่างครับบ้านเหล่าเป้าเฮาเนี่ยเนาะป้อดีบ้านเหล่าเป้านะครับยินดีอนุโมทนากับป้อดีเปิ้นมีซองเปิ้นเอาเงินสดมาจำนวน400 บาทอนุโมทนากับอีป้อดีตัวเนอร์นายสมพิษนางจันจีลากองใจบ้านน้ำรัดอำเภอจอมทองนะครับถวายแผ่นทอง2 แผ่นจำนวน40 บาทนะครับเรามีไม้มงคลมีแผ่นทองนะครับแผ่นทองท่านก็เขียนชื่อนะครับในแผ่นเงินแผ่นทองแล้วก็เตรียมที่จะบรรจุนะครับในช่วงวางศิลาฤกษ์นะครับเดี๋ยว
ถ้าหากว่าพิธีการต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็รอนะครับทางท่านประธานนะครับท่านคณะสงฆ์จะได้กำหนดพิธีการนะครับต่างๆโดยคร่าวๆแล้วนะครับพิธีการจะเริ่มเวลาเที่ยงครึ่งนะครับหลังจากที่คณะสงฆ์ได้ฉันเพลแล้วคณะศรัทธาทุกท่านก็รับประทานอาหารโรงเย็น สวัสดีครับพี่วันแม่วันครับแม่ละวันซื้อที่ดินเนาะแม่ละวันนะครับซื้อที่ดินท่านหัวหน้านะหัวหน้านุชิตนะครับนาวากาศตรีนุชิตศรีนอกเปิ้ลกมาเนาะเป็นเจ้านายผมเป็นเจ้านายเก่าผมนะครับร่วมทำบุญถวายที่ดิน200 บาทยินดีครับกับคณะศรัทธานะครับก็หลั่งไหลกันมานะครับท่านไม่ได้เตรียมซองนะครับหรืออยากจะร่วมบุญตอนนี้นะครับมีใจที่อยากจะร่วมทำบุญกับที่พักสงฆ์หรือสำนักสงฆ์เหล่าบนทานะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับเรามีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับที่จะเขียนรายชื่อนะครับมีซองให้แล้วก็เขียนรายชื่อแล้วท่านก็นำมาที่ผมนะครับผมนั่งอยู่กับลุงด้วงนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญพ่อน้อยนะครับพ่อน้อยเปิ้ลจะมีภารกิจอยู่เพราะว่าพ่อน้อยก็จะเป็นนักจัดรายการอีกท่านหนึ่งจะได้มาพบปะพูดคุยกันออกอากาศไปยังแฟนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับตอนนี้ก็มีรายชื่อเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับไม่ขาดสายนะครับเรียกว่าสายบุญนะครับคณะแรงศรัทธาสายบุญมากันอยู่เรื่อยๆนะครับสามเณรรักนะครับปัญโยนันท์อันนี้เปิ้ลก็เป็นนักจัดรายการของเราด้วยนะครับร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับแม่บัวจันทร์พรหมนุชร้อยตำรวจเอกนิลินทร์พรหมนุชพร้อมครอบครัวนะครับบ้านหนองปลาสวายร่วมถวายแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับนางจันจิรารัตนะพร้อมครอบครัวบ้านใหม่พัฒนาหมู่18ร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนะครับพ่อกองคำแม่ขันคำบ้านสันเหมืองนะครับร่วมทำบุญ20 บาทเปิ้ลเขียนมาผิดนะเป็นหมู่17นะครับเป็นหมู่17นะครับอันนี้เปิ้ลมาบอกนางจันจิรารัตนะนะครับบ้านใหม่พัฒนาหมู่17เปิ้ลใส่มาหมู่18เอาไม่เป็นไรครับแก้ไขให้แล้วนะครับจำนวน500 บาทพ่อเมืองแก้วแม่มารีนะครับกันทาชัยบ้านทุ่งโป่งนะครับบ้านเน่งนะครับจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญ50 บาทแม่อย่างครับแม่ไปเขียนป้าบุญแม่ป๋าเนาะบ้านอย่างครับจอมทอง20 บาทป้าน้อยวางยังป้าน้อยครับวางนี่ครับใส่พาเลยนะครับใส่สลุงนี่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศให้นะครับตอนนี้ป้าน้อยทองคำมาแล้วเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงของป้าน้อยพ่องเนาะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์นะครับเน้นรักสำเร็จรักท่านก็อยู่นะครับตุลุงนันก็อยู่ที่นี่นะครับตะกี้เป็นกระบี่เนี่ยนะครับเดี๋ยวคงจะได้มาสลับสับเปลี่ยนกันนะครับหมายมีนางจงรักนางจันทิพย์นะครับใจสายนะครับบ้านน้ำรัดจอมทองร่วมทำบุญ100 บาทนะครับนางยุพินเรือนคำพร้อมด้วยครอบครัวนะครับจากอำเภอจอมทองจำนวน1 ซองนะครับนายสมบัติเรือนคำบ้านดอนแก้วจอมทองร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับหมายมีพ่อหลวงวีรพงศ์อินตะปานนะครับเพิ่นอยู่หมู่ที่7ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับป้าเขียนชื่อทางด้านนู้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาทางเพนะครับมีเจ้าหน้าที่เราอำนวยความสะดวกให้นะครับแม่นชมนะครับสุภาวงศ์เวียงหนองล่องครับได้ครับเวียงหนองล่องนะครับร่วมทำบุญแม่นอมนะครับสุภาวงศ์เวียงหนองล่องนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนายจำรัดนางพรศรีเมืองนะครับพร้อมเทวบุตรเทวดาร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับ
แม่ดวงดีนาระตะบ้านน้ำรัดจอมทองร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนางสุขคำแดงบ้านปากทองเจริญถวายทานไปหน้านะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อสมศักดิ์แม่ศรีเพ็ญนะครับบ้านท่าช้างเวียงหนองร่องนะครับร่วมทำบุญจำนวน50 บาทนะครับแม่ศรีภัยโยตะมานร่วมทำบุญทอดกฐินจำนวน100 บาทนะครับอันนี้เป็นอยู่บ้านแม่จ้องครับบ้านแม่จ้องท่านอาจารย์วรรณชัย ไม้มีพ่ออินทาแม่พลอยญาติเที่ยงนะครับพร้อมครอบครัวบ้านแม่จ้องร่วมทำบุญจำนวน50 บาทนะครับคุณคำนวณยิ่งรักชัยนะครับร่วมทำบุญกฐินบ้านแม่จ้องใต้จำนวน1 ซองนะครับพ่ออ่อนสาแม่ปานีรักษาเงินนะครับพร้อมครอบครัวจากน้ำรัดนะครับจอมทองร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนางสาวกันนิกาติบภูลพร้อมบุตรร่วมถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับแม่นีปาณทีนะครับบ้านป่าจันทร์ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณอรนุชเมฆโพธิบ้านเหล่าแมวนะครับบ้านเหล่าแมวร่วมทำบุญจำนวน100 บาทจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังแม่สายทองธัญแก้วนะครับบ้านห้วยกาญตำบลบ้านห้องอำเภอบ้านห้องลำพูนร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่นางดวงสุวรรณนะครับเรือนกาหลงตำบลเรือนกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับนางพิมลศรีจิโนพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับพ่อหนานเพชรแม่จันมณีจันแก้วร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน200 บาทนะครับพ่อถนอมแม่ของคำยิ่งสนิทบ้านแม่จ้องดอยสะเก็ดนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับแม่ประภัยยอดคำลือบ้านแม่จ้องตำบลตลาดใหญ่อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทนะครับคุณอาทิตย์ยอดคำสั่งถวายทานไปหน้านะครับร่วมทำบุญจำนวน50 บาทนะครับพ่อทายกคำจูบ้านแม่จ้องนะครับร่วมทำบุญจำนวนบ้านแม่จ้องหมู่4นะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทคุณจันแก้วตาของแก้วนะครับถวายทานไปหน้าบ้านแม่จ้องดอยสะเก็ดจำนวน1 ซองนะครับนางจันดีตากองแก้วบ้านแม่จ่องดอยสะเก็ดร่วมทำบุญจำนวน50 บาทนะครับนายกำพลนางพิมพิดาตากองแก้วเด็กหญิงสิริยดาเด็กชายณัฐพลใจศรีบ้านแม่จ้องตลาดใหม่นะครับร่วมทำบุญนี่อยู่ดอยสะเก็ดนะครับจำนวน1 ซองนะครับดีเจหนุ่มผาช่อนะครับรายการวิทยุ FM 98.75 ร่วมทำบุญที่ดินนะครับจากบ้านสิริมังคลาจารย์จำนวน100 บาทนะครับแม่คำมูลสุกันทาบ้านป่าจันทร์ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้านะครับจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่แก้วสุนทรชื่นบ้านป่าจันทร์ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญจำนวน1 ซองพ่อคำจันทร์ธรรมสิทธิ์บ้านใหม่พัฒนาหมู่17ร่วมทำบุญถวายทานไปหน้าจำนวน200 บาทนะครับคุณแม่ปานีรอดเรือนร่วมทำบุญทอดกฐินนะครับมนทาทิพย์ร่วมทำบุญ 2,000 บาทกราบอนุโมทนากับแม่ปานีด้วยนะครับพ่อคำจันทร์ธรรมสิทธิ์บ้านใหม่พัฒนาหมู่17ร่วมทำบุญที่ดินถวายทานไปหน้าจำนวน200 บาทนะครับแม่แว่นแก้วกุลณกองบ้านเจดีย์3 ยอดป่าซางลำพูนถวายทานไปหน้าทำบุญที่ดินจำนวน100 บาทนะครับนางอารัญญพรดวงดีพร้อมเพื่อนพนักงานแพนโดร่านะครับร่วมทำบุญจำนวน
1,010 บาทนะครับอันนี้เป็นมาเป็นหมู่คณะเลยนะครับนายโชคชัยนางรัตนาพรพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่วันดีสิริปาพร้อมบุตรธิดาทุกคนบ้านปากทางเจริญร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับนายวิเชียรตากองแก้วบ้านแม่จ้องดอยสะเก็ดนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับแม่วิไลเชียงอุยอำเภอฝางร่วมทำบุญที่ดินนะครับจำนวน100 บาทครับแม่พงทองสุริยาพร้อมบุตรธิดาบ้านน้อยอำเภอสันกำแพงร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณณัฐพงษ์เจริญผลพร้อมครอบครัวนะครับเป็นอยู่ที่หมู่17ร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนางสุชาดามโนริพร้อมครอบครัวถวายอุทิศส่วนกุศลนะครับไปภายหน้านะครับเป็นอยู่ที่หมู่17จำนวน1 ซองนะครับนางสุนีปทุมธาถวายแผ่นทองจำนวน20 บาทนายมานิตปทุมธาถวายแผ่นทองจำนวน50 บาทนะครับศรัทธาแม่ยุพินเขียวแก้วแม่ยุพินเซนแก้วนะครับคุณสาวภาพชัยเดชบ้านสันตับเต่าทำบุญแผ่นทอง40 บาททำบุญถวายที่ดิน60 บาทรวมเป็น100 บาทนะครับผมก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับคณะศรัทธาไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามีซองมานี่ผมไม่ขาดนะครับจะอ่านให้ได้ขาดนะครับแม่ศรีสไลนะครับเป็นอยู่บ้านอ่อนนะครับแม่ศรีสไลนะครับดวงเชษฐ์นะครับถ้าอ่านผิดก็ขอสุมาภัยนะครับทำบุญมา1 ซองนะครับคุณสุภชัยฟันคำอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นอยู่สันกำแพงนะครับเชียงใหม่จำนวน1 ซองพ่อใจแม่ล่ามณีวันบ้านเหล่าป่วยนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อยุทธแม่วันบ้านเหล่าป่วยถวายที่ดินจำนวน1 ซองนะครับหมายมีแม่น้อยวันวาพร้อมครอบครัวบ้านเหล่าป่วยหมู่2ร่วมทำบุญถวายที่ดิน1 ซองด้วยกันนะครับแม่สุทิศกันทิยะแม่วิไลปภาสิทธิ์และก็เป็นอยู่บ้านใหม่สิรินะครับวังขามป้อมนะครับพร้อมนางศรีนวลพรหมอ้นบ้านวังทานทองนะครับร่วมทำบุญมา1 ซองด้วยกันนะครับนายอุดมชัยนางทิตพรมหายาโนนะครับบ้านน้ำรัดจอมทองร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับนายทองสุขปันคำพร้อมครอบครัวถวายทานไปหน้าสันกำแพงจำนวน1 ซองนะครับคุณสมชายนางฟองจันทร์นางสาววันละดานายกิติพงศ์หล่อเนตรบ้านเหล่าเป้านะครับร่วมทำบุญแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับป้าไหลแม่ทองใบอารีโอสพร้อมครอบครัวถวายทานไปหน้านะครับเป็นอยู่บ้านปากทางเจริญจำนวน100 บาทนะครับนายสมจิตนางจันจิลากองใจพร้อมครอบครัวบ้านน้ำรัดจอมทองถวาย1 ซองนะครับนายสมศักดิ์นางปิ่นเมืองวิญญาเป็นขณะตอนนี้จะมีจ้างฟ้อนนะครับมีจ้างฟ้อนเดี๋ยวผมขอตัดรายการนิดนึงนะครับสำหรับซองที่อยู่ในมือผมเดี๋ยวรอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับรอให้จ้างฟ้อนได้ฟ้อนถวายเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประกาศรายชื่อต่อนะครับแม่ศรีวันใจยะเสาพร้อมลูกเต้าจุคู่จุคนบ้านเหล่าเป้าแห่งนี้ได้มีเจตนาเป็นกุศลได้ถวายทานซึ่งจตุปัจจัยทายทานและเหรียญปุยทานนี้มาถาปณะฝ่ายเป็นทานร่วมในงานทอดกฐินและงาน
บางศิลาฤกษ์ของวัดม่อนห้วยแก้วสันนี้ม่อนห้วยแก้วว่าเหล่ามนทางแห่งนี้โดยกรรมกำผาธนาบุญนี่ขอได้สมกรรมกำผาธนาจุเยี่ยงจุประการกุศลสุบุญทานปกคมรักษาเจ้าแม่สีวันพร้อมลูกเต้าหลานไปกูพบกูภาวะจติทั้งนายใจอย่าได้บุญนี่ได้กาได้กาปกคมรักษาได้อยู่เย็นเป็นสุขแก้วขาดปัสสตากลูกโศกโรคภัยได้มีอายุตีคาแต่งมันได้กำจูวราพุทธศาสนายิ่งยาวนานนั้นจุงจะมีแต่งแต่ดีลีใจยะสิทธิทานังปราพังโสถีปะกายังสุขังพลังสิริอายุเจ้าวันโนเจ้าโภกังบุติเจญสวาสตาวสาเจ้าอายุเจชีวาสิทธิพวันตุเตสัพปีติโยวิวัจจตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตวัตวันตรโยสุขีที่กายุโกภวะวิวาทานาสีริสานิจังวุธาปัจจยิโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสำหรับที่มณฑลพิธีนะครับจ้างฟ้อนก็จะได้ฟ้อนลำถวายนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็เชิญจ้างฟ้อนเลยนะครับเจ้าหน้าที่หรือว่าทีมงานจัดเตรียมสถานที่ได้เลยนะครับเพราะว่าสถานีเราถ่ายทอดสดนะครับถ้าหากว่าเราหยุดพูดไปสถานีก็จะเงียบนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าท่านพร้อมท่านประกอบเพลงขึ้นมาผมก็จะหยุดใช้เสียงในทันทีเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยนะครับถ้ามีเสียงดนตรีประกอบการฟ้อนนะครับฟ้อนถวายก็เชิญเลยนะครับยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสเพราะว่าต้องเรียนกับคณะศรัทธานะครับเรามีจุดประชาสัมพันธ์หลายจุดด้วยกันนะครับแล้วก็คณะศรัทธาก็หลั่งไหลกันเข้ามานะครับผมก็พยายามจะใช้เวลาที่เสียงมันขาดหายอยู่นี้ก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับทางนู้นพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับจ้างฟ้อนที่จะรำถวายครับแต่ว่าได้เห็นจ้างฟ้อนได้เตรียมตัวกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับถ้าหากว่ายังไม่พร้อมผมก็จะใช้เสียงนี้ไปพลางๆก่อนนะครับรอความพร้อมทางนู้นนะครับเพราะว่าเราจะหยุดเสียงไว้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวทางวิทยุเราจะเงียบไปนะครับไม้มีนะครับนายสมศักดิ์นางปิ่นเมืองบุญญาบ้านเหล่าเป้านะครับร่วมทำบุญจำนวน40 บาทนะครับพ่อคำแม่พานะครับบ้านเราป่วยนะครับหมู่ที่2นะครับทำบุญกฐินจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับตอนนี้มีสายบุญ1 คณะนะครับได้นำรายชื่อมาให้ผมได้อนุโมทนานะครับก็จะขอใช้เวลาช่วงนี้เลยนะครับก็คณะสายบุญของร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปี้ยนะครับก็มีลำดับดังต่อไปนี้นะครับท่านพันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อนนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูพิงนะครับสถานีตำรวจภูพิงจำนวน 1,000 บาทนะครับพันตำรวจตรีสุนทยาปรามลมนะครับสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูพิงราชนิเวศ 1,000 บาทนะครับนายธนายุทธชัยวงศ์และนางสาวนวพัฒน์ตางแถปินร่วมทำบุญ 3,000 บาทนะครับรวมทั้งบริษัทโรยล้นฟ้ากาเมนต์ในนามเจ้าของบริษัทนะครับคุณการคำแหงและทีมงานผู้มาเยือน
ครับก็มีช่างฟ้อนที่ไหนที่จะมาให้มาลงทะเบียนที่ไหนคณะอื่นที่จะมา ครับ โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ให้มาลงทะเบียน ช่างฟ้อนนะครับที่จะมารำถวายในวันนี้นะครับให้มาลงทะเบียนกับแม่อย่างครับ แม่ครูธนวันนะครับเพราะว่าทราบว่าจะมีช่างฟ้อนหลายคณะนะครับที่ทยอยกันเข้ามานะครับแล้วก็มาลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเราจะได้จัดตารางนะครับการฟ้อนให้กับคณะช่างฟ้อนนะครับที่ผ่านไปน่าจะเสร็จแล้วนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ขออนุญาตใช้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับไปยังคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับแล้วก็คณะศรัทธาที่อยู่ที่นี่นะครับขอประกาศอนุโมทนาบุญกันต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างไว้นะครับคณะสายบุญนะครับของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ขออนุญาตกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งครับก็จะมีทั้งสิ้นหลายท่านด้วยกันนะครับมีพันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อนนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูพิงพันตำรวจตรีสุนทยาปาลมนะครับสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศ 1,000 บาทนะครับนายธนายุทธชัยวงศ์นางสาวนวพัฒน์ตางแกปินนะครับบริษัทโดยล้นฟ้ากาเม้นเจ้าของในนามเจ้าของบริษัทนะครับร่วมทำบุญ 3,000 บาทนะครับคุณการคำแหงและทีมงานร้านดิฟวิ่งแมชชีนนะครับอยู่ถนนนิมมานเหมินซอย 7จำนวน 5,000 บาทนะครับคุณชินวัตรและคุณเบญจวรรณวงอินราชทัณฑ์เชียงใหม่นะครับร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนะครับเจ้าของร้านรัตบาร์นิมมานซอย 9นะครับร่วมทำบุญ500 บาทนะครับร้านเซลบี้บาร์นิมมานเหมินซอย 7ร่วมทำบุญจำนวน 1,000 บาทนะครับร้านเทนิมมานโครงการวันนิมานครับร่วมทำบุญ824 บาทนะครับคุณกิจกรแก้วประเสริฐนะครับศุลกากรด่านแม่สอดจังหวัดตากร่วมทำบุญ 1,000 บาทคุณวิทยานางกรกวีเด็กชายกรกวีกวีวิทยาพรนะครับ500 บาทนะครับคุณสิริญญาณนคร299 บาทคุณสุริยันสร้อยฟ้าคุณกันธเนศวันแก้วร่วมทำบุญ100 บาทร้านพอใจบาร์นิมมานซอย 7 500 บาทร้านแบ็กลิสคาเฟ่ถนนคันคลอง500 บาทร้านกาแฟดีนานถนนสุเทพ300 บาทป้าจันศรีจารานะอำเภอสารพี300 บาทร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์ทิฉลาดสถานีตำรวจภูธรภูพิง200 บาทร้อยตำรวจเอกชัชวาลตันตานะครับจากสถานีตำรวจภูธรภูพิง120 บาทร้อยตำรวจเอกวีรพันธ์บุญแสงจากสถานีตำรวจภูธรภูพิง100 บาทดาบขเชนสายสุวรรณนะครับร่วมทำบุญ200 บาทนะครับคุณสมเจตเสาแปลงพร้อมครอบครัว100 บาทนายไพโรธแก้วป้อมพร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลให้พระอุ้ยสิงคะจำนวน 1,000 บาทนะครับเป็นอยู่บ้านฟ่อนอำเภอหางดงเชียงใหม่นะครับร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องนะครับร่วมทำบุญถวาย 3,900 บาทและข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูพิงและผู้ใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็รวมยอดอยู่ในจำนวนนี้นะครับพร้อมกับนี้ก็ยังมีนายธนวัฒน์นางวิไลวรรณไวยเลิศร้าน
หมอกฟ้าบ้านฟ่อนจำนวน 1,000 บาทคุณอ้อมใจไวเลิศเทศบาลสันกำแพงนะครับอำเภอสันกำแพงจำนวน 200 บาทนะครับแล้วก็เพิ่มเติมร้านโสภานิมมานซอย 7 2,000 บาทนะครับคุณรัตนาคุณสาวิกาดอกไม้อำเภอสันทราย 500 บาทนะครับคุณอุดมนางสมหมายสมจันทร์500 บาทนะครับรวมคณะสายบุญของร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียนะครับ 36,000 บาทนะครับทางคณะกรรมการนะครับเหล่ามนทาก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะของท่านเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับการที่จะมีช่วงของจ้างฟ้อนก็ได้เข้ามาประสานได้เลยนะครับเราจะได้เปิดโอกาสให้คณะจ้างฟ้อนได้รำถวายในบริเวณมณฑลพิธีนะครับต่อไปก็เป็นรายชื่อนะครับหมายมีนางทัชยาพรสุการพร้อมครอบครัวจำนวน1 ซองนะครับพ่อเมืองแม่พรบ้านบุกค้างสันกำแพงจำนวน1 ซองครับหมายมีนายนนปีชานางยุวันไลนางยุไลวันปันธานะครับบ้านบวกค้างนะครับอำเภอสันกำแพงจำนวน1 ซองหมายมีพ่ออาทิตย์อนุวงศ์แม่สุ่มนางสาวพรสวรรค์อนุวงศ์บ้านบวกค้างนะครับอำเภอสันกำแพงร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับแม่กองแรงต้อนรับบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปางจังหวัดลำปางนะครับร่วมทำบุญ1 ซองนะครับนางแสงเดือนสอนศรีจานะครับบ้านใหม่พัฒนาหมู่17จำนวน1 ซองแม่เย็นคำปันติปร่วมทำบุญนะครับปัญญูสันกำแพงจำนวน1 ซองนะครับคุณจันคำเสมอสนนะครับ12/1หมู่12ตำบลสันกำแพงร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับนางจันคำเสมอกันนะครับตำบลสันกำแพงร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับคุณจินดานะครับบ้านสันกำแพงร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับแล้วก็คุณจินดานะครับบ้านน้อยนะครับสันกำแพงอีก1 ซองคุณวสันต์นางเสรีดาเด็กชายอนันดานะครับอดีโอตหมู่17นะครับจำนวน1 ซองนะครับนายบุญยฤทธิ์นางปรีดายาสมุทรนะครับพร้อมครอบครัวบ้านน้อยสันกำแพงร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับคุณสุนันท์สันกำแพงนะครับร่วมทำบุญ1 ซองนายปีชานางเพ็ญศรีปัญญาเทพหมู่ที่บ้านเลขที่8หมู่13ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับนางสุธรรมใหม่จันแดงนางสาวทับทิมเบญจวงศ์นะครับบ้านต้าศาลาพร้อมลูกหลานนะครับอันนี้เป็นอยู่อำเภอแม่วางร่วมทำบุญ100 บาทนะครับนางน้ำเพชรทรเทพนะครับถวายที่ดินให้กับวัดได้หล่อวัดหลาบุญทาได้หล่อนะครับ1 ซองคุณจตุพรสิงโตนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองแม่รัตดาใหม่จันแดงพร้อมบุตรธิดาทุกคนนะครับตามไปหาพ่ออุ้ยปุ๊ดแม่อุ้ยแก้วชัยเมืองและก็ยังอันนี้เป็นอยู่บ้านดอนเปานะครับตำบลแม่วางร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับแม่คำสุคำปันนะครับบ้านทุ่งศาลาตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วางนะครับถวายแผ่นเงินแผ่นทองจำนวน1 ซองนายสุทินนะครับนางจีรพันธ์นะครับเสนอนนะครับบ้านดอยเด็กชายสุภวิทย์เสนอุ่นนะครับซื้อที่ดินจำนวน1 ซอง
ยะ แม่ ถาวาริวหาปูรา สุภัต ภา ตา ริปุเรนติ สาวแดง สาครัเอว นะครับ เม บ้าน วะอิ สั โต น ทิ กำแพง นัเปตนังอุป ถวาย ปปติ ตาลไปหน้าจำนวน อิ หนึ่ ชิ ง ตั ซ ง อง ปฏิ นะครับ ตังตุมหัง คุณ คิปะ ดำรง เมวะสมิ วง จันตุ วุฒิ สพเพปุเรนตุ ร่วม สังฆ บุญ ปาจัน ไป โท ภายหน้าจำนวนหนึ่งซองนะครับคุณวิไลวงวุฒิร่วมทำบุญไปหน้าจำนวนหนึ่งซองแม่อุ้ยจันยาสมุทรอุทิศไปหาพ่ออุ้ยปันแก้วมูลนายสมบุญยวงผู้รับไปแล้วนะครับบ้านน้อยตำบลสันกำแพงจำนวนหนึ่งซองนะครับคุณศรีนวลสมศักดิ์บ้านสันกำแพงอุทิศไปหาพ่อติ๊บแม่ลูนนะครับจำนวนหนึ่งซองนะครับพ่อมงคลแม่อภาปิ่นแก้วถวายที่ดินจำนวน200 บาทนะครับอุทิศไปหานายเก่งนายเก่งไก่นางเนตรด้วยนะครับจำนวน1ซอง100 บาทนะครับนายนิกรนางพัฒนาการอินตะอุ่นนะครับพร้อมครอบครัวบ้านแม่ปอกอำเภอลีนะครับร่วมทำบุญแผ่นทองจำนวน100 บาทแม่คำสุคำปันพร้อมบุตรหลานทุกคนนะครับบ้านทุ่งศาลาตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อหน่อแม่เตียนใจพรมบ้านทุ่งศาลาตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน100 บาทนะครับพ่อหน่อแม่เตียมใจพรมบ้านทุ่งศาลาอำเภอแม่วางร่วมทำบุญแผ่นทองจำนวน100 บาทนะครับอันนี้วัดพระธาตุดอยน้อยนะครับโดยท่านหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจนันท์ก็ทำบุญร่วมกับสำนักสงฆ์เหล่าบุญทาด้วยนะครับคุณสุทัศน์ป้าทองสุขสันต์บ้านน้อยสันกำแพงนะครับเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนะครับศรัทธาแม่บัวรันจำปาอิ่มพร้อมน้องและลูกหลานนะครับบ้านบวกค้างสันกำแพงน้อมถวายปัจจัยข้าวน้ำอาหารเป็นธรรมทานอุทิศส่วนกุศลนะครับไปหาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับนะครับตาลวัดเหล่าบุญทานะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,000 บาทนะครับพ่อฤทธิ์แม่คำออนชมพูแดงบ้านบวกค้างนะครับจำนวนขอบคุณครับพ่อหลวง โอ้พ่อหลวงนิกรบ่ได้เจอกันเบิร์นนะครับเพิ่นมาร่วมบุญด้วยเนาะแม่อุ้ยน้อยนะครับนาเตจะนะครับบ้านปากทางเจริญร่วมทำบุญกสิณจำนวน40 บาทพ่อปันแม่ติ๊บปัญญาบ้านปากทางเจริญนะครับบริจาคที่ดินจำนวน100 บาทนะครับแม่บัวผาดกุหลันบ้านต้นซ่านตำบลแม่สุขอำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณระพีพันธ์เครือโยหลังทกสฝางนะครับร่วมทำบุญกับสถานีวิทยุสีขาว200 บาทนะครับก็มีแม่จันสี50 บาทร้อยตีดำเนิน20 บาทแม่เยนะครับ20 บาทแม่เขียว20 บาทแม่สาวแก้ว50 บาทแม่ฟู20 บาทแม่อ่ำ40 บาทแม่สมศรี50 บาทนะครับรวมในซองนี้จำนวน470 บาทด้วยกันนะครับนางนงนุชพรหมมาจานะครับบ้านโทกเมื่อนะครับโทกมือนะครับโทกมือร่วมทำบุญถวาย1ซองนะครับตอนนี้สายบุญก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นเนื้อนาบุญนิคณะครูบาอาจารย์ได้เป็นเนื้อนาบุญของท่านแล้วนะครับจะมาพบปะกับขอบคุณแม่บ้านน้ำรัดจอมทองนะครับมีข้าวเหนียวข้าวกล่ำนะครับมอบให้คณะประชาสัมพันธ์ฝากไปยังน้องๆด้วยนะครับทางด้านโน้นโอ้ยินดีนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับหมายมีนางวิไลยี่สมศรีนะครับบ้านเราป่วยนะครับจำนวน1ซองนายปีชานางกัญญาณีพันวันร่วมทำบุญจากบ้านเราป่วยนะครับ1ซองแล้วก็ยังมีแม่เป็งชัยวันนะครับเราป่วย1ซองนะครับแม่กองเสาคำบ้านเราป่วยนะครับ1ซองแม่เหมยยี่สมศรีนะครับบ้านเราป่วยจำนวน1ซองนะครับ
อันนี้เป็นซองใหญ่เลยนะครับสำนักงานเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวานะครับร่วมกับคณะศรัทธาที่ร่วมบุญผ่านหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์นะครับท่านดร.เจ้าคณะอำเภอฝางนะครับเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมเพื่อร่วมทำบุญทอดกฐินสมทบทุนซื้อที่ดินของวัดนะครับเหล่ามนทาอำเภอเดหล่อนะครับปัจจัยทั้งสิ้น 5,550 บาทนะครับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับท่านพระครูพระชั้นผู้ใหญ่ก็ท่านยังก็ใจบุญนะครับยังร่วมกุศลร่วมบุญกุศลกับสำนักสงฆ์เหล่าบุญทาแห่งนี้นะครับพระครูสุจิตตานุรักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมร่วมทำบุญทอดกฐินวัดเหล่าบุญทาปัจจัย 10,000 บาทนะครับครับสาธุกับท่านหลวงพ่อท่านพระครูด้วยนะครับร่วมทำบุญพร้อมคณะศรัทธาวัดแม่ห้องคายและเจ้ามุราศรัทธาจากเชียงใหม่พ่อเนตรแม่แปลงชัยวงศ์นะครับเราป่วยนะครับจำนวน1 ซองนะครับนางแดงยี่สมศรีนะครับร่วมทำบุญ100 บาทนางสาวจันฟองจันจีบริจาค 50,000 บาทอันนี้เป็นอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับผู้คมรักษาเจ้ามุราศรัทธาท่านเจ้าสมณะศรัทธาได้อยู่เป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นเอาต้นมานะครับจูวรพุทธศาสนาต้นละ 25,000 นะครับยินดีนะครับเปิ้นอยู่เหล่าเป้าเนี่ยนะครับนางสาวจันฟองจันจีนะครับบริจาคต้นเงินต้นละ 25,000 รวมเป็น 50,000 บาทอนุโมทนากับเปิ้นตัวนะครับหมายมีแม่พัชราชัยภูลนะครับบ้านแม่ปอกตำบลศรีวิชัยอำเภอลีนะครับแผ่นทองจำนวน20 บาทนะครับคุณอุไลมณีวันคุณอุไลมณีวันนะครับร่วมทำบุญ20 บาทนะครับนายชลินนางศรีดาอินชัยวงศ์อุทิศให้พ่อบรรทมแม่ทองอินชัยวงศ์นะครับจำนวน1 ซองนะครับแม่บัวเรศศรีวิชัยบ้านท่าไม้ตำบลน้ำดิบร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อสงวนชัยภูลบ้านแม่ปอกตำบลศรีวิชัยอำเภอลีลำพูนร่วมถวายแผ่นทอง20 บาทนะครับวัดต่อเรืออำเภอแม่แจ่มนะครับถวายแผ่นทองจำนวน300 บาทนะครับครอบครัวแสนสนิทอุทิศไปหานางสาวพิกุลแสนสนิทบ้านช้างเครื่องสารพีเชียงใหม่จำนวน 1,000 บาทนะครับแม่แสงล่าอินบุรีพร้อมครอบครัวบ้านป่าลูกฟ้าอุทิศถวายซื้อที่ดินจำนวน100 บาทนะครับพ่อหลวงนิกรแม่หลวงลุ่งทิพย์นายสิริวัฒน์นางสาววันกนกคำปวนนะครับบ้านท่าไม้ถวายตาลวัดใหม่นะครับทอดกฐิน1 ซองพ่อหลวงเมื่อกี้เป็นเอาน้ำมาฝากขอบคุณกับพ่อหลวงตัวเนอร์พ่อหลวงนิกรนะครับแม่คำสมปาศักดิ์ทานไปหน้านะครับวัดต้าไม้ร่วมทำบุญสร้างวัดใหม่จำนวน50 บาทนะครับพ่อทวีติบคำบ้านเมืองจีหมู่ที่1ลำพูนร่วมทำบุญ100 บาทนะครับร้านซ่อมรถช่างปีบ้านปากทางเจริญนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่อัมพรผู้กองอายุเจ้าวันโนเจ้าโปกังบุตริเจญสวาสตวสามีตกหล่นนะครับผู้กองสุทัศน์อินตาเปียมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับสายบุญของคณะของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์นะครับก็เพิ่มเติมเข้ามาก็มีร้านโสภาถนนนิมานเหมินร่วมทำบุญ 2,000 บาทนะครับนางสาวกันนิกาเสาเขียวบ้านฟ่อน200 บาทนางรัตนาดอกไม้ตลาดสดกัดหลวงจำนวน500 บาทนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีก 2,700 บาทนะครับหมายมีแม่อัมพรจันชุ่มปากทางเจริญนะครับร่วมทำบุญ50 บาทคุณทิพวรรณพัทวีนะครับตานไปหน้าบ้านปากทางเจริญจำนวน60 บาทนะครับนายเฉลิมพลคุณทิติมาโชติยะสิทธิพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญกฐินจำนวน
100 บาทนะครับแม่นวลแม่วันแสนใจบ้านปากทางเจริญร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพระครูชลทานพิทักษ์นะครับร่วมทำบุญอันนี้ท่านพระครูท่านอยู่วัดแม่ห้องไคล้นะครับตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ร่วมทำบุญมา1 ซองด้วยกันนะครับคุณสิรัชยานิวกานะครับนายสาธิตฟูตุ้ยดอยสะเก็ดนะครับแล้วก็นายจีรพงษ์เครือคลำร่วมถวายที่ดินจำนวน300 บาทนะครับคุณมาลีจักคำพร้อมครอบครัวสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดร่วมทำบุญจำนวน100 บาทครับคุณมาลีจักคำพร้อมครอบครัวสันปูเลยดอยสะเก็ดร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณนิกรนางพัฒนากรอินตะอุ่นนะครับบ้านแม่ปอกอำเภอลีร่วมทำบุญถวายที่ดินจำนวน100 บาทโทรศัพท์ครับเอาศรัทธาญาติโยมประเดี๋ยวสตังเหลือแหมปิ๊บกับแหมไต่1 อันบัดแล้วกับเดือนนะกะหอมอย่างบ่ล้ำบ่เหลือฮะโอ้ดีใจเนาะหันเปิ่นหอมก็หอมอีปออีแม่ความจริงเปิ่นเอามาแต่บ้านเนอะซอนที่ประกาศบัตรตันนะจะไปจมจะไปเดียดก็เดี๋ยวจะอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอ่านให้อีปออีแม่ได้ฟังอนุโมทนากันขอบคุณครับพี่น้องทางเมืองฝางโยมแม่จงดีบ้านอยู่เมืองฝางไปอยู่กระบี่บินจากกระบี่มาเพื่อจะร่วมงานนี้เนาะโยมแม่เป็นสะพานบุญของเมืองฝางเนอะโยมป่อหมออินทร์โยมพี่โยมน้องจากตังใดแหมแม่มริวันพิเคราะห์งานบ้านค่ายแม่อายร่วมบุญทอดกฐินวัดเหล่ามุนทาแหม100 บาทเนอะอนุโมทนาบุญศรัทธาใครได้ยินเสียงของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงแต่เจ้าตนได้จ้อยม่วนแต่ม่วนว่าใครหันก็ถ้าใครหันเอามาคนละสาวก่อนนิมนต์ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเข้าใจเวลามีเวลาคือ5 นาทีเนอะมาจ้อยห้ำแหมกำละศรัทธาเพื่อจะหอมกันท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงอีแม่ว่าได้ของท่านมหาสมชาติกะบ่พิษตัวแน่นอนบ่ก้อนสีบ่ป้ออ้วนบ่เดียวอย่างมาล่ำแต่ล่ำว่าเขาบัดตักเลยคนนี้นะเขาจำไว้เนี่ยหาว่าเขาล่ำเขากินข้าวล่ำหน่อยเดี๋ยวก็ว่าเขาล่ำท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเข้าใจมาโอ้ศรัทธาเพิ่นใครหันหน้าอีแม่เพิ่นล่ะมาเพิ่นละเนอะหาว่าเขาอ้วนพอน้องเขาเหี่ยก่อนน้องเขาช่ำอ้วนกว่าเขาเป็นน้องตังโลกแต่ว่าตังทำเป็นอาจารย์เขาเนอะเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระนักเทศน์ของจังหวัดลำปางโรงทานมีตังในเพื่อเนอะไผ่หิวก็ไปได้ละทยอยไปกันเลยอีพ่ออีแม่ว่าใด3 ไอ้หยัง4 ไอ้หยังโอ้ยาหมดแล้วนะเอาของเขานี่ไปเหลือนี่ชุดเดียวนะอีแม่มดของเขาคอยฮื้อเขาเหี้ยของเขาก็ฮื้อเปิ่นฮื้อถึงซองกูเนาะสาธุอีแม่เอาละเนอะเดี๋ยวเขาจะไปฮับซองก่อนไผ่ซองโต๊ะค้างติดถวายไปตรงโปงเอามานี่นะเดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงได้มาพบปะอีพ่ออีแม่คนที่เขียนข่าวได้จ้อยได้ซอได้ประพันธ์ข้าวประพันธ์หรือวัดแต่งทำได้หายากเฮานี่เซาะกำอูเปิ่นมาอูโอนะแต่ท่านอาจารย์เปิ่นคิดเปิ่นเขียนแล้วเปิ่นประพันธ์ข้าวนี่จะให้อีแม่นั่งให้น้ำตาย่อยชั่วนี่ก็ได้นะใครให้ก็ฮะไม่แช่ห้าวใช่ไหมท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงได้พบปะกับอีปอยอีแม่เนอะละฟังน้ำเนียงเสียงธรรมเสียงปากจากเปิ่นศรัทธาญาติโยมเจริญปอนเนอะสาธุไหวสาครูบาอาจารย์เถระสังฆะจุตนเจ้าองค์เนื้อศรัทธาสายบุญครับกราบอาราธนาครูบาอาจารย์สังฆะเจ้าตีใดมาในมณฑลพิธีนี่ได้ถวายเพลและญาติโยมเปิ่นได้ถวายเพลแล้วเนื้อจัดดาเรียบร้อยกราบอาราธนานิมนต์จุตนจุวรองค์เนื้อ
เพื่อจะได้ครูบาอาจารย์ได้ฉันเข้าเดี๋ยวพิธีการต่างๆก็จะเริ่มขึ้นไปเนาะเอาคนใดกับใครได้ยินจ้อยปกติจัดอยู่ขืนลำปางเนอะอีปอยอีแมนเนอะถ้าว่าลิงเปิ่นเกาะมาตีขืนสีขาวก็จะได้ยินช่วงก่อนกับตีบูมและดังกันเนี่ยคนเท่าโทรไปขอขนาดนักเรื่องอันเมเท่าลูกไปเมเท่าลูกไปกันเนาะช่วงก่อนดังแล้วก็เรื่องหวยเนาะวันนี้พระอาจารย์ว่าตะกี้นี่จ้อยเรื่องกินเรื่องด้านได้ว่าไปแล้วไอ้เนาะแค่ได้ยินเรื่องจ้อยพระคุณแม่จะจำได้มันได้หมดเนอะกะเงาปอใดอีปอยแม่เนอะพระคุณแม่ไอ้เนาะในฉบับของลำปางอาจารย์ลองฟังกันเนอะอาจารย์เนอะถวายเป็นพุทธปูชาวันนี้ปูแม่นี่มานักเนาะต่างคนก็ผ่านมาละมดเรื่องสิ่งทั้งหลายหมดนี่คุณป่อคุณแม่มีมดคุณพระเจ้าพระธรรมวันนี้จะจ่อยพระคุณแม่ให้ฟังเนอะถ้าจำได้มันได้หอดเนอะคนหลายอาจจะตื่นเต้นเนอะจ่อยบทนี่ชื่อว่าจ่อยพระคุณแม่พระอาจารย์เป็นใครได้ยินเนาะอาจจะยกเป็นพุทธปูชาเนอะมาตากุณนางกำยังบ่แล้วก้อยฟังเนื้อแก้วมิ่งมีดควันหน้าตาเจิญเจ้าพี่น้องทั่วห้องเกหาโค้งเขตลานนาเมืองไทยตัวนาลูกได้แต่งเขียนเรียบเรียงต่อทายังกุลมารดาแม่ไทยครั้งก่อนหนนาลางลูกได้สักไซจากพระแม่เจ้ามารดาแลกแม่มีต้องแม่ต้องตุกงาคาสปะไพญามีมากูดันอีดอ่อนหิวโหยล่วงลอยจุทานเบื่อโพจานังขาบมือถึงมีเขาของเงินทองใจซื้อแม่กินบ่ได้เนินไหนมีแต่นั่งกึดเอาเป็นกับตายข้าพเจ้าแรงงายแม่แหน่งไหนเสียงปวดลงแข้งขาหน้าตาหมนเมียงจะนั่งยืนนอนยากนักเนี่ยพระคุณแม่เนาะอยากแต่กินหลายนายแม่ก็กัดมาแสนตีอันลำคาญเมื่อนานแต่ตักในเวลาการแม่ทรมานต้องแห่งเจ้า9 เดือน10 เดือนแม่มองโศกเศร้าจนถึงเวลาลูกหักท่านี้ท่าน้องแม่เฝ้าอวบฟักห่วงหาลูกน้อยบอนเหือไหลไข่ย้อยล่วงห้อยวัดนาทาสปะไฟหยามีมากูดานอิดหิวเหลือเกยร่วมเลยจุทานจนถึงเวลาลูกหักแม่เฝ้าท่าน้องเพราะว่าแม่หักเมื่อใดเกิดใดพูดมาเหือไหลไข่ย้อยล่วงห้อยวัดท่าเปียจุ่มกาญาจุนปอหมดเสียงไปยังบ่อแนมมดลมเลียดเกี้ยงสลบลืมคิงก้นยุบหมอได้หักงาสายุกยาจึงลุก
หู้ซึกยืนใดดีมาถ้านอมลูกหักเหมือนแก้วแก่นตากลัวมีพยามาตามถูกต้องกันตาวันแรงอาบน้ำเข้าปอนแล้วปกปันดีหอตุ้มกันตาวันละแลงมืดมาสลุมแม่ก็หอบอุ้มจากลัวยุงเหียนหินคบไตบูตาเจ็บแสบกายาห้ามห้องอ่อนให้หนึ่งบ่มีสองจักหาในได้พระคุณมารดาแม่นี่ถึงเอาตัวตนไปส่งบวชลีตัดกิเลสสร้างจำทนของกาสวะภาคเพียนตัวตนแตนการนำนมได้โยดเดียวเต่าอันประพฤติธรรมอยู่ไปจันตันขององค์พุทธังท่านไทยองค์ศาสดาได้ตัดสั่งไว้จำจื่อได้ดีงามได้ลำปิดติดต่อติดตามได้ฟังกรรมแม่สอนสั่งกรรมแม่มาถึงมาโจลาดยือมดกรรมลอยบุญแม่ไทยได้ทำบุญอุทิศเพื่อไว้ไปถึงแม่เจ้ามารดาไปเกิดจันฟ้าตาวาติงสาเป็นเทวดาเวทล้อมอ้อมเฝ้าถ้อยวาจีพระคุณแม่เจ้าขอวาดวางลงเต้านี้เปาะเนาะพระอาจารย์เนาะ นิมนต์อาจารย์ไปฉันเข้าก่อน เอาละถ้าทายญาติโยมประเดี๋ยวนี้มีทีมงานดีเจประธานนายกสมาคมนักจัดรายการของจังหวัดลำปางเนอะลุงโบหรือว่าพันโทชูเกียรติกับแม่รัตดาเป็นนักจัดรายการตั้งแต่อาตมาเป็นละอ่อนน้อยย้ำหนุ่งเสื้อหนุ่งผ้ากับเตือพนะบัดเดียวยังเสียงดีเสียงม่วนอยู่แล้วก็จัดรายการผ่านมาตั้งคลื่นสีขาวของเฮาเวลา10 นาฬิกาถึงเที่ยงไผ่ที่เคยขอเพลงลุงโบปานรัตดาไปติดนีเปิ่นเอามาจ่ายเหีย วันนี้ลุงโบกับปานรัตดาช่วงนี้ทุกเจ้าจะไปฉันเพลจะมอบเว้นประเคนไม้ให้ลุงโบปานรัตดาอันนี้นะมีแผ่นตองปูจานี่แผ่นตองมหาเลิกมหายันที่เปิ่นจะเอาใส่วางศิลาเลิกแผ่นละ20แต่เจ้าขาย5 แผ่น100บัดเดียวลดราคาเหลือแผ่นละ20ประหยัดตังค์ไปแหมจันนักนะแล้วก็มีไม้ลักที่จะไปตอกลักมงคลปูจาถ้าลักหนึ่งก็แล้วแต่ไผ่จะปูจาคนละลักปูจาเราไปตอกได้เลยอันนี้ฝากไว้ลุงโบถ้าขายได้นะปูจาได้บัถึง5 อันนี่ว่าปลดออกจากนายกสมาคมเลยพบปะกับศรัทธาพี่น้องเนอะนั่งตั้งไหนก็ได้จะยืนก็ได้จะได้หันหน้ากันเอาตามสะดวกนั่งตั้งไหนก่อนเดี๋ยวจะส่งไม้ให้อันนี้ก็พิธีกรโคศกก่อนเนอะอันนี้ก็จัดรายการด้วยกันนะอันนี้เปิ่นอยู่เดี๋ยวก่อนอูกันเถอะเปิ่นอยู่ค่ายใดอยู่หลายค่ายเนอะมวยหลายค่ายศรัทธาวันนี้นะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าและก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านผู้ใจบุญสุนทานมาร่วมงานในวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่การสร้างศาลามณฑาทิพย์นะครับวันนี้ญาติโยมมากมายนะครับเพิ่งมาถึงนะครับก็ขอเชิญทุกท่านครับร่วมทำบุญบริจาคสิ่งต่างๆที่เราสร้างกันไว้โดยเฉพาะ
ศาลาการประเรียนนี้ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่เราจะปฏิบัติกิจพระสงฆ์นะครับมีงานกิจกรรมงานอะไรก็แล้วแต่เราก็มารวมกันที่ศาลาการประเรียนวัดมณฑาทิพย์ครับวันนี้เป็นวันที่คณะศิษยานุศิษย์ได้มาร่วมกันครับเชิญแล้วครับเชิญทำบุญร่วมกันครับมีหลายอย่างนะครับที่จะทำบุญครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับพระอาจารย์มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมเพิ่งมาครั้งแรกเพิ่งมาถึงยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างครับหนึ่งร่วมบริจาคแล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมจะมีแผ่นทองมีแผ่นทองแล้วมีอะไรครับไม้มงคลที่เราจะไปตอกบริเวณพิธีนะครับก็ขอเชิญครับก็แล้วแต่จิตศรัทธาที่จะร่วมกันบริจาคแรงบุญแรงกุศลในวันนี้ที่ช่วยกันสร้างก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยเฉพาะวันที่16วันอาทิตย์นี้นะครับ ครับสมหวังแน่นอนครับสมหวังครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาเป็นโฆษกในงานบุญอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนอยู่คือไม่นะครับที่อยู่ในห้องเดียวๆมีกำลังใจมากครับที่พี่น้องอำเภอดอยหล่อโทรไปในช่วง10 โมงถึงเที่ยงนะครับ10 โมงถึงเที่ยงครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ปารดาก็ได้รับโทรศัพท์จากท่านผู้ฟังที่อยู่ทางอำเภอดอยหล่อนะครับบอกว่าเชิญมาด้วยครับเชิญบริจาคทำบุญที่ดินครับเชิญเลยครับบริเวณนี้ครับที่ตู้นะครับเชิญเลยครับเชิญครับทำบุญสุนทานมีที่ดินเกิดชาติหน้าเราก็จะได้มีที่ดินอยู่ครับเชิญครับทำบุญร่วมกันครับเชิญทำบุญร่วมกันเขาเชิญเดี๋ยวปรดาไปไหนอันนี้ดีเจบัวตองครับเดี๋ยวก็จะมาพูดครับดีเจบัวตองขึ้นมาร่วมทำบุญไปทำบุญมาแล้วครับโชว์ตัวนะครับโชว์ตัวโชว์เสียงครับบัวตองครับแล้วก็ปรดาไปตรงไหนปรดามาด่วนครับกำลังเดินครับดีเจไวทีนครับที่เดินอยู่ทางด้านหน้าผมนี่นะครับ ท่านผู้ฟังที่อยู่ดอยหล่ออยากจะได้ยินเสียงจากวิทยุก็เพราะไปอีกแบบหนึ่งวันนี้เห็นตัวเป็นๆกันเลยครับครับขอเชิญทุกท่านครับที่มาร่วมในวันนี้เชิญกับคุณแม่ครับเชิญร่วมทำบุญเลยครับแม่ครับเชิญนะครับแม่ครับเชิญครับคุณแม่ทำบุญอะไรครับเชิญเลยครับบอกทางเจ้าหน้าที่ได้เลยครับบูชาแผ่นทองนะครับทางด้านเดินไปอีกหน่อยครับแผ่นทองครับแผ่นทองครับโอ้โหศาลาการประเรียนนี่เราเหมือนกับเราสร้างบ้านไว้นะป้าดาเนาะเราสร้างบ้านไว้เลยครับเอาฟังเสียงป้ารัตดากันชาติหน่อยนะครับครับสวัสดีครับปรดาครับโชว์เสียงหน่อยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องดอยหล่อเนาะครับแล้วก็บ้านต่างจังหวัด ฮะมากันหลายที่ครับวันนี้ครับอ๋อเจ้าโอ้ครับต่างจังหวัดก็มาคือลำปางที่เฮางานบ้านเฮานี่ก็บหันคนนักเต้าอี้น่ะเนาะใช่มาถึงแล้วอุ้ยจื่นอกจื่นใจเหรอตกใจเลยครับผมตกใจเลยโอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้ได้ทำบุญร่วมกับพี่น้องดีอกดีใจขนาดเลยใช่ท่านที่มาถึงประเดี๋ยวนี้เนาะมาร่วมกันทำบุญเจ้าครับทำบุญหลายสิ่งหลายอย่างตะกี้เขาเจ้าไปตอกเสาไม้มาตอกหมุดนะครับจะน่ะเป็นห้องตอกเสาไม้เป็นไหนตอกเสาไม้ครับเขาสมมติเขาจะตอก3 อัน 4 อันอย่างก็ได้ครับแล้วแต่เขาจะบริจาคจะ20 บาท10 บาทอย่างก็ได้ตึ้งนั่นน่ะแต่ถ้าจะบริจาคนักๆก็จะดีกว่าใช่ครับเป็นทำบุญที่ดินก็บริเวณนี้เชิญเลยครับเชิญครับเจ้าวันนี้ครับเชิญพ่อแม่พี่น้องมาถึงก็ทำบุญเฮียก่อนเนาะได้บุญได้กุศลแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจนะใช่ แล้วก็ประเดี๋ยวนี้ที่จริงเป็นช่วงเวลาของอันตุเจ้าเป็นกินเป็นฉันเพลกันเนาะป่าก็พี่น้องสถากับฉันเหมือนกันถ้าทุกวันขณะนี้หลวงปู่กับปดาก็กำลังจัดรายการอยู่ที่คลื่นสีขาวเป็น
คลื่นจากจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นคลื่นพี่น้องกัน ใช่ เกาะพ่วงกัน อ่า ทั้งเชียงใหม่ออกอากาศก็ได้ยินไปถึงลำปาง เจ้า ทั้งลำปางจัดรายการก็ได้ยินมาถึงเชียงใหม่ แม่นละเจ้า เ บัวตองบัวตอง ครับ อยู่ไหนบัวตองมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ใช่ ทีม ครับ แล้วมาได้มา ค ด้ รั ว บ ยกัน เราทำบุญทั้งเสียงครับ มา เรา ด้วยกันมาเอาตัวรอดได้จะได้ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานบุญวันนี้นะเจ้าเฮา3 คนเนาะ ครับ ก็มีลุงโบมีป้าดา มีข้าเจ้ามาจากลำปางนะเจ้าอาจจะมีมาไกลจากลำปางแห่มก็มีหลาย ๆ ท่าน มาร่วมทำบุญด้วยกันที่นี่นะเจ้า ท่านใดที่อยากจะร่วมอยากจะหอมก็เรียนเชิญด้านหน้า ครับ ได้เลยนะเจ้าหรือคนไหนอยากใครหันใครทายหูมร่วมกับป้าดาลุงโบก็เชิญได้เนอะ สาวไวยทีนครับ เจ้า ชายโหบกับบดาคิดคนละ10 บาท 10 บาทอ่ะเนาะ 10 บาท เรียนเชิญนะเจ้า เอาตังค์เข้าทำบุญเนาะ เจ้า จุหวมได้ วันนี้ยินดี อู้เล่นบดาเจ้า ยินดีนะเจ้าที่ จ้ะ เขาได้มา จะ ร่วม ว่า นะลุ เขา ง จะ เนาะ มาถึงนะโอ้โห เป็นจะได้ เกี่ยวรถไปเลี้ยวมาสปะยางเนาะโอ้โหถ้ามี GPS นี่บัดถึง ต้อ นะ งขอ นี่ บ เนาะ คุณพี่ GPS นะเจ้า ขอบคุณ GPS ไว้ในโอกาสนี้ ตีสามป้าระดาตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับ ถูกต้องถูก เขา ต้อง ตื่นเต้น ครับตื่นเต้นนะครับที่จะ เขา มางา ตื่ น น บุญ เต้น ครับ จ้าวันดี 10 จ้า บาทนะ3 คน30นะเอาแมสออกกันเนาะ ไม่ทราบว่าคุณแม่เป็นแฟนเพลงหรือเปล่า เป็นแฟนเพลงกับเจ้า เดี๋ยวต้องถาม เป็นแฟน มัชื่อ รายการ อย่ง เนอะ เป็นแฟนรายการ รายการต้องได้หรอกอันนี้โทรศัพท์ไปแล้วก็ใจดีชื่นใจครับ สวัส เรี ดี ยนเชิญ เจ้า ทุกท่านนะเจ้าท่านใดที่สนใจเรื่องการทำบุญเนาะ ฟังอยู่นะครับ ฟัง เดี๋ยว ที่ไหน เอาไงดีเราอยากได้รูปป่ะน่ะ ฟัง อยู่ไหนบะจังอู้ ฟังชื่ออะไรครับ ชื่อที่ขอเพลงไปครับ แม่บัวจานหงนูดอยู่หนองปลาสวายมันหงละปูนจ้า ครับขอบคุณครับ แต่สรุปแล้วได้ความว่าไง ครับเชิญแล้วครับมาทำบุญกันทำบุญที่ดินโต๊ะนี้แล้วก็แผ่นทองแล้วก็ไม้ทางด้านหน้านี่นะครับนี่ตรงนี้ที่ดินครับ จะทำบุญซื้อที่ดินนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าซื้อที่ดินนี่จาก ใช่ หน้านี่รับรองว่า ครับเราก็จะมีที่ดิน หลายร้อยไร่ ใช่ เขาซื้อแค่ร้อยเดียวนี่นะสมมุติว่าเขาจะอย่าง บริจาค บริจาคร้อย ครับ เนี่ยค่ะโอ้ ใช่ เขาจะได้ที่ดินเป็นร้อยเป็นพันไร่เนาะ ครับนั่นคื แต่ อ ต้อ บุ ง ญ จัดหน้าก่อนนะ ครับบุญกุศลของเราที่ทำกันไว้ จัดนี่ ชาติ ไม่ได้แล้วมันแปลก ชาตินี้ที่ได้ก็คือได้ร่วมกันทำบุญ แล้วก็ จ้า ได้มีศาลาการประเรียนที่เป็นแบบกิจของสงฆ์ จ้า ได้ศาลาการประเรียนที่เราจะทำงานประเพณีอะไรก็แล้ว แต่ถือว่าเป็นที่ จ้า พักที่ของเรา ครับ บัดเดี๋ยวนี้อันขนมจีนขนมเส้นน้ำเงี้ยว ขนมเส้น อยู่ มา หน้า ครับ นี่ลุง ครั ห บ อมสดอยู่หน้านี่ เดี๋ยวเปลี่ยนกันให้โบวตองทานก่อน เหรอ แล้วก็มาเปลี่ยนไม้กัน ไม่ต้องกินกันแล้ว เชิญครับ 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 ในช่วงนี้เป็นช่วงของพักเที่ยง เชิญ จ้า รับประทานอาหารกันครับ กินข้าวคืออิ่มหนำสำราญแล้ว ใช่ ก็ทำบุญเนาะ ครับว่างๆก็ขอเชิญทุกท่านไปแอวลำปางครับ มีถึงของข้าวของหวานเนอะ ครับ อันนี้มี รับรองว่าบะ ครับ ฮือหิวปิกบ้านนะ ลงทานเนาะมาบริการ เจ้า กันถึงที่เลยนะครับ เจ้า บริการถึงที่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ครัว ขอบคุณโรงทานทุกโรงทานนะครับ ใช่ ที่มาทำบุญร่วมกันครับ เจ้า ต้องขอบคุณแม่ครัวจัดหนั ใช่ กเลยนะ ถ้า ครั มัน บ มีแม่ครัวนี่มันจะได้กิน ครับ มันไม่มีใครได้กินสักค ไม่ น ได้ทุกคนครับเดินมาตรงนี้นะครับลุงโบกับป้าดาแล้วก็บัวตองก็ยังไม่มีโอกาสเข้าไปทางด้านใน ยัง เลย จ้า ครับยังมาถึงสดๆร้อนๆเลย เพิ่งมาถึง พอเข้ามาวัด เมียยังเปี้ยอยู่เลย ป้าดาสะกิดลุงโบไปเร็วๆไม้อยู่ตรงไหน ว้าวลุงโบนั่นน่ะมาเดี๋ยวซ่อนหาไม้ก่อน ได้ยินเสียง สวัสดีจ้ พระอาจารย์มหาสมชาติครับ บอกไม้อยู่ตรงไหน เชิญครับ เชิญแม่ทำบุญอะไรครับที่ดินนะครับทำบุญอะไรครับ ทำได้ทุก เชิญเลยครับ แล้วแต่จิตศรัทธาครับแม่ครับ ครับเชิญเลยครับมีซองมาเลยครับ มีซองมา เอาซองมา ครั เป็ บ นปึกนี่แสด มีซองมา ว่ ท่านี้อ่านชื่อเปล่า อ่านไหมอ่านเลยเหรอเอาละครับ เดี๋ยวให้ปรดาอ่านละ ฟังเสียงใสๆเสียงหวานๆครับ เอามาจาก โอ้นี่กะ มาอ่านเนี่ยโอ้
เดี๋ยวต้องขออาศัยแว่นตาก่อนครับ อันนี้มาจากศรัทธาแม่ติ๊บทัศธานพบ้านดงขี้เหล็กวัดบ้านเหล่ามนทาบ้านโฮ่งครับเอาละครับ เจ้าอันนี้นายคำรณนางสุรีกมลคนนะเจ้า ครับ บ้านเหล่าเป้าเจ้า ครับอันนี้แม่แก้วสุรีมโนโต นาย ปากทาง เจ้านายสนันนางสุนินทาวรรณจักรบ้านเหล่าเป้าเจ้า ครับ อันนี้เธอเหล่าเป้าหมดนี่ เหล่าเป้า แล้ว ค ก็ รับ ป่ออ้ายแม่นวลชัยวุฒินางสุกัญญาอุปนันท์แล้วก็อันนี้อ่านมาออกเขาเฮ้ยบุษบาคำช่างอีกาแล้วก็ลูกหลานนิพากร ครับ กัญญรัตน์นะฮะกัญญรัตน์เทพพวงศ์ ครับ นิพากรใจยอด อยู่บ้านหนองผ้าขาว ครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับ เจ้า อนุโมทนา อัน ครับ นี้แม่ยุพินกันทิยะอีกากันที่อย่างพร้อมเปื้อนอย่างปากตางเจริญ ครับปากทางเจริญ เจ้าแล้วก็นายเจียรี่แฮงเคอร์กับนางสุภัทราตื่นพูนห่วมทำบุญเลี้ยงโฮงตาลถวายตาลไหวภายหน้าครับ เนี่ย อันนี้ก็ศรัทธาวัดป่าอัมพวัน เจ้า กนบอกกลาง อ่ะ ครับ แม่นางออนธุระแสงอยู่บ้านมูซีแม่โปงอำเภอดอยสะเก็ดครับ วัดเหล่ามนทาดอยดอยเหล่าฮะ อันนี้ก็ร่วมทำบุญจากนายประเวศดังวลินดาคำดีฟัน เจ้า หอมที่ดิน ตะกี้ที่อ่านไปบริจาคหัว ครั ห บ อมมา200 ครับ อันนี้นายสรศักดิ์ก็นางดารินตะเสานะฮะตาลไปหน้าตาลเจ้ากรรมนายเวรป่อเกิดแม่กาย เทวบุตรเทวดา ครับ ได้ อันนี้ บก ป้อคำแม่พาบ้านเราป่วยหอมที่ดินพร้อมครอบครัวครับ เจ้าคุณรัชนีเจริญเมืองบ้านตาคามแม่เฮียไว้แม่เฮียอำเภอเมืองเจียงใหม่150นี่ ครับนางจันจิลารัตนะพร้อมครอบครัวครับบริหอมที่ดินครับ โอ้อันนี้ชื่อเหมือนพระอาจารย์สมชาติฮะนายสมชาติมูลทองคำ นางอนงเจริญผลทำบุญไหว้ภายหน้าถวาย ครับ ตาลเนี่ย อันนี้ในยุนนางหานบ้านเราป่วยทำบุญที่ดิน100 บาทครับ เจ้านายสักกรินสืบเครือ เด็กหญิงนัทนันสืบเครือทำบุญถวายตาลไหว้ภายหน้า ครับ แหม นายกองนางอ้อยไทยใหม่ บ้านเราป่วย100 บาททำบุญ เจ้า ที่ดินครับ นายธนสรนางกมลลักษณ์พดุงศิลป์พร้อมลูกหลานหน่อทำบุญตีดิน อุทิศคือเจ้ากรรมนายเวร แม่วิไลตาลใจแม่จันทิพย์ชัยยะ แล้วก็ทานไว้ในภายภาคหน้าบ้านสายมูลครับ100 บาท แม่แสงดาหรือแสงค้ามหัวเนี่ยคำแฮพร้อมครอบครัวทำบุญตีดิน อุทิศคือปอยอดแม่ติบคำพิระไทยเนาะอยู่บ้านโทเสือหรืออย่างหัว100 บาท ครับอันนี้นายวิโรธยศไทยนางสาวน้ำฝนกิจการ100 บาทครับ อันนี้อ่านแล้วค่ะ อ่านแล้วครับ อันนี้ ข โอ้ บ โห คุณครับ อ่านตั้งปินก็เราเขียนจะได้นี่ ครับ แค่ตัว อ้าว เขียน แม่เดือนเพ็ญทิพย์วัง จ้า บ้านหนองห้าน้ำบ่อหลวงตาลไปหาลูกที่ล่วงลับไปแล้วครับ เจ้าแม่สีไพรโยตะทาอีหล่ะพร้อมครอบครัวบ้านแม่จอมหน่อดอยสะเก็ดเจ้า ครับอันนี้พัทลีบ้านบ่อโชคถวายให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับ แล้วก็นางวรารัตน์พรหมเกตอุทิศถือป่อลีนายจำอย่างจ้า แล้วก็นางประคอง แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร เชิญเลยครับเชิญทุกท่านครับที่ผ่านมาครับที่จะร่วมบริจาคที่ดินร่วมบริจาคครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับสาธุนะครับสาธุครับ นางอัมพรนายศักดิ์สินสุภาวดีอยู่บ้านดอยน้อย
นะเจ้า อันนี้ศรัทธาแม่มนทาแก้วมาแม่จันเรือนใสพร้อมด้วยลูกหลาน เจ้า ทำบุญวางศิลาฤกษ์ครับ นายทวินนางอุไรหลวงใช้คำนะฮะอยู่บ้านหวัดดีจ้า สวัสดีครับนี่เสียงป้ารัตดาใครอยากมาดูตัวเป็นๆมาเลยครับ จำได้จ้ะสวัสดีจ้า ตัวเป็นๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก บ้า คน รับ ทุ่งปุ๋ย โอ้เป็นไง ฮะ นี่นะไม่น้อยท่าโทษเหรออ๋อโอ้ศรัทธามาไกลเนาะมาไกลเด้อแม่น้อยท่าโทษ ดีขนาด ครับ โทรศัพท์มันเสียไม่ได้โทรค่ะ อ๋อซื้อใหม่ดีครับ ยังไม่มีคนซื้อค่ะ เดี๋ยวพระมหาสมชาติซื้ออยู่ไหน ขอบคุณมากมาแต่เช้านะครับ มาตี 5ป้ารัตดาตื่นตั้งแต่ตี 3ครับเอาถ่ายหน่อยแฟนคลับเราโอ้เอาครับ ต่อไปย่าทองอานนท์ถวายไปข้างหน้าแม่น้อยท่าโทกนี่ทายเก่งน่าดูเลยครับอ๋ออันนี้ไม่บอกครับว่าน างสุชาดานางสาวกรณิกาจุจารุพรนะฮะอยู่บ้านสายมูลแมกก้าสันปะตองฮะจ้าวางได้เจ้า แฟนรายการ แม่อ้อยแม่พันนี้อ่ะอันนี้เป็นแม่น้อยพาโทกแล้วแม่อ้อยยังไม่ได้มา จ้า ถามที่แหลก โอ้มากันแต่เช้าเลยป้าดามาตี 3เพิ่งถึง ต่อไปสัทธาแม่สลินทิพย์บุญเลิศนะฮะพร้อมลูกหลานกรุงเทพทำบุญวางศิลาฤกษ์และกฐินวัดมณฑาทิพย์เจ้า200แล้วต่ออันนี้ยังมีสตังค์เหรออันนี้มีสตังค์เนอะในนี่นะทำบุญถวายกฐินจ้าหวัดดีเจ้าโอ้อันนี้1,000 บาทนี่บัตรไม่จื้อเนอะจะแล้วก็บ่มีสตังค์แล้วก็แม่คำบานจรุนรัดบ้านห้วยสายหมู่2ดอยลอเจ้าครับอันนี้พ่อสมทบนางถนอมศรีบ้านปากทางท่าสีครับร่วมทำบุญที่ดิน100 บาทเจ้าพระปินนางจริงอีหนอปีน้องไทยใหญ่อยู่บ้านเราป่วยนะฮะอันนี้จากนางเพ็ญนภาแสนทาเจ้าบ้านขวงเปาครับเจ้านายดนัยชัยพูนบ้านแม่ปอกเนาะตำบลศรีวิชัยอำเภอลี่แผ่นทองนี่สุมาเดอร์พ่อขินนางจึงพี่น้องไทยใหญ่ครับบ้านเหล่าป่วยครับครอบครัวแม่สมศรีใจหมาห่วมทำบุญทอดกฐินวัดม่วงหรือศรีเมืองฝางอันนี้จากศรัทธาแม่จันหอมบัวจีบ้านห้วยทรายครับ100 บาทแม่สีไพรโยธมานพร้อมครอบครัวบ้านแม่จ้อมดอยสะเก็ดทำบุญ100 บาทต่อไปก็บ้านแม่จันนะฮะแม่จันเรือนใสบ้านเวียงตาการทำบุญมาแผ่นเงินแผ่นทองเจ้าครับร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุแม่วนิดาอันอย่างนะสิริเนี่ยเขียวสิริหรืออย่างหัวบ้านป่าหกฟ้าห่วมทำบุญแผ่นเงินแผ่นทองนะฮะครับแม่มะลิวันพิเคราะห์งานบ้านค่ายแม่อำเภอแม่อาย100 บาทเจ้านางสาววิลาสินีอินตารัตน์ทำบุญแผ่นทองแม่บุญยิ่งนางสาวชลิตาแสวงวงครับบ้านท่าลี100 แม่แสงล่าอินบุรีบ้านป่าหกฟ้าทำบุญแผ่นเงินแผ่นทอง80 บาทเจ๊พิรพันธ์เครือโยหลังทกสฝางครับ300 บาทแม่วรรณภานันทชัยเจ้าอยู่บ้านป่าหกฟ้าทำบุญแผ่นเงินแผ่นทอง80 บาทนายสมพงษ์นางสุมารีนางสาวพิมพ์นิพาเตชะครับ500 บาทแม่บัวเขียวเจริญทรัพย์ทอดกฐินวัดเหล่ามนทาไผ่ล้อมอำเภอฝางว้ายสตังค์ลุดลุงครับสตังค์ลุดอาจารย์อ่านแล้วมนวันนี่ครับสตังค์มันลุดมาจากในเนี่ยครับต่อไปแม่ชี้แปรทอดกฐินวัดเหล่า
มนทานะฮะต่อไปก็แม่จันสีสุขขาบ้านแจงหัวรินอำเภอฝางทอดกระถินเราบ้านเรามนทาอาจารย์มนวัน จ้ะ เรากูลพร้อมครอบครัวรวมโชคเชียงใหม่ ร่วมทอดกฐิน500 บาท แม่อามบ้านปางปอยถวายฮือปอเกิดแม่กายเทวบุตรเทวดาเจ้า ครับคุณกมลวันเรากูลพร้อมครอบครัวธรรมโชคเชียงใหม่ซื้อที่ดิน500 บาท แม่เอกาวินห่วมทำบุญถอดกฐินเจ้า พ่อสงวนแม่พัชราชัยภูลบ้านแม่ป๊อกอำเภอลีซื้อที่ดินถวาย100 บาท เจ้าครอบครัวแม่สมศรีใจมาทำบุญถอดกฐินวัดเรามนทาฮะ คุณเชิดใจชุ่มใจเทิดวันจันทร์เกิดวันจันทร์ครับคุณแม่จันมวลใจชุ่มใจครับ40 บาทครับแม่จ้อยแม่ ครับ จ้อยหรือแม่จ้อยเนี่ยเนาะ ครับ เมืองใจนะฮะแม่รำจวนอินแก้วทำบุญวัดใหม่เหล่ามนทาเจ้าน ายสมศักดิ์นางปิงเมืองวิญญาครับ อุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวร100 บาทเชิญเลยครับเชิญครับทำบุญครับ แม่เสาแก้ว ครับทอดกฐินได้เลยครับได้ครับ แม่เสาแก้วจาริเพ เชิญ น เลยครับ กนกพรสายแก้วทอดกฐินเจ้า นางเงินทำบุญพร้อมด้วยพี่น้องครับ100 บาทครับ เจ้าแม่ชี้ลูทอดกฐินวัดเราจะ ครับ วัดเรามนทา ในสุขอินมาใหม่พร้อมครอบครัวบ้านห้วยโจ้ทำบุญที่ดิน100 บาท ลัดดากันชาติ ในอ่านของตัวเก่า พร้อม แล้วก็ ค ลุง ณะ โบ พร้อมคณะบัวตองด้วย พร้อมคณะบัว ครับ ตอง ศรัทธาพ่อประสิทธิ์ใจดีแม่ วันสายใจดีบ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่ม100 บาทครับ เจ้านางคำปันติบคำป้อบ้านสองแควดอยลอวัด ครับ เหล่ามนทานะฮะ นางสาวพนิดาพินิจมนตรีพร้อมครอบครัวบ้านเหล่าเป้าทอง5 แผ่น100 บาท นางสมพรรัตนังนะฮะอยู่บ้านป่าไผ่สันทรายเจียงใหม่ป่าเมียดเนาะบ้านป่าเมียดนะจ๊ะ ครับ ป่าเมียดหรือป่าเมือด ป่าเมียด พ่อน้อยปอกอิน แม่ดวง บ้านศพเตี้ยจอมทอง100 บาท แม่เนาะป่อน้อยแม่หลงจันแก้วบ้านเราป๋อยเนาะเรา ครับ ป่วยมั่ง ใช่ ถวายตีดินเจ้า50 บาท ครับ อันนี้พี่น้องชนเผ่าตาละอั่งใช่ไหม ตาราอั่ง ในเขตอำเภอดอยหล่อ เฮ้ย 5,200 ไม่ใช่ 52,040 บาท ลุงเนี่ยจะมาอันรถ เกือบรถนะครับ รถเกินเป็นจัดนักอ่ะ ครับ ต่อ ข ไป อบคุณครับ ป่อแก้วเรือนแก้วบุตรบ้านตาบ่อโอนะฮะอุทิศไปหาแม่แก้วเรือนแก้วเจ้า ครับ แล้วก็ป่อบุญมาก แม่สมทวินจันแก้วทำบุญมา100 บาท แม่บุญเพียรสิริวันตราดแม่แวดน้อยมาสันทรายเชียงใหม่ 500 บาท อ่าน ก็ ผิด หลว ก็ ง ขอ ส อภั งั ย ดแม่หลวงบุญศรีคำแดง และลูกๆหลานๆนะฮะถวายไปภายหน้าเนาะอยู่บ้านสันเงินฝ้าหลังอีกอะฝ้าหลัง ครับ หรือฝ้าลิง นายประพันธ์สมมิ่ง ร่วมกับลูกหลานบ้านปงเอี้ยงน่าจะใช่แล้วครับ ร่วมศรัทธาน าย ด้วย สุ ครับ รินทร์นางกองแก้วจันอย่ามาโหมาเอาเครื่องบินมา ครับ บังนี่ฮะพร้อมลูกหลานถวายไปหน้า100 บาทเจ้า ครับคุณสิรินพาฤทธิ์ธนัทพร้อมครอบครัวครับ เจ้านางสิริยานีใจสัตย์เจ้าถวายตีดิน100 บาทอยู่บ้านดอยน้อย ครับ เจ้าพี่น้องที่เพิ่งมาก็มาร่วม พ่อ ทำบุญ พ่อ เด้ ละน้องแม่แก้วพา แก้วชัยยาพร้อมลูกหลาน อุทิศไว้ในภายหน้า แล้วก็สร้างวัดมณฑาทิพย์200 บาท นางอัมภัยวิญญาบ้านสิริมังคลาจารย์100 บาท แม่ศรีวันใจยาเสาบ้านเหล่าเป้าพร้อมลูกหลานอุทิศไปภายภาคหน้า นางอัมภัยคำจันทร์พร้อมครอบครัวสองแควบ้านสองแควฮะ พ่อเหล่าเทพสุวรรณบ้านเหล่าเป้าร่วมทำบุญ500 บาท นายอนันต์นางวันเพ็ญยาวิชัยอยู่บ้านตาคามฮะ ครับ แล้วก็ นายสุนทรนางจงกุลนี เด็กหญิงธัญพร บ้านดอนตองครับ
ถวายไปภายภาคหน้า ป่อทองสุกแม่สีนวลชมเชย อยู่บ้านเราป่วยทำบุญตีดิน100 บาท เราป่วยบ่ใจป่วยเอาเปิดมาป่วยมาใคร ป่อป่วย เพิ่นมามีไม่คิดนั่นน่ะ แล้วก็นางอัมไพนางสาวบุษรานางสาวสุกัญญาคำจันทร์บ้านสองแควฮะแล้วก็นางสายฝนอินน้อยบ้านไร่บนห่วมทำบุญทอดกฐิน วัดมณฑาทิพย์100 บาท นายอูดนางบัวเงินใจชุ่มใจ บ้านห้วยน้ำดิบร่วมทำบุญทอดกฐิน วัดมณฑาทิพย์200 บาทเจ้า แล้วก็นางจันทราทอนตันอีกอ่ะบ้านห้วยสายตาลี่ทำบุญทอดกฐิน100 บาท แล้วต่อไปก็ป่ออ้ายแม่บุญที่เรือนแก้วอยู่บ้านไร่บนทำบุญทอดกฐิน100 บาท และสุดท้ายนายสกลแสงชายอีกอ่ะนายหยี่นางฟูบ้านปางปอยนางปางบ้านเนี่ยมูทอดกฐิน วัดเหล่ามณฑาบ้านวัดอย่างลูกปอ ถ้าทายญาติโยมเอาโคชกลำปางมาอ่านจื่อคนเจียงใหม่ จื่อบ้านกับพิษจื่อกับพิษน้ำสกุลกับพิษเดี๋ยวจะไล่ไปกินข้าวอย่างก่อนขอบคุณลุงโบปารดาเป็นอย่างสูงเอา มาทำบุญติ๊กเนอะเดี๋ยวจะอ่านจื่อ บ่าวน้อยสาวน้อยหมูนี่นะหันว่าอย่างนี้อายุ70 ปลายหมดเนอะอย่าบอกเฮ้อ ลุงโบประเดี๋ยวนี้เปิ่นจัดเฮ้อปุ่นแม่บ้านเปิ่นจัดเฮ้อปุ่นเนอะจ้าจัดเฮ้อปุ่นปาไปทางปุ่นเลยตู้ลุงยองเนอะถวายความเคารพกราบนิมนต์ตู้ลุงมาประจำหน้าที่เนอะครับท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้ตู้ลุงมาดูแลหน้าที่ตรงนี้ตอนนี้เนาะเพราะจะใกล้พิธีแล้วครับขอกราบนิมนต์ตู้ลุงจ้างฟ้อนดาราอั่งเนาะพี่น้องดาราอั่งเนอะพี่น้องชาวดาราอั่งที่จะฟ้อนนะตอนนี้เวลากระชั้นชิดเข้ามาแล้วพี่น้องชาวดาราอั่งในอำเภอดอยหล่อฟ้อนเล็บแล้วก็ฟ้อนดาราอั่งก่อนเนาะอันนี้รายการฟ้อนเนอะกราบนิมนต์ตู้ลุงเนอะกราบนิมนต์ครับฟ้อนแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นฟ้อนเล็บของวัดห้องกอม่วงละปูนฟ้อนปฐมบทฟ้อนฟ้อนอีบีวีก็โอ้วอชระอีวีฟ้อนวีเนอะฟ้อนพัดนะกะล่ะกราบนิมนต์ตุลุงนะครับเนอะเพราะว่าตอนนี้ไก่พินนี่นะ